ก็เลยมองนักการเมืองเป็นคนที่ไม่สะอาดคนที่สกปรกแม้จะพูดถึงประชาธิปไตยเป็นประชาธิปไตยของประชาชนคนยังมีกิเลสอยู่จะทำให้เราสงบสุขก็ไม่ได้จะหาความร่มเย็นก็ไม่ได้แผ่นดินร้อนทั้งแผ่นดินเพราะความทุกข์ยากลำบากของประชาชนในการทำมาหากินค่าครองชีพยิ่งในช่วงที่ผ่านมาจนถึงวันนี้ก็มีเรื่องของโรคโควิด -19 ระบาดทั่วโลกก็ทำให้เราสะเทือนใจเรื่องของการกินอยู่หลับนอนสะท้อนดวงใจไม่พอกินไม่พอใช้คนที่เหลือกินเหลือใช้เป็นเศรษฐีก็ยากจนได้เพราะว่าประชาชนไม่มีทรัพย์สินเงินทองจะไปอุดหนุนนายทุนรู้สำนึกเสียบ้างว่านายทุนนะถ้าไม่มีคนรากหญ้าที่เป็นประชาชนคนยากจนไปอุดหนุนจับจ่ายซื้อสินค้าทั้งสินค้าที่เป็นของกินของใช้ท่านก็อยู่ไม่ได้วันที่ท่านร่ำรวยท่านอาจจะลืมตัวลืมตนไม่ได้ลงไปเหลียวแลคนยากจนที่เคยค้ำชูค้ำจุนท่านเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีไม่ว่าจะอยู่ในวรรณะใดอย่างในอินเดียวรรณะกษัตริย์พราหมณ์แพทย์สูตรสมมุติกันเป็นว่าเป็นวรรณะสูงวรรณะต่ำความจริงแล้วก็เกิดแก่เจ็บตายเหมือนกันพระสงฆ์นิกรที่ยกย่องสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างต่างประเทศที่เคยมีในยุคอินเดีย 2,500 กว่าปีจนถึงปัจจุบันหรือในต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยหรือประเทศไหนก็ตามก็ยกย่องกันเป็นสถาบันพระราชามหากษัตริย์เป็นที่เชิดชูสิ่งที่ถูกยกย่องเชิดชูนั้นก็เป็นความจริงที่เขายอมรับก็เป็นระดับของประชาชนนั่นแหละยกย่องขึ้นถ้าเป็นที่ยอมรับเป็นที่เคารพเป็นที่นับถือแต่ถ้ามีความประพฤติไม่อยู่ในทศพิธราชธรรมสำหรับพระราชามหากษัตริย์ประชาชนก็ขาดใจที่จะยกย่องขาดใจที่จะนับถือขาดใจที่จะเทิดทูนวันนี้เราอย่าลืมว่าเราอยู่ได้เพราะใครเราสถาบันครอบครัวพ่อแม่ลูกหลานญาติมิตรเนี่ยมีส่วนบางครั้งเราอย่าลืมว่าบุญคุณของชาวนาก็คือการทำนามีการทำเกษตรกรรมได้ข้าวมาเป็นการทำหุงหากินทำมาหากินปลูกผักสวนครัวทำเกษตรกรรมพาณิชยกรรมการค้าขายก็เช่นเดียวกันวันนี้พ่อค้าแม่ค้าจะเป็นรายใหญ่รายย่อยลืมนึกถึงคนที่จะอุดหนุนก็คือผู้ที่เป็นมาอุดหนุนก็คือมาอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าการค้าขายก็สะดุดไปทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์โควิดมาหรือไม่มาวันนี้เราลืมข้าวแดงแกงร้อนของใครเหมือนพระคุณเจ้าพระเถระครูบาอาจารย์ที่โคจรไปรับอาหารบิณฑบาตที่เป็นพระภิกษุสามเณรเป็นปฏิฆาหกเดินไปรับอาหารบิณฑบาตทุกวันหรือรับนิมนต์ไปในที่นิมนต์หรือเขามาทำบุญที่วัดวารามก็ตามวันนี้กาสาวพัฒธงชัยของพระอรหันต์ภาคกาสาวพัฒเราก็ยกย่องเชิดชูพระภิกษุสามเณรผู้ทรงศีลทรงธรรมมีศีลมีธรรมมีผ้ากาสาวพัฒพันกายแล้วก็อย่าลืมข้าวแดงแกงร้อนของศรัทธาประชาชนที่อุปถัมภ์อุปการะในส่วนของการทำบุญใส่บาตรปัจจัยสี่ในเสนาสนะที่อยู่อาศัยจีวรรวมไปถึงเภสัชยารักษาโรคได้รับการอุปถัมภ์อุปการะจากทายกทายิกาก็อย่าลืมข้าวแดงแกงร้อนของศรัทธาประชาชนที่เป็นพี่น้องชาวพุทธหรือศาสนิกในต่างศาสนาก็อย่าลืมในผู้นำที่เป็นศาสนาของตนที่ตนยอมรับนับถือไม่ว่าจะเป็นศาสนิกในศาสนาใดๆแม้พี่น้องชาวพุทธเราก็มีการเทิดทูนในการแสดงตนเป็นพุทธมามกะมีพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งที่ระลึกมีพระธรรมเจ้าเป็นที่พึ่งที่ระลึกมีพระสังฆเจ้าเป็นที่พึ่งที่ระลึกแม้แต่ลูกศิษย์ลูกหาศรัทธาที่เป็นนิสิตนักศึกษาก็อย่าลืมครูบาอาจารย์ที่สถาบันการศึกษาผู้ประสิทธิ์ประสาทวิทยาการต่างๆวันนี้ประชาชนก็ไม่ลืมบุญคุณของสถาบันพระมหากษัตริย์ที่เคยลงมามองลงมาเหลียวแลประสบนิกรที่มีความเดือดร้อนทุกข์ยาก
ลำบากอย่างไรก็มาช่วยแก้ไขในช่องทางต่างๆจากทุกข์คลายทุกข์หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยก็ช่วยเหลือกันไปดังนั้นที่พึ่งที่เราเห็นกันอยู่ยังมีชีวิตอยู่เราก็อย่าไปมองข้ามนะครับสิ่งเล็กน้อยที่เราเคยพูดถึงกันอยู่พระราชาทรงพเยาว์ในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชก็มีอำนาจสิทธิ์ขาดที่จะสั่งเป็นสั่งตายสั่งมีโทษประหารได้มีสั่งอะไรต่างๆในสมัยที่พระมหาราชาพระมหากษัตริย์ในยุคอดีตที่ปกครองโดยอำนาจสิทธิ์ขาดจากพระราชาก็อย่าไปมองว่าพระราชาเป็นผู้ทรงพเยาว์ไฟเล็กน้อยก็เช่นเดียวกันนะครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังก็สามารถเมื่อรวมตัวไฟเชื้อเล็กน้อยก็ก่อเหตุเป็นเพลิงไหม้ลุกไหม้ลุกรามทำให้อาคารสถานที่อยู่อาศัยหรือป่าไม้ต่างๆถูกไฟไหม้ก็เรียกว่าลุกรามไปเสียหายไปมากทีเดียวแม้ไฟเพียงหัวไม่ขีดที่ติดไฟเพียงหัวเดียวก็ทำลายสิ่งที่เกิดความเสียหายมากมายดังนั้นงูพิษก็เช่นเดียวกันตัวเล็กๆงูเขียวหางไหม้หรืองูตัวเล็กๆที่มีพิษกัดคนและสัตว์ก็ตายเช่นเดียวกันดังนั้นรวมไปถึงพระภิกษุหนุ่มสามเณรน้อยที่ทรงศีลทรงธรรมเราต้องแสดงความเคารพนับถือบูชาไปกล่าวร้ายว่าร้ายพระคุณเจ้าที่ทรงศีลทรงธรรมก็จะเป็นโทษกับทายกทายิกาคฤหัสถ์ชายหญิงเราเพราะมองข้ามเป็นตัวน้อยมองข้ามภิกษุหนุ่มยังอายุพรรษาไม่มากเราแสดงความเคารพในความเป็นผู้ทรงศีลของท่านดังนั้นจะเป็นพระภิกษุหนุ่มสามเณรน้อยก็ตามวันนี้ก็เป็นผู้ทรงศีลทรงธรรมสิ่งเล็กๆน้อยๆทั้งหลายเหล่านี้ที่เรากล่าวถึงเป็นคำสอนในทางพระพุทธศาสนาพระราชาทรงพเยาว์ไฟเล็กน้อยงูพิษแล้วก็รวมไปถึงผู้ทรงศีลทรงธรรมเหล่านี้เราจะต้องแสดงความเคารพอย่ามองข้ามเราเห็นสามเณรตัวน้อยที่ถือศีลเป็นสามเณรเดินออกไปโคจรออกไปรับอาหารและบิณฑบาตตามถนนหนทางต่างๆเราอย่าไปล้อไปเรียนไปหยอกล้อกระเท้าเย้าแย่เหมือนลูกเนนข่าวลูกข่าวหลานแต่ท่านมีศีลมีธรรมในยุคสมัยพุทธกาลสามเณร7 ขวบก็บรรลุพระอรหันต์หมดสิ้นจากอาสวะกิเลสได้ดังนั้นพระคุณเจ้าที่เป็นพระภิกษุหนุ่มก็เช่นเดียวกันรวมไปถึงพระเถระมัชชิมะหรือเป็นพระมหาเถระก็ตามนุ่งห่มผ้ากาสาวพัสเราก็แสดงความเคารพนับถือก็คงไม่ต้องไปพูดถึงผู้ที่อาศัยผ้าเหลืองหากินเป็นอรัชชีเป็นโจรผ้าเหลืองเราก็คงไม่พูดถึงไม่วิพากษ์วิจารณ์เพราะใครทำใครได้ก็เป็นเรื่องราวที่เป็นเรื่องเศร้าหมองในแวดวงศาสนาที่มีเรื่องมลทินเกิดขึ้นมาเป็นข่าวที่เป็นปัจจัยให้เราต้องเศร้าหมองขาดความเคารพขาดความนับถือก็อย่านำมาวิพากษ์วิจารณ์ก็ไม่ก่อเกิดประโยชน์พระที่ทุศีลสามเณรที่ทุศีลหรือคนที่ทำดีทำชั่วไปเรายกย่องคนดีก็คนที่ทำผิดในกฎหมายและศีลธรรมบ้านเมืองก็มีกบินบ้านกับบินเมืองมีศาลสถิตยุติธรรมมีสิ่งที่จะต้องลงโทษผู้กระทำความผิดเหล่านี้เป็นต้นเป็นตัวอย่างก็เรามารับความจริงว่าเราเกิดแก่เจ็บตายเป็นของเที่ยงแท้แน่นอนวันนี้เราเห็นภาพที่คนเจ็บป่วยติดเชื้อโควิดก็ดีหรือเจ็บป่วยไข้ไม่สบายอยู่ตามโรงพยาบาลของรัฐโรงพยาบาลของเอกชนสถานพยาบาลคลินิกหมอต่างๆไปรอเยียวยาหมอก็ตายพยาบาลก็ตายเจ้าหน้าที่สาธารณสุขก็ตายเจ้าหน้าที่ของบ้านเมืองก็ตายญาติพี่น้องเราก็ล้มหายตายจากให้เราเห็นไม่มีใครอยู่คำฟ้าความจริงเหล่านี้ก็ไม่มีอะไรเที่ยงแท้แน่นอนเรายอมรับความจริงว่าเราเจ็บป่วยวันนี้จะเล็กๆน้อยๆแต่เราตั้งอยู่ในความไม่ประมาทรักษาศีลปฏิบัติตามธรรมเราก็จะได้สิ่งที่สุขกายสุขใจอย่ามุ่งหวังว่าจะหอบหิ้วจะแบกหาม
จะกอดจะกำเหนี่ยวรั้งทรัพย์สมบัตินั้นไม่สามารถที่จะติดตัวตามตนเราไปได้เราเปลี่ยนแปลงจากทรัพย์ภายนอกให้เป็นทรัพย์ภายในวันนี้ท่านก็จะสุขกายสุขใจทำชีวิตให้เบาอย่าได้แบกภาระจากการมีทรัพย์สินเงินทองทรัพย์สมบัติมีความรู้ปริญญาตรีโทเอกก็เดี๋ยวก็ตายก็เป็นใบกระดาษที่ถูกเผาไหม้ไปไม่มีอะไรทุกชีวิตนั้นเป็นอย่างนี้เมื่อเรายอมรับความจริงในการเกิดแก่เจ็บตายก็มีเรื่องราวที่เราเข้าใจความจริงแล้วเราก็จะได้เบาใจว่าเราเกิดมาก็เป็นทุกข์จริงเราแก่ก็เป็นทุกข์จริงๆเราเจ็บป่วยไข้ไม่สบายก็เป็นทุกข์จริงๆตายไปก็ทุกข์จริงๆเพราะเรายังไม่พ้นจากวัฏสงสารเราก็ยังไม่ทราบว่าเราจะไปเกิดกี่ภพกี่ชาติจะไปเกิดในสุคติภูมิที่ดีหรือไปเกิดในทุกขติภูมิที่มีความทุกข์ทรมานที่เป็นอบายภูมิสัตว์นรกเปรตอสุรกายแต่เดรัจฉานเราเห็นสัตว์นรกเมืองคนก็คือแต่เดรัจฉานหมูหมากาไก่ที่เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานอยู่นี่ไม่ใช่เป็นสัตว์ที่เป็นสัตว์อบายหาความเจริญไม่ได้บรรลุมรรคผลนิพพานไม่ได้แม้สัตว์เหล่านั้นจะรู้ภาษาจะแสดงออกเข้าใจแต่ไม่สามารถจะบรรลุมรรคผลนิพพานเจริญกรรมฐานคือฟังธรรมเราจะเห็นได้ว่าหมาแมวหรือสัตว์เดรัจฉานบางชนิดเข้าไปในบริเวณวัดเข้าไปในศาลาเข้าไปในวิหารไปฟังเทศน์ฟังธรรมเขาฟังธรรมด้วยจิตใจที่เป็นกุศลก็ได้คุณงามความดีเหมือนค้างคาว500ตัวฟังพระสาธยายสวดอภิธรรม7คัมภีร์ในถ้ำตกมาตายก็ไปดังแดนสวรรค์ได้เพราะจิตใจที่อยู่ในคุณงามความดีเราอย่าไปมองข้ามคนก็ดีสัตว์เดรัจฉานก็ดีก็ได้ฟังเทศฟังธรรมดังนั้นวันนี้วิทยุกระจายเสียงทีวีและสื่อออนไลน์มีมากมายทั้งคนและสัตว์เดรัจฉานได้ยินได้เห็นสิ่งที่เป็นมิ่งมงคลก็จะได้สิ่งที่เป็นมิ่งมงคลที่ดีการเกิดแก่เจ็บตายเราไหนเราก็เกิดแก่เจ็บตายเราจะได้ทรัพย์ภายในแปลทรัพย์ภายนอกเป็นทรัพย์ภายในที่เป็นศีลเป็นคุณงามความดีของเราอย่างไรวันนี้ผมเกษตรเพชรมิตรวิทยากรแบ่งปันความคิดดีๆให้ท่านได้สร้างสมคุณงามความดีอย่ามัวเมาประมาทในการเกิดแก่เจ็บตายก็เป็นธรรมชาติธรรมดาที่ทุกคนจะต้องเกิดแก่เจ็บตายทุกรูปทุกนามสวัสดีครับไม่ใช่เป็นเพียงแค่การช่อโกงประชาชนแต่เป็นศูนย์รวมของความชั่วร้ายทั้งมวลเช่นการค้ามนุษย์การหลอกเอาคนของประเทศหนึ่งมาหลอกคนของประเทศตัวเองแล้วก็มีการจัดตั้งเขาเรียกว่าสแกมคอมพาวก็คือศูนย์กักกันแรงงานสแกมเมอร์ซึ่งมีภาพออกมาเต็มที่เลยนะเกี่ยวข้องกับยาเสพติดเกี่ยวข้องกับการก่อการร้ายเกี่ยวข้องกับการฟอกเงินที่มาจากการก่อการร้ายโดยสหรัฐเนี่ยทราบว่ามีขบวนการแฮกเกอร์จากเกาหลีเหนือเอาเงินมาฟอกที่กัมพูชาอย่างเนี้ยคือมันเป็นศูนย์รวมของความเลวร้ายแล้วก็เขาเรียกว่าเม็ดเงินเนี่ยนะครับจากการสแกมเนี่ยนะในกัมพูชาเนี่ยเขาประเมินเนี่ยประมาณ400,000 ล้านบาทถึง700,000 ล้านบาทก็ประมาณ 12,500 ล้านเหรียญ US ถึง 19,000 ล้านเหรียญ US มันเยอะมากเยอะมากมหาศาลเฉพาะของประเทศไทยเนี่ยที่ถูกกัมพูชาหลอกเครือข่ายของกัมพูชาแล้วกันเครือข่ายในประเทศกัมพูชาแล้วกันนะครับอยู่ที่ 115,300 ล้านบาทวันหนึ่ง316 ล้านหมายความว่าพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกดินมีคนไทยถูกหลอกเงินเนี่ย316 ล้านมีสายจากโจรสายโทรศัพท์จากโจรและ SMS เนี่ยนะครับสายโทรศัพท์เนี่ย38 ล้านสายข้อความเนี่ยจาก SMS เนี่ยที่หลอกให้กดลิงก์เนี่ย130 ล้านข้อความรวมกันแล้ว168 ล้านครั้งที่โจมตีประชาชนคนไทย1คนถ้าเราคิดเฉพาะคนที่มีโทรศัพท์ประมาณ40 กว่าล้านคนใน1 ปีเนี่ยนะครับจะโดนโจมตีเนี่ยประมาณ 4-5 ครั้งแล้วอย่างนี้เป็นเรื่องปกติไหมไม่ปกติแน่มันก็นำมาสู่คำถามต่อมาว่าโอเคแล้วประเทศไทยเราจะทำอะไรในการที่จะเข้าไปร่วมมือกับนานาชาติเพื่อที่จะจัดการเรื่องของสแกมเมอร์มันก็เกิดคำถามมากมายคุณผู้ชมถ้าติดตามรายการถกไม่เถียงมาตลอดก็จะรู้ว่าเราก็พยายามหาคำตอบว่าตกลงประเทศไทยเราทำอะไรและที่สำคัญนะฮะมีคนไทยเข้าไปเกี่ยวข้องกับขบวนการนี้หรือเปล่าก็
อันนี้คือคำถามใช่ไหมวันนี้นายกใช่และเป็นคำถามที่ประชาชนรอคำตอบอยู่ และประเทศต่างๆ ก็รอคำตอบอยู่ ถ้าเราติดตามข่าวจากสำนักข่าวต่างประเทศตอนนี้เนี่ยเขามีการยึดอายัดทรัพย์ดำเนินคดีกับเป้าหมายต่างๆเต็มไปหมดใช่ไหมปรินซ์กรุ๊ปเฉินจื้อและยังมีอีกหลายๆคนที่อยู่ในลิสต์ของอเมริกาก็ดีสหรัฐอาณาจักรก็ดีแต่วันนี้นายกให้สัมภาษณ์ก็ยอมรับบอกว่าประเทศเราเนี่ยไม่ได้เป็นศูนย์กลางสแกมเมอร์แต่เป็นฐานของการฟอกเงินหรือผ่านเงินสกปรกเหล่านี้แต่ปรากฏว่าเฮ้ยนอกจากก๊กอานเนี่ยเรายังไม่เจอก๊กอื่นเลยอ่ะเรายังไม่เจอคนไทยที่ไปร่วมสมคบคิดกับการฟอกเงินหรือการเคลื่อนย้ายเงินสกปรกไปยังประเทศที่3เลยเหรอเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนั่นท่านนายกพูดเองนะท่านนายกพูดว่าเราไม่ได้เป็นศูนย์กลางสแกมเมอร์โอเคอันนี้เราไม่ใช่ซึ่งใช่ว่าเราไม่ได้เป็นศูนย์กลางแต่เราเป็นสถานที่สำหรับการฟอกเงินในการผ่านเงินซึ่งท่านนายกก็บอกผ่านเงินหรือฟอกเงินก็ได้เพราะว่าท่านนายกก็บอกประเทศเราเนี่ยมีความน่าเชื่อถือนะครับซึ่งก็ใช่ประเทศเรามีความน่าเชื่อถือเอาง่ายๆนะครับเงินสกปรกจากกัมพูชาเนี่ยเขาไม่สามารถไปที่ประเทศสิงคโปร์ได้โดยตรงเขาก็มาฟอกผ่านประเทศไทยแล้วค่อยผ่านไปยังสิงคโปร์เพราะสิงคโปร์เขาเห็นว่าเงินตรงนี้เนี่ยมาจากไทยเขาก็คิดว่าเป็นเงินที่สะอาดก็โอเคแล้วเขาก็เอาไปปรุงแต่งผ่านอยู่ในรูปแบบของกองทุน private fund หรือกองทุนส่วนบุคคลแล้วเข้ามายึดประเทศเราผ่านการซื้อหลักทรัพย์ซื้อหุ้นต่างๆในประเทศไทยหรืออาจจะไปประเทศอื่นก็ได้เพราะว่ากองทุน private fund หรือกองทุนส่วนบุคคลที่มาจากสิงคโปร์ทั่วโลกเขายอมรับนะถูกไหมแต่สิงคโปร์เขาก็งงอ่ะแล้วจะให้เขาตรวจสอบยังไงเพราะว่าก็มาจากประเทศไทยก็น่าเชื่อถือระดับหนึ่งถ้าเราไม่ทำอะไรประเทศเราจะกลายเป็นศูนย์กลางของการฟอกเงินไม่ได้ศูนย์กลางสแกมเมอร์นะเป็นศูนย์กลางการฟอกเงินซึ่งมันก็เป็นเหมือนข่าวดีกับข่าวร้ายเหมือนกับว่าเราไม่ได้เป็นศูนย์กลางสแกมเมอร์นะแต่เราเป็นศูนย์กลางการฟอกเงินสกปรกก็เหมือนกับว่าโชคดีนะครับคุณไม่ได้เป็นมะเร็งปอดแต่คุณเป็นมะเร็งตับสภาพจะเป็นอย่างนี้ซึ่งถ้าให้เลือกเป็นมะเร็งจริงๆเนี่ยเป็นมะเร็งปอดน่าจะอยู่ยาวกว่ามะเร็งตับนะเพราะมะเร็งตับมันตายเร็วคือยังไงก็ตายทั้งคู่ใช่ตายทั้งคู่แต่อันนั้นตายเร็วอันนึงตายช้าถูกต้องไหมฮะก็คือสภาพแบบนี้คือวันนี้เนี่ยผมได้คุยกับผู้แทนจากสถานทูตแห่งหนึ่งก็เขาก็พูดเหมือนที่ผมพูดแล้วคำพูดเนี้ยไม่ได้เป็นคำพูดของผมเองเขาบอกว่าตอนเนี้ยเขามองประเทศไทยว่าเป็นพันธมิตรในการปราบสแกมเมอร์ข้ามชาติแต่ถ้าเกิดเรายังคงล่าช้าไม่สามารถดำเนินการใดๆที่เป็นรูปธรรมไม่สามารถลากคอคนไทยที่เข้าไปมีเอี่ยวเกี่ยวข้องเนี่ยเข้ามาดำเนินคดีแล้วก็ขยายผลสืบสวนสอบสวนในการยึดอายัดทรัพย์ได้เนี่ยท่าทีของเขาอาจจะเปลี่ยนมองจากเราที่เคยเป็นพันธมิตรอาจจะมองว่าเป็นหนึ่งในผู้ร่วมสมคบคิดกับเครือข่ายสแกมเมอร์ที่กัมพูชาก็ได้นี่เป็นโจทย์ใหญ่ของรัฐบาลคุณอนุทินชาญวีรกูลตั้งแต่วันแรกนะที่เราจับเรื่องนี้นะครับแล้วเราก็บอกว่านี่เป็นโจทย์ใหญ่ในการที่จะปราบปรามสแกมเมอร์เอาละเราไม่ได้เป็นศูนย์กลางสแกมเมอร์ก็จริงแต่ไปมาเนี่ยมันเหมือนกับว่าเราไปเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการนี้หรือเปล่าถ้าเขาเอาเงินมาฟอกในประเทศเราแล้วเราทำให้ประเทศทำให้เงินที่เป็นเทาๆดำๆเนี่ยขาวสะอาดจั๊วเราถือว่าเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดป่ะก็เป็นผู้สมรู้ร่วมคิดเพราะมันจะทำให้การสืบสวนสอบสวนเพื่อขยายผลไปจับกลุ่มตัวการมันทำได้ยากขึ้นงั้นคำถามคือถ้าเรารู้ว่าเราเป็นอย่างนี้ปั๊บทางรัฐบาลเองนี่คุณวิโรจน์ฝ่ายค้านถูกต้องไหมฮะก็ต้องติดตามแหละทางรัฐบาลเองได้ take action อะไรที่เป็นรูปธรรมที่จะทำให้คนไทยทั้งประเทศที่ติดตามเรื่องนี้อยู่สบายใจได้ว่ารัฐบาลจริงจังกับการปราบสแกมเมอร์หรือกระบวนการสแกมเมอร์ในประเทศไทยนี่คือคำถามคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมขออนุญาตพักสักครู่แล้วเดี๋ยวท่านบิ๊กโจ๊กกำลังเดินทางมานะครับตอนนี้ทำไมต้องตอนนี้เพราะว่าหนึ่งนะครับผมพูดเรื่องคดีผมตั้งแต่ผมต่อสู้ในชั้นเรื่องศาลปกครองต่างๆอันนี้ผมก็ต้องสู้ไปตามขั้นตอนตามกระบวนการแต่ว่าไอ้เรื่องการเปิดเผยเส้นเงินของบิ๊กปออะไรต่างๆเนี่ยวันนี้ผมก็ต้องทำให้สังคมเห็นนะว่าการที่ผบตรต่ายเนี่ยปฏิบัติกับผมเนี่ยมันเป็นการเลือกปฏิบัตินะมาเลือกปฏิบัติยังไงวันนี้เห็นไหมครับคณะกรรมการร้องทุกข์นะเขาแจ้งเขาชี้มูลแล้วเขายังให้ชี้แจงใช่ครับภายใน15วันและยังขยายเวลาได้อีก1ครั้งแต่ของผมเนี่ยไม่ต้องชี้แจงออกเลยไม่ต้องสอบให้ออกเลยทั้งที่อะไรครับผมที่ไม่มีเส้นเงินเข้าบัญชีผมเข้าบัญชีเมียสักเส้นหนึ่งนะลูกน้อง
ทำผิดก็ต้องว่างไปถูกไหมฮะแต่อันนี้ของบิ๊กตอเนี่ยดับเบิลชัดนะเข้าเมียเข้าพี่ชายพี่สาวมันเป็นเส้นเงินจากเว็บพนันตรงๆนะฮะแต่ว่าการปฏิบัติมันไม่เหมือนกันถูกไหมฮะแต่ของผมเนี่ยไม่มีเส้นเงินโอเคแหละลูกน้องผมมันทำผิดแต่ลูกน้องผมมันอยู่ที่ไหนอยู่สงขลาอยู่สมุทรปราการนะการลูกน้องทำผิดมันต้องไปเกี่ยวกับผู้การผู้บัญชาการถูกไหมครับมันห่างชั้นรองผบ.เยอะอ๋อคือกว่าจะมาถึงรองถึงผมถูกไหมครับแต่นี้การทำแบบนี้ที่เห็นเพราะอะไรครับเห็นไหมการสอบสวนของคณะกรรมคือมันมีคณะกรรมการเหมือนกันนะคณะกรรมการร้องทุกข์เขาใช้เวลา7 เดือนพี่เรวัตบอกใช่ฮะผมถึงบอกไงว่าถ้าผบ.ตายเนี่ยให้คณะกรรมการสอบสวนผมเหมือนว่าการร้องทุกข์มันจะเลยอะไรเลยเวลาตั้งผบ.ตร.ไงมันจะทำให้ผบ.ตายเป็นผบ.ตร.ไม่ได้ก็เลยต้องเอาผมออกไปก่อนถูกไหมครับนี่มันมีตรงนี้ถูกไหมครับแต่ถ้าผมไม่ใช่รองผบ.ตร.เบอร์ 1นะครับผมก็ไม่ถูกออกหรอกคือรองกำลังจะบอกว่าที่ทิ้งบอมตอนนี้เพราะว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมไม่ได้รับความเป็นธรรมอย่างนี้ผมเนี่ยกำลังเดินตามหาความเป็นธรรมอยู่ถูกไหมฮะทีนี้ในระหว่างเดินตามหาความเป็นธรรมเนี่ยนะฮะไอจะหาเจอหรือไม่เจอเนี่ยผมไม่ได้ซีเรียสนะแต่เมื่อเดินตามหาความเป็นธรรมแล้วเนี่ยผมรู้ว่าผมเหมือนผมจะไล่ลมรถอ่ะผมเป็นนักบริหารและนักปฏิบัติผมรู้ว่าผมจะไล่ลมรถตรงไหนบ้างพอผมหินไปนิดเดียวพอผมจะไล่ให้กรตรเขาขยับเร็วหน่อยผมก็ไล่สดแล้วผมก็กระซิบนิดนึงว่าถ้าท่านไม่ปฏิบัติเนี่ยผมจะฟ้องอาญา157ท่านแป๊บเดียวชี้มูลเลยเห็นไหมครับผมรู้ว่าผมจะกดปุ่มตรงไหนถูกไหมครับเพราะผมกดปุ่มนิดนึงก็ขยับแล้วถูกไหมครับเดี๋ยวผมก็จะกดปุ่มของผมไปเรื่อยเห็นว่าเดี๋ยวจะแฉอีกฮะเดี๋ยวอะไรจะแฉอีกฮะเดี๋ยวมันจะแฉอีกถูกไหมคนบอกว่าโอ้โหระดับอดีตผบ.กับตำรวจ200นี่สังคมไทยตกใจและสิ้นหวังแล้วนะว่าก็อย่างนี้มีอีกเหรอฮะสมัยก่อนเนี่ยผมขึ้นไปห้องท่านต่อศักดิ์ผมบอกว่าพี่เป็นผบ.แล้วเนี่ยขออย่างเดียวพี่อย่าแกล้งผมเลยเพราะว่าผมก็ทำงานให้พี่แล้วพี่ก็เป็นผบ.ตร.ไปแล้วพี่ก็โหสิทุกคนเนี่ยรวมถึงผมด้วยผมอาจจะพลาดพลั้งไปจับลูกน้องพี่บ้างอะไรบ้างก็พี่ก็โหสิไปผมก็ช่วยงานพี่อยู่แล้วพูดอย่างนี้นะแต่ถ้าพี่แกล้งผมนะมันจะวกเข้าหาพี่เองผมพูดกับท่านอย่างนี้เลยนะแต่ด้วยความที่ท่านเนี่ยไม่ใช่นักกฎหมายท่านไม่เข้าใจท่านไม่ใช่นักสอบสวนท่านไม่ใช่มือสืบสวนท่านไม่เข้าใจว่าเส้นเงินมันคืออะไรนะสุดท้ายพอท่านคุยกับผมวันนี้ลุกขึ้นก็เอาใหม่ละเล่นงานผมใหม่ละผมก็ไม่ว่าอะไรออกก็ออกถูกไหมแต่ว่าสุดท้ายเห็นไหมครับสิ่งที่ท่านเจอวันนี้วิบากที่ท่านเจอวันนี้ผมถามท่านสักคำว่าลูกน้องท่านที่ไปยุท่านมาเล่นงานผมเนี่ยเขาช่วยท่านหรือเปล่าเพราะว่าที่ผมกล้าพูดกับท่านวันนั้นเพราะผมอยากจะบอกท่านว่าของท่านมันของจริงไอ้ของผมมันปลอมนี่มั่นใจนะมั่นใจผมไอ้ของท่านมันของแท้ของผมมันของปลอมไม่แต่ตอนอดีตผบ.ตร.อันนี้ให้ความเป็นธรรมกับท่านนะฮะแน่นอนท่านก็มั่นใจนะต่างคนต่างก็มั่นใจสังคมไทยก็งงนะตกลงเชื่อใครได้บ้างใช่ไหมฮะคืออย่างนี้จะเชื่อได้หรือไม่เชื่อเนี่ยมันอยู่วันนี้มันต้องอยู่ที่กระบวนการสอบสวนอันดับแรกก่อนวันนี้เรื่องของท่านต่อศักดิ์มันมีวินัยและอาญาผมก็วินัยและอาญานะวันนี้ปปช.อนุมีมติตั้งแต่สวนท่านต่อศักดิ์เมื่อปลายปีที่แล้วและมีมติ9-0ยุติเรื่องผมว่าผมไม่เกี่ยวกับเรื่องเว็บพนันและลูกน้องผมทั้งหมดถูกไหมครับส่วนลูกน้องผมมันจะไปใช้บัญชีม้าก็ต้องผิดเรื่องบัญชีม้าหรือจะไม่ใช้บัญชีม้าก็ไม่ผิดถูกไหมครับแต่ว่าแน่นอนผมเนี่ยไม่มีอะไรเกี่ยวกับเว็บพนันยืนยันไม่มีเส้นเงินมาถึงไม่มีเส้นเงินมาถึงเอานี้อนุปปช.ยุติและผมถามว่าท่านต่อศักดิ์เขาเป็นใครเขาเป็นบุคคลพิเศษนะเขาเป็นน้องชายใครนะถามว่าการที่อนุปปช.มีมติ90ตั้งแต่ส่วนเขาได้เนี่ยแสดงว่ามันแบกไม่ไหวแล้วมันช่วยไม่ไหวแล้วแล้วถามว่ามีเหรอถ้าผมมีสักนิดนึงนะผมเป็นคนไม่มีเส้นลูกในดาบนะถ้ามีพยานหลักฐานนิดนึงนะก็ต้องตั้งแต่ส่วนผมคู่ท่านต่อศักดิ์พอจะไปเข้าคณะใหญ่กรรมการปปช2-3ท่านมาบอกผมว่าโจ๊กเรื่องโจ๊กเอาเข้าคณะใหญ่ไม่ได้นะเพราะถ้าเรื่องโจ๊กยุตินะปปชตายเลยเพราะอะไรเพราะว่า
ถ้าเรื่องโจยุติเรื่องต่อศักดิ์มีมูลปปชก็เจ๊งกันดิเพราะเขาเป็นน้องใครดูดิถูกไหมผมก็ถามปปชเฮ้ยอย่างนี้จะเอาคนผิดไปรอจะเอาคนถูกไปรอคนผิดได้ยังไงสุดท้ายก็ต้องรอมาปีหนึ่งเห็นไหมครับพอปีหนึ่งผมก็พูดต่อว่าเห็นไหมครับท่านต่อศักดิ์ไม่มีถูกตั้งกรรมการวินัยเลยครับจนถึงยังไงครับคณะกรรมการลูกชี้มูลชี้มูลวันนี้ท่านผบ.ตร.กิจรัตน์ก็ยังไม่ตั้งกรรมการร้ายแรงอย่างนะยังเฉยอีกเพราะอะไรครับเพราะว่าตามกฎหมายเนี่ยพรบ.ตำรวจมาตรา129ผมจำแม่นเลยนะระบุไว้ว่าผู้ที่ออกราชการไปแล้วกี่ปีถ้าออกเกิน1 ปีไม่ต้องตั้งกรรมการไม่ได้เพราะนั้นก็พยายามดึงไว้ท่านผบ.ตร.กิจรัตน์พยายามดึงไว้เกิน1 ปีเพื่อจะไม่ต้องตั้งกรรมการท่านต่อศักดิ์อันนี้ดักคอมันรู้หมดมันรู้มือกันอันนี้มีหลายกรณีมันรู้มือกันแต่ของผมเห็นเอาของผมเห็นไหมของผมเนี่ยเอาให้ออกไปแล้วนะไม่พอนะมาเรื่องข้อสอบจุฬาอีกเห็นไหมข้อสอบจุฬาผมตั้งกรรมการผมวันสุดท้าย18ครับ17ตั้งกรรมการเลยเพราะว่ากลัวเลยไงที่ของไอ้โจ๊กนี่ต้องเอาให้ตายแต่ว่าของท่านต่อศักดิ์เนี่ยเห็นไหมวันนี้กรตร.มีมติก็ยังให้ท่านแรกผู้ช่วยผบ.ตร.ออกมาแถลงข่าวว่าต้องรอกรตร.ส่งข้อมูลมาก่อนใช่ไหมทั้งที่เรื่องนี้นะครับมันชัดยิ่งกว่าชัดผบ.ตร.ต้องตั้งกรรมการสอบสวนวินัยแรงแล้วอะไรครับให้ออกเหมือนทางกับผมแต่ผมเตือนผบ.ตร.นะถ้าท่านไม่ทำแบบผมท่านก็เลือกปฏิบัติผมก็ต้องฟ้องท่าน157อีกเนี่ยผมบอกว่าผมจะกดปุ่มไปเรื่อยเอาอย่างนี้ถ้าสมมติโฟนอินผบ.ตร.มานี่รองโจ๊กคุยได้ไหมฮะอ๋อท่านไม่กล้าคุยผมหรอกเหรอฮะใช่ท่านไม่กล้าคุยผมหรอกเพราะว่าท่านคือท่านละอายจริงๆเดี๋ยวเราลองต่อเอาต่อได้เผื่อท่านรับได้เลยได้เลยเดี๋ยวลองเอาได้เลยพลเอกกิตติรัตน์พันเพชรยินดีเลยแต่ท่านไม่รับหรอกไม่เพื่อความเป็นธรรมเอาได้เลยได้ไหมได้เลยครับได้เลยเดี๋ยวลองระหว่างนี้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเรื่องโพสต์ล่าสุดของคุณชูวิทย์เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งได้เลยสลับอารมณ์หน่อยเสียโหน่งครับไม่ได้ถามเรื่องนี้หรอกให้โทนดาวหน่อยไม่รู้เรื่องนี้จะดาวหรือเปล่าเพราะว่าคนเนี่ยสงสัยครับที่คุณอนุทินไปเซ็นเมื่อวานนี้เราเห็นแล้ว8 ข้อโอเค8 ข้อเนี่ยก็คล้ายๆกับที่คุณอนุทินพูดก่อนหน้านั้นแล้วแหละว่ากัมพูชาต้องทำก่อนนะวันนี้ย้ำว่าเรายังไม่เปิดด่านนะข่าวลือที่บอกว่าจะไปเปิดด่านที่สระแก้วก็ยังไม่เปิดนะแต่คนบอกเฮ้ยตกลงเนี่ยมันมีดีลที่คนไทยไม่รู้หรือเปล่าเช่นดีลเรื่องภาษีนี่ตอนนี้สหรัฐเขาเปิดมาแล้วนะฮะว่าเราต้องซื้อเครื่องบินเขานำเข้าอะไรของเขาบ้างต่างๆนานาและภาษีเราจะได้ 19% บางตัว 0% อันนั้นเรื่องหนึ่งกับอีกเรื่องคือแร่หายากถามเสนงรวมๆเลยตกลงแล้วเนี่ยเราเสียเปรียบเยอะเกินไปหรือเปล่าหรือยังไงฮะเฉพาะเอาสั้นๆเฉพาะเรื่องเรากัมพูชาเนี่ยมันจบแล้วถ้าเราคุยเมื่อสักครู่ก็คือว่าเข้าไปUNSCไม่ได้ละจบแล้วเรียบร้อยหมดแล้วกัมพูชานี่จบปิดเกมไปแล้วก็เหลือแต่ที่สหรัฐมี2 เรื่องก็คือเรื่องของแร่เอิร์ธเนี่ยเราเสียเปรียบไหมกับเรื่องภาษีมันแยกกันนะครับไอ้เรื่องที่เขาเรื่องภาษีมันมี2 สเต็ปแรกนี่จบไปแล้วเรื่องตอนแรกเครื่องบินอะไรกันนะใช่ไหมนั่นมันจบไปสเต็ปแรกสเต็ปนี้คือจะตกลงเดือนธันวานี้ว่าจะลดลงให้เราไม่ได้ไหมจากการที่คุณได้แร่เอิร์ธเราเห็นไหมมันเชื่อมโยงกันแปลว่าไอ้ 19% นี่อาจจะลดลงอีกหรือ 0% จะเพิ่มฮะมันเป็นในเวไหนมันมีแต่ว่าเราคุยกันเพิ่มไม่ได้ข้อตกลงนี้เพื่อให้เขาในผ่อนคลายเรื่องภาษีให้เราพูดง่ายถึงจะตกลงใหม่เดือนธันวานี้จะยังไงไม่ทราบแต่ว่าโดยทั่วไปมักจะเป็นบวกเอางี้ไว้ก่อนใช่ไหมแต่นี่ได้แร่เอิร์ธมาเนี่ยแร่เอิร์ธมันเป็นแร่ที่มันมักจะมีมลพิษประเด็นอยู่ตรงนั้นนี่แหละดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือดูต่อไปว่ามันจะมีมลพิษไหมแต่สิ่งที่ในข้อตกลงที่ผมอ่านดูก็คือว่าเขาจะมีการถ่ายทอดเทคโนโลยีถ้าใช้เทคโนโลยีของสหรัฐก็แปลว่าจะต้องมีบริษัทไทยไปรับเทคโนโลยีจริงไหมคงไม่ใช่สหรัฐเขา100%จริงไหมมันก็ได้ประโยชน์ส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งเมื่อใช้เทคโนโลยีของสหรัฐเราต้องดูให้ได้ว่าได้เทคโนโลยีมาจริงๆหรือเปล่าถ้าได้เทคโนโลยีจริงมันก็จะปลอดภัยเพราะทางตะวันตกเนี่ยเทคโนโลยีจะปลอดภัยยกเว้นว่าก็เห็นเราเป็นประเทศป่าเถื่อนเขาก็เอาเทคโนโลยีไม่ดีมาให้เราอันนั้นเรื่องหนึ่งคุณต้องไปว่ากันแต่โดยพื้นฐานเนี่ยเราต้อง
ติดตามดูไม่เกิดมลพิษ ซึ่งก็มีทางเป็นไปได้ว่าจะไม่เกิดเพราะว่าเขาใช้เทคโนโลยีที่ดีกว่า แต่เราต้องดูเอาเรื่องแร่เอิร์ธนิดหนึ่งนะครับว่าคนเป็นกังวลว่าเราเห็นตัวอย่างจากเนี่ยทางเชียงรายก็แม่น้ำกกก็ยังไม่คลายเลยอันนั้นเกิดจากตรงนั้นมันมีความไม่สงบพอมีความสงบปั๊บในทุนที่มาลงเนี่ยเขาก็ใช้เทคโนโลยีขั้นต่ำพูดง่ายคือทิ้งเลยคือไม่บำบัดเลยพูดง่ายทิ้งเลยมันก็ปลาเปลือยก็แปลสภาพเป็นสัตว์ประหลาดอะไรต่างๆแต่ถ้าของสหรัฐเนี่ยเสนงเชื่อว่าเทคโนโลยีเขาดีเหลือแต่ว่าเราต้องคุมให้มันดีจริงไงคุณอย่าไปทำเรื่องใต้โต๊ะขอร้องเถอะอย่าทำเรื่องใต้โต๊ะบางท่านพูดไปถึงขนาดที่ว่าผลประโยชน์ที่เราไปดีลกับสหรัฐหรือไปแลกเนี่ยเราเสียเปรียบมากเกินไปบางท่านขออนุญาตนะฮะเราไปขายอะไรบางท่านบอกขายชาติเลยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเสนงว่าไงฮะเรายังไงเราต้องขายอยู่แล้วเพราะแร่เอิร์ธเราก็มีที่โคราชแล้วก็ที่เหมืองดิบุกเก่ายังไงเราต้องขายอยู่แล้วคนซื้อคือสหรัฐประเด็นมันก็คือว่าคุณจะขายใครระหว่างจีนกับสหรัฐเพราะจีนเนี่ยอยากจะได้แร่เอิร์ธทั้งหมดเพื่อจะบีบสหรัฐเราจะอยู่ในเวทีของการที่ไปอยู่ฝั่งจีนหรืออยู่ฝั่งรัฐเท่านั้นเพราะว่าคนที่ออกมาพูดเนี่ยคือคนฝั่งจีนเขาอยากให้เราเนี่ยขายจีนเราไม่ขายสหรัฐมีแค่นั้นไม่มีอะไรเราจะไม่เสียเขาเรียกว่าการบาลานซ์ระหว่างสหรัฐกับจีนเราจะไม่นี่ใช่ไหมฮะคือตอนนี้จีนเข้ามาเต็มประเทศอยู่แล้วที่เราคุยอยู่ตั้งนานเนี่ยจีนทั้งนั้นใช่ไหมเราจะขายสหรัฐอีกสักบริษัท2 บริษัทจะเป็นอะไรไปล่ะมันไม่ค่อยมีปัญหาหรอกแล้วมันก็นิดเดียวแต่ว่าไอ้แร่เอิร์ธเนี่ยเราจะต้องชิงประโยชน์เนี่ยในเรื่องการถ่ายทอดเทคโนโลยีให้ได้มากก็คือว่าเทคโนโลยีของเราเนี่ยขาดเทคโนโลยีชิปเพราะว่าน้ำเราไม่สะอาดน้ำประปาเราไม่สะอาดถ้าน้ำประปาสะอาดพอเนี่ยจะทำชิปได้เพราะอเมริกาเขาอยากจะสร้างชิปขึ้นมาซึ่งเขาไม่อยากจะส่งนอกประเทศเราอาจจะต่อรองขอคุยเพิ่มนิดนึงได้ไหมให้เทคโนโลยีนี้คุณไม่ต้องเอาบริษัทคุณมาหลอกแต่คุณแต่เทคโนโลยีในการผลิตชิปให้เราอะไรอย่างเงี้ยก็คิดเรื่องแบบนี้เพราะว่าชิปมันเป็นเรื่องของอนาคตแปลว่าก็ยังมีช่วงที่สามารถพูดคุยเจรจาต่อรองได้อยู่ใช่ไม่ชิปจะหายใช่ไหมไม่นะชิปมันอยู่ที่เราเองเราทันเกมไหมเรามองโลกออกไหมเรามองอนาคตออกไหมถ้าเรามองเป็นเราต่อรองได้เพราะเขาอยากจะได้เพราะว่าถ้าเกิดเอาแร่ทั้งหมดไปอยู่ที่จีนเนี่ยสหรัฐลำบากดังนั้นเขาอยู่ในจุดที่เขามีความอ่อนไหวกว่าเราอาจจะได้เปรียบถ้าเราคุยดีๆแต่ไม่ใช่อะไรก็ยกให้เขาหมดไม่ใช่แปลว่าณวันนี้ยังฟันธงไม่ได้ว่าเราจะเสียเปรียบอยากต้องดูแต่ว่าคุณต้องมีความฉลาดพอจะได้ประโยชน์จากตรงนี้นะฮะรองครับทีมงานเราบอกว่าผบ.ตร.ปิดเครื่องใช่ครับเพราะว่ายังไงทั้ง2เบอร์เลยฮะเรามี2เบอร์โทรไปทั้ง2เบอร์ใช่ยังไงเอางี้ถึงท่านเปิดเครื่องท่านก็ไม่กล้าคุยกับผมหรอกเชื่อผมแล้วกันอันนี้ท้าหรือว่ายังไงผมไม่ได้ท้าแต่ว่าคือเอางี้เราไปลองผบ.ตร.ด้วยกันเรานั่งทำงานด้วยกันมามันรู้มือกันนะครับแล้วสิ่งที่เขาทำกับผมเนี่ยเขารู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วเอางี้ผมถามคำเดียวนะฮะเอาติ้งต่างไว้ก่อนว่าผมผิดนะว่าผมต้องหาคดีอาญานะเอางี้ติ้งต่างไว้เลยว่าผมผิดนะก็ติ้งต่างไว้ก่อนว่าท่านต่อศักดิ์ก็ผิดเหมือนกันแต่ว่าหลักเนี่ยท่านต้องไปดูกฎหมายรัฐธรรมนูญมาตรา 29 วรรค 2นะตราบใดก็ตามที่ศาลไม่พิพากษาถึงที่สุดถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์จะปฏิบัติกับเขาเนี่ยอย่างเช่นผู้กระทำผิดไม่ได้จะเอาผมออกทันทีไม่ได้นะแล้วถ้าท่านไปดูในคำสั่งที่ให้ผมออกราชการนะครับนะเขียนไปเลยนะครับว่าลูกน้องทำผิดแล้วพาดพิงมาถึงผมแค่พาดพิง2 คำให้ผมออกทันทีคำว่าพาดพิงเนี่ยหมายถึงว่าอะไรครับมันไม่ชัดก็ต้องให้ผมชี้แจงก่อนแล้วต้องกราบเรียนนะครับว่าอย่าไปคิดเลยว่าผมผิดหรือไม่ผิดเอาตีว่าผมผิดเลยผมชั่วเลยต่อศักดิ์ก็ผิดแต่ว่าไอ้สิ่งที่กระทำกับผมให้ออกเนี่ยมันไม่เป็นธรรมแค่นั้นแหละถ้าเทียบกันคือให้ผมออกเนี่ยถามว่าอะไรครับไอ้ผมออกคนเดียวไม่เป็นไรลูกน้องชั้นประทวนจ่าดาบนะสารวัตรรองผู้กำกับออกหมดแล้วลูกเมียเขาอยู่ยังไงคือคุณทำเพื่อหวังเป้าหมายคุณเป็นผบ.ตร.อย่างเดียวแล้วคุณเล่นงานเขาหมดค้นบ้านเขาทุบบ้านเขาถูกไหมครับลูกเมียเพื่อนผมเมียลูกของผมบางคนเป็นซึมเศร้าเลยผมบอกว่าท่านทำแบบนี้เวรกรรมมันมีจริงแต่ขณะเดียวกันถ้าท่านทำกับผมนะแบบปกตินะผมน้อมรับเลยแล้วผมจะหรือว่าท่านมาบอกผมไม่ดีก็ได้ว่าโจ๊กพี่อยากเป็นผมบอกให้พี่เป็นมาเลยพี่เกษียณผมก็เหลืออีก5 ปี6 ปีผมไม่ได้ซีเรียสแต่ว่าไม่ใช่ทำกันแบบนี้ผมยกตัวอย่างนะถ้าท่านไปดูข่าวผู้การจังหวัดหนองคายไม่เอ่ยชื่อศาลพิพากษาจำคุก2 ปีนี่เมื่อสัก2 อาทิตย์ที่แล้วนะไม่รอลงอาญามันต้องออกแต่แค่ย้ายคือมาตรฐานในการปฏิบัติใช่กับแต่ละคนใช่อันนี้คือสิ่งที่รองกำลังจะพูดถูกไหมฮะผมพูดอยู่ว่า
ใครไม่โดนแบบผมไม่เข้าใจผมบอกว่าเฮ้ยผมไม่ได้ผิดนะไอ้โทษผมอาจจะผิดก็ได้แต่ว่าคำว่าอาญากับออกมันคนละเรื่องกันนะครับคือจะเอาคนออกสักคนเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่เอางี้ผมบอกนะผมเป็นรองผบ.ตร.ดำเนินคดีเรื่องจิ้นหลิงออกหมายจับตู้ห่าวมีคนจีนเข้าไปขายยาให้ปี้วอเตอร์200 กว่าคนนะผมไม่จบแค่นั้นผมไล่ต่อไอ้คนจีน200 กว่ามันเข้ามาได้ยังไงวะเนี่ยไล่ไปมีตำรวจตม.เกี่ยวข้องตั้งแต่ยศพลโทพลตรีพันเอกชั้นประทวน100 กว่าคนผมดำเนินคดีตำรวจตม100 กว่าคนผู้จัดการหน่วยถามผมว่าพี่โจ๊กจะให้ออกไหมผมบอกไม่ให้ออกให้เขาต่อสู้คดีไปเพราะถ้าเขาออกรูปนี้ก็เดือดร้อนคือผมถือว่าผมทำตามหน้าที่ส่วนคุณจะสู้คดีไปขึ้นศาลแสดงพยานหลักฐานถ้าคุณรอดคุณก็จบแต่ถ้าผิดก็ว่าไปถูกไหมครับแต่ไม่ใช่ไปประหารเขาก่อนถูกไหมครับและอย่างของผมเนี่ยหลักฐานผมในคำสั่งนะครับคำสั่งบอกว่าพาดพิงนะคำว่าพาดพิงมันต้องให้ผมชี้แจงเอาผมถามว่าไม่งั้นต่อไปอันนี้เส้นเงินไม่ได้เข้าบัญชีผมนะไม่งั้นต่อไปถ้าจะเตะตัดขาใคร ก็ใช้บัญชีม้าโอนเงินเข้าไปแล้วก็ให้ออกเลยสมมุติถ้าจะแกล้งกันเพราะอย่าลืมนะหลักกฎหมายเนี่ยเขาบอกว่าสมมุติว่าเงินจากบัญชีม้าเว็บพนันเอาเว็บพนันเลยนะโอนตรงหาคุณอ๊อฟเนี่ยนะคือต้องสอบคุณอ๊อฟก่อนนะว่าคุณอ๊อฟรู้เรื่องหรือเปล่าว่าไอ้นี่คือเงินบัญชีม้าเว็บพนันถ้าคุณอ๊อฟไม่รู้นะไม่ผิดนะเพราะนั้นมาสอบปากคำได้ผมทำคดีทุกคดีผมทำแบบนี้หมดแม้แต่คดีเป้รักผู้การเท่าไหร่มีเซียนพระอยู่คนหนึ่งนะเงินโอนบัญชีเข้าไปผมเตรียมดำเนินคดีแล้วพอสอบไปคือเราสอบครั้งแรกคุณอ๊อฟบอกให้ปฏิเสธแต่เราไปไล่รายละเอียดเส้นเงินได้สอบแบงค์ได้ว่าเขาเกี่ยวข้องจริงไหมเมื่อเขาเกี่ยวข้องถ้าคุณอ๊อฟไม่เกี่ยวข้องต้องให้ความเป็นธรรมแต่ไม่ได้หมายว่าเฮ้ยต่อไปใครจะแกล้งกันเนี่ยก็แค่เอาบัญชีม้าโอนเงินตรงเข้ามาเลยแล้วบอกพาดพิงแต่ผมเนี่ยมันไม่มีเส้นเงินเลยสักเส้นที่เข้ามาหาผมมันเป็นเรื่องลูกน้องกระทำความผิดแต่แน่นอนสังคมบอกว่าเฮ้ยแล้วลูกน้องทำผิดนายไม่รู้เลยเหรออันนี้แน่นอนแต่ว่ามันต้องสอบถูกไหมครับแต่ถ้าผมชัดเจนแบบท่านต่อศักดิ์เนี่ยนะโอ้โหตรงเข้าเมียเข้าพี่ชายพี่สาวอย่างเงี้ยแล้วเข้าในเวรนะเข้าในเวรอีกคนนึงคือมันเป็นเส้นเงินจากอะไรจากเว็บพนันตรงมาแล้วถามว่าสามีภรรยาคือบุคคลคนเดียวกันมันปฏิเสธไม่ออกแล้วผมถามคำเดียวนะเส้นเงินที่มาเข้าเนี่ยมันไม่ได้เข้าครั้งเดียวนะมันเข้าทุกวันที่5ทุกวันที่5ทุกวันที่5อย่างนี้มันเรียกว่าอะไรซวยถูกไหมแต่ของผมมันไม่มีแล้วผมถามว่าผมจับเตียหุ้ยหวดนะที่ผมเคยออกบอกเลยครับที่เตียหุ้ยหวดเนี่ยเป็นบุคคลตามหมายจับจีนเป็นเจ้าพ่อสะเดาเจ้าพ่อมือใหม่สะเดาผมจับตามหมายจับแล้วผมจับเสือชื่อเจียงนะผู้ก่อสร้างเมืองชเวโกโกนะร่วมกับพันโทหม่องชิตูตอนนี้อยู่เรือนจำเนี่ยเสือชื่อเจียงอยากจะให้ส่งตัวไปกัมพูชานะให้คนมาติดต่อผมจ่าย300นะผมต่อสู้จนศาลชั้นต้นเนี่ยผมไม่ยอมผมยังไงหลิวจงอี้บอกว่ายังไงอย่านะผมบอกไม่ต้องห่วงถ้าผมอยู่เนี่ยยังไงก็ไปจีนมึงไปประหารชีวิตที่จีนแน่ศาลชั้นต้นพิพากษาไปจีนถามว่าทำไมพวกนี้ถึงอยากกลับไปกัมพูชาเอาง่ายๆพวกนี้จะมี2 สัญชาติตลอดนะกลับไปกัมพูชาก็ติดปีกเลยเอาเหมือนการเตียวหุ้ยหวดนะอยู่สะเดาสนับสนุนนักการเมืองอักษรย่อชอผมไปแล้วฮะชออีกแล้วไม่รู้ชอเดียวกันป่ะผมชอเดียวกันไหมชอเดียวกันไหมคนละชอคนละชอโอ้โหผมเดี๋ยวลองผมก็ชอนะไม่ใช่ไม่ใช่ชัยนนท์คืออย่างนี้ผมไปจีนมารัฐมนตรีว่าการกระทรวงความมั่นคงสาธารณะหลิวจงอี้เขาบอกผมว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงความมั่นคงสาธารณะจะมอบโล่รางวัลให้ผมนะเพราะว่าผมจับคนจีนตามหมายจับเขา100 คนคนที่100ก็คือเสือชื่อเจียงเพราะฉะนั้นเขาเคยเชิญผมไปจีนนะแล้วเขาก็บอกว่ามีอีกคนนึงเนี่ยรับใช้ดูแลนักการเมืองไทยอยู่ภายใต้การดูแลของนักการเมืองไทยผมก็สงสัยเขาบอกชื่อเตียวหุ้ยหวดผมกลับมาไข่วะผมรู้แล้วผมจับเลยพอจับผมให้ควบคุมตัวที่เรือนจำสงขลานะผมเอามาควบคุมตัวเรือนจำกรุงเทพเพราะแม้หนีมันหนีนะไอ้นี่ก็พยายามให้ผู้กับสืบสวนจังหวัดมาติดต่อผมบอกว่าขอจ่ายผม300คือผมบอกว่า
อำนาจตำรวจมันเยอะผมรู้ว่ายังไงคนพวกนี้จะมี2 สัญชาตินะครับมีจีนกับมีกัมพูชาแต่ถามว่าอำนาจตำรวจในการที่จะส่งกลับไปประเทศไหนอยู่ไหนหรือเปล่าเขาบอกว่าผู้ต้องหาเนี่ยมี2 สัญชาติถ้าสมัครใจกลับไปประเทศใดต้องส่งกลับไปประเทศนั้นเห็นไหมถ้าผมจะรับเงิน300ผมก็บอกว่าเฮ้ยอันนี้มันสมัครใจกลับไปกัมพูชาต้องส่งไปกัมพูชาแต่นี่ผมไม่ให้คุณต้องกลับไปจีนสุดท้ายวันนี้เตียวห้วยเนี่ยไปจีนแล้วนะเรียบร้อยสลบคนถามบอกว่ามีคนเสนอเงินให้ลองเยอะจังเลยฮะเอาเสนอเพราะว่าหลายก้อนแล้วเนี่ยที่ฟังในรายการเนี่ยถูกต้องก็มี2 ก้อนแต่ถามว่ามันเป็นเรื่องจริงถูกไหมครับแต่ถามว่าวันนี้อยู่ๆท่านผบ.ต่อศักดิ์จะมาบอกว่าเฮ้ยผมรับเงินมินนี่3 ล้าน5 ล้านมันถ้าผมจะเอาผมเอาไปนานแล้วถูกไหมครับทีนี้ผมก็ต้องเรียนว่าไอ้ผมมันของปลอมนะแต่ท่านมันของแท้ลองยืนยันว่าไม่เคยรับเงินเทารับเงินดำที่คนเสนอนะอย่างนี้ผมก็ต้องบอกว่าเราเป็นตำรวจเราผ่านโรงพักมาเราไม่มีขาวหรอกเราต้องพูดตรงอย่าไปคิดว่าโลกสวยถูกไหมครับแต่ว่าเงินชั่วๆอย่างนี้ผมไม่รับหรอกนะเงินชั่วๆเร็วๆอย่างเงี้ยผมไม่รับได้ยังไงเอาคนร้ายเข้าประเทศโอเคเอาคนร้ายมาก่ออาชญากรรมในประเทศเดี๋ยวประเด็นนี้จะได้ต่อเนื่องกับโพสต์คุณชูวิทย์ขอฟังมุมมองเสนงนิดนึงฟังเพลินเลยฮะตอนนี้ฟังแล้วเสนงคอมเมนต์หน่อยฮะก็อย่างที่ว่าเรากำลังจะถูกซื้อทั้งประเทศแล้วใช่ครับถูกต้องคุณอย่านิ่งนอนใจเราดีใจนะที่ทางอนุทินพูดเรื่องนี้เรื่องที่ว่าจะปราบแล้วขยายผลให้ดีมันจะต้องมีเรื่องฟอกเงินอย่าลืมเพราะนี่พูดในแค่สแกมเมอร์คือพูดเฉพาะกัมพูชาไม่ได้จุดเดียวเองไม่ได้ครับมันมาขึ้นที่ประเทศไทยคือฟอกเงินแล้วต้องดึงสหรัฐมาแล้วก็กวาดเรื่องฟอกเงินในประเทศให้หมดแล้วเรื่องทั้งสแกมเมอร์ทั้งฟอกเงินหรือเรื่องของไอ้ทุนพิเศษอะไรต่างๆเนี่ยจะจบได้ต้องยึดทรัพย์เท่านั้นดังนั้นเนี่ยต้องฝากเลยว่าขอให้จริงจังแล้วผมจริงๆกรรมธิการความมั่นคงคุยเนี่ยผมหนักใจพูดตรงๆนั่งดูแต่ละหน่วยงานแล้วผมมองตาแล้วไม่ทำไมมันไม่ค่อยไปด้วยกันมันไม่ค่อยหมายถึงว่าไม่ซิงกันอ่ะมันลำบากพูดงี้ดีกว่ามันลำบากมันติดอะไรฮะไม่ทราบเหมือนกันผมก็งงอยู่งงไปหมดอะงงไปหมดฟังแล้วงงไปหมดแล้วมันโอ้โหแล้วมันต้องนั่นแปลว่าอะไรครับเหมือนกับที่ท่านรองสุรเชษฐ์ไปกัมพูชาเขาเป็นทั้งระบบแล้วเขาจัดการหมดแล้วมิสคิมไปเหรอเห็นไหมมีคลิปวิ่งหนีใช่ฮะคือเขาจัดการหมดได้ทั้งระบบน่ากลัวมากนะแล้วคุณจะเอาเรื่องนี้มาอยู่ในประเทศไทยเหรอแล้วมันกำลังจะเป็นนะมันกำลังจะเป็นนั่งดูตาแต่ละคนแล้วมันใกล้แล้วน่ากลัวจังคือถ้าเราไม่ทำอะไรเนี่ยเสร็จแล้วคนกัมพูชาแล้วคนที่ทำได้คือรัฐบาลรัฐบาลไม่ยอมให้การเขาจะไปอีกทางหนึ่งใช่ครับอย่าปล่อยเด็ดขาดเรื่องนี้อันตรายมากฟ้องท่านผู้ชมเลยว่าอันตรายถึงหน้าบ้านครับอย่าคิดไปเรื่องไกลตัวใช่ครับยังไม่ต้องไปไหนเอาในประเทศตอนนี้มาอยู่ในหน้าบ้านท่านแล้วโอเคเอาเดี๋ยวเปิดโพสต์คุณชูวิทย์ล่าสุดหน่อยได้เพิ่งจะโพสต์ก่อนที่เราจะเข้ารายการกันนะฮะช่วงบ่ายๆคุณชูวิทย์เนี่ยโพสต์พูดถึงตั๋วหนูแหมรังสิมันต์โรมบอกตั๋วช้างแต่ก่อนตั๋วช้างตอนนี้ตั๋วหนูนี่ฮะแล้วประเด็นคือคุณชูวิทย์เนี่ยพูดถึงการประชุมกตร.สัปดาห์ที่แล้วนะครับที่ทางคุณอนุทินเนี่ยไปเป็นประธานแล้วจะมีการแต่งตั้งผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่มีตำแหน่งว่างเป็นการโยกย้ายหรือว่าเป็นการแต่งตั้งเขาใช้คำว่าอะไรนอกวาระถูกไหมฮะแต่งตั้งพลตบโทก.ไก่ขึ้นมาแทนคนเกษียณทั้งที่การแต่งตั้งโผนายพลเนี่ยก็คือต้องรอปีหน้าเพราะปีนี้จบไปแล้วถูกไหมฮะใช่ครับเนี่ยคุณชูวิทย์ก็เลยบอกว่าตั๋วหนูหรือเปล่าแล้วพลตบโทก.ไก่แหมรองโจ๊กบอกรู้จักดีตกลงโพสต์นี้ยังไงฮะตั๋วหนูเอางี้ผมก็เลยไปดูอันของเก่าผมไม่อยากจะขึ้นไปเป็นพยานอะไรไม่มีทำไมผมเลยให้ดูที่ไอของเดิมที่พี่ชูวิทย์เขาเคยให้สัมภาษณ์ไว้ถูกไหมครับชูวิทย์แฉอดีตผู้การตม.เพื่อนร่วมรุ่นบิ๊กโจ๊กเอี่ยวเอื้อทุนจีนสีเทาใช่นะคืออย่างนี้ผมก็อย่างนี้อันนี้เมื่อปี65นะใช่ครับคืออย่างนี้เรื่องนี้คือสมัยนั้นผมก็โดนพี่ชูวิทย์ถล่มเละเหมือนกันนะก็จากเรื่องนี้พี่ชูวิทย์เขาถล่มผมเละเลยว่าเฮ้ยผมรู้นะว่าเพื่อนคุณเนี่ยเป็นคนเอาคนจีนเข้ามา 3,000 คนเก็บหัวละ 300,000เก็บหัว 200,000นะคูณไปเท่าไหร่เท่าไหร่ทีนี้พี่ชูวิทย์เขาก็ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าอยากจะรู้ที่ว่าบิ๊กโจ๊กจะกล้าจับหรือเปล่าถูกไหมครับทีนี้ไอ้เรื่องนี้มันเกี่ยวจากผับยี่หลิงนะฮะ
มีคนเอาคนจีนเข้ามาค้ายาที่ผับเจี้ยหลิงแล้วผมก็ไล่ไปว่าเอ๊ะไอ้พวกนี้มันเข้ามาได้ยังไงก็เป็นข้อมูลให้ประชาชนแล้วกันว่าวิธีการเขาก็คือคนจีนเหล่านี้เข้ามาหลายพันมากโดยการทุจริตของตม.นะครับก็คือตม.เนี่ยจะมีอำนาจในการเปลี่ยนวีซ่าจากวีซ่าท่องเที่ยวให้เป็นวีซ่านักเรียนนะฮะเวลาเปลี่ยนเป็นวีซ่าเรียนก็อยู่ได้ปีหนึ่งแล้วก็ต่อเป็นปีๆนะก็คิดรายหัวถ้าที่พิชูวิทย์ก็โพสต์เนี่ยก็เก็บส่วนมาตรฐานหัว 200,000 300,000แต่ต้องบอกว่าสมัยผมเป็นผู้จัดการตม.ด้วยความสัตย์จริงผมสั่งห้ามมีนะครับนะแต่หลังจากผมออกมาแล้วผมมาเป็นรองผบ.ตร.ก็พบว่าทำอีกเพราะอะไรเพราะว่ามันมีคนจีนเข้ามาถึงเพื่อนร่วมรุ่นคนนี้เหรอฮะผมไม่ได้พูดถึงเพื่อนอย่างเดียวหมายว่ามีคนทำผมก็ดำเนินคดีตำรวจทั้งหมด200 กว่าคนครับรวมถึงในนั้นก็มีเพื่อนรุ่นกับผมด้วยเข้าใจไหมครับคือถ้าคนจะมาคอมเมนต์บอกว่าตอนที่รองอยู่ในตำแหน่งเนี่ยรองไม่จับรองไม่ทำเนี่ยไม่ใช่ผมดำเนินคดีตำรวจทั้งหมด200 กว่าคนทั้งพลตำรวจโทพลตำรวจตรีที่เป็นเพื่อนรุ่นผมนะเพราะพี่ชูวิทย์เขาโพสต์ว่าอยากจะรู้ว่าเพื่อนรุ่นคุณเนี่ยคุณจะจับหรือเปล่าผมก็จับหมดนะจนกระทั่งผมเนี่ยถูกผบ.ตร.ด่าว่ามึงเนี่ยฆ่าน้องฟ้องนายขายเพื่อนผมก็บอกว่าพี่ถ้าน้องมันไม่ดีเพื่อนมันไม่ดีพี่ไม่ดีเนี่ยเราจะไปช่วยทำไมตำรวจเรามีถึง200,000 กว่าอันนี้มัน100 กว่าเอาคนกินเข้ามาประเทศแล้วมาค้ายาถูกไหมฮะนะผมก็ต้องต่อสู้แบบนี้พอสุดท้ายวันนี้พี่ชูวิทย์โพสต์ผมอธิบายความขยายให้ฟังว่าผมต้องฝากเรียนพี่หนูว่าวันนี้พี่หนูมาเป็นนายกแล้วแต่นะผมเป็นน้องรักคนนึงแล้วกันนะพี่หนูต้องแยกเรื่องส่วนตัวกับส่วนรวมออกให้ได้นะครับไม่นั้นพี่หนูก็จะพังไปด้วยคือวันนี้พลโทกไก่อะไรต่างๆนะผมก็เข้าใจได้ว่าเอางี้วันนี้เรามีพรบตำรวจ1 ปีให้แต่งตั้งได้1 ครั้งสมัยนายกตู่เนี่ยนะผบ.ตร.ท่านหนึ่งแต่งตั้งนอกวาระคำสั่งออกหมดแล้วนะนายกตู่สั่งให้เลิกล้มเลยไม่ให้มีนอกวาระนะทีนี้วันนี้พี่หนูจะมีนอกวาระเพื่ออะไรเพื่อนายตำรวจคนสนิทคนเดียวซึ่งทั้งตร.เขารู้ว่าคนนี้วันนี้ถูกดำเนินคดีอยู่ที่ปปช.เรื่องข้อหาที่พี่ชูวิทย์บอกคือสมัยก่อนเอาคนจีนเข้ามาแล้วเปลี่ยนวีซ่าเป็นนักเรียนครับนะ2,000 3,000 คนแล้ววันนี้พี่หนูจะมาตั้งคนแบบนี้ได้อย่างไรนะถ้าพี่หนูตั้งคนแบบนี้แสดงว่ารอบตัวพี่หนูก็ต้องมีทั้งอะไรสสเทารัฐมนตรีเทาตำรวจเทามันก็เต็มไปหมดถูกไหมครับแล้ววันนี้มันจะมีความหวังให้ประชาชนเขาศรัทธาได้อย่างไรทีนี้ต้องเข้าใจว่าผมก็อ่านจากของพี่ชูวิทย์แล้วผมก็มาดูนะเหตุผลที่อ้างว่าต้องยกเว้นหลักเกณฑ์เนี่ยต้องยกเว้นเพื่อจะแต่งตั้งนอกวาระครับเหตุผลบอกว่ามีข้าราชการตำรวจขอเออร์ลี่ลาออกใช่ตำแหน่งว่าง3 ตำแหน่งหรือ2 ตำแหน่งผมไม่ทราบบอกว่าเป็นตำแหน่งของเจเลรองเจเลบอกว่าเดี๋ยวจะไม่มีกำลังพลมารับเรื่องราวร้องทุกข์จากประชาชนใช่ครับผมถามคำเดียวว่าวันนี้เขามีคณะกรรมการของพี่เรวัตแล้วตามพรบตำรวจฉบับใหม่ประชาชนเดือดร้อนไปร้องทุกข์ที่คณะกรรมการร้องทุกข์ไม่มีใครไปร้องที่รองเจเลถูกไหมครับเหมือนกันประชาชนเขาจะไปแจ้งความเขาต้องไปแจ้งโรงพักไม่มีใครไปแจ้งที่ผบ.ตร.นะครับเพราะฉะนั้นไอเหตุผลเหล่านี้มันมาอ้างไม่ได้แล้วผมก็ต้องกราบเรียนกตร.ทุกท่านนะครับโดยเฉพาะพี่เอกอาสานนท์ซึ่งโอเคแหละผมอาจจะขัดอะไรกับพี่เอกแล้วแต่ผมเชื่อมั่นว่าพี่เอกก็ต้องไม่เห็นด้วยนะพี่เอกเขาเป็นคนมีคุณธรรมคือยังไงพี่เอกแล้วแต่เขารักองค์กรอ่ะแล้วอีกอย่างพี่เอกเขาอยู่อีกไม่กี่เดือนละเพราะเขาจะหมดวาระก่อนคนอื่นผมเชื่อว่าพี่เอกก็ไม่เห็นด้วยนะแต่อาจจะค้านไม่ได้นะแต่ผมถามว่าเราจะแต่งตั้งนอกวาระอย่าลืมนะครับถ้าแต่งตั้งนอกวาระพี่หนุ่มถ้าแต่งตั้งนอกวาระไอคนที่ได้นอกวาระมันก็จะอาวุโสสูงกว่าคนตุลาถูกไหมครับเห็นหรือยังมันจะได้อาวุโสและอย่าลืมคำว่าอาวุโสต่างกันแค่7-8 เดือนมันห่างเป็น100,000 เท่าเป็น100 เท่านะพี่หนุ่มเพราะฉะนั้นวันนี้ผมต้องเรียนพี่หนุ่มว่าผมเข้าใจดีนะฮะตำรวจทั้งกรมเข้าใจดีว่าตำรวจคนนี้สนิทกับพี่หนูมากแล้วก็ผมก็เห็นว่าพี่หนูรับตำแหน่งวันแรกที่ทำเนียบเขาก็เดินตามพี่หนูอยู่เพราะว่าเพื่อนผมก็โทรบอกแล้วเพื่อนผมที่กินข้าวโต๊ะเดียวพี่หนูก็พยายามเตือนพี่หนูตลอดว่าระวังคนนี้นะครับแต่ถ้าพี่หนูยังแยกเรื่องส่วนตัวกับส่วนรวมไม่ออก
ผมจะบอกคำเดียวว่าเรื่องนี้มันจะบานปลายมากขึ้น โดยเฉพาะถ้าพี่ชูวิทย์แฉเนี่ยนะและพี่ชูวิทย์ก็บอกผมว่านายตำรวจคนนี้เคยให้คนไปเคลียร์พี่ชูวิทย์แต่พี่ชูวิทย์เขาก็บอกว่าเขาไม่รับเคลียร์นะฮะคือผมก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้เมื่อให้ผมขยายความเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ผมบังคับใช้กฎหมายถูกไหมครับแต่ส่วนจะผิดถูกก็เหมือนกันก็ไปว่ากันในปปชในศาลถูกไหมแต่ว่าเมื่อเราพบพยานฐานเราก็ต้องกล่าวหาไปถูกไหมครับแต่ว่าวันนี้เรื่องนี้มันอยู่ระหว่างการไต่สวนของปปชแล้วจะมาแต่งตั้งนอกวาระเนี่ยแล้วถามว่าแล้วจะมาตั้งนอกวาระวันนี้สังคมเขาก็ระบุชื่อไปแล้วว่าชื่ออะไรถูกไหมครับข่าวออกแล้วผมยกตัวอย่างคำเดียวนะฮะแพทย์ใหญ่ผู้จัดการแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจอาวุโสหนึ่งเราไม่ตั้งเขาเพราะเขาไปช่วยนายกเกษตรนะบอกไม่เหมาะสมแต่รายนี้กลับจะตั้งอ้างว่าอาวุโสหนึ่งแต่เรื่องเอาคนร้ายเข้าประเทศนั้นไม่พูด ผมถามว่าพี่หนูวันนี้ถ้าแยกเรื่องส่วนรวมเรื่องส่วนตัวไม่ออกเนี่ยผมว่าพังโอเคนะครับตอนนี้พี่หนูน่าจะจามแล้วฮะจามวันนี้หลายเรื่อง11 โมงนะแต่ทีนี้ถ้าพี่หนูประกาศแล้วเนี่ยมันต้องไม่ใช่ประกาศแบบอะไรแบบรัฐบาลเศรษฐาที่ไปเรียกผู้กับที่ไปเรียกผู้กับนายอำเภอมาประชุมที่อะไรเมืองทองธานีประชุมเสร็จแล้วก็แยกย้ายแต่ว่าประชาชนไม่ได้อะไรเลยถูกไหมครับบอกว่าจะปราบนี่ต้องระบบจะปราบอะไรกลายเป็นศูนย์ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเรื่องทั้งหมดมันเป็นแค่เรื่องลีลานะฮะเรื่องวาทกรรมเนี่ยนะครับวันนี้ผมเห็นอีกนิดนึงนะครับพบตรเนี่ยสั่งเพื่อนผมนะรองผู้จัดการนครบาลนะพี่จ๋อนะไปจับแก๊งสแกมเมอร์ที่ตั้งอยู่ในประเทศไทยล่าสุดผมเห็นนะจับ3 ชาวจีนแต่ผมเนี่ยถึงเอามือกุมขมับเลยเพราะว่าตั้งข้อหาอะไรความผิดตามพรบศุลกากรคือนำคอมพิวเตอร์เข้ามาโดยผิดกฎหมายความผิดหลบหนีเข้าเมืองแล้วก็ผลักดันในประเทศแต่ถามว่าไอ้พวกนี้มันต้องดำเนินคดีแบบผมทำความผิดตามพรบมีส่วนร่วมในองค์กรการข้ามชาติแล้วไล่เส้นเงินนะว่าหลอกคนไทยไปกี่คนแล้วนะแล้วใครเอาเข้าประเทศมานะถ้าตม.เข้ามาดำเนินคดีกับตม.อีกแต่ถามว่าอันเนี้ยจับแล้วก็โชว์แล้วแถลงข่าวใช่ไหมครับแล้วก็ออกสัมภาษณ์ว่าพบตรสั่งมาแล้วนะเห็นไหมครับมันก็เป็นแค่ลีลาแต่ว่าดูข้อหาดิแต่ว่าคือหลอกประชาชนได้แต่เราเนี่ยฟังแล้วมันสมเพชคือไปตั้งข้อหาอะไรครับพรบศุลกากรโทษปรับพี่นงโทษปรับแล้วก็หลบหนีเข้าเมืองโทษปรับแล้วก็ชุดออกนอกประเทศไอ้พวกนี้ก็กลับมาใหม่อีกวนไปไม่จบถูกไหมครับก็แบบเดียววิ่งหนีจากตึกหน้าตึกนู้นนั่นแหละใช่เปลี่ยนจากชั้นนี้ไปชั้นนู้นคือทั้งหมดถ้าคุณไม่มีความจริงใจนะกับประชาชนเนี่ยมันจะวนอยู่แค่นี้ใช่ครับดังนั้นแต่ผมต้องเรียนนะครับว่าประเทศจีนไม่ใช่เป็นสีเทานะที่เขาหนีมาเนี่ยคือท่านสีจัดการเขาไล่มาดังนั้นเนี่ยเราไปร่วมมือกับจีนแล้วก็มาจัดการถ้าคุณตั้งใจจีนแล้วจีนเขาลงมานะไม่เหลือซากเลยนะพวกนี้ใช่ครับคุณจะเอาจริงเปล่าอยู่ที่ว่าไม่ไปเราจริงไหมไม่ไปหรอกไม่ไปหรอกอันนี้คือไม่ไปหรอกสบประมาทหรือว่าท้าให้ท้าทายถ้าสบประมาทที่จะแรงกว่านั้นจะโดนคดีจะโดนคดีผมเริ่มนึกถึงตอนที่เสนโหน่งพูดตอนต้นรายการแล้วผมเริ่มเสียวสันหลังแล้ววันนี้แต่ละเรื่องขอให้ผมยังอยู่ตรงนี้ได้อยู่นะอยู่โอเคอยู่ได้แน่นอนสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพการแบ่งปันความคิดดีๆวันนี้ผมกเกษตรเพชรสำริดวิทยากรก็นำเรื่องราวเกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นการเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์จากยุคอดีตจนถึงปัจจุบันก็มีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์โดยเฉพาะคนไทยจากยุคอดีตจนถึงปัจจุบันเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นประมุขของชาติศาสนาที่ปกครองแผ่นดินในยุคการปกครองในอดีตจนถึงปัจจุบันวันนี้มีการนำเล่าสืบต่อจากคราวครั้งที่ผ่านมาอัครศิลปินตั้งแต่ทรงพระเยาว์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงมีความสนพระราชหฤทัยในงานศิลปะและงานออกแบบต่างๆหลายแขนง
ตั้งแต่การถ่ายภาพดนตรีวรรณศิลป์จิตรกรรมประติมากรรมรวมไปถึงงานช่างต่างๆในด้านจิตรกรรมและประติมากรรมพระองค์ทรงฝึกฝนและเรียนรู้ด้วยตัวของพระองค์เองจากการศึกษาผ่านตำราต่างๆรวมถึงการเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรและศึกษาวิธีการทำงานของศิลปินที่พระองค์ทรงสนพระราชหฤทัยถึงที่พักและบ่อยครั้งพระองค์ก็ทรงเชิญศิลปินชื่อดังของไทยให้มาเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทอย่างใกล้ชิดเพื่อถวายคำปรึกษาทางด้านศิลปะแด่พระองค์พระองค์ทรงเคยรับสั่งเกี่ยวกับการเขียนภาพของพระองค์ว่าพระองค์ทรงเป็นนักวาดภาพสมัครเล่นทรงวาดตามพระราชหฤทัยโดยมิได้คำนึงถึงทฤษฎีใดๆด้วยเหตุนี้ผลงานจิตรกรรมฝีพระหัตถ์ของพระองค์จึงมีเอกลักษณ์มาจากจินตนาการของพระองค์โดยผลงานส่วนใหญ่จะทรงเขียนภาพเหมือนของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระราชโอรสพระราชธิดาพระบรมวงศานุวงศ์เป็นหลักก่อนที่ระยะหลังจะทรงโปรดการวาดภาพแบบนามธรรมด้านงานประติมากรรมพระองค์ทรงปั้นประติมากรรมแบบรอยตัวเป็นรูปปั้นผู้หญิงเปลือยคุกเข่าขออภัยและรูปปั้นสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถและถูกเก็บรักษาไว้ในตู้บนพระตำหนักจิตรดาโรโหฐานพระราชวังดุสิตต่อมาเมื่อพระองค์เริ่มประกอบพระราชกรณียกิจเพื่อพัฒนาความเป็นอยู่ของพระสงฆ์นิกรชาวไทยมากขึ้นงานศิลปะต่างๆที่พระองค์ทรงทำในระยะแรกที่มุ่งเน้นในที่ความงามและความเพลิดเพลินพระราชหฤทัยก็ได้ปรับเปลี่ยนมาเป็นทักษะที่พระองค์ทรงนำมาประยุกต์ใช้กับพระราชกรณียกิจต่างๆไม่ว่าจะเป็นทรงถ่ายรูปเพื่องานด้านการออกแบบหรือกระทั่งงานช่างที่พระองค์ทรงเคยประดิษฐ์เป็นเรือใบส่วนพระองค์ก็แปรเปลี่ยนมาเป็นทักษะการสร้างเครื่องกลต่างๆที่สามารถเข้ามาช่วยแก้ปัญหาได้อย่างเช่นตัวอย่างกังหันน้ำชัยพัฒนางานศิลปะของพระองค์จึงกลายเป็นทักษะที่ถูกนำมาประยุกต์เพื่อให้ทรงงานเพื่อความเป็นอยู่ของพระสงฆ์นิกรเป็นหลักด้วยพระอัจฉริยภาพทางด้านศิลปะในวันที่24กุมภาพันธ์พุทธศักราช2529คณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติได้น้อมเกล้าถวายพระราชสมัญญาอัครศิลปินแด่พระองค์อันมีความหมายว่าผู้มีศิลปะเป็นเลิศเป็นศิลปะผู้ยิ่งใหญ่ในวาระนั้นพระองค์ทรงพระราชทานท่านกำลังรับฟังสถานีวิทยุสาธารณะจังหวัดเชียงใหม่คลื่นพัฒนาคุณภาพชีวิต FM 92.25 เมกะเฮิรตซ์บริหารและจัดการโดยวัดป่าแดงมหาวิหารทรงกระจายเสียงจากเลขที่71หมู่ที่14บ้านใหม่หลังมอตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่รหัสไปรษณีย์50200หมายเลขโทรศัพท์0818818815690520000636-7สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพธรรมสาระวันนี้แบ่งปันชวนให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมได้รับทราบรับชมรับฟังเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับศีลธรรมไม่กลับมาก็จะมีเรื่องราวต่างๆที่เป็นภัยเป็นอันตรายผมเกษตรเพชรสำเร็จวิทยากรนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งเป็นเสี้ยวหนึ่งของท่านผู้ฟังซึ่งมีสติปัญญาบารมีดีอยู่แล้วก็ร่วมด้วยช่วยกันคิดช่วยกันทำช่วยกันพิจารณานำเสนอแนวทางสิ่งดีๆช่วยกันนะครับเพราะว่าพี่รู้สองน้องรู้หนึ่งวันนี้ถ้าเราหันหน้า
เข้าหากันที่จะมาช่วยกันคิดพิจารณาสิ่งดีๆงามๆโลกนี้ก็จะเป็นโลกที่น่าอยู่น่าชมเชยไม่ต้องมาตึงเครียดกับสถานการณ์โรคภัยไข้เจ็บที่เกิดแก่เจ็บตายก็เป็นธรรมชาติอยู่แล้วแม้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในยุคที่พระองค์ก่อนจะตรัสรู้ก็แสวงหาโมฆะธรรมเป็นสิทธัตถราชกุมารเป็นเจ้าชายสิทธัตถะที่กรุงกบิลพัสพระเจ้าสุโธทนะและพระมารดารวมไปถึงพระญาติวงศ์ทั้งหลายก็มุ่งหวังจะให้พระองค์เป็นพระเจ้าจักรพรรดิครองบ้านครองเมืองเป็นพระเจ้าจักรพรรดิแต่ในบุญญาบารมีของพระองค์ได้ปรารถนาโพธิญาณที่จะขนสัตว์หรือสัตว์ออกจากสังสารวัฏเกิดแก่เจ็บตายไปในวัฏสงสารน้อยใหญ่มายาวนาน20ประสงค์ไขแสนมหากัปทั้งที่นึกอยู่ในใจประกาศออกมาและได้รับการพยากรณ์จากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอดีตก็คือพระทีปังกรสัมมาสัมพุทธเจ้าก็รอการเวลาสร้างบารมี30ทัศจนเต็มเปี่ยมสมบูรณ์บริบูรณ์นะครับท่านผู้ฟังก็เป็นส่วนหนึ่งที่การสร้างบารมีในส่วนของปัญญาธิกะสัมมาสัมโพธิญาณแล้วก็ยังมีส่วนที่สองก็คือศรัทธาธิกะผู้ยิ่งด้วยศรัทธา40ประสงค์ไขแสนมหากัปนึกอยู่ในใจประกาศออกมาและได้รับการพยากรณ์จากพระพุทธเจ้าในอดีตและสุดท้ายก็คือวิริยาธิกะสัมมาสัมโพธิญาณสร้างบารมี80ประสงค์ไขแสนมหากัปนึกอยู่ในใจประกาศออกมาและได้รับการพยากรณ์จากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอดีตบุคคลที่สร้างพุทธบารมีเหล่านี้นะครับท่านผู้ฟังจะต้องท่องเที่ยวเวียนเกิดแก่เจ็บตายเรียกว่าเวียนเกิดเวียนตายเวียนตายเวียนเกิดหมุนเวียนอยู่ไม่จบไม่สิ้นจะเป็นใน31ภพ31ภูมิมีสัตว์นรกเปรตอสุรกายแต่เดรัจฉานในอบายภูมิทั้ง4มาเป็นมนุษย์เป็นเทวดา6ชั้นชั้นจาตุมมหาราชิกาชั้นดาวดึงส์ชั้นยามาชั้นดุสิตชั้นนิมมานรดีชั้นปรนิมมิตาวสวดีสวรรค์6ชั้นแล้วก็รูปภพ16ชั้นอรูปภพอีก4ชั้นก็หมุนเวียนกันอยู่อย่างนี้เรียกว่าเกิดแล้วก็ตายคือบางภพบางภูมินั้นที่เกิดโดยโอปปาติกะไม่มีแก่ไม่มีเจ็บนะครับมีแต่ตายเกิดตายอย่างเช่นสวรรค์เนี่ยเกิดก็เป็นทิพย์ตายก็เป็นทิพย์ฌานที่เป็นรูปพรหมก็หมดฌานเสื่อมก็ตายจุติคือตายปฏิสนธิคือเกิดตามศัพท์ภาษาของชาวอินเดียคือภาษามคธแต่มนุษย์เราชายหญิงบนโลกใบนี้เกิดแก่เจ็บตายให้เห็นอยู่ในเวลานี้เราเห็นคนเกิดก็คือเด็กหญิงเด็กชายที่มารดาตั้งครรภ์แล้วก็สูตินรีแพทย์ทำคลอดก็เกิดส่วนคนแก่ก็เห็นผมงอกฟันหักหนังเหี่ยวที่มีอยู่ปรากฏที่มีอายุวัยมากขึ้นจะเป็นหญิงเป็นชายก็แก่คนเจ็บก็เจ็บป่วยกันมาในยุคอดีตไม่ว่าจะเป็นโรคตั้งแต่ศีรษะลงมาจนถึงปลายเท้าภายในร่างกายเราไม่สบายเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายก็ได้การเยียวยาในยุคอดีตก็เป็นหมอแพทย์แผนโบราณต้นตำรับในอินเดียก็คือหมอชีวกโกมารพัฒน์เป็นแพทย์ประจำสำนักแพทย์สำนักพระพุทธเจ้าดูแลรักษาเยียวยามีพระพุทธเจ้าเป็นต้นเราอริยสงสาวกในยุคอดีต 2,500 กว่าปีก็มีหมอชีวโกมารพัฒน์ถือว่าจบสูตรแพทย์แผนโบราณหมอชีวโกมารพัฒน์จึงเป็นต้นแบบของหมอทั้งในอดีตและก็ปัจจุบันที่เยียวยารักษาคนเจ็บป่วยไข้ไม่สบายไม้ในป่าทุกชนิดเป็นยาทั้งหมดที่จบหลักสูตรแพทย์แผนโบราณของหมอชีวโกมารพัฒน์ส่วนคนตายนั้นก็ตายให้เราเห็นตายช้าตายเร็วเรียกว่ามรณะความตายมาถึงมาเยือนกันทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นคนจนคนรวยเป็นพระราชามหากษัตริย์เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเป็นคน
ฐานะปานกลางยากจนยาจกวันนี้พกขอทานก็ตายไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้าก็เป็นสิ่งที่เป็นวงจรชีวิตที่เหมือนการเดินทางของคนนั้นไม่มีอะไรเที่ยงแท้แน่นอนคำว่าวงจรชีวิตก็คือการเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏฏะตัวนี้ก็คือเวียนวนเวียนไปเวียนมาเดี๋ยวเกิดเป็นคนเดี๋ยวเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเดี๋ยวเกิดเป็นสัตว์อบายเปรตอสุรกายเกิดเป็นเทวดาเป็นมนุษย์เป็นพรหมก็แล้วแต่หมุนเวียนกันอยู่อย่างนี้เรียกว่าสังสารวัฏที่เป็นวงจรชีวิตก็เหมือนคนเรานั้นเกิดมาก็เป็นคนรวยก็ได้รวยแล้วก็จนได้คนจนก็รวยได้ดังนี้เป็นต้นเป็นตัวอย่างไม่มีอะไรเที่ยงแท้แน่นอนเรียกว่าวงจรชีวิตก็เหมือนคนเราที่เห็นพระอาทิตย์ขึ้นแล้วพระอาทิตย์นั้นก็เดินทางไปสู่คำว่าอัสดงก็คือตกไปแต่ความจริงนั้นก็ตกไปซีกโลกหนึ่งแล้วก็เป็นแสงสว่างอีกมุมหนึ่งของโลกก็เรียกว่าเป็นวงจรของพระอาทิตย์เป็นกลางวัน12ชั่วโมงเป็นกลางคืน12ชั่วโมงพระอาทิตย์ไม่ได้ดับแต่ว่าอยู่คนละมุมโลกก็เป็นกลางคืนเป็นอยู่คนละมุมโลกเป็นกลางวันอย่างนี้ไม่ใช่ว่าดวงอาทิตย์ที่เราคิดว่าตกดินแต่ความจริงไม่ใช่ดวงอาทิตย์ตกดินก็ไม่ใช่ว่าดวงอาทิตย์มีวินาทีที่หายไปจากสายตาเรานั่นเองที่เราเรียกว่ากลางคืนไปอีกมุมหนึ่งฝากหนึ่งของมุมโลกก็กลายเป็นกลางวันอีกมุมหนึ่งมุมที่อยู่ตรงข้ามก็เป็นกลางคืนมุมที่มีเจอแสงสว่างก็เป็นกลางวันมุมที่อยู่ตรงข้ามก็เป็นกลางคืนอย่างนี้เป็นต้นสิ่งเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นมิติหนึ่งของการเวียนว่ายตายเกิดชีวิตเราก็เช่นนี้แหละธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟขันธ์ทั้งห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณแยกกันไปตามธรรมชาติเราจะร้องเสียอกเสียใจเมื่อความตายมาถึงก็ดินน้ำลมไฟแตกแยกไม่ว่าเป็นคนเป็นสัตว์ตายลงก็ดินไปทางน้ำไปทางลมไปทางไฟไปทางก็เรียกว่าเป็นมิติของคนตายคนเราที่กำลังหัวเราะดีใจในการต้อนรับชีวิตใหม่ก็คือเด็กที่เกิดขึ้นว่าเราดีใจเราได้ลูกชายลูกสาวที่เกิดก็เหมือนคนเรานี่กำลังเกิดขึ้นเทียบกับเปรียบกับพระอาทิตย์หรือพระจันทร์ที่กำลังพระอาทิตย์กำลังขึ้นก็จะมีแสงอุทัยแสงเงินแสงทองขึ้นมาก็ถือว่าเป็นความจริงที่เป็นระบบของสุริยะจักรวาลและระบบของชีวิตก็คือเด็กที่เกิดใหม่หญิงชายที่เกิดใหม่พ่อแม่ก็ประคบประงมสูตินรีแพทย์พยาบาลก็ดูแลเยียวยาเมื่อคลอดจากครรภ์ของแม่จากท้องของแม่จะโรงพยาบาลหรือทำคลอดที่สถานที่ใดก็แล้วแต่ดังนั้นชีวิตใหม่ของเด็กที่เกิดขึ้นก็เหมือนพระอาทิตย์ที่ขึ้นมาจากทางด้านตะวันออกก็เป็นแสงเงินแสงทองที่เป็นแสงอาทิตย์ที่สว่างไสวเหมือนชีวิตของเด็กๆทั้งหลายที่เกิดขึ้นมาโดยเฉพาะคลอดจากท้องของแม่ก็เราเห็นความเปลี่ยนแปลงอย่างนี้ดังนั้นชีวิตความเป็นใหญ่ที่เกิดขึ้นความเป็นอิสระที่เกิดขึ้นเป็นคำสอนในทางพระพุทธศาสนาก็คือที่สุดจุดหมายปลายทางที่จะไปสู่จุดจบก็คือการไม่เกิดเมื่อไม่เกิดก็ไม่แก่เมื่อไม่แก่ก็ไม่เจ็บเมื่อไม่เจ็บไม่ตายก็ไม่ต้องเกิดต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายนี่แหละที่ทางที่จะไปสู่พระนิพพานโลกุตระหลุดพ้นไปเป็นคำสอนที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่บังเกิดขึ้นในโลกทุกๆพระองค์ที่ล่วงมาแล้วกำลังเกิดขึ้นและจะตรัสรู้ในการภายภาคหน้าก็คงสอนเรื่องของวิมุตติความหลุดพ้นจากการเกิดแก่เจ็บตายแท้จริงแล้วอิสรภาพที่สำคัญก็คือการพ้นจากบ่วงแห่งมารก็คือกิเลสตัณหาที่พาให้เราเกิดเราตายไม่ว่าจะอวิชชาความไม่รู้แล้วก็ตัณหาความทะยานอยาก
เหล่านี้นะทำให้เป็นบ่วงให้เราไม่มีอิสระอะไรก็เป็นบ่วงคล้องคอเป็นบ่วงคล้องชีวิตของเราต้องเกิดแก่เจ็บตายมีเป็นสามีเป็นมีภรรยามีลูกมีหลานมีลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองก็มนุษย์เราเมื่อเกิดมาสู่โลกนี้ก็นึกว่าเป็นที่อยู่ของเราเป็นเจ้าของความจริงก็ไม่ใช่มาอาศัยอยู่ชั่วครั้งชั่วคราวอายุขัยเท่าไหร่ก็อยู่เท่านั้นก็เมื่อเกิดมาบนโลกใบนี้ก็อาจจะมีการแข่งแย่งแบ่งกันกินแบ่งกันใช้แย่งกันทำมาหากินยึดครองยึดมั่นครอบครองที่ดินทรัพย์สมบัติเคลื่อนที่ได้เคลื่อนที่ไม่ได้ว่าเป็นของตนความจริงตายแล้วก็เอาไปไม่ได้ทั้งทรัพย์สมบัติเหล่านั้นก็ตกทอดไปยังลูกหลานญาติมิตรและผู้ที่เป็นทายาทโดยธรรมที่รับมรดกก็เรียกว่ามนุษย์เราก็ยึดติดกันกับโลกทรัพย์สมบัติที่มีอยู่ก็เอาไปไม่ได้นอกจากความดีคือบุญกุศลคุณงามความดีที่เป็นศีลสมาธิปัญญาที่จะติดตัวตามตนเป็นนิสัยที่ดีต่อไปในภพหน้าชาติหน้าถ้ายังไม่ถึงที่สุดแห่งโลกุตระที่เรียกว่าพระนิพพานดับทุกข์พ้นทุกข์วันนี้เกิดมาเราจะบอกว่าสมหวังนั้นก็ไม่เคยนะครับไม่เคยสมหวังในสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นได้สิ่งนี้ก็ไม่สมหวังผิดหวังอีกสิ่งหนึ่งได้สิ่งหนึ่งไม่ได้เดี๋ยวได้เดี๋ยวดีเดี๋ยวหายเดี๋ยวเป็นเรียกว่าไม่สมหวังเพราะสิ่งเหล่านั้นไม่พึงปรารถนาสิ่งที่เรามีอยู่ก็ไม่สมหวังถูกโกงถูกธรรมชาติดินน้ำลมไฟพายุทำลายก็มีจากเหตุเพศภัยต่างๆความสมหวังกับผิดหวังนั้นจึงเป็นของคู่กันเมื่อมีอยู่ก็เราก็กำไว้แน่นเมื่อหลุดจากมือเราไปก็ถือว่าปล่อยไปตามวิถีแห่งชีวิตดังนั้นเมื่อได้กำไรก็ดีใจขาดทุนก็เสียใจอย่างนี้เป็นต้นสำหรับนักธุรกิจนักการเมืองก็เรียกว่าไขว่คว้ากันจะทะเยอทะยานเป็นใหญ่เป็นโตอย่างไรซึ่งวงการนักการเมืองจึงพูดที่ขาดสัจธรรมว่าไม่มีมิตรแท้และศัตรูที่ถาวรสำหรับเป็นนักการเมืองก็เพราะว่าความกระร่อนป้อนปิ้นเอาดีเข้าตัวเอาชั่วให้คนอื่นเรียกว่าอะไรที่ได้ก็ไขว่คว้ามาทั้งจะเป็นเรื่องที่ถูกต้องตามกฎหมายหรือศีลธรรมหรือตามทำนองครองธรรมหรือไม่ดังนั้นก็เลยมองนักการเมืองเป็นคนที่ไม่สะอาดคนที่สกปรกแม้จะพูดถึงประชาธิปไตยก็เป็นประชาธิปไตยของประชาชนคนยังมีกิเลสอยู่จะทำให้เราสงบสุขก็ไม่ได้จะหาความร่มเย็นก็ไม่ได้แผ่นดินร้อนทั้งแผ่นดินเพราะความทุกข์ยากลำบากของประชาชนในการทำมาหากินค่าครองชีพยิ่งในช่วงที่ผ่านมาจนถึงวันนี้ก็มีเรื่องของโรคโควิด -19 ระบาดทั่วโลกก็ทำให้เราสะเทือนใจเรื่องของการกินอยู่หลับนอนสะท้อนดวงใจไม่พอกินไม่พอใช้คนที่เหลือกินเหลือใช้เป็นเศรษฐีก็ยากจนได้เพราะว่าประชาชนไม่มีทรัพย์สินเงินทองจะไปอุดหนุนนายทุนก็รู้สำนึกเสียบ้างว่านายทุนนะถ้าไม่มีคนรากหญ้าที่เป็นประชาชนคนยากจนไปอุดหนุนจับจ่ายซื้อสินค้าทั้งสินค้าที่เป็นของกินของใช้ท่านก็อยู่ไม่ได้วันที่ท่านร่ำรวยท่านอาจจะลืมตัวลืมตนไม่ได้ลงไปเหลียวแลคนยากจนที่เคยค้ำชูค้ำจุนท่านเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีไม่ว่าจะอยู่ในวรรณะใดอย่างในอินเดียวรรณะกษัตริย์พราหมณ์แพทย์สูตรสมมุติกันเป็นว่าเป็นวรรณะสูงวรรณะต่ำความจริงแล้วก็เกิดแก่เจ็บตายเหมือนกันประสบนิกรที่ยกย่องสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างต่างประเทศที่เคยมีในยุคอินเดีย 2,500 กว่าปีจนถึงปัจจุบันหรือในต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยหรือประเทศไหนก็ตามก็ยกย่องกันเป็นสถาบันพระราชามหากษัตริย์เป็นที่เชิดชูสิ่งที่ถูกยกย่องเชิดชูนั้นก็เป็นความจริงที่เขายอมรับก็เป็นระดับของ
ประชาชนนั่นแหละยกย่องขึ้นถ้าเป็นที่ยอมรับเป็นที่เคารพเป็นที่นับถือแต่ถ้ามีความประพฤติไม่อยู่ในทศพิธราชธรรมสำหรับพระราชามหากษัตริย์ประชาชนก็ขาดใจที่จะยกย่องขาดใจที่จะนับถือขาดใจที่จะเทิดทูนวันนี้เราอย่าลืมว่าเราอยู่ได้เพราะใครเราสถาบันครอบครัวพ่อแม่ลูกหลานญาติมิตรเนี่ยมีส่วนบางครั้งเราอย่าลืมว่าบุญคุณของชาวนาก็คือการทำนามีการทำเกษตรกรรมได้ข้าวมาเป็นการทำหุงหากินทำมาหากินปลูกผักสวนครัวทำเกษตรกรรมพาณิชยกรรมการค้าขายก็เช่นเดียวกันวันนี้พ่อค้าแม่ค้าจะเป็นรายใหญ่รายย่อยลืมนึกถึงคนที่จะอุดหนุนก็คือผู้ที่เป็นมาอุดหนุนก็คือมาอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าการค้าขายก็สะดุดไปทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์โควิดมาหรือไม่มาวันนี้เราลืมข้าวแดงแกงร้อนของใครเหมือนพระคุณเจ้าพระเถระครูบาอาจารย์ที่โคจรไปรับอาหารบิณฑบาตที่เป็นพระภิกษุสามเณรเป็นปฏิฆาหกเดินไปรับอาหารบิณฑบาตทุกวันหรือรับนิมนต์ไปในที่นิมนต์หรือเขามาทำบุญที่วัดวารามก็ตามวันนี้กาสาวพัสธงชัยของพระอรหันต์พระกาสาวพัสเราก็ยกย่องเชิดชูพระภิกษุสามเณรผู้ทรงศีลทรงธรรมมีศีลมีธรรมมีผ้ากาสาวพัสพันกายแล้วก็อย่าลืมข้าวแดงแกงร้อนของศรัทธาประชาชนที่อุปถัมภ์อุปการะในส่วนของการทำบุญใส่บาตรปัจจัยสี่ในเสนาสนะที่อยู่อาศัยจีวรรวมไปถึงเภสัชยารักษาโรคได้รับการอุปถัมภ์อุปการะจากทายกทายิกาก็อย่าลืมข้าวแดงแกงร้อนของศรัทธาประชาชนที่เป็นพี่น้องชาวพุทธหรือศาสนิกในต่างศาสนาก็อย่าลืมในผู้นำที่เป็นศาสนาของตนที่ตนยอมรับนับถือไม่ว่าจะเป็นศาสนิกในศาสนาใดๆแม้พี่น้องชาวพุทธเราก็มีการเทิดทูนในการแสดงตนเป็นพุทธมามกะมีพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งที่ระลึกมีพระธรรมเจ้าเป็นที่พึ่งที่ระลึกมีพระสังฆเจ้าเป็นที่พึ่งที่ระลึกแม้แต่ลูกศิษย์ลูกหาศรัทธาที่เป็นนิสิตนักศึกษาก็อย่าลืมครูบาอาจารย์ที่สถาบันการศึกษาผู้ประสิทธิ์ประสาทวิทยาการต่างๆวันนี้ประชาชนก็ไม่ลืมบุญคุณของสถาบันพระมหากษัตริย์ที่เคยลงมามองลงมาเหลียวแลประสบนิกรที่มีความเดือดร้อนทุกข์ยากลำบากอย่างไรก็มาช่วยแก้ไขในช่องทางต่างๆจากทุกข์คลายทุกข์หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยก็ช่วยเหลือกันไปดังนั้นที่พึ่งที่เราเห็นกันอยู่ยังมีชีวิตอยู่เราก็อย่าไปมองข้ามนะครับสิ่งเล็กน้อยที่เราเคยพูดถึงกันอยู่พระราชาทรงพเยาว์ในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชก็มีอำนาจสิทธิ์ขาดที่จะสั่งเป็นสั่งตายสั่งมีโทษประหารได้มีสั่งอะไรต่างๆในสมัยที่พระมหาราชาพระมหากษัตริย์ในยุคอดีตที่ปกครองโดยอำนาจติดขาดจากพระราชาก็อย่าไปมองว่าพระราชาเป็นผู้ทรงพเยาว์ไฟเล็กน้อยก็เช่นเดียวกันนะครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังก็สามารถเมื่อรวมตัวไฟเชื้อเล็กน้อยก็ก่อเหตุเป็นเพลิงไหม้ลุกไหม้ลุกรามทำให้อาคารสถานที่อยู่อาศัยหรือป่าไม้ต่างๆถูกไฟไหม้ก็เรียกว่าลุกลามไปเสียหายไปมากทีเดียวแม้ไฟเพียงหัวไม่ขีดที่ติดไฟเพียงหัวเดียวก็ทำลายสิ่งที่เกิดความเสียหายมากมายดังนั้นงูพิษก็เช่นเดียวกันตัวเล็กๆงูเขียวหางไหม้หรืองูตัวเล็กๆที่มีพิษกัดคนและสัตว์ก็ตายเช่นเดียวกันดังนั้นรวมไปถึงพระภิกษุหนุ่มสามเณรน้อยที่ทรงศีลทรงธรรมเราต้องแสดงความเคารพนับถือบูชาไปกล่าวร้ายว่าร้ายพระคุณเจ้าที่ทรงศีลทรงธรรมก็จะเป็นโทษกับทายกทายิกาคฤหัสถ์ชายหญิงเราเพราะมองข้ามเป็นตัวน้อยมองข้ามภิกษุหนุ่มยังอายุพรรษาไม่มากเราแสดงความเคารพในความเป็นผู้ทรงศีลของท่าน
ดังนั้นจะเป็นพระภิกษุหนุ่มสามเณรน้อยก็ตามวันนี้ก็เป็นผู้ทรงศีลทรงธรรมสิ่งเล็กๆน้อยๆทั้งหลายเหล่านี้ที่เรากล่าวถึงเป็นคำสอนในทางพระพุทธศาสนาพระราชาทรงพเยาว์ไฟเล็กน้อยงูพิษแล้วก็รวมไปถึงผู้ทรงศีลทรงธรรมเหล่านี้เราจะต้องแสดงความเคารพอย่ามองข้ามเราเห็นสามเณรตัวน้อยที่ถือศีลเป็นสามเณรเดินออกไปโคจรออกไปรับอาหารและบิณฑบาตตามถนนหนทางต่างๆเราอย่าไปล้อไปเรียนไปหยอกล้อกระเท้าเย้าแย่เหมือนลูกเนนข่าวลูกข่าวหลานแต่ท่านมีศีลมีธรรมในยุคสมัยพุทธกาลสามเณร7 ขวบก็บรรลุพระอรหันต์หมดสิ้นจากอาสวะกิเลสได้ดังนั้นพระคุณเจ้าที่เป็นพระภิกษุหนุ่มก็เช่นเดียวกันรวมไปถึงพระเถระมัชชิมะหรือเป็นพระมหาเถระก็ตามนุ่งห่มผ้ากาสาวพัสเราก็แสดงความเคารพนับถือก็คงไม่ต้องไปพูดถึงผู้ที่อาศัยผ้าเหลืองหากินเป็นอรัชชีเป็นโจรผ้าเหลืองเราก็คงไม่พูดถึงไม่วิพากษ์วิจารณ์เพราะใครทำใครได้ก็เป็นเรื่องราวที่เป็นเรื่องเศร้าหมองในแวดวงศาสนาที่มีเรื่องมนทินเกิดขึ้นมาเป็นข่าวที่เป็นปัจจัยให้เราต้องเศร้าหมองขาดความเคารพขาดความนับถือก็อย่านำมาวิพากษ์วิจารณ์ก็ไม่ก่อเกิดประโยชน์พระที่ทุศีลสามเณรที่ทุศีลหรือคนที่ทำดีทำชั่วไปเรายกย่องคนดีก็คนที่ทำผิดในกฎหมายและศีลธรรมบ้านเมืองก็มีกบินบ้านกับบินเมืองมีศาลสถิตยุติธรรมมีสิ่งที่จะต้องลงโทษผู้กระทำความผิดเหล่านี้เป็นต้นเป็นตัวอย่างก็เรามารับความจริงว่าเราเกิดแก่เจ็บตายเป็นของเที่ยงแท้แน่นอนวันนี้เราเห็นภาพที่คนเจ็บป่วยติดเชื้อโควิดก็ดีหรือเจ็บป่วยไข้ไม่สบายอยู่ตามโรงพยาบาลของรัฐโรงพยาบาลของเอกชนสถานพยาบาลคลินิกหมอต่างๆไปรอเยียวยาหมอก็ตายพยาบาลก็ตายเจ้าหน้าที่สาธารณสุขก็ตายเจ้าหน้าที่ของบ้านเมืองก็ตายญาติพี่น้องเราก็ล้มหายตายจากให้เราเห็นไม่มีใครอยู่คำฟ้าความจริงเหล่านี้ก็ไม่มีอะไรเที่ยงแท้แน่นอนเรายอมรับความจริงว่าเราเจ็บป่วยวันนี้จะเล็กๆน้อยๆแต่เราตั้งอยู่ในความไม่ประมาทรักษาศีลปฏิบัติตามธรรมเราก็จะได้สิ่งที่สุขกายสุขใจอย่ามุ่งหวังว่าจะหอบหิ้วจะแบกหามจะกอดจะกำเหนี่ยวรั้งทรัพย์สมบัตินั้นไม่สามารถที่จะติดตัวตามตนเราไปได้เราเปลี่ยนแปลงจากทรัพย์ภายนอกให้เป็นทรัพย์ภายในวันนี้ท่านก็จะสุขกายสุขใจทำชีวิตให้เบาอย่าได้แบกภาระจากการมีทรัพย์สินเงินทองทรัพย์สมบัติมีความรู้ปริญญาตรีโทเอกก็เดี๋ยวก็ตายก็เป็นใบกระดาษที่ถูกเผาไหม้ไปไม่มีอะไรทุกชีวิตนั้นเป็นอย่างนี้เมื่อเรายอมรับความจริงในการเกิดแก่เจ็บตายก็มีเรื่องราวที่เราเข้าใจความจริงแล้วเราก็จะได้เบาใจว่าเราเกิดมาก็เป็นทุกข์จริงเราแก่ก็เป็นทุกข์จริงๆเราเจ็บป่วยไข้ไม่สบายก็เป็นทุกข์จริงๆตายไปก็ทุกข์จริงๆเพราะเรายังไม่พ้นจากวัฏสงสารเราก็ยังไม่ทราบว่าเราจะไปเกิดกี่ภพกี่ชาติจะไปเกิดในสุคติภูมิที่ดีหรือไปเกิดในทุกขติภูมิที่มีความทุกข์ทรมานที่เป็นอบายภูมิสัตว์นรกเปรตอสุรกายแต่เดรัจฉานเราเห็นสัตว์นรกเมืองคนก็คือแต่เดรัจฉานหมูหมากาไก่ที่เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานอยู่นี่ไม่ใช่เป็นสัตว์ที่เป็นสัตว์อบายหาความเจริญไม่ได้บรรลุมรรคผลนิพพานไม่ได้แม้สัตว์เหล่านั้นจะรู้ภาษาจะแสดงออกเข้าใจแต่ไม่สามารถจะบรรลุมรรคผลนิพพานเจริญกรรมฐานคือฟังธรรมเราจะเห็นได้ว่าหมาแมวหรือสัตว์เดรัจฉานบางชนิดเข้าไปในบริเวณวัดเข้าไปในศาลาเข้าไปในวิหารไปฟังเทศน์ฟังธรรมเขาฟังธรรมด้วยจิตใจที่เป็นกุศลก็ได้คุณงามความดีเหมือนค้างคาว500 ตัวฟังพระสาธยายสวด
อภิธรรม7คัมภีร์ในถ้ำตกมาตายก็ไปดังแดนสวรรค์ได้เพราะจิตใจที่อยู่ในคุณงามความดีเราอย่าไปมองข้ามคนก็ดีสัตว์เดรัจฉานก็ดีก็ได้ฟังเทศฟังธรรมดังนั้นวันนี้วิทยุกระจายเสียงทีวีและสื่อออนไลน์มีมากมายทั้งคนและสัตว์เดรัจฉานได้ยินได้เห็นสิ่งที่เป็นมิ่งมงคลก็จะได้สิ่งที่เป็นมิ่งมงคลที่ดีการเกิดแก่เจ็บตายเราไหนๆเราก็เกิดแก่เจ็บตายเราจะได้ทรัพย์ภายในแปลทรัพย์ภายนอกเป็นทรัพย์ภายในที่เป็นศีลเป็นคุณงามความดีของเราอย่างไรวันนี้ผมเกษตรเพชรมิตรวิทยากรแบ่งปันความคิดดีๆให้ท่านได้สร้างสมคุณงามความดีอย่ามัวเมาประมาทในการเกิดแก่เจ็บตายก็เป็นธรรมชาติธรรมดาที่ทุกคนจะต้องเกิดแก่เจ็บตายทุกรูปทุกนามสวัสดีครับไม่ใช่เป็นเพียงแค่การช่อโกงประชาชนแต่เป็นศูนย์รวมของความชั่วร้ายทั้งมวลเช่นการค้ามนุษย์การหลอกเอาคนของประเทศหนึ่งมาหลอกคนของประเทศตัวเองแล้วก็มีการจัดตั้งเขาเรียกว่าสแกมคอมพาวก็คือศูนย์กักกันแรงงานสแกมเมอร์ซึ่งมีภาพออกมาเต็มที่เลยนะเกี่ยวข้องกับยาเสพติดเกี่ยวข้องกับการก่อการร้ายเกี่ยวข้องกับการฟอกเงินที่มาจากการก่อการร้ายโดยสหรัฐเนี่ยทราบว่ามีขบวนการแฮกเกอร์จากเกาหลีเหนือเอาเงินมาฟอกที่กัมพูชาอย่างเนี้ยคือมันเป็นศูนย์รวมของความเลวร้ายแล้วก็เขาเรียกว่าเม็ดเงินเนี่ยนะครับจากการสแกมเนี่ยนะในกัมพูชาเนี่ยเขาประเมินเนี่ยประมาณ400,000 ล้านบาทถึง700,000 ล้านบาทก็ประมาณ 12,500 ล้านเหรียญ US ถึง 19,000 ล้านเหรียญ US มันเยอะมากเยอะมากมหาศาลเฉพาะของประเทศไทยเนี่ยที่ถูกกัมพูชาหลอกเครือข่ายของกัมพูชาแล้วกันเครือข่ายในประเทศกัมพูชาแล้วกันนะครับอยู่ที่ 115,300 ล้านบาทวันหนึ่ง316 ล้านหมายความว่าพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกดินมีคนไทยถูกหลอกเงินเนี่ย316 ล้านมีสายจากโจรสายโทรศัพท์จากโจรและ SMS เนี่ยนะครับสายโทรศัพท์เนี่ย38 ล้านสายข้อความเนี่ยจาก SMS เนี่ยที่หลอกให้กดลิงก์เนี่ย130 ล้านข้อความรวมกันแล้ว168 ล้านครั้งที่โจมตีประชาชนคนไทย1คนถ้าเราคิดเฉพาะคนที่มีโทรศัพท์ประมาณ40 กว่าล้านคนใน1 ปีเนี่ยนะครับจะโดนโจมตีเนี่ยประมาณ 4-5 ครั้งแล้วอย่างนี้เป็นเรื่องปกติไหมไม่ปกติแน่มันก็นำมาสู่คำถามต่อมาว่าโอเคแล้วประเทศไทยเราจะทำอะไรในการที่จะเข้าไปร่วมมือกับนานาชาติเพื่อที่จะจัดการเรื่องของสแกมเมอร์มันก็เกิดคำถามมากมายคุณผู้ชมถ้าติดตามรายการถกไม่เถียงมาตลอดก็จะรู้ว่าเราก็พยายามหาคำตอบว่าตกลงประเทศไทยเราทำอะไรและที่สำคัญนะฮะมีคนไทยเข้าไปเกี่ยวข้องกับขบวนการนี้หรือเปล่าก็อันนี้คือคำถามใช่ไหมวันนี้นายกใช่และเป็นคำถามที่ประชาชนรอคำตอบอยู่และประเทศต่างๆก็รอคำตอบอยู่ถ้าเราติดตามข่าวจากสำนักข่าวต่างประเทศตอนนี้เนี่ยเขามีการยึดอายัดทรัพย์ดำเนินคดีกับเป้าหมายต่างๆเต็มไปหมดใช่ไหมปรินซ์กรุ๊ปเฉินจื้อและยังมีอีกหลายๆคนที่อยู่ในลิสต์ของอเมริกาก็ดีสหราชอาณาจักรก็ดีแต่วันนี้นายกให้สัมภาษณ์ก็ยอมรับบอกว่าประเทศเราเนี่ยไม่ได้เป็นศูนย์กลางสแกมเมอร์แต่เป็นฐานของการฟอกเงินหรือผ่านเงินสกปรกเหล่านี้แต่ปรากฏว่าเฮ้ยนอกจากก๊กอานเนี่ยเรายังไม่เจอก๊กอื่นเลยอ่ะเรายังไม่เจอคนไทยที่ไปร่วมสมคบคิดกับการฟอกเงินหรือการเคลื่อนย้ายเงินสกปรกไปยังประเทศที่3เลยเหรอเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนั่นท่านนายกพูดเองนะท่านนายกพูดว่าเราไม่ได้เป็นศูนย์กลางสแกมเมอร์โอเคอันนี้เราไม่ใช่ซึ่งใช่ว่าเราไม่ได้เป็นศูนย์กลางแต่เราเป็นสถานที่สำหรับการฟอกเงินในการผ่านเงินซึ่งท่านนายกก็บอกผ่านเงินหรือฟอกเงินก็ได้เพราะว่าท่านนายกก็บอกประเทศเราเนี่ยมีความน่าเชื่อถือนะครับซึ่งก็ใช่ประเทศเรามีความน่าเชื่อถือเอาง่ายๆนะครับเงินสกปรกจากกัมพูชาเนี่ยเขาไม่สามารถไปที่ประเทศสิงคโปร์ได้โดยตรงเขาก็มาฟอกผ่านประเทศไทยแล้วค่อยผ่านไปยังสิงคโปร์เพราะสิงคโปร์เขาเห็นว่าเงินตรงนี้เนี่ยมาจากไทยเขาก็คิดว่าเป็นเงินที่สะอาดก็โอเคแล้วเขาก็เอาไปปรุงแต่งผ่านอยู่ในรูปแบบของกองทุน private fund หรือกองทุนส่วนบุคคลแล้วเข้ามายึดประเทศเราผ่านการซื้อหลักทรัพย์ซื้อหุ้นต่างๆในประเทศไทยหรืออาจจะไปประเทศอื่นก็ได้เพราะว่ากองทุน private fund หรือกองทุนส่วนบุคคลที่มาจากสิงคโปร์ทั่วโลกเขายอมรับนะถูกไหมแต่สิงคโปร์เขาก็งงอ่ะแล้วจะให้เขาตรวจสอบยังไงเพราะว่าก็มาจากประเทศไทยก็น่าเชื่อถือระดับหนึ่ง
ถ้าเราไม่ทำอะไรประเทศเราจะกลายเป็นศูนย์กลางของการฟอกเงิน ไม่ได้ศูนย์กลางสแกมเมอร์นะเป็นศูนย์กลางการฟอกเงิน ซึ่งมันก็เป็นเหมือนข่าวดีกับข่าวร้ายเหมือนกับว่าเราไม่ได้เป็นศูนย์กลางสแกมเมอร์นะแต่เราเป็นศูนย์กลางการฟอกเงินสกปรกก็เหมือนกับว่าโชคดีนะครับคุณไม่ได้เป็นมะเร็งปอดแต่คุณเป็นมะเร็งตับสภาพจะเป็นอย่างนี้ซึ่งถ้าให้เลือกเป็นมะเร็งจริงๆเนี่ยเป็นมะเร็งปอดน่าจะอยู่ยาวกว่ามะเร็งตับนะเพราะมะเร็งตับมันตายเร็วคือยังไงก็ตายทั้งคู่ใช่ตายทั้งคู่แต่อันนั้นตายเร็วอันนึงตายช้าถูกต้องไหมฮะก็คือสภาพแบบนี้คือวันนี้เนี่ยผมได้คุยกับผู้แทนจากสถานทูตแห่งหนึ่งก็แล้วเขาก็พูดเหมือนที่ผมพูดแล้วคำพูดเนี้ยไม่ได้เป็นคำพูดของผมเองเขาบอกว่าตอนเนี้ยเขามองประเทศไทยว่าเป็นพันธมิตรในการปราบสแกมเมอร์ข้ามชาติแต่ถ้าเกิดเรายังคงล่าช้าไม่สามารถดำเนินการใดๆที่เป็นรูปธรรมไม่สามารถลากคอคนไทยที่เข้าไปมีเอี่ยวเกี่ยวข้องเนี่ยเข้ามาดำเนินคดีแล้วก็ขยายผลสืบสวนสอบสวนในการยึดอายัดทรัพย์ได้เนี่ยท่าทีของเขาอาจจะเปลี่ยนมองจากเราที่เคยเป็นพันธมิตรอาจจะมองว่าเป็นหนึ่งในผู้ร่วมสมคบคิดกับเครือข่ายสแกมเมอร์ที่กัมพูชาก็ได้นี่เป็นโจทย์ใหญ่ของรัฐบาลคุณอนุทินชาญวีรกูลตั้งแต่วันแรกนะที่เราจับเรื่องนี้นะครับแล้วเราก็บอกว่านี่เป็นโจทย์ใหญ่ในการที่จะปราบปรามสแกมเมอร์เอาละเราไม่ได้เป็นศูนย์กลางสแกมเมอร์ก็จริงแต่ไปมาเนี่ยมันเหมือนกับว่าเราไปเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการนี้หรือเปล่าถ้าเขาเอาเงินมาฟอกในประเทศเราแล้วเราทำให้ประเทศทำให้เงินที่เป็นเทาๆดำๆเนี่ยขาวสะอาดจั๊วเราถือว่าเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดป่ะก็เป็นผู้สมรู้ร่วมคิดเพราะมันจะทำให้การสืบสวนสอบสวนเพื่อขยายผลไปจับกลุ่มตัวการมันทำได้ยากขึ้นงั้นคำถามคือถ้าเรารู้ว่าเราเป็นอย่างนี้ปั๊บทางรัฐบาลเองนี่คุณวิโรจน์ฝ่ายค้านถูกต้องไหมฮะก็ต้องติดตามแหละทางรัฐบาลเองได้ take action อะไรที่เป็นรูปธรรมที่จะทำให้คนไทยทั้งประเทศที่ติดตามเรื่องนี้อยู่สบายใจได้ว่ารัฐบาลจริงจังกับการปราบสแกมเมอร์หรือกระบวนการสแกมเมอร์ในประเทศไทยนี่คือคำถามคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมขออนุญาตพักสักครู่แล้วเดี๋ยวท่านบิ๊กโจ๊กกำลังเดินทางมานะครับตอนนี้ทำไมต้องตอนนี้เพราะว่าหนึ่งนะครับผมพูดเรื่องคดีผมตั้งแต่ผมต่อสู้ในชั้นเรื่องศาลปกครองต่างๆอันนี้ผมก็ต้องสู้ไปตามขั้นตอนตามกระบวนการแต่ว่าไอ้เรื่องการเปิดเผยเส้นเงินของบิ๊กตออะไรต่างๆเนี่ยวันนี้ผมก็ต้องทำให้สังคมเห็นนะว่าการที่ผบ.ตร.ต่ายเนี่ยปฏิบัติกับผมเนี่ยมันเป็นการเลือกปฏิบัตินะมาเลือกปฏิบัติยังไงวันนี้เห็นไหมครับคณะกรรมการร้องทุกข์นะเขาแจ้งเขาชี้มูลแล้วเขายังให้ชี้แจงภายใน15วันและยังขยายเวลาได้อีก1ครั้งแต่ของผมเนี่ยไม่ต้องชี้แจงออกเลยไม่ต้องสอบให้ออกเลยทั้งที่อะไรครับผมที่ไม่มีเส้นเงินเข้าบัญชีผมเข้าบัญชีเมียสักเส้นหนึ่งนะลูกน้องทำผิดก็ต้องว่างไปถูกไหมฮะแต่อันนี้ของบิ๊กตอเนี่ยดับเบิลชัดนะเข้าเมียเข้าพี่ชายพี่สาวมันเป็นเส้นเงินจากเว็บพนันตรงๆนะฮะแต่ว่าการปฏิบัติมันไม่เหมือนกันถูกไหมฮะแต่ของผมเนี่ยไม่มีเส้นเงินโอเคแหละลูกน้องผมมันทำผิดแต่ลูกน้องผมมันอยู่ที่ไหนอยู่สงขลาอยู่สมุทรปราการนะการลูกน้องทำผิดมันต้องไปเกี่ยวกับผู้การผู้บัญชาการถูกไหมครับมันห่างชั้นรองผบ.เยอะคือกว่าจะมาถึงรองถึงผมถูกไหมครับแต่นี้การทำแบบนี้ที่เห็นเพราะอะไรครับเห็นไหมการสอบสวนของคณะกรรมคือมันมีคณะกรรมการเหมือนกันนะคณะกรรมการร้องทุกข์เขาใช้เวลา7 เดือนพี่เลวัฒน์บอกใช่ฮะผมถึงบอกไงว่าถ้าผบ.ต่ายเนี่ยให้คณะกรรมการสอบสวนผมเหมือนว่าการร้องทุกข์มันจะเลยอะไรเลยเวลาตั้งผบ.ตร.ไงมันจะทำให้ผบ.ต่ายเป็นผบ.ตร.ไม่ได้ก็เลยต้องเอาผมออกไปก่อนถูกไหมครับนี่มันมีตรงนี้ถูกไหมครับแต่ถ้าผมไม่ใช่รองผบ.ตร.เบอร์ 1นะผมก็ไม่ถูกออกหรอกคือรองกำลังจะบอกว่าที่ทิ้งบอมตอนนี้เพราะว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมไม่ได้รับความเป็นธรรมอย่างนี้ผมเนี่ยกำลังเดินตามหาความเป็นธรรมอยู่ถูกไหมฮะทีนี้ในระหว่างเดินตามหาความเป็นธรรมเนี่ยนะฮะไอจะหาเจอหรือไม่เจอเนี่ยผมไม่ได้ซีเรียสนะแต่เมื่อเดินตามหาความเป็นธรรมแล้วเนี่ยผมรู้ว่าผมเหมือนผมจะไล่ลมรถอ่ะผมเป็นนักบริหารและนักปฏิบัติผมรู้ว่าผมจะไล่ลมรถตรงไหนบ้างพอผมหินไปนิดเดียวพอผมจะไล่ให้กรตรเขาขยับเร็วหน่อยผมก็ไล่สดผมก็กระซิบนิดนึงว่าถ้าท่านไม่ปฏิบัติเนี่ยผมจะฟ้องอาญา157ท่านแป๊บเดียว
ชี้มูลเลยเห็นไหมครับผมรู้ว่าผมจะกดปุ่มตรงไหนถูกไหมครับเพราะผมกดปุ่มนิดนึงก็ขยับแล้วถูกไหมครับเดี๋ยวผมก็จะกดปุ่มของผมไปเรื่อยเห็นว่าเดี๋ยวจะแฉอีกฮะเดี๋ยวอะไรจะแฉอีกฮะเดี๋ยวมันจะแฉอีกถูกไหมคนบอกว่าโอ้โหระดับอดีตผบ.กับตำรวจ200นี่สังคมไทยตกใจและสิ้นหวังแล้วนะว่าก็อย่างนี้มีอีกเหรอฮะสมัยก่อนเนี่ยผมขึ้นไปห้องท่านต่อศักดิ์ผมบอกว่าพี่เป็นผบ.แล้วเนี่ยขออย่างเดียวพี่จะแกล้งผมเลยเพราะว่าผมก็ทำงานให้พี่และพี่ก็เป็นผบ.ตรไปแล้วพี่ก็โหสิทุกคนเนี่ยรวมถึงผมด้วยผมอาจจะพลาดพลั้งไปจับลูกน้องพี่บ้างอะไรบ้างก็พี่ก็โหสิไปผมก็ช่วยงานพี่อยู่แล้วพูดอย่างนี้นะแต่ถ้าพี่แกล้งผมนะมันจะวกเข้าหาพี่เองผมพูดกับท่านอย่างนี้เลยนะแต่ด้วยความที่ท่านเนี่ยไม่ใช่นักกฎหมายท่านไม่เข้าใจท่านไม่ใช่นักสอบสวนท่านไม่ใช่มือสืบสวนท่านไม่เข้าใจว่าเส้นเงินมันคืออะไรนะสุดท้ายพอท่านคุยกับผมวันนี้ลูกขึ้นก็เอาใหม่ละเล่นงานผมใหม่ละผมก็ไม่ว่าอะไรออกก็ออกถูกไหมแต่ว่าสุดท้ายเห็นไหมครับสิ่งที่ท่านเจอวันนี้วิบากที่ท่านเจอวันนี้ผมถามท่านสักคำว่าลูกน้องท่านที่ไปยุท่านมาเล่นงานผมเนี่ยเขาช่วยท่านหรือเปล่าเพราะว่าที่ผมกล้าพูดกับท่านวันนั้นเพราะผมอยากจะบอกท่านว่าของท่านมันของจริงไอ้ของผมมันปลอมนี่มั่นใจนะมั่นใจผมไอ้ของท่านมันของแท้ของผมมันของปลอมไม่แต่ตอนอดีตผบ.ตร.อันนี้ให้ความเป็นธรรมกับท่านนะฮะแน่นอนท่านก็มั่นใจนะต่างคนต่างก็มั่นใจสังคมไทยก็งงนะตกลงเชื่อใครได้บ้างใช่ไหมฮะคืออย่างนี้จะเชื่อได้หรือไม่เชื่อเนี่ยมันอยู่วันนี้มันต้องอยู่ที่กระบวนการสอบสวนอันดับแรกก่อนวันนี้เรื่องของท่านต่อศักดิ์มันมีวินัยและอาญาผมก็วินัยและอาญานะวันนี้ปปช.อนุมีมติตั้งแต่สวนท่านต่อศักดิ์เมื่อปลายปีที่แล้วแล้วมีมติ9-0ยุติเรื่องผมว่าผมไม่เกี่ยวกับเรื่องเว็บพนันและลูกน้องผมทั้งหมดถูกไหมครับส่วนลูกน้องผมมันจะไปใช้บัญชีม้าก็ต้องผิดเรื่องบัญชีม้าหรือจะไม่ใช้บัญชีม้าก็ไม่ผิดถูกไหมครับแต่ว่าแน่นอนผมเนี่ยไม่มีอะไรเกี่ยวกับเว็บพนันยืนยันไม่มีเส้นเงินมาถึงไม่มีเส้นเงินมาถึงเอานี้อนุปปช.ยังยุติและผมถามว่าท่านต่อศักดิ์เขาเป็นใครเขาเป็นบุคคลพิเศษนะเขาเป็นน้องชายใครนะถามว่าการที่อนุปปช.มีมติ90ตั้งแต่ส่วนเข้าได้เนี่ยแสดงว่ามันแบกไม่ไหวแล้วมันช่วยไม่ไหวแล้วแล้วถามว่ามีเหรอถ้าผมมีสักนิดนึงนะผมมันคนไม่มีเส้นลูกในดาบนะถ้ามีพยานหลักฐานนิดนึงนะก็ต้องตั้งแต่ส่วนผมคู่ท่านต่อศักดิ์พอจะไปเข้าคณะใหญ่กรรมการปปช2-3 ท่านมาบอกผมว่าโจ๊กเรื่องโจ๊กเอาเข้าคณะใหญ่ไม่ได้นะเพราะถ้าเรื่องโจ๊กยุตินะปปชตายเลยเพราะอะไรเพราะว่าถ้าเรื่องโจ๊กยุติเรื่องต่อศักดิ์มีมูลปปชก็เจ๊งกันดิเพราะเขาเป็นน้องใครดูดิถูกไหมผมก็ถามปปชเฮ้ยอย่างนี้จะเอาคนผิดไปรอจะเอาคนถูกไปรอคนผิดได้ยังไงสุดท้ายก็ต้องรอมาปีหนึ่งเห็นไหมครับพอปีหนึ่งผมก็พูดต่อว่าเห็นไหมครับท่านต่อศักดิ์ไม่มีถูกตั้งกรรมการวินัยเลยจนถึงยังไงครับคณะกรรมการลูกชี้มูลชี้มูลวันนี้ท่านผบ.ตร.กิจรัตน์ก็ยังไม่ตั้งกรรมการร้ายแรงอย่างนะยังเฉยอีกเพราะอะไรครับเพราะว่าตามกฎหมายเนี่ยพรบ.ตำรวจมาตรา129ผมจำแม่นเลยนะระบุไว้ว่าผู้ที่ออกราชการไปแล้วกี่ปี ถ้าออกเกิน1 ปีไม่ต้องตั้งกรรมการไม่ได้เพราะนั้นก็พยายามดึงไว้ท่านผบ.ตร.กิจรัตน์พยายามดึงไว้เกิน1 ปีเพื่อจะไม่ต้องตั้งกรรมการท่านต่อศักดิ์อันนี้ดักคอมันรู้หมดมันรู้มือกันอันนี้มีหลายกรณีมันรู้มือกันแต่ของผมเห็นเอาของผมเห็นไหมของผมเนี่ยเอาให้ออกไปแล้วนะไม่พอนะมาเรื่องข้อสอบจุฬาอีกเห็นไหมข้อสอบจุฬาผมตั้งกรรมการผมวันสุดท้าย17ตั้งกรรมการเลยเพราะว่ากลัวเลยไงที่ของไอ้โจ๊กนี่ต้องเอาให้ตายแต่ว่าของท่านต่อศักดิ์เนี่ยเห็นไหมวันนี้กรตร.มีมติก็ยังให้ท่านแรกผู้ช่วยผบ.ตร.ออกมาแถลงข่าวอีกว่าต้องรอกรตร.ส่งข้อมูลมาก่อนใช่ไหมทั้งที่เรื่องนี้นะครับมันชัดยิ่งกว่าชัดผบ.ตร.ต้องตั้งกรรมการสอบสวนวินัยแรงแล้วอะไรครับให้ออกเหมือนทางกับผมแต่ผมเตือนผบ.ตร.นะถ้าท่านไม่ทำแบบผมท่านก็เลือกปฏิบัติผมก็ต้องฟ้องท่าน157อีกเนี่ยผมบอกว่าผมจะกดปุ่มไปเรื่อยเอาอย่างนี้
ถ้าสมมติโฟนอินผบตรมานี่รองโจ๊กคุยได้ไหมฮะอ๋อท่านไม่กล้าคุยผมหรอกเหรอฮะใช่ท่านไม่กล้าคุยผมหรอกเพราะว่าท่านคือท่านละอายอ่ะจริงๆเดี๋ยวเราลองต่อเอาต่อได้เผื่อท่านรับได้เลยเดี๋ยวลองเอาได้เลยพลเอกกิตติพันเพชรยินดีเลยแต่ท่านไม่รับหรอกไม่เพื่อความเป็นธรรมได้เลยได้นะได้เลยครับได้เลยเดี๋ยวลองระหว่างนี้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเรื่องโพสต์ล่าสุดของคุณชูวิทย์เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งได้เลยสลับอารมณ์หน่อยเห็นหนุ่มครับไม่ได้ถามเรื่องนี้หรอกให้โทนดาวหน่อยไม่รู้เรื่องนี้จะดาวหรือเปล่าเพราะว่าคนเนี่ยสงสัยครับที่คุณอนุทินไปเซ็นเมื่อวานนี้เราเห็นแล้ว8 ข้อโอเค8 ข้อเนี่ยก็คล้ายๆกับที่คุณอนุทินพูดก่อนหน้านั้นเลยแหละว่ากัมพูชาต้องทำก่อนนะวันนี้ย้ำว่าเรายังไม่เปิดด่านนะข่าวลือที่บอกว่าจะไปเปิดด่านที่สระแก้วก็ยังไม่เปิดนะแต่คนบอกเฮ้ยตกลงเนี่ยมันมีดีลที่คนไทยไม่รู้หรือเปล่าเช่นดีลเรื่องภาษีนี่ตอนนี้สหรัฐเขาเปิดมาแล้วนะฮะว่าเราต้องซื้อเครื่องบินเขานำเข้าอะไรของเขาบ้างต่างๆนานาและภาษีเราจะได้ 19% บางตัว 0% อันนั้นเรื่องหนึ่งกับอีกเรื่องคือแร่หายากถามเสนงรวมๆเลยตกลงแล้วเนี่ยเราเสียเปรียบเยอะเกินไปหรือเปล่าหรือยังไงฮะเฉพาะเอาสั้นๆเฉพาะเรื่องเรากัมพูชาเนี่ยมันจบแล้วถ้าเราคุยเมื่อสักครู่ก็คือว่าเข้าไปยูเอ็นเอสซีไม่ได้แล้วจบแล้วเรียบร้อยหมดแล้วกัมพูชานี่จบปิดเกมไปแล้วก็เหลือแต่ที่สหรัฐมี2เรื่องก็คือเรื่องของแร่เอิร์ธเนี่ยเราเสียเปรียบไหมกับเรื่องภาษีมันแยกกันนะครับไอ้เรื่องที่เขาเรื่องภาษีมันมี2สเต็ปแรกนี่จบไปแล้วเรื่องตอนแรกเครื่องบินอะไรกันใช่ไหมนั่นมันจบไปสเต็ปแรกสเต็ปนี้คือจะตกลงเดือนธันวานี้ว่าจะลดลงให้เราได้ไหมจากการที่คุณได้แร่เอิร์ธเราเห็นไหมมันเชื่อมโยงกันแปลว่าไอ้ 19% นี่อาจจะลดลงอีกหรือ 0% จะเพิ่มฮะมันเป็นในเวไหนมันมีแต่ว่าเราคุยกันเพิ่มได้ข้อตกลงนี้เพื่อให้เขาในผ่อนคลายเรื่องภาษีให้เราพูดง่ายถึงจะตกลงใหม่เดือนธันวานี้จะยังไงไม่ทราบแต่ว่าโดยทั่วไปมักจะเป็นบวกเอางี้ไว้ก่อนใช่ไหมแต่นี่ได้แร่เอิร์ธมาเนี่ยแร่เอิร์ธมันเป็นแร่ที่มันมักจะมีมลพิษประเด็นอยู่ตรงนั้นนี่แหละดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือดูต่อไปว่ามันจะมีมลพิษไหมแต่สิ่งที่ในข้อตกลงที่ผมอ่านดูก็คือว่าเขาจะมีการถ่ายทอดเทคโนโลยีถ้าใช้เทคโนโลยีของสหรัฐก็แปลว่าจะต้องมีบริษัทไทยไปรับเทคโนโลยีจริงไหมคงไม่ใช่สหรัฐเขา100%จริงไหมมันก็ได้ประโยชน์ส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งเมื่อใช้เทคโนโลยีของสหรัฐเราต้องดูให้ได้ว่าได้เทคโนโลยีมาจริงๆหรือเปล่าถ้าได้เทคโนโลยีจริงมันก็จะปลอดภัยเพราะทางตะวันตกเนี่ยเทคโนโลยีจะปลอดภัยยกเว้นว่าก็เห็นเราเป็นประเทศป่าเถื่อนเขาก็เอาเทคโนโลยีไม่ดีมาให้เราอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งคุณต้องไปว่ากันแต่โดยพื้นฐานเนี่ยเราต้องติดตามดูไม่เกิดมลพิษซึ่งก็มีทางเป็นไปได้ว่าจะไม่เกิดเพราะว่าเขาใช้เทคโนโลยีที่ดีกว่าแต่เราต้องดูเอาเรื่องแร่เอิร์ธนิดหนึ่งนะครับว่าคนเป็นกังวลว่าเราเห็นตัวอย่างจากเนี่ยทางเชียงรายก็แม่น้ำกกก็ยังไม่คลายเลยอันนั้นเกิดจากตรงนั้นมันมีความไม่สงบพอมีความสงบปั๊บในทุนที่มาลงเนี่ยเขาก็ใช้เทคโนโลยีขั้นต่ำพูดง่ายคือทิ้งเลยคือไม่บำบัดเลยพูดง่ายทิ้งเลยมันก็ปลาเปลือยก็แปลสภาพเป็นสัตว์ประหลาดอะไรต่างๆแต่ถ้าของสหรัฐเนี่ยเสนงเชื่อว่าเทคโนโลยีเขาดีเหลือแต่ว่าเราต้องคุมให้มันดีจริงไงคุณอย่าไปทำเรื่องใต้โต๊ะขอร้องเถอะอย่าทำเรื่องใต้โต๊ะบางท่านพูดไปถึงขนาดที่ว่าผลประโยชน์ที่เราไปดีลกับสหรัฐหรือไปแลกเนี่ยเราเสียเปรียบมากเกินไปบางท่านขออนุญาตนะฮะเราไปขายอะไรบางท่านบอกขายชาติเลยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเสนงว่าไงฮะเรายังไงเราต้องขายอยู่แล้วเพราะแร่เอิร์ธเราก็มีที่โคราชแล้วก็ที่เหมืองดีบุกเก่ายังไงเราต้องขายอยู่แล้วคนซื้อคือสหรัฐประเด็นมันก็คือว่าคุณจะขายใครระหว่างจีนกับสหรัฐเพราะจีนเนี่ยอยากจะได้แร่เอิร์ธทั้งหมดเพื่อจะบีบสหรัฐเราจะอยู่ในเวทีของการที่ไปอยู่ฝั่งจีนหรืออยู่ฝั่งรัฐเท่านั้นเพราะว่าคนที่ออกมาพูดเนี่ยคือคนฝั่งจีนเขาอยากให้เราเนี่ยขายจีนเราไม่ขายสหรัฐมีแค่นั้นไม่มีอะไรเราจะไม่เสียเขาเรียกว่าการบาลานซ์ระหว่างสหรัฐกับจีนเราจะไม่ไอ้นี่ใช่ไหมฮะคือตอนนี้จีนเข้ามาเต็มประเทศอยู่แล้วที่เราคุยอยู่ตั้งนานเนี่ยจีนทั้งนั้นใช่ไหมเราจะขายสหรัฐอีกสักบริษัทของบริษัทจะเป็นอะไรไปล่ะมันไม่ค่อยมีปัญหาหรอกแล้วมันก็นิดเดียวแต่ว่าไอ้แร่เอิร์ธเนี่ยเราจะต้องชิงประโยชน์เนี่ยในเรื่องการถ่ายทอดเทคโนโลยีให้ได้มากก็คือว่าเทคโนโลยีของเราเนี่ยขาดเทคโนโลยีชิปเพราะว่าน้ำเราไม่สะอาดน้ำประปาเราไม่สะอาดถ้าน้ำประปาสะอาดพอเนี่ยจะทำชิปได้เพราะอเมริกาเขาอยากจะสร้างชิปขึ้นมาซึ่งเขาไม่อยากจะส่งนอกประเทศเราอาจจะต่อรองขอคุยเพิ่มนิดนึงได้ไหมให้เทคโนโลยีนี้คุณไม่ต้องเอาบริษัทคุณมาหลอกแต่คุณแต่เทคโนโลยีในการผลิตชิปให้เราอะไรอย่างเงี้ยก็คิดเรื่องแบบนี้เพราะว่าชิปมันเป็นเรื่องของอนาคตแปลว่าก็ยังมีช่วงที่สามารถพูดคุยเจรจาต่อรองได้อยู่ใช่ไม่ชิป
จะหายใช่ไหมไม่นะใช่ป่ะมันอยู่ที่เราเองเราทันเกมไหมเรามองโลกออกไหมเรามองอนาคตออกไหมถ้าเรามองเป็นเราต่อรองได้เพราะเขาอยากจะได้เพราะว่าถ้าเกิดเอาแร่ทั้งหมดไปอยู่ที่จีนเนี่ยสหรัฐลำบากดังนั้นเขาอยู่ในจุดที่เขามีความอ่อนไหวกว่าเราอาจจะได้เปรียบถ้าเราคุยดีๆแต่ไม่ใช่อะไรก็ยกให้เขาหมดไม่ใช่แปลว่าณวันนี้ยังฟันธงไม่ได้ว่าเราจะเสียเปรียบหรือต้องดูแต่ว่าคุณต้องมีความฉลาดพอจะได้ประโยชน์จากตรงนี้นะฮะรองครับทีมงานเราบอกว่าผบ.ตร.ปิดเครื่องใช่ครับเพราะว่ายังไงทั้ง2เบอร์เลยฮะเรามี2เบอร์โทรไปทั้ง2เบอร์ใช่ยังไงเอางี้ถึงท่านเปิดเครื่องท่านก็ไม่กล้าคุยกับผมหรอกเชื่อผมแล้วกันอันนี้ท้าหรือว่ายังไงผมไม่ได้ท้าแต่ว่าคือเอางี้เราไปลองผบ.ตร.ด้วยกันเรานั่งทำงานด้วยกันมามันรู้มือกันนะครับแล้วสิ่งที่เขาทำกับผมเนี่ยเขารู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วเอางี้ผมถามคำเดียวนะฮะเอาติ้งต่างไว้ก่อนว่าผมผิดนะว่าผมต้องหาคดีอาญานะเอางี้ติ้งต่างไว้เลยว่าผมผิดนะก็ติ้งต่างไว้ก่อนว่าท่านต่อศักดิ์ก็ผิดเหมือนกันแต่ว่าหลักเนี่ยท่านต้องไปดูกฎหมายรัฐธรรมนูญมาตรา29 วรรค 2นะตราบใดก็ตามที่ศาลไม่พิพากษาถึงที่สุดถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์จะปฏิบัติกับเขาเนี่ยอย่างเช่นผู้กระทำผิดไม่ได้จะเอาผมออกทันทีไม่ได้นะแล้วถ้าท่านไปดูในคำสั่งที่ให้ผมออกราชการนะครับนะเขียนไปเลยนะครับว่าลูกน้องทำผิดแล้วพาดพิงมาถึงผมแค่พาดพิง2 คำให้ผมออกทันทีคำว่าพาดพิงเนี่ยหมายถึงว่าอะไรครับมันไม่ชัดก็ต้องให้ผมชี้แจงก่อนแล้วต้องกราบเรียนนะครับว่าอย่าไปคิดเลยว่าผมผิดหรือไม่ผิดเอาตีว่าผมผิดเลยผมชั่วเลยต่อศักดิ์ก็ผิดแต่ว่าไอ้สิ่งที่กระทำกับผมให้ออกเนี่ยมันไม่เป็นธรรมแค่นั้นแหละถ้าเทียบกันคือให้ผมออกเนี่ยถามว่าอะไรครับไอ้ผมออกคนเดียวไม่เป็นไรลูกน้องชั้นประทวนจ่าดาบนะสารวัตรรองผู้กำกับออกหมดแล้วลูกเมียเขาอยู่ยังไงคือคุณทำเพื่อหวังเป้าหมายคุณเป็นผบ.ตร.อย่างเดียวแล้วคุณเล่นงานเขาหมดค้นบ้านเขาทุบบ้านเขาถูกไหมครับลูกเมียเพื่อนผมเมียลูกของผมบางคนเป็นซึมเศร้าเลยผมบอกว่าท่านทำแบบนี้เวรกรรมมันมีจริงแต่ขณะเดียวกันถ้าท่านทำกับผมนะแบบปกตินะผมน้อมรับเลยแล้วผมจะหรือว่าท่านมาบอกผมไม่ดีก็ได้ว่าโจ๊กพี่อยากเป็นผมบอกให้พี่เป็นมาเลยพี่เกษียณผมก็เหลืออีก5 ปี 6 ปีผมไม่ได้ซีเรียสแต่ว่าไม่ใช่ทำกันแบบนี้ผมยกตัวอย่างนะถ้าท่านไปดูข่าวผู้การจังหวัดหนองคายไม่เอ่ยชื่อศาลพิพากษาจำคุก2 ปีนี่เมื่อสัก2 อาทิตย์ที่แล้วนะไม่รอลงอาญามันต้องออกแต่แค่ย้ายคือมาตรฐานในการปฏิบัติใช่กับแต่ละคนใช่อันนี้คือสิ่งที่รองกำลังจะพูดถูกไหมฮะผมพูดอยู่ว่าใครไม่โดนแบบผมไม่เข้าใจผมบอกว่าเฮ้ยผมไม่ได้ผิดนะไอ้โทษผมอาจจะผิดก็ได้แต่ว่าคำว่าอาญากับออกมันคนละเรื่องกันนะคือจะเอาคนออกสักคนเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่เอางี้ผมบอกนะผมเป็นรองผบ.ตร.ดำเนินคดีเรื่องจิ้นหลิงออกหมายจับตู้ห่าวมีคนจีนเข้าไปขายยาให้ปี้วอเตอร์200 กว่าคนนะผมไม่จบแค่นั้นผมไล่ต่อไอ้คนจีน200 กว่ามันเข้ามาได้ยังไงวะเนี่ยไล่ไปมีตำรวจตม.เกี่ยวข้องตั้งแต่ยศพลโทพลตรีพันเอกชั้นประทวน100 กว่าคนผมดำเนินคดีตำรวจตม100 กว่าคนผู้จัดการหน่วยถามผมว่าพี่โจ๊กจะให้ออกไหมผมบอกไม่ให้ออกให้เขาต่อสู้คดีไปเพราะถ้าเขาออกรูปนี้ก็เดือดร้อนคือผมถือว่าผมทำตามหน้าที่ส่วนคุณจะสู้คดีไปขึ้นศาลแสดงพยานหลักฐานถ้าคุณรอดคุณก็จบแต่ถ้าผิดก็ว่าไปถูกไหมครับแต่ไม่ใช่ไปประหารเขาก่อนถูกไหมครับและอย่างของผมเนี่ยหลักฐานผมในคำสั่งนะครับคำสั่งบอกว่าพาดพิงนะคำว่าพาดพิงมันต้องให้ผมชี้แจงเอาผมถามว่าไม่งั้นต่อไปอันนี้เส้นเงินไม่ได้เข้าบัญชีผมนะไม่งั้นต่อไปถ้าจะเตะตัดขาใครก็ใช้บัญชีม้าโอนเงินเข้าไปแล้วก็ให้ออกเลยสมมุติถ้าจะแกล้งกันเพราะอย่าลืมนะหลักกฎหมายเนี่ยเขาบอกว่าสมมุติว่าเงินจากบัญชีม้าเว็บพนันเอาเว็บพนันเลยนะโอนตรงหาคุณอ๊อฟเนี่ยนะคือต้องสอบคุณอ๊อฟก่อนนะว่าคุณอ๊อฟรู้เรื่องหรือเปล่าว่าไอ้นี่คือเงินบัญชีม้าเว็บพนันถ้าคุณอ๊อฟไม่รู้นะไม่ผิดนะเพราะนั้นมันสอบปากคำได้ผมทำคดีทุกคดีผมทำแบบนี้หมดแม้แต่คดีเป้รักผู้การเท่าไหร่มีเซียนพระอยู่คนหนึ่งนะเงินโอนบัญชีเข้าไปผมเตรียมดำเนินคดีแล้วพอสอบไป
คือเราสอบครั้งแรกคุณอ๊อฟบอกให้ปฏิเสธแต่เราไปไล่รายละเอียดเส้นเงินได้สอบแบงค์ได้ว่าเขาเกี่ยวข้องจริงไหมเมื่อเขาเกี่ยวข้องถ้าคุณอ๊อฟไม่เกี่ยวข้องต้องให้ความเป็นธรรมแต่ไม่ได้หมายว่าเฮ้ยต่อไปใครจะแกล้งกันเนี่ยก็แค่เอาบัญชีม้าโอนเงินตรงเข้ามาเลยแล้วบอกพาดพิงแต่ผมเนี่ยมันไม่มีเส้นเงินเลยสักเส้นที่เข้ามาหาผมมันเป็นเรื่องลูกน้องกระทำความผิดแต่แน่นอนสังคมบอกว่าเฮ้ยแล้วลูกน้องทำผิดนายไม่รู้เลยเหรออันนี้แน่นอนแต่ว่ามันต้องสอบถูกไหมครับแต่ถ้าผมชัดเจนแบบท่านต่อศักดิ์เนี่ยนะโอ้โหตรงเข้าเมียเข้าพี่ชายพี่สาวอย่างเงี้ยแล้วเข้าในเวรนะเข้าในเวรอีกคนนึงคือมันเป็นเส้นเงินจากอะไรจากเว็บพนันตรงมาแล้วถามว่าสามีภรรยาคือบุคคลคนเดียวกันมันปฏิเสธไม่ออกแล้วผมถามคำเดียวนะเส้นเงินที่มาเข้าเนี่ยมันไม่ได้เข้าครั้งเดียวนะมันเข้าทุกวันที่5ทุกวันที่5ทุกวันที่5อย่างนี้มันเรียกว่าอะไรซวยถูกไหมแต่ของผมมันไม่มีถูกแล้วผมถามว่าผมจับเตียหุ้ยหวดนะที่ผมเคยออกบอกเลยครับที่เตียหุ้ยหวดเนี่ยเป็นบุคคลตามหมายจับจีนเป็นเจ้าพ่อสะเดาเจ้าพ่อมือใหม่สะเดาผมจับตามหมายจับแล้วผมจับเสือชื่อเจียงนะผู้ก่อสร้างเมืองชเวโกโกนะร่วมกับพันโทหม่องชิตูตอนนี้อยู่เรือนจำเนี่ยเสือชื่อเจียงอยากจะให้ส่งตัวไปกัมพูชานะให้คนมาติดต่อผมจ่าย300นะผมต่อสู้จนศาลชั้นต้นเนี่ยผมไม่ยอมผมยังไงหลิวจงอี้บอกว่ายังไงอย่านะผมบอกไม่ต้องห่วงถ้าผมอยู่เนี่ยยังไงก็ไปจีนมึงไปประหารชีวิตที่จีนแน่ศาลชั้นต้นพิพากษาไปจีนถามว่าทำไมพวกนี้ถึงอยากกลับไปกัมพูชาเอาง่ายๆพวกนี้จะมี2 สัญชาติตลอดนะกลับไปกัมพูชาก็ติดปีกเลยเอาเหมือนการเตียวหุ้ยหวดนะอยู่สะเดาสนับสนุนนักการเมืองอักษรย่อชอผมไปแล้วฮะชออีกแล้วไม่รู้ชอเดียวกันป่ะผมชอเดียวกันไหมชอเดียวกันไหมคนละชอคนละชอโอ้โหผมเดี๋ยวลองผมก็ชอนะไม่ใช่ไม่ใช่ชัยนนท์คืออย่างนี้ผมไปจีนมารัฐมนตรีว่าการกระทรวงความมั่นคงสาธารณะหลิวจงอี้เขาบอกผมว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงความมั่นคงสาธารณะจะมอบโล่รางวัลให้ผมนะเพราะว่าผมจับคนจีนตามหมายจับเขา100 คนคนที่100ก็คือเสือชื่อเจียงเพราะฉะนั้นเขาเลยเชิญผมไปจีนนะแล้วเขาก็บอกว่ามีอีกคนนึงเนี่ยรับใช้ดูแลนักการเมืองไทยอยู่ภายใต้การดูแลของนักการเมืองไทยผมก็สงสัยเขาบอกชื่อเตียวหุ้ยหวดผมกลับมาไข่วะผมรู้แล้วผมจับเลยพอจับผมให้ควบคุมตัวที่เรือนจำสงขลานะผมเอามาควบคุมตัวเรือนจำกรุงเทพเพราะแม้หนีมันหนีนะไอ้นี่ก็พยายามให้ผู้กำกับสืบสวนจังหวัดมาติดต่อผมบอกว่าขอจ่ายผม300คือผมบอกว่าอำนาจตำรวจมันเยอะผมรู้ว่ายังไงคนพวกนี้จะมี2 สัญชาตินะครับมีจีนกับมีกัมพูชาแต่ถามว่าอำนาจตำรวจในการที่จะส่งกลับไปประเทศไหนอยู่ไหนหรือเปล่าเขาบอกว่าผู้ต้องหาเนี่ยมี2 สัญชาติถ้าสมัครใจกลับไปประเทศใดต้องส่งกลับไปประเทศนั้นเห็นไหมถ้าผมจะรับเงิน300ผมก็บอกว่าเฮ้ยอันนี้มันสมัครใจกลับไปกัมพูชาต้องส่งไปกัมพูชาแต่นี่ผมไม่ให้คุณต้องกลับไปจีนสุดท้ายวันนี้เตียวหุ้ยหวดเนี่ยไปจีนแล้วนะเรียบร้อยสลบคนถามบอกว่ามีคนเสนอเงินให้ลองเยอะจังเลยฮะเอาเสนอเพราะว่าหลายก้อนแล้วเนี่ยที่ฟังในรายการเนี่ยถูกต้องก็มี2 ก้อนแต่ถามว่ามันเป็นเรื่องจริงถูกไหมครับแต่ถามว่าวันนี้อยู่ๆท่านผบ.ต่อศักดิ์จะมาบอกว่าเฮ้ยผมรับเงินมินนี่3 ล้าน5 ล้านมันถ้าผมจะเอาผมเอาไปนานแล้วถูกไหมครับทีนี้ผมก็ต้องเรียนว่าไอ้ผมมันของปลอมนะแต่ท่านของแท้ลองยืนยันว่าไม่เคยรับเงินเทารับเงินดำที่คนเสนอนะอย่างนี้ผมก็ต้องบอกว่าเราเป็นตำรวจเราผ่านโรงพักมาเราไม่มีขาวหรอกเราต้องพูดตรงอย่าไปคิดว่าโลกสวยถูกไหมครับแต่ว่าเงินชั่วๆอย่างนี้ผมไม่รับหรอกนะเงินชั่วๆเร็วๆอย่างเงี้ยผมไม่รับได้ยังไงเอาคนร้ายเข้าประเทศเอาคนร้ายมาก่ออาชญากรรมในประเทศเดี๋ยวประเด็นนี้จะได้ต่อเนื่องกับโพสต์คุณชูวิทย์ขอฟังมุมมองเสนงนิดนึงฟังเพลินเลยฮะตอนนี้ฟังแล้วเสนงคอมเมนต์หน่อยฮะก็อย่างที่ว่า
เรากำลังจะถูกซื้อทั้งประเทศแล้ว ใช่ครับถูกต้อง คุณอย่านิ่งนอนใจ ครับ เราดีใจนะที่ทางอนุทินพูดเรื่องนี้เรื่องที่ว่าจะปราบแล้วขยายผลให้ดีมันจะต้องมีเรื่องฟอกเงินอย่าลืมเพราะนี่พูดในแค่สแกมเมอร์คือพูดเฉพาะกัมพูชา เฉพาะจุดเดียวเอง นี้ได้ครับมันมาขึ้นที่ประเทศไทยคือฟอกเงิน ครับ แล้วต้องดึงสหรัฐมาแล้วก็กวาดเรื่องฟอกเงินในประเทศให้หมดแล้วเรื่องทั้งสแกมเมอร์ทั้งฟอกเงินหรือเรื่องของไอ้ทุนพิเศษอะไรต่างๆเนี่ยจะจบได้ต้องยึดทรัพย์เท่านั้น ครับ ดังนั้นเนี่ยต้องฝากเลยว่าขอให้จริงจังแล้วผมจริงๆกรรมาธิการความมั่นคงคุยเนี่ยผมหนักใจพูดตรงๆนั่งดูแต่ละหน่วยงานแล้วผมมองตาแล้วโอ๊ยไม่ปลอดภัยมันไม่ค่อยไปด้วยกัน มันไม่ค่อย หมายถึงว่าไม่ซิงกันน่ะ มันลำบากพูดงี้ดีกว่ามันลำบาก มันติดอะไรฮะ ไม่ทราบเหมือนกันผมก็งงอยู่ งงไปหมดอะ เหรอฮะ งงไปหมดฟังแล้วงงไปหมด แล้วมันโอ้โหแล้วมันจะต้อง นั่นแปลว่าอะไรครับเหมือนกับที่ท่านรองสุรเชษฐ์ไปกัมพูชา ครับ เขาเป็นทั้งระบบแล้ว ครับ เขาจัดการหมด แล้วมิสคิมไปเหรอเห็นไหมมีคลิปวิ่งหนีอ่ะ ใช่ฮะใช่ฮะ คือเขาจัดการหมดได้ทั้งระบบ ใช่ครับ น่ากลัวมากนะ ใช่ครับ แล้วคุณจะเอาเรื่องนี้มาอยู่ในประเทศไทยเหรอ ใช่ แล้วมันกำลังจะเป็นนะ มันกำลังจะเป็นนั่งดูตากันแต่ละคนแล้วมันใกล้แล้วน่ากลัวจัง คือถ้าเราไม่ทำอะไรเนี่ย เสร็จแล้ว เป็นแบบกัมพูชา แล้วคนที่ทำได้คือรัฐบาลถ้ารัฐบาลไม่ยอมให้การก็จะไปอีกทางหนึ่ง ใช่ครับ อย่าปล่อยเด็ดขาดเรื่องนี้อันตรายมาก ฟ้องท่านผู้ชมเลยว่า อันตรายถึงหน้าบ้านครับ อย่าคิดไปเรื่องไกลตัว ใช่ครับ ยังไม่ต้องไปไหนเอาในประเทศตอนนี้ มาอยู่ในหน้าบ้านท่านแล้ว โอเคอ่ะเอาเดี๋ยวเปิดโพสต์คุณชูวิทย์ล่าสุดหน่อย ได้ เพิ่งจะโพสต์ก่อนที่เราจะเข้ารายการกันนะฮะช่วงบ่ายๆคุณชูวิทย์เนี่ยโพสต์พูดถึงตั๋วหนูแหมรังสิมันต์โรมบอกตั๋วช้าง แต่ก่อนตั๋วช้าง ตอนนี้ตั๋วหนูนี่ฮะ เป็นไง แล้วประเด็นคือคุณชูวิทย์เนี่ยพูดถึงการประชุมกตรสัปดาห์ที่แล้วนะครับที่ทางคุณอนุทินเนี่ยไปเป็นประธาน แล้วจะมีการแต่งตั้งผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่มีตำแหน่งว่างเป็นการโยกย้ายหรือว่าเป็นการแต่งตั้งเขาใช้คำว่าอะไรนอกวาระ นอกวาระ ถูกไหมฮะแต่งตั้งพลตำรวจโทกอไก่ขึ้นมาแทนคนเกษียณทั้งที่การแต่งตั้งโผนายพลเนี่ยก็คือต้องรอปีหน้าเพราะปีนี้จบไปแล้วถูกไหมฮะ ใช่ครับ เนี่ยคุณชูวิทย์ก็เลยบอกว่าตั๋วหนูหรือเปล่า แล้วพลตำรวจโทกอไก่แหมรองโจ๊กบอกรู้จักดี ตกลงโพสต์นี้ยังไงฮะตั๋วหนูเอางี้ผมก็เลยไปดูอันของเก่า ผมไม่อยากจะขึ้นไปเป็นพยานอะไร ไม่ขึ้น น้องนะ ไม่มีไม่ผมเลยให้ดูที่ไอของเดิมที่พี่ชูวิทย์เขาเคยให้สัมภาษณ์ไว้ถูกไหมครับชูวิทย์แฉอดีตผู้การตม.เพื่อนร่วมรุ่นบิ๊กโจ๊กเอี่ยวเอื้อทุนจีนสีเทาใช่นะคืออย่างนี้ผมต้องอย่างนี้อันนี้เมื่อปี65นะใช่ครับคืออย่างนี้เรื่องนี้คือสมัยนั้นผมก็โดนพี่ชูวิทย์ถล่มเละเหมือนกันนะก็จากเรื่องนี้พี่ชูวิทย์เขาถล่มผมเละเลยว่าเฮ้ยผมรู้นะว่าเพื่อนคุณเนี่ยเป็นคนเอาคนจีนเข้ามา 3,000 คนเก็บหัวละ 300,000เก็บหัว 200,000นะคูณไปเท่าไหร่เท่าไหร่ทีนี้พี่ชูวิทย์เขาก็ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าอยากจะรู้ที่ว่าบิ๊กโจ๊กจะกล้าจับหรือเปล่าถูกไหมครับทีนี้ไอ้เรื่องนี้มันเกี่ยวจากผับยี่หลิงนะฮะมีคนเอาคนจีนเข้ามาค้ายาที่ผับยี่หลิงแล้วผมก็ไล่ไปว่าไอ้พวกนี้มันเข้ามาได้ยังไงก็เป็นข้อมูลให้ประชาชนแล้วกันว่าวิธีการเขาก็คือคนจีนเหล่านี้เข้ามาหลายพันมากโดยการทุจริตของตม.นะครับก็คือตม.เนี่ยจะมีอำนาจในการเปลี่ยนวีซ่าจากวีซ่าท่องเที่ยวให้เป็นวีซ่านักเรียนนะฮะเวลาเปลี่ยนเป็นวีซ่าเรียนก็อยู่ได้ปีหนึ่งแล้วก็ต่อเป็นปีนะก็คิดรายหัวถ้าที่พี่ชูวิทย์ก็โพสต์เนี่ยก็เก็บสูตรมาตรฐานหัว 200,000 300,000แต่ต้องบอกว่าสมัยผมเป็นผู้จัดการตม.ด้วยความสัตย์จริงผมสั่งห้ามมีนะครับนะแต่หลังจากผมออกมาแล้วผมมาเป็นรองผบ.ตร.ก็พบว่าทำอีกเพราะอะไรเพราะว่ามันมีคนจีนเข้ามาถึงเพื่อนร่วมรุ่นคนนี้เหรอฮะผมไม่ได้พูดถึงเพื่อนอย่างเดียวหมายว่ามีคนทำผมก็ดำเนินคดีตำรวจทั้งหมด200กว่าคนครับรวมถึงในนั้นก็มีเพื่อนรุ่นกับผมด้วยเข้าใจไหมครับคือถ้าคนจะมาคอมเมนต์บอกว่าตอนที่รองอยู่ในตำแหน่งเนี่ยรองไม่จับรองไม่ทำเนี่ยไม่ใช่ผมดำเนินคดีตำรวจทั้งหมด200กว่าคนทั้งพลตำรวจโทพลตำรวจตรีที่เป็นเพื่อนรุ่นผมนะเพราะพี่ชูวิทย์เขาโพสต์ว่าอยากจะรู้ว่าเพื่อนรุ่นคุณเนี่ยคุณจะจับหรือเปล่าผมก็จับหมดนะจนกระทั่งผมเนี่ยถูกผบ.ตร.ด่าว่ามึงเนี่ยฆ่าน้องฟ้องนายขายเพื่อนผมก็บอกว่าพี่ถ้าน้องมันไม่ดีเพื่อนมันไม่ดีพี่ไม่ดีเนี่ยเราจะไปช่วยทำไมตำรวจเรามีถึง 200,000 กว่าอันนี้มัน100 กว่าเอาคนจีนเข้ามาประเทศแล้วมาค้ายาถูกไหมฮะนะผมก็ต้องต่อสู้แบบนี้พอสุดท้าย
วันนี้พี่ชูวิทย์โพสต์ผมอธิบายความขยายให้ฟังว่า ผมต้องฝากเรียนพี่หนูว่าวันนี้พี่หนูมาเป็นนายกแล้วแต่นะผมเป็นน้องรักคนนึงแล้วกันนะพี่หนูต้องแยกเรื่องส่วนตัวกับส่วนรวมออกให้ได้นะครับไม่นั้นพี่หนูก็จะพังไปด้วยคือวันนี้พลโทกไก่อะไรต่างๆนะผมก็เข้าใจได้ว่าเอางี้วันนี้เรามีพรบตำรวจ1 ปีให้แต่งตั้งได้1 ครั้งสมัยนายกตู่เนี่ยนะผบ.ตร.ท่านหนึ่งแต่งตั้งนอกวาระคำสั่งออกหมดแล้วนะนายกตู่สั่งให้เลิกล้มเลยไม่ให้มีนอกวาระนะทีนี้วันนี้พี่หนูจะมีนอกวาระเพื่ออะไรเพื่อนายตำรวจคนสนิทคนเดียวซึ่งทั้งตร.เขารู้ว่าคนนี้วันนี้ถูกดำเนินคดีอยู่ที่ปปช.เรื่องข้อหาที่พี่ชูวิทย์บอกคือสมัยก่อนเอาคนจีนเข้ามาแล้วเปลี่ยนวีซ่าเป็นนักเรียนครับนะ2,000-3,000 คนแล้ววันนี้พี่หนูจะมาตั้งคนแบบนี้ได้อย่างไรนะถ้าพี่หนูตั้งคนแบบนี้แสดงว่ารอบตัวพี่หนูก็ต้องมีทั้งอะไรสสเทารัฐมนตรีเทาตำรวจเทามันก็เต็มไปหมดถูกไหมครับแล้ววันนี้มันจะมีความหวังให้ประชาชนเขาศรัทธาได้อย่างไรทีนี้ต้องเข้าใจว่าผมก็อ่านจากของพี่ชูวิทย์แล้วผมก็มาดูนะเหตุผลที่อ้างว่าต้องยกเว้นหลักเกณฑ์เนี่ยต้องยกเว้นเพื่อจะแต่งตั้งนอกวาระครับเหตุผลบอกว่ามีข้าราชการตำรวจขอเออร์ลี่ลาออกใช่ตำแหน่งว่าง3 ตำแหน่งหรือ2 ตำแหน่งผมไม่ทราบบอกว่าเป็นตำแหน่งของเจเลรองเจเลบอกว่าเดี๋ยวจะไม่มีกำลังพลมารับเรื่องราวร้องทุกข์จากประชาชนใช่ครับผมถามคำเดียวว่าวันนี้เขามีคณะกรรมการของพี่เรวัตแล้วตามพรบตำรวจฉบับใหม่ประชาชนเดือดร้อนไปร้องทุกข์ที่คณะกรรมการร้องทุกข์ไม่มีใครไปร้องที่รองเจเลถูกไหมครับเหมือนกันประชาชนเขาจะไปแจ้งความเขาต้องไปแจ้งโรงพักไม่มีใครไปแจ้งที่พบตรนะครับเพราะฉะนั้นไอเหตุผลเหล่านี้มันมาอ้างไม่ได้แล้วผมก็ต้องกราบเรียนกตรทุกท่านนะครับโดยเฉพาะพี่เอกอาสานนท์ซึ่งโอเคแหละผมอาจจะขัดอะไรกับพี่เอกแล้วแต่ผมเชื่อมั่นว่าพี่เอกก็ต้องไม่เห็นด้วยนะพี่เอกก็เป็นคนมีคุณธรรมคือยังไงพี่เอกแล้วแต่เขารักองค์กรอ่ะแล้วอีกอย่างพี่เอกเขาอยู่อีกไม่กี่เดือนละเพราะเขาจะหมดวาระก่อนคนอื่นผมเชื่อว่าพี่เอกก็ไม่เห็นด้วยนะแต่อาจจะค้านไม่ได้นะแต่ผมถามว่าเราจะแต่งตั้งนอกวาระอย่าลืมนะครับถ้าแต่งตั้งนอกวาระพี่หนุ่มถ้าแต่งตั้งนอกวาระไอคนที่ได้นอกวาระมันก็จะอาวุโสสูงกว่าคนตุลาถูกไหมครับเห็นหรือยังมันจะได้อาวุโสและอย่าลืมคำว่าอาวุโสต่างกันแค่7-8 เดือนมันห่างเป็น100,000 เท่าเป็น100 เท่านะพี่หนุ่มเพราะฉะนั้นวันนี้ผมนี่ต้องเรียนพี่หนุ่มว่าผมเข้าใจดีนะฮะตำรวจทั้งกรมเข้าใจดีว่าตำรวจคนนี้สนิทกับพี่หนุ่มมากแล้วก็ผมก็เห็นว่าพี่หนุ่มรับตำแหน่งเพราะฉะนั้นวันนี้ผมนี่ต้องเรียนพี่หนุ่มว่าผมเข้าใจดีนะฮะพุทธมามกะมีพระไว้ในดวงใจไม่มัวหลงไหลสิ่งใดแม้มาล่อลวงไม่ไปพันผูกอบายมุขทั้งปวงก้าวได้ลุล่วงผ่านพ้นจากคนตั้งใจถือครอบครัวเป็นท่านกำลังรับฟังสถานีวิทยุสาธารณะจังหวัดเชียงใหม่คลื่นพัฒนาคุณภาพชีวิต FM 92.25 เมกะเฮิรตซ์บริหารและจัดการโดยวัดป่าแดงมหาวิหารส่งกระจายเสียงจากเลขที่71หมู่ที่14บ้านใหม่หลังมอตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่รหัสไปรษณีย์50200หมายเลขโทรศัพท์0818815690 0520000636-7ขอเจริญสุขญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลายทุกท่านทุกคนวันนี้อาตมาภาพ
ตุเจ้าวัดหนองตองทางตรงจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้นำเอารายการปกิณกะแห่งธรรมะมาพบมาพบกับญาติกับโยมท่านผู้ฟังทั้งหลายอีกเช่นเคยก็เป็นประจำนะโยมนะทุกวันในเวลาเดียวกันนี้และก็ทางสถานีวิทยุแห่งนี้30 นาทีโดยประมาณวันนี้ก็เช่นเดียวกันก่อนอื่นก็ต้องขออนุโมทนาต่อคุณโยมเจ้าหน้าที่ทุกท่านทุกคนที่ได้มอบปันเวลาแก่อาตมาได้นำธรรมะออกมาเผยแพร่อนุโมทนาขอบใจต่อญาติต่อโยมทุกท่านทุกคนทุกสารทิศล้วนได้เป็นมิตรในทางธรรมที่ให้กำลังใจติดตามฟังรายการนี้มาด้วยดีตลอดขอบใจนักขอบใจหลายๆต่อไปเฮาปูชาพระรัตนตรัยนะแล้วก็สวดมนต์เพื่อเป็นมงคลต่อชีวิตเอาละตั้งอกตั้งใจนึกอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิกราบพระพุทธสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิกราบพระธรรมสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนัมมามิกราบพระสงฆ์นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติยันตุนิมิตังอะปะมังคลัญจาโยจะมะนาปุสะกุนัสสะสัตโตปะปะกะโหตุสุปินังอากันตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอกิปัส
สิโกโอปานายิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติยันตุนิมิตตังอวะมังคลัญจาโยจะมานาโพสกุนัสสะสัทโธปะปะกะโหตุสุปินังอากันตังสังฆานุภาเวนะวินาศเมนตุสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามิจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติตังจัตตาริปุริสยุคานิอัตตาปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนยโยปะหุนยโยทักขินยโยอัญชลิกรณิโยอนุตตรังปุญญเกตังโลกัสสาติยันตุนิมิตตังอวะมังคลัญจาโยจามนาโปสกุนัสสะสัทโธปะปะคะโหตุสุปินังอากันตังสังฆานุภาเวนะวินาศเมนตุพระองค์สังอาสมะปินิมิตาสาบุทันตังกริเมอะลังอุทิตะโคลัสสะเสนะมะลังทานาติธัมมาปิตินาจิตวะมุนินโทตันเตชะสะภวะตุเตชะยะมังคลานิมาราติเลกัมมาปิโยจิตาสัพพะรัตรัตเตรัตตังโหลัมปันนารวะกัมมักขมาทัตถยักขังคันติสุทันตวิธินาจิตวะมุนินโตตันเตชะสาภวะตุเตชะยะมังคลานินาราคิริงคัจฉวะลังอัตติมัตตะโพธังทวกิจักกัมมะสันนิวสุทารุนันตังเมตตาภูเสกาปิตินาจิตวะมุนินโทตันเตชะสาภวะตุเตชะยะมังคลานิอุกิตะขะขะมาติหัตถสุทารุนันตังทาวันติโยชนะปัทังคุลิมาละวันตังอิติปิสังกัตตมโนชิตวะมุนินโทตันเตชะสะภวะตุเตชะยะมังคลานิกัตตัวนากัตถมุทัลลังอิวะคัพพินิยาจินจายาตุทวะจันนังชนะกายมัจเจสันเตนะโสมวิตินาจิตวะมุนินโทตันเตชะสะภวะตุเตชะยะมังคลานิสัจจังวิหายมัตติสัจจเกวัฏเกตุงวัฏปิโลปิตัมมะนังอติอันตภูตังปัญญาปฏิปัจจลิโต
จิตวามุนินโตตันเตชะสาภวตุเตชะยะมังคลานินันโตปันนันตปุชคังวิปุตังมาอิติงปุเตนะเทละปุชเคนะธรรมปยันโตอิตุปฏิสวิธินาจิตวามุนินโตตันเตชะสะภวตุเตชะยะมังคลานิทุกขาอติติปุชเคนะสุตัตตะอัตตังพระมังวิสุทธิสุติมิติภกาภิธานังญาณคเทนะวิตินาจิตวามุนินโตตันเตสะสะภวตุเตชะยะมังคลานิเอตปิพุทธชยะมังคลาอัฏฐคถาโยวัจโนตินะติเนสรเตมัตตันติอิตาวานะเนกวิวิตานิจุปัฏฐวานิโมขังสุขังอติขมยนะโรสปัญโยมหากัลลุนิโกนาโตอิตาญาสัพพปานินังปุเรตวะปะละมิสัพพปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะอุตุเตชะยะมังคลังชยันโตโพธิยามุเลสักกายานังนันติวัตตโนเอวังตวังวิชโยโหอิชยัสสุชยะมังคเลอาปัลลาจิตปังลังเกสีเสปัตถวิปุกันเลอภิเสเกสัพพพุทธนังอัคคปัตโตปโมทติสุนักขตังสุมังคลังสุปปะตังสุอุติตังสุขันโนสุมุตอุตโตจะสุญิตังพระมัจจาริสุปัฏฐกินังกัญญกัมมังวัจกัมมังปัฏฐกินังปัฏฐกินังมโนกัมมังปณิติเตปัฏฐกินาปัฏฐกินานิกัตวานัลละพันตติปัฏฐกิเนภวตุสัพพมังคัลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคัลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคัลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตโดยบทพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพบทสาธยายมนต์อันศักดิ์สิทธิ์โดยจิตอันตั้งมั่นอาตมาภาพขอบรรจุกันใจเพื่อแก่ทหารทุกคนที่รักษาแผ่นดินไทยตามชายแดนจงมีชัยชนะจงเกลี้ยกล่อมจากภัยอันตรายต่างๆนานาอย่ามาไกลอย่ามากายปลอดภัยและมีความสุขรักษาอธิปไตยของประเทศไทยขอจำเริญพรแก่ญาติแก่โยมท่านผู้ฟังบ่ว่าหญิงบ่ว่าชายและตนข้าพเจ้าขอมีสุขภาพกายใจอันแข็งแรงแม่นบ้าตะลงโลกาเบียธิโรคภัยไข้เจ็บชนิดไหนชนิดใดจะเบาจะหนัก
ก็ขอพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บุญญาบารมีต่างๆจงกำจัดโรคภัยไข้เจ็บเหล่านั้นวินาศสันตุอันตรธานหายไปตั้งแต่บัดนี้และที่จะเกิดมาไปหน้าเป็นมาไปหน้าจะได้มากำมากายก็อยู่ปราศจากซึ่งเคาะปีเคาะเดือนเคาะวันเคาะยามเคาะมาลับเมื่อตื่นมายืนมาเตียวเลี้ยวซ้ายและขวาอย่าได้มาถูกต้องกาญาแห่งตนตัวข้าพเจ้าและญาติโยมทุกท่านทุกคนนับแต่นี้ไปขอมีความสุขกายสบายใจประกอบด้วยโชคปีโชคเดือนโชควันโชคยามอายุปีอายุเดือนอายุวันอายุยามแม้นว่าเดินทางไปเหนือใต้ตกออกไกลและไกลขอเดินทางด้วยความปลอดภัยไปก็มีโชคมีใจกลับมามีใจมีโชคมีสติปัญญาบัดตั้งตัวตั้งตนอยู่ในความประมาทจำเริญไปด้วยกิจการงานและจำเริญด้วยหน้าที่ยิ่งขึ้นไปอายุวันโนสุขังพลังกรมอุตุได้ประกาศบอกตักเตือนมาแต่ละเนื้อลูกใหม่บล่มบึ้มเลยน้ำหลากน้ำท่วมหลายที่ละหลายจังหวัดตั้งเฮาก็นักที่เคยท่วมก็ท่วมละเพิ่นว่าจะนักนะเป็นบางที่เราจะปานกลางเป็นบางแห่งจะเบาบางเป็นที่เป็นแห่งแต่อย่างใดก็ตามเตรียมพร้อมต่อสถานการณ์อย่างนั้นถ้าเอาบ่เตรียมพร้อมสมาเถอะเป็นว่าก็ขี้ล้นหาคอนมันจังบัดตันอะไรอย่างนับตั้งแต่เมื่อตะวันวามาจนถึงปัจจุบันประเดี๋ยวนี้24 ชั่วโมงอาตมาก็โยมทุกคนก็โชคดีผ่านอุปสรรคผ่านมาทุกสิ่งทุกอย่าง24 ชั่วโมงญาติโยมขอพวกเราอยู่ต่อไปมืนนานๆกับอาตมาภาพจะได้เผยแผ่พระธรรมจะได้ช่วยกันจนลงไว้ซึ่งพุทธศาสนาต่อไปแต่ว่านี้ญาติโยมกินของงายเจ้าแล้วทางวัดได้ทำพิธีถวายพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงจะมาได้นิมนต์พระสงฆ์สวดพุทธมนต์10 รูปสดับประกรณ์นิมนต์พระสงฆ์4 รูปสวดธรรมกถาและสดับประกรณ์เทศน์1 รูปก็สดับประกรณ์ก็คือถ้าเป็นธรรมดาก็ว่าบังสกุลนี่ต้องใช้คำว่าสดับประกรณ์ก็คือบังสกุลนั่นเองมีการถวายวัตถุไตรยธรรมแก่พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์แต่ว่านี้ก็มีพระสงฆ์องค์เจ้าพระสังฆาธิการไปร่วมมากพอสมควรภายนอกมีท่านนายอำเภอหางดงเป็นประธานปลัดโดยงานราชการทั้งโรงพยาบาลทั้งเทศบาลทั้งอบต.ถึงชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตลอดจนองค์กรต่างๆพร้อมกันที่มณฑลวัดหนองจองนอกนั้นอดีตสส.สุรพลเกตชัยกรก็มาร่วมญาติโยมมีทุกหน่วยงานมีทั้งตำรวจทหาร
แต่วันนี้คนมากพอประมาณบ่แออัดแต่ก็นั่งได้เต็มหมดก็มีญาติโยมนำเข้าป่าอาหารไปเลี้ยงหลังจากที่เสร็จพิธีเรียบร้อยก็มีทั้งเทศบาลกันแก้วเทศบาลหนองตองนำอาหารและญาติโยมนำอาหารไปวัดบ้านควรก็นำเย็นตาโฟไปแต่ว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างนอกจากนั้นก็ได้เมาอาหารเลี้ยงพระเลี้ยงเน้นญาติโยมเมื่อเสร็จพิธีบนวิหารก็เลี้ยงเข้าปาอาหารแก่ญาติแก่โยมทุกคนตลอดจนพระสงฆ์องค์เด่นจุตนจุองค์หันแล้วเป็นที่สุขใจมีความสุขกันทั้งหลายงานอะไรก็ตามทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะให้มันเต็ม100%มีในสังคมนี้มันจะต้องมีจุดบอดจุดอ่อนบางครั้งเป็นสิ่งที่เราคิดว่าถึงเกิดจากสถานที่เกิดจากตัวบุคคลถ้างานแล้วมันก็จะมีคนโจทนากันว่าเป็นอย่างนั้นฉะนั้นอาตมาภาพผ่านสิ่งเหล่านี้มามากแต่มาก็อุเบกขา ไม่ต้องไปใส่อารมณ์กับสิ่งเหล่านั้นปล่อยวางปล่อยวางเพราะธรรมชาติของสังคมมันเป็นเช่นนั้นแต่ทุกอย่างก็ดีและเรียบร้อยนะดีเรียบร้อยฉะนั้นญาติโยมงานการใดถ้าใจไม่รักเสียสละมันก็ทำไม่ได้แต่ว่านั้นหลังจากฉันเพลแล้วก็เปิดสอบธรรมสนามหลวงมีท่านเจ้าคุณวัดสังกัจจายกรุงเทพหลวงแม่กองธรรมสนามหลวงกับพระมาจากวัดธาตุทองมีพระติดตามมาเยี่ยมสนามสอบมาเปิดมหโอวาทก็นับว่าเป็นโชคดีของสนามสอบเพราะคณะกรรมการบอกว่าจังหวัดบอกว่าที่ในส่วนกลางมานะโยมมาเพื่อให้เป็นกำลังใจมาเพื่อให้ข้อคิดไม่ได้มาจับผิดจับถูกมาดูกำลังอกกำลังใจแก่พระสงฆ์องค์เด่นที่สอบแต่วันนี้สอบนักธรรมโทธรรมเอกจำนวน79 รูปแต่ขาดไป2 รูปที่ขาดนั้นพ้นลาสิกขาบทเพราะลงสมัครสอบแล้วแต่ว่าดันไปลาสิกขาบทสิกออกไปเป็นปีน้อยไปเลยเหลือ77นักธรรมโทนักธรรมเอกสอบเมื่อวานนี้เลิกสอบประมาณ16 นาฬิกาหรือ4 โมงแต่ว่านี่ปลอดภัยฝนไม่ตกแดดออกอยู่ตลอดเวลาญาติโยมจนว่าหมดเวลาสอบอาตมาแต่ว่าก็อยู่วัดเข้ามาก็ไปไหนพักผ่อนจนตราบจนถึงเวลาปัจจุบันประเดี๋ยวนี้เราจะหันได้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นโยม
การทำงานอย่างใดก็ตามงานของหน่วยงานของราชการในหน่วยงานใดก็ตามบอกว่างานของพระบอกว่างานของโยมถ้าเราทุกคนมีความตั้งใจทำมีความฮักที่จะกระทำงานนั้นมันจะไม่มีปัญหาถ้ามันมีก็ดังที่กล่าวไว้บ่อยครั้งว่าปัญหานั้นมีไว้ให้แก้แต่ถ้าเราทำเราก็ต้องทำดีที่สุดพลาดน้อยที่สุดฉะนั้นการงานนี้มีอีกอย่างจะทำคนเดียวไม่ได้ต้องพึ่งพระอาศัยซึ่งสังกันและกันคนเป็นหัวหน้าต้องฟังคนอื่นอย่าเอาทิฏฐิอย่าเอามานะอย่าเอาตัวเป็นใหญ่อย่าเอาความคิดของตัวเป็นใหญ่บางท่านบางคนบางตนคนนั้นเป็นบอกว่าเนี่ยอย่างอีดีก็หลวงพ่อเนี่ยอีดีก็ครับจะเอาอย่างเงี้ยจะเอาอย่างเงี้ยเอาอย่างใจมันคิดฉะนั้นท่านทั้งหลายต้องฟังต้องดูความคิดของคนอื่นแล้วต้องเอามาเปรียบเทียบกับความคิดของตัวเองท่านทั้งหลายเมื่อเปรียบเทียบแล้วคิดแล้วต้องละทิฏฐิมานะคนละทิฏฐิมานะจะคิดว่าของเขาดีกว่าเราคิดเขาก็แก้ไขทำคือต้องใช้สติปัญญาอยู่ตลอดเวลาถ้าคิดแล้วมันก็พอกันก็บอกเอาเหมือนเดิม ถ้าหากว่าเขาแย่เขาก็ว่าขอบใจนะเอาเหมือนเดิมแต่ขอบใจที่มาบอกฉะนั้นงานทุกอย่างจะดำเนินไปด้วยความราบรื่นแต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะไปคล้องอย่างมีมันเราเดินทางถนนลาดยางเทคอนกรีตจัดดีวิ่งไปจะไกลยังไปเจอโม่งอยู่ ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ฝากกับญาติกับโยมเวลาทำการทำงานอยู่กับส่วนรวมอยู่กับคนหมู่มากต้องทำใจนะต้องทำใจและต้องเห็นใจเขาแล้วเขาจะเห็นใจเราอันนี้เป็นคำปากของพระเจ้าวัดหนองตองเอาละญาติโยมท่านผู้ฟังพอสมควรแก่เวลาอายุวันโนสุขังพลังพบกันใหม่โอกาสหน้าเจริญพรสารเพื่อการประชาสัมพันธ์โครงการปรับภูมิทัศน์และพัฒนาปรับพื้นที่รอบโบสถ์วัดป่าแดงมหาวิหารมติคณะกรรมการบริหารวัดป่าแดงมหาวิหารครั้งที่ 4/2567 ได้เห็นชอบและอนุมัติให้ดำเนินโครงการใช้เงินบริจาคและเงินสะสมของวัดเพื่อพัฒนาปรับพื้นที่ของวัดป่าแดงมหาวิหารจึงขอเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธาร่วมพัฒนาเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลถวายพระเจ้าสามฝั่งแกนและพระเทวีพระเจ้าติโลกราชพระเมืองแก้วและอดีตเจ้าอาวาสวัดป่าแดงมหาวิหารมีพระญาณคัมภีร์พระมหาสวามีโพธินันทะครูบาเจ้าศรีวิชัยพระอธิการอินทร์
แก้วอรินทโรครูบาอ่องขอเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธามีเจตนาร่วมในข่าวครั้งนี้โอนเงินผ่านธนาคารกรุงไทยสาขาสุเทพชื่อบัญชีวัดป่าแดงมหาวิหารเลขที่บัญชี 521-064-7501 สอบถามรายละเอียดเพื่อร่วมทำบุญได้ที่ 0818815690 ก็เป็นโครงการปรับภูมิทัศน์และพัฒนาปรับพื้นที่รอบอุโบสถวัดป่าแดงมหาวิหารตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่โครงการนี้เริ่มดำเนินการท่านที่จะร่วมบุญร่วมกุศลร่วมอนุโมทนาได้บุญได้กุศลได้ความดีโดยทั่วหน้ากันเนื่องด้วยศาสตราจารย์พิเศษท่านประเสริฐอยู่เจริญดีได้จัดสร้างสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชไว้ที่พุทธมณฑลอำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่ขนาดเท่าวงเวียนใหญ่กรุงเทพมหานครผู้ใดสนใจร่วมทำบุญตามกำลังศรัทธาได้ที่ธนาคารกรุงไทยสาขามีโชคพลาซ่าบัญชีเลขที่ 66197077475 ขอให้ผลบุญตามส่งให้บรรลุมรรคผลนิพพานในเวลาอันควรและหากยังไม่ถึงนิพพานเพียงใดขอคำว่าไม่มีอย่าได้บังเกิดขึ้นสาธุสาธุสาธุเนื่องด้วยศาสตราจารย์พิเศษท่านประเสริฐอยู่เจริญดีได้จัดสร้างสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีไว้ที่วัดรอมพระเจ้าตองอำเภอป่าตางจังหวัดลำพูนขนาดหน้าตักกว้าง16นิ้วประดับด้วยเพชรพลอยผู้ใดสนใจร่วมทำบุญตามกำลังศรัทธาได้ที่ธนาคารกรุงไทยสาขามีโชคพลาซ่าบัญชีเลขที่ 661-9-70747-5 ขอให้ผลบุญตามส่งให้บรรลุมรรคผลนิพพานในเวลาอันควรและหากยังไม่ถึงนิพพานเพียงใดขอคำว่าไม่มีอย่าได้บังเกิดสาธุสาธุสาธุขอเชิญพี่น้องชาวพุทธร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างห้องสุขาห้องอาบน้ำเพื่ออำนวยความสะดวกแก่คณะศรัทธาสาธุชนที่จะเข้าปฏิบัติธรรมกรรมฐานณวัดบ้านเราพระเจ้าตาเขียวพื้นที่126ตารางเมตรจำนวน23ห้องประกอบด้วยห้องน้ำหญิง8ห้องห้องอาบน้ำ4ห้องห้องสำหรับผู้พิการ1ห้องห้องน้ำชายแบ่งเป็นห้องสุขา5ห้องโอปัสสาวะ3โถห้องอาบน้ำ4ห้องและห้องสำหรับผู้พิการอีก1ห้องท่านผู้ใจบุญใจกุศลร่วมสร้างห้องน้ำห้องขาตารางเมตรละ 10,000 บาทหรือตามกำลังเจตนาศรัทธาติดต่อร่วมทำบุญได้ที่ธนาคารกรุงไทยสาขาป่าซางเลขที่บัญชี 798-00-274-865 ชื่อบัญชีวัดบ้านเราหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่พระครูภาวนาโสภิตผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์เจ้าวาดวัดบ้านเราพระเจ้าตาเขียวตำบลบ้านเรือนอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนโทรศัพท์0969525159ได้ทุกวันขออนุโมทนากับเจ้าภาพทางไกลทางไกลและที่ร่วมทำบุญทั้งภาพปกติและออนไลน์ได้บุญได้กุศลได้ร่วมอนุโมทนาโดยทั่วหน้ากันเป็นคนแบบไหนวัดจากคำพูดถ้าอยากรู้ว่าคนคนหนึ่งเขาเป็นคนยังไงไม่ต้องสืบไม่ต้องเดาแค่ฟังคำพูดของเขาคุณจะรู้หมดทุกอย่างคำพูดที่หลุดมาจากข้างในต่อให้พยายามปิดบังแค่ไหนก็หลอกกันไม่ได้คนที่มีจิตใจสกปรกก็พูดแต่คำสกปรกคนที่มีแต่ปมในใจก็พูดทำร้ายคนอื่นเสมอบางคนพูดแต่เรื่องโกหกมันคือสัญญาณว่าเขาไม่เคยเคารพใครเลยบางคนพูดแต่ข้ออ้างมันบอกว่าเขาไม่กล้าเผชิญความจริงบางคนชอบพูดดูถูกคนอื่นเพราะข้างในเขาเต็มไปด้วยความกลัวแล้วก็ปมด้อยแต่บางคนถึงเขาจะจนแต่พูดแล้วเต็มไปด้วยกำลังใจบางคนล้มเหลวแต่ยังพูดปลุกให้คนอื่นลุกขึ้นได้บางคนเจ็บปวดแต่ยังเลือกพูดให้คนรอบตัวมีรอยยิ้มดูคนให้ดูที่คำพูดมันจะเปิดเผยทุกอย่างโดยที่เจ้าของปากไม่รู้ตัวปากของใครบางคนอาจเป็นคำตัดสินว่าเขาคือคนที่คุณควรเดินไปด้วยหรือควรเดินออกมาให้เร็วที่สุดเพราะคำพูดของเขาสร้างอนาคตได้และมันก็ทำลายอนาคตเราได้เหมือนกัน
เป็นคนแบบไหนวัดจากคำพูดถ้าอยากรู้ว่าคนคนหนึ่งเขาเป็นคนยังไงไม่ต้องสืบไม่ต้องเดาแค่ฟังคำพูดของเขาคุณจะรู้หมดทุกอย่างคำพูดที่หลุดมาจากข้างในต่อให้พยายามปิดบังแค่ไหนก็หลอกกันไม่ได้คนที่มีจิตใจสกปรกก็พูดแต่คำสกปรกคนที่มีแต่ปมในใจก็พูดทำร้ายคนอื่นเสมอบางคนพูดแต่เรื่องโกหกมันคือสัญญาณว่าเขาไม่เคยเคารพใครเลยบางคนพูดแต่ข้ออ้างมันบอกว่าเขาไม่กล้าเผชิญความจริงบางคนชอบพูดดูถูกคนอื่นเพราะข้างในเขาเต็มไปด้วยความกลัวแล้วก็ปมด้อยแต่บางคนถึงเขาจะจนแต่พูดแล้วเต็มไปด้วยกำลังใจบางคนล้มเหลวแต่ยังพูดปลุกให้คนอื่นลุกขึ้นได้บางคนเจ็บปวดแต่ยังเลือกพูดให้คนรอบตัวมีรอยยิ้มดูคนให้ดูที่คำพูดมันจะเปิดเผยทุกอย่างโดยที่เจ้าของปากไม่รู้ตัวปากของใครบางคนอาจเป็นคำตัดสินว่าเขาคือคนที่คุณควรเดินไปด้วยหรือควรเดินออกมาให้เร็วที่สุดเพราะคำพูดของเขาสร้างอนาคตได้และมันก็ทำลายอนาคตเราได้เหมือนกัน 1. อย่าสงสารใครเด็ดขาดอย่าไปช่วยเหลือใครและยิ่งไม่ควรให้ใครมาเกาะคุณ 2. จำไว้ให้ดีคนที่น่าสงสารที่สุดก็มักจะอันตรายที่สุดเพราะคนที่น่าสงสารย่อมมีบางอย่างที่น่ารังเกียจ 3. เพื่อนบ้านอย่าคิดจะสนิทสนมจนกลายเป็นเพื่อนแท้ 4. ความสัมพันธ์ที่ดีที่สุดไม่ใช่การเลี้ยงข้าวหรือให้ของขวัญแต่ต้องปฏิบัติตามกฎของโมเรบิอัน 93% ของการสื่อสารเกิดจากสิ่งที่ไม่ใช่คำพูด 5. ในวงกินเลี้ยงอย่าไปบังคับใครให้ดื่มเหล้า 6. บ้านที่ว่างอยู่อย่าให้ญาติยืมเพราะเชิญมาอยู่ได้ง่ายแต่ไล่ให้ออกนั้นยาก 7. ห้ามเด็ดขาดในการบอกคนอื่นว่าคุณมีเงินเก็บอยู่เท่าไหร่จำไว้เลยว่าห้ามบอกใครทั้งนั้นไม่ว่าใครก็ตาม 8. อย่าตัดสินใจแทนใครถ้าผลลัพธ์ออกมาดีคุณอาจไม่ถูกนับบุญแต่ถ้าออกมาแย่คุณจะโดนโทษทันที 9. ถ้าอยากเข้าหาใครให้ขอให้เขาช่วยอะไรเล็กๆเป็นประจำแล้วค่อยให้ของขวัญเล็กๆแก่เขา 10. เพื่อนหรือเพื่อนร่วมรุ่นที่ไม่ได้ติดต่อกันเกิน10 ปีถ้าเขาส่งข้อความมาก็ให้ทำเป็นไม่เห็นอย่าตอบ 11. อย่าเสียเวลามากเกินไปกับการรักษาความสัมพันธ์เมื่อคุณมีเงินและมีความสามารถความสัมพันธ์ทุกอย่างจะราบรื่นเองถ้ามันยังไม่ราบรื่นแสดงว่าเงินและความสามารถของคุณยังไม่พอ 12. อย่าบอกแผนของคุณให้ใครฟังปล่อยให้พวกเขาได้เห็นผลลัพธ์ด้วยตาตนเอง 13. การพึ่งพาคนอื่นเท่ากับคุณกำลังทำลายตัวเองคุณต้องเข้าใจว่าใต้ต้นไม้ใหญ่จะไม่มีหญ้าใหญ่เติบโตสิ่งที่บังแดดกันฝนให้คุณได้ก็อาจจะทำให้คุณมองไม่เห็นแสงตะวันเลยก็ได้ 14. ทุกความสัมพันธ์ล้วนมีผลประโยชน์เป็นพื้นฐานผลประโยชน์อยู่ที่ไหนหัวใจคนก็อยู่ที่นั่น 15. สาระสำคัญของการอยู่รวมกับคนในสังคมคืออะไรพบปะเยอะมอบของเยอะเมื่อเจอปัญหาคนฉลาดจัดยอมเสียเงินเพื่อแก้เคราะห์คนไม่รู้จักโทษฟ้าโทษดินในการเป็นมนุษย์หากใครไม่เข้าใจกลยุทธ์และปัญญาก็ยากที่จะประสบความสำเร็จในโลกนี้สิ่งที่ทรงพลังที่สุดไม่ใช่เงินไม่ใช่อำนาจแต่คือวิธีคิดถ้าคุณรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนอ่อนโยนแต่พอเจอปัญหากลับไม่รู้จะรับมืออย่างไรโปรดอ่านหนังสือเล่มนี้จากกลยุทธ์สู่ชัยชนะอ่านจบแล้วคุณจะเหงื่อเย็นไหลซึมและตระหนักว่าที่ผ่านมานั้นคุณทำงานด้วยแค่ความทุ่มเทและความขยันแต่ขาดปัญญาจากผู้ที่มาก่อนหนังสือเล่มนี้ไม่ได้สอนให้คุณไปหลอกลวงใครแต่มันคือการรวบรวมกลยุทธ์ของผู้คนในโลกพร้อมมอบหลักคิดที่จะช่วยให้คุณมองทะลุสถานการณ์ทะลวงข้อจำกัดทางความคิดและฝ่าฟันความติดขัดนี่คือคัมภีร์ลับที่จะช่วยให้คุณสร้างสถานะวางตัวเป็นเข้าที่มั่นคงและคว้าชัยชนะในชีวิตก็เปลี่ยนลูกจะดีหรือไม่ดีอยู่ที่ลูกไม่ใช่พ่อแม่ 1. พ่อแม่ให้ได้แค่ชีวิตและการเลี้ยงดู 2. สุดท้ายการเลือกทางเดินขึ้นอยู่กับลูกเอง 3. พ่อแม่สอนดีแค่ไหนถ้าลูกไม่ทำก็เปล่า 4. ชีวิตลูกจะรุ่งหรือร่วงอยู่ที่การกระทำของลูก 5. พ่อแม่เป็นเพียงผู้ชี้ทางแต่ลูกต้องเดินเองลูกจะดีหรือไม่ดีอยู่ที่ลูกไม่ใช่พ่อแม่ 1. พ่อแม่ให้ได้แค่ชีวิตและการเลี้ยงดู 2. สุดท้ายการเลือกทางเดินขึ้นอยู่กับลูกเอง 3. พ่อแม่สอนดีแค่ไหนถ้าลูกไม่ทำก็เปล่า 4. ชีวิตลูกจะรุ่งหรือร่วงอยู่ที่การกระทำของลูก 5. พ่อแม่เป็นเพียงผู้ชี้ทางแต่ลูกต้องเดินเองก่อนที่คนเราจะรวยมักจะมีสัญญาณแปลกๆแบบนี้ 1. เริ่มลดการเข้าสังคมที่ไม่มีประโยชน์ 2. ไม่สนใจสายตาคนอื่นไม่แคร์ว่าคนอื่นจะมองเราอย่างไร 3. ใส่ใจการเติบโตของตัวเอง 4. มีความแข็งแกร่งในใจมากขึ้น 5. เริ่มรู้จักปฏิเสธสิ่งที่ไม่พาเราไปข้างหน้าเขาอ่ะคนนี่นะถ้ามันสุดยอดคนน่ะคนเก่งทั้งหมดมันจะอู้
กันแต่เรื่องความคิดมันจะอู้แต่ความคิดจินตนาการวิธีการและการเหตุผลที่นำพาไปสู่ความเจริญอันนี้ถือว่าคนเก่งนักปราชญ์คนหนึ่งเป็นอีกคนเป็นอีกที่เขาว่าคนนี่นะถ้ามันสุดยอดคนน่ะคนเก่งทั้งหมดน่ะมันจะอู้กันแต่เรื่องความคิดมันจะอู้แต่ความคิดจินตนาการวิธีการและการเหตุผลที่นำพาไปสู่ความเจริญอันนี้ถือว่าคนเก่งนักปราชญ์คนหนึ่งเป็นอีกคนเป็นอีกที่เขาว่าคนนี่นะถ้ามันสุดยอดคนน่ะคนเก่งทั้งหมดน่ะมันจะอู้กันแต่เรื่องความคิดมันจะอู้แต่ความคิดจินตนาการวิธีการและการเหตุผลที่นำพาไปสู่ความเจริญอันนี้ถือว่าคนเก่งนักปราชญ์คนหนึ่งเป็นอีกคนเป็นอีกที่เขาว่าคนนี่นะถ้ามันสุดยอดคนน่ะคนเก่งทั้งหมดน่ะมันจะอู้กันแต่เรื่องความคิดมันจะอู้แต่ความคิดจินตนาการวิธีการและการเหตุผลที่นำพาไปสู่ความเจริญอันนี้ถือว่าคนเก่งนักปราชญ์คนหนึ่งเป็นอีกคนเป็นอีกที่เขาว่าคนนี่นะถ้ามันสุดยอดคนน่ะคนเก่งทั้งหมดน่ะมันจะอู้กันแต่เรื่องความคิดมันจะอู้แต่ความคิดจินตนาการวิธีการและการเหตุผลที่นำพาไปสู่ความเจริญอันนี้ถือว่าคนเก่งนักปราชญ์คนหนึ่งเป็นอีกคนเป็นอีก สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพข่าวชาวบ้านผมเกษตรเพชรสำริดบรรณาธิการข่าวก้าวหน้านิวกับการทำหน้าที่สื่อสารมวลชนของพี่น้องสื่อสารมวลชนทุกแขนงสาขาทั้งสื่อไทยสื่อเทศในรอบ 24 ชั่วโมงท่านที่อ่านหนังสือพิมพ์ออนไลน์คลิกเข้าไปที่เว็บไซต์ www.gawnahnew.com ก็เป็นส่วนที่พี่น้องสื่อสารทุกแขนงสาขาทั้งสื่อไทยสื่อเทศได้ปฏิบัติหน้าที่กันในรอบ 24 ชั่วโมงนะครับก็เป็น 7,379 และ 11,529 ไปตามลำดับนั้นก็พบว่ากลุ่มที่เดินเพิ่มขึ้นวันละ509จะเสียชีวิตจากโรคหัวใจและหลอดเลือดลดลงกว่า 7% และอีกกลุ่มที่เดินมากขึ้นเรื่อยๆวันละ 1,009 โอกาสเสียชีวิตด้วยสาเหตุโดยรวมลดลงกว่า 15% และส่งผลดีต่อระบบหัวใจและหลอดเลือดสุขภาพจิตและการควบคุมน้ำหนักคุณสามารถเริ่มต้นด้วยการเพิ่มจำนวนก้าวทีละน้อยก็เป็นส่วนที่การเดินวันละ19,000ดีจริงหรือเป็นหัวข้อที่ให้ทุกคนได้รับรู้รับทราบโดยทุกฝีก้าวนับเป็นก้าวย่างสู่การสร้างหัวใจแข็งแรงและทำให้อายุยืนยาวขึ้นยิ่งเดินมากยิ่งอายุยืนยิ่งเดินมากขึ้นหัวใจของเราก็ยิ่งแข็งแรงมากขึ้นการออกกำลังกายให้หัวใจแข็งแรงนั้นไม่จำเป็นต้องออกกำลังด้วยการเล่นกีฬาอย่างหนักแต่เป็นการออกกำลังเพื่อให้กล้ามเนื้อมัดใหญ่ทำงานอย่างต่อเนื่องพร้อมกันซึ่งจะช่วยให้ออกซิเจนเผาผลาญอาหารหรือไขมันที่สะสมในร่างกายทำให้เลือดไหลเวียนสูบฉีดได้ดีช่วยเสริมระบบหลอดเลือดลดความดันโลหิตและเพิ่มระดับคอเลสเตอรอลดีในร่างกายนอกจากนั้นการเดินยังดีต่อใจของเราด้วยในทุกย่างก้าวจะทำให้เรารู้สึกมีชีวิตชีวามากขึ้นช่วยลดความเครียดเสริมสร้างกล้ามเนื้อเพิ่มระดับการใช้พลังงานในร่างกายช่วยในการควบคุมน้ำหนักตัวและเพิ่มความคงทนของร่างกายในทุกวันด้วยข้อมูลจากสาขาวิชาอายุรศาสตร์ปัจฉิมวัยภาควิชาอายุรศาสตร์คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดล
ระบุว่าจริงๆแล้วที่มาของคำกล่าวนี้มาจากคำโฆษณาของบริษัทญี่ปุ่นที่ผลิตเครื่องนับก้าวตั้งแต่ปีค.ศ. 1965 และยังติดหูผู้คนทั่วไปอยู่จนถึงปัจจุบันจะว่าไปเป้าหมายการเดินวันละ19,000เพื่อสุขภาพที่ดีก็มีเหตุผลรองรับอยู่เหมือนกันเพราะคนวัยทำงานมักจะเดินได้วันละราวๆ 5,000 ถึง 7,000 ก้าวถ้าเพิ่มการเดินออกกำลังกายอีกวันละ30 นาทีน่าจะได้อีก 3,000 ถึง 4,000 ก้าวรวมแล้วก็น่าจะใกล้เคียง 10,000 ก้าวต่อวันอย่างไรก็ตามมีงานวิจัยเมื่อเร็วๆนี้พิสูจน์ว่าการเดินที่ต่ำกว่าเป้าหมายวันละ 19,000 เดินให้ได้วันละ 7,000 ถึง 19,000 ก็ยังส่งผลดีต่ออัตราการเสียชีวิตของผู้ร่วมวิจัยไม่น้อยกว่าการเดินวันละ 19,000 เช่นกันดังนั้นการเดินให้ได้อย่างน้อยวันละ 7,000 ถึง 8,000 ก้าวน่าจะมีประโยชน์ต่อสุขภาพอย่างแน่นอนข้อมูลยิ่งเดินยิ่งอายุยืนดีต่อสุขภาพยิ่งไปกว่านั้นยังมีงานวิจัยอีกหลายชิ้นที่พิสูจน์ว่าการเพิ่มจำนวนก้าวเดินให้มากขึ้นส่งผลดีต่อสุขภาพมากกว่าการเดินให้ถึงเป้าหมายเป็นจำนวนก้าวต่อวันด้วยซ้ำไปตัวอย่างงานวิจัยทำให้คนไข้โรคเบาหวานที่ให้คนไข้เดินเพิ่มขึ้นจากการเดินเฉลี่ยวันละ 5,000 ก้าวเป็น 6,200 ก้าวทำให้คนไข้ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ดีขึ้นอีกงานวิจัยหนึ่งทำให้คนไข้หญิงสูงอายุที่มีไขมันในเลือดสูงที่ให้คนไข้เดินเฉลี่ยเพิ่มขึ้นจาก 6,800 เป็น 8,500 ก้าวต่อวันพบว่าช่วยให้ระดับไขมันในเลือดลดลงนอกจากนั้นยังมีงานวิจัยอีกชิ้นหนึ่งเปรียบเทียบคน2 กลุ่มแรกเดินน้อยกว่าวันละ 4,000 ก้าวกับกลุ่มที่2เดินมากกว่าวันละ 8,000 ก้าวพบว่ากลุ่มที่เดินมากมีอัตราการเสียชีวิตน้อยกว่ากลุ่มที่เดินน้อยข้อสรุปว่าถ้าท่านสามารถเดินได้ถึงหรือเกินกว่าวันละ 19,000 อยู่แล้วก็ขอให้เดินต่อไปแต่ถ้าท่านเดินได้น้อยกว่านั้นก็ไม่ต้องท้อขอให้ลองตั้งเป้าหมายและเดินให้ได้สักวันละ 8,000 ก้าวเชื่อว่าสุขภาพของท่านจะดีขึ้นแน่ๆจำนวนก้าวที่เหมาะสมในการเดินต่อวันแตกต่างกันไปตามกลุ่มอายุโดยทั่วไปผู้ใหญ่ควรตั้งเป้าหมาย 8,000 ถึง 10,000 ก้าวต่อวันเพื่อให้ได้ประโยชน์ต่อสุขภาพทุกก้าวที่เพิ่มขึ้นก็ล้วนมีประโยชน์ต่อสุขภาพไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มจำนวนก้าวจาก 5,000 เป็น 6,000 ก้าวก็สามารถส่งผลดีต่อสุขภาพได้ก็มีคำแนะนำช่วงอายุผู้ใหญ่ 18 ถึง 59 ปีควรตั้งเป้าหมาย 8,000 ถึง 10,000 ก้าวต่อวันเพื่อลดความเสี่ยงโรคเรื้อรังผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไป 6,000 ก้าวถึง 8,000 ก้าวต่อวันช่วยรักษาความคล่องตัวและลดความเสี่ยงสุขภาพเด็กและวัยรุ่นควรเดินมากกว่า 12,000 ก้าวต่อวันเพื่อรองรับการเจริญเติบโตเหตุผลดีๆที่ควรเดินออกกำลังกายนายแพทย์ธนาวุฒิเลิศเอกธรรมศูนย์กล้ามเนื้อกระดูกและข้อโรงพยาบาลพญาไท3ระบุว่าการเดินเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการออกกำลังกายที่ง่ายสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพธรรมสาระวันนี้แบ่งปันชวนให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมได้รับทราบรับชมรับฟังเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับศีลธรรมไม่กลับมาก็จะมีเรื่องราวต่างๆที่เป็นภัยเป็นอันตรายผมเกษตรเพชรสำริดวิทยากรนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งเป็นเสี้ยวหนึ่งของท่านผู้ฟังซึ่งมีสติปัญญาบารมีดีอยู่แล้วก็ร่วมด้วยช่วยกันคิดช่วยกันทำช่วยกันพิจารณานำเสนอแนวทางสิ่งดีๆช่วยกันนะครับเพราะว่าพี่รู้สองน้องรู้หนึ่งวันนี้ถ้าเรารวยเป็นพระราชามหากษัตริย์เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเป็นเราได้ลูกชายลูกสาวที่เกิดก็เหมือนความหลุดพ้นปล่อยไปตามระบาดทั่วโลกก็ทำให้ที่ยกย่องสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างต่างประเทศที่เคยมีในยุคอินเดีย 2,500 กว่าปีจนถึงปัจจุบันหรือในต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยหรือประเทศไหนก็ตาม
ก็ยกย่องกันเป็นสถาบันพระราชามหากษัตริย์เป็นที่เชิดชูสิ่งที่ถูกยกย่องเชิดชูนั้นก็เป็นความจริงที่เขายอมรับก็เป็นระดับของประชาชนนั่นแหละยกย่องขึ้นถ้าเป็นที่ยอมรับเป็นที่เคารพเป็นที่นับถือแต่ถ้ามีความประพฤติไม่อยู่ในทศพิธราชธรรมสำหรับพระราชามหากษัตริย์ประชาชนก็ขาดใจที่จะยกย่องขาดใจที่จะนับถือขาดใจที่จะเทิดทูนวันนี้เราอย่าลืมว่าเราอยู่ได้เพราะใครเราสถาบันครอบครัวพ่อแม่ลูกหลานญาติมิตรเนี่ยมีส่วนบางครั้งเราอย่าลืมว่าบุญคุณของชาวนาก็คือการทำนามีการทำเกษตรกรรมได้ข้าวมาเป็นการทำหุงหากินทำมาหากินปลูกผักสวนครัวทำเกษตรกรรมพาณิชยกรรมการค้าขายก็เช่นเดียวกันวันนี้พ่อค้าแม่ค้าจะเป็นรายใหญ่รายย่อยลืมนึกถึงคนที่จะอุดหนุนก็คือผู้ที่เป็นมาอุดหนุนก็คือมาอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าการค้าขายก็สะดุดไปทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์โควิดมาหรือไม่มาวันนี้เราลืมข้าวแดงแกงร้อนของใครเหมือนพระคุณเจ้าพระเถระครูบาอาจารย์ที่โคจรไปรับอาหารบิณฑบาตที่เป็นพระภิกษุสามเณรเป็นปฏิฆาหกเดินไปรับอาหารบิณฑบาตทุกวันหรือรับนิมนต์ไปในที่นิมนต์หรือเขามาทำบุญที่วัดวารามก็ตามวันนี้กาสาวพัฒธงชัยของพระอรหันต์ภาคกาสาวพัฒเราก็ยกย่องเชิดชูพระภิกษุสามเณรผู้ทรงศีลทรงธรรมมีศีลมีธรรมมีผ้ากาสาวพัฒพันกายแล้วก็อย่าลืมข้าวแดงแกงร้อนของศรัทธาประชาชนที่อุปถัมภ์อุปการะในส่วนของการทำบุญใส่บาตรปัจจัยสี่ในเสนาสนะที่อยู่อาศัยจีวรรวมไปถึงเภสัชยารักษาโรคได้รับการอุปถัมภ์อุปการะจากทายกทายิกาก็อย่าลืมข้าวแดงแกงร้อนของศรัทธาประชาชนที่เป็นพี่น้องชาวพุทธหรือศาสนิกในต่างศาสนาก็อย่าลืมในผู้นำที่เป็นศาสนาของตนที่ตนยอมรับนับถือไม่ว่าจะเป็นศาสนิกในศาสนาใดๆแม้พี่น้องชาวพุทธเราก็มีการเทิดทูนในการแสดงตนเป็นพุทธมามกะมีพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งที่ระลึกมีพระธรรมเจ้าเป็นที่พึ่งที่ระลึกมีพระสังฆเจ้าเป็นที่พึ่งที่ระลึกแม้แต่ลูกศิษย์ลูกหาศรัทธาที่เป็นนิสิตนักศึกษาก็อย่าลืมครูบาอาจารย์ที่สถาบันการศึกษาผู้ประสิทธิ์ประสาทวิทยาการต่างๆวันนี้ประชาชนก็ไม่ลืมบุญคุณของสถาบันพระมหากษัตริย์ที่เคยลงมามองลงมาเหลียวแลประสบนิกรที่มีความเดือดร้อนทุกข์ยากลำบากอย่างไรก็มาช่วยแก้ไขในช่องทางต่างๆจากทุกข์คลายทุกข์หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยก็ช่วยเหลือกันไปดังนั้นที่พึ่งที่เราเห็นกันอยู่ยังมีชีวิตอยู่เราก็อย่าไปมองข้ามนะครับสิ่งเล็กน้อยที่เราเคยพูดถึงกันอยู่พระราชาทรงพเยาว์ในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชก็มีอำนาจสิทธิ์ขาดที่จะสั่งเป็นสั่งตายสั่งมีโทษประหารได้มีสั่งอะไรต่างๆในสมัยที่พระมหาราชาพระมหากษัตริย์ในยุคอดีตที่ปกครองโดยอำนาจติดขาดจากพระราชาก็อย่าไปมองว่าพระราชาเป็นผู้ทรงพเยาว์ไฟเล็กน้อยก็เช่นเดียวกันนะครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังก็สามารถเมื่อรวมตัวไฟเชื้อเล็กน้อยก็ก่อเหตุเป็นเพลิงไหม้ลุกไหม้ลุกรามทำให้อาคารสถานที่อยู่อาศัยหรือป่าไม้ต่างๆถูกไฟไหม้ก็เรียกว่าลุกลามไปเสียหายไปมากทีเดียวแม้ไฟเพียงหัวไม่ขีดที่ติดไฟเพียงหัวเดียวก็ทำลาย
สิ่งที่เกิดความเสียหายมากมายที่ท่านได้รับฟังจบลงไปแล้วนั้นก็เป็นการบรรยายธรรมะจากพระอธิการบุญเพ็งปิยธรรมโมเจ้าวาดวัดใหม่ห้วยทรายตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่สารธรรมดีๆที่ท่านนำเสนอผ่านทางท่านผู้ฟังหวังว่าจะก่อเกิดสติปัญญาศรัทธาบำเพ็ญทานรักษาศีลเจริญภาวนาสวัสดีครับท่านผู้ฟังสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพธรรมสาระวันนี้แบ่งปันชวนให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมได้รับทราบรับชมรับฟังเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับศีลธรรมไม่กลับมาก็จะมีเรื่องราวต่างๆที่เป็นภัยเป็นอันตรายผมเกษตรเพื่อสำเร็จวิทยากรนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งเป็นเสี้ยวหนึ่งของท่านผู้ฟังซึ่งมีสติปัญญาบารมีดีอยู่แล้วก็ร่วมด้วยช่วยกันคิดช่วยกันทำช่วยกันพิจารณานำเสนอแนวทางสิ่งดีๆช่วยกันนะครับเพราะว่าพี่รู้สองน้องรู้หนึ่งวันนี้ถ้าเราหันหน้าเข้าหากันที่จะมาช่วยกันคิดพิจารณาสิ่งดีๆงามๆโลกนี้ก็จะเป็นโลกที่น่าอยู่น่าชมเชยไม่ต้องมาตึงเครียดกับสถานการณ์โรคภัยไข้เจ็บที่เกิดแก่เจ็บตายก็เป็นธรรมชาติอยู่แล้วแม้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในยุคที่พระองค์ก่อนจะตรัสรู้ก็แสวงหาโมฆะธรรมเป็นสิทธัตถะราชกุมารเป็นเจ้าชายสิทธัตถะที่กรุงกบิลพัสพระเจ้าสุโธทนะและพระมารดารวมไปถึงพระญาติวงศ์ทั้งหลายก็มุ่งหวังจะให้พระองค์เป็นพระเจ้าจักรพรรดิครองบ้านครองเมืองเป็นพระเจ้าจักรพรรดิแต่ในบุญญาบารมีของพระองค์ได้ปรารถนาโพธิญาณที่จะขนสัตว์หรือสัตว์ออกจากสังสารวัฏเกิดแก่เจ็บตายไปในวัฏสงสารน้อยใหญ่มายาวนาน20ประสงค์ไขแสนมหากัปทั้งที่นึกอยู่ในใจประกาศออกมาและได้รับการพยากรณ์จากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอดีตก็คือพระทีปังกรสัมมาสัมพุทธเจ้าก็รอการเวลาสร้างบารมี30ทัศจนเต็มเปี่ยมสมบูรณ์บริบูรณ์นะครับท่านผู้ฟังก็เป็นส่วนหนึ่งที่การสร้างบารมีในส่วนของปัญญาธิกะสัมมาสัมโพธิญาณแล้วก็ยังมีส่วนที่สองก็คือศรัทธาธิกะผู้ยิ่งด้วยศรัทธา40ประสงค์ไขแสนมหากัปนึกอยู่ในใจประกาศออกมาและได้รับการพยากรณ์จากพระพุทธเจ้าในอดีตและสุดท้ายก็คือวิริยาธิกะสัมมาสัมโพธิญาณสร้างบารมี80ประสงค์ไขแสนมหากัปนึกอยู่ในใจประกาศออกมาและได้รับการพยากรณ์จากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอดีตบุคคลที่สร้างพุทธบารมีเหล่านี้นะครับท่านผู้ฟังจะต้องท่องเที่ยวเวียนเกิดแก่เจ็บตายเรียกว่าเวียนเกิดเวียนตายเวียนตายเวียนเกิดหมุนเวียนอยู่ไม่จบไม่สิ้นจะเป็นใน31ภพ31ภูมิมีสัตว์นรกเปรตอสุรกายแต่เดรัจฉานในอบายภูมิทั้ง4มาเป็นมนุษย์เป็นเทวดา6ชั้นชั้นจาตุมมหาราชิกาชั้นดาวดึงส์ชั้นยามาชั้นดุสิตชั้นนิมมานรดีชั้นปรนิมมิตวสวดีสวรรค์6ชั้นแล้วก็รูปภพ16ชั้นอรูปภพอีก4ชั้นก็หมุนเวียนกันอยู่อย่างนี้เรียกว่าเกิดแล้วก็ตายคือบางภพบางภูมินั้นที่เกิดโดยโอปปาติกะไม่มีแก่ไม่มีเจ็บนะครับมีแต่ตายเกิดตายอย่างเช่นสวรรค์เนี่ยเกิดก็เป็นทิพย์ตายก็เป็นทิพย์ฌานที่เป็นรูปพรหมก็หมดฌานเสื่อมก็ตายจุติคือตายปฏิสนธิคือเกิดตามศัพท์ภาษาของชาวอินเดียคือภาษามคธแต่มนุษย์เราชายหญิงบนโลกใบนี้เกิดแก่เจ็บตายให้เห็นอยู่ในเวลานี้เราเห็นคนเกิดก็คือเด็กหญิงเด็กชายที่มารดาตั้งครรภ์แล้วก็สูตินรีแพทย์ทำคลอดก็เกิดส่วนคนแก่ก็เห็นผมงอกฟันหักหนังเหี่ยวที่มีอยู่ปรากฏที่มีอายุวัยมากขึ้นจะเป็นหญิงเป็นชายก็แก่คนเจ็บก็เจ็บป่วยกันมาในยุคอดีตไม่ว่าจะเป็นโรคตั้งแต่ศีรษะลงมาจนถึงปลายเท้าภายในร่างกายเราไม่สบายเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายก็ได้การเยียวยาในยุคอดีตก็เป็นหมอ
แพทย์แผนโบราณต้นตำรับในอินเดียก็คือหมอชีวกโกมารพัฒน์เป็นแพทย์ประจำสำนักแพทย์สำนักพระพุทธเจ้าดูแลรักษาเยียวยามีพระพุทธเจ้าเป็นต้นเราอริยสงฆ์สาวกในยุคอดีต 2,500 กว่าปีก็มีหมอชีวกโกมารพัฒน์ถือว่าจบสูตรแพทย์แผนโบราณหมอชีวกโกมารพัฒน์จึงเป็นต้นแบบของหมอทั้งในอดีตและก็ปัจจุบันที่เยียวยารักษาคนเจ็บป่วยไข้ไม่สบายไม้ในป่าทุกชนิดเป็นยาทั้งหมดที่จบหลักสูตรแพทย์ท่านผู้ฟังที่เคารพในส่วนของการนำสารธรรมธรรมบรรยายจากพระอธิการบุญเป่งปิยธรรมโมเจ้าวาดวัดใหม่ห้วยทรายตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ท่านได้มีธรรมเมตตากล่าวธรรมบรรยายในรายการธรรมวันนี้ดังนี้ก็จะได้มาพบกันนะเห็นแห่อ้อมเตรียมนานตันถ้วยผางน้ำมันจิตตามปฏิดเรื่องไหลยามเมื่อเปลี่ยวไฟมาส่องแก้มนางผ่องขาวแดงแยงดูแต่งามสายปอดเหมือนดูน้ำจักหยอดตัวยกลางนั่นและทาสีจะส่วนอันนางว่านางหมู่ใจก็ตกแต่งไว้อย่างเครื่องฉานตกแต่งตันแต่ตกแต่งตันทุกสิ่งเครื่องพร้อมยิ่งปึงเป่าผ้าโกเจ้าปูเสือกว้างเผื่อเลื่อปอตายามบ่าวขึ้นมาแผ่วสู่ถึงที่อยู่เรือนคำตกแต่งตำจุสิ่งหมากเมียงมิ่งปูยายกยอมาถวายสู่ยังลูกเต้าหมู่ตั้งหลายแก้วสมสายนางไทยดวงดอกไม้ชื่อว่าสุจาดาก็มีกำนาจารตันต่อกับลูกเต้าหนอใจลามว่าดูลาเจ้าฝูงเหล่างามฝูงเท้าปีเจ้าบ่าวตังหลายเจ้าลูกเมืองใดมารอดขึ้นจุจอดเรือนนางบ่อล้างหลงต่างเตียวไตบ่อล่างหลงต่างเตียวไตจริงมาค่อยเรือนนางและกาปี้เหยข้าแก่เจ้าตังหลายฝูงเป็นจ่ายตันเต้าเตียวไตเต้ามาถึงดูสมเปิงงามแง่ยังบทต้องพญาตแก่สันใดบอกเป็นวัดเสียบตองแสนสุขตองไก่แสนสุขตองไก่ตันแสนสุข
ต้องไก่โตนบ่เจ็บหัวเมาวาววนเหนื่อยไข้บ่ร้อนไม่เขื่องกาตังพระปิตามันดาตังกู้ยังก้อยอยู่สุขใจโลคาใดบทตองบอกขิงคองมีภัยและลือตะโตปุริโสตัดสาวัจจันนังในกาลยามนั้นฝูงจ่ายหนุ่มเนาอันเป็นเจื้อเงาเศรษฐีแปลงกำนานดีต้านต่อกับนางในกาลยามเมื่อสุจดานั่งแล้วพระนอกแก้วลาพระกุมารจริงจ๋าหวานต้านต่อกับแก้วนอโปธาว่าคาดแต่เจ้าโสภาเหยหน้าจุ่มเจ้าน้อยหนุ่มเล่าเรื่องได้มาถึงเรือนแห่งน้องเจ้าลูกแต่ห้องใดมารู้ว่าเป็นอินตาเจ้าฟ้ารู้ว่าเป็นปงปานคุดนาครู้ว่าเป็นเชื้อชาติคนใดเจ้ากูมีผิวใสเปียงแว่นเจ้าอยู่แคว้นเมืองใดเจ้าผิวใสมาเจ้าผิวใสมาลอดถึงเรือนแก้วยอดสุจดาบ่มีโลคาแสบร้อนมากิ่งคอนหัวใจบ่เป็นวัดเมื่อยไข้พ่อแม่ไทยสองขายังอยู่ดียังอยู่ตีขาตุกคำเจ้าบ่ตุกสุขเศร้าโศกาและเดลาภะกุมารโพธิสัตว์เจ้าตนสลาดอันเป็นเชื้อชาติพุทธังกูลเจ้าก็ผายตาเล็งพอจริงตั้นถอยต่อเกียนหลักจ๋าว่าดูลาแสงปะตาลานาดดองจริงจีดอกซอยสุจดาปีเหยปีนี้บทใจโขนอินตาเจ้าฟ้าบทใจเจื้อจาดหน้ากุมพันบทใจเจื้อปงปานคุดนาคปีนี้หากเป็นเจื้อจาดคนดีคือเป็นลูกเศรษฐีผู้ใหญ่อยู่สร้างฝ่ายหัวเวียงปี้ได้ยินเสียงข่าวน้องจริงภาคห้องเรือนมาการโลกาเจ็บแสบใหม่บ่มีไข้มาลาวีอยู่เปิ้งบุญปิตามันดาพ่อแม่ตนคำเปิ้งบุญแก้วตังสามต่างเก่าบ่สุขเศร้าสักอันปันดังสีขิงปานงามแง่
ดังตังป้อแม่พงษายังบ่มีโลคาเหนื่อยไข้กับตังซอยดอกไม้ยังก้อยอยู่ได้สวัสดีบ่มีภัยยะใดโสดมาจัดตามโต้เจยโจมและลือเสร็จทิตาเศรษฐิทีตายามนั้นสายอุดมนาดน้อยหน้าจื่นจอยสุจันดาจริงเจียนละจ๋าขานกล่าวกับบ่าวเจ้าคิงเขือว่าข้าแด่สายนูเนื้อหนุ่มเนาตูนบ่าวเจ้าคนงามข้าสุจาดานางนาดน้องอยู่แต่ห้องเรือนโตนแสนกังโวนหลายสามบ่มาค่ำลาวีข้าอยู่เปิ้งบุญเจ้าเศรษฐีพ่อแม่บ่เจ็บไข้สุขเวทนาตังปิตตามันดาตังกู้ตังญาติเชื้อหมู่วงศาตังดวงบุปผาดอกไม้แห่งข้าไทยสุจาดาบ่มีไผมาหนวดเนายังเป็นจีแก่ข้าวฝ่าวเฟื่อยบ่มีสายอารมณ์เจยต้องป่าอยู่ต่อเท่าเหมือนจักลามบานและปี้เหยข้าแด่สมนงขานข้าวเป็นดังปี้บ่าวเจ้าเหล่าเลืองเตียวมาถึงเรือนห้องมีใจคิงคองสันใดเล่าจ้าพุทธสันเตวะจะอเนนะวัตตวาในกัลละนานั้นเจ้าลาภกุมารเจ้าตนงามขาวได้ยินนางกล่าวปุกษาจริงมีวาจาถ้อยจอบต้านถ้อยตอบกำไปว่าดูลาสีเงินใบแถวล่างต้านอวดอ้างลือจาปี้จริงเตียวมาถึงเรือนน้องก็เหตุมีใจไฟคลองใจมีเปิ้นว่าสุละปีดอกไม้ลมวาดไล่เจยโจมผู้เพิ่งเสยบินสอดเข้าไปลอดโจมดวงจุมคะปวงดอกไม้เตรียมแตกเตยนางเหล่า
ตามต้านคอยเข้าอวดเอาไว้เตรียมแตกได้ลมเจยผู้เพิ่งเลยกันอยู่จมลดกู้ดวงสายเหมือนฝูงจ่ายไต่ลุ่มฟ้าตุกเมื่อท่ากองโจมปี้ได้ยินว่าสารอุดมแว่นฟ้าจริงอ้อยหน้าเตี่ยวมาเพื่อไข่อาหารสายทิดานาดน้อยไข่หันจีดอกซอยบัวจีดอกซอยบัวถลำทีดอกซอยบัวถลาไข่หันสีคำมาคือหวังได้แต้มเนื้อเลียงหมอนหวังได้เอาตนนอนร่วมห้องหวังได้ร่วมน้องคำเจินหวังได้เป็นหอเป็นเรือนใจจ่าหวังได้สมสู่หน้าเจยจุมหวังได้โดมติ๋นผมนองนาววันนี้ปี้มาขอลักเจ้าแม่สุจดาและเดสาปิสุตวาอภิจนาส่วนสุจดานาดน้อยหน้ายิ้มย้อยปวกคำได้ยินกรรมจ๋าแห่งเจ้านางนอนเนาเอานางนอนเนาแอวโกมมีใจโจมจื้นยาวหวังได้นอนเนาเลี้ยงหมอนแก้วขาวแดงสอนแว่นฟ้าจริงเหลียวหน้าพอเล็งกอยตาแลลอยจ่ายแยมย้อยก้อยเจียนหลัดจ๋าว่าข้าแด่สมโสภาเอ๋ยเจ้าปีน้อยขี้เตรียมอิงสองตานินเนื้ออ่อนเตรียมแตกก้อนคำแดงบัดนี้เจ้ามาขอลักแปลงข้าน้องขอร่วมห้องเตรียมนางข้าบดใจโจมมาบานข้าคอยหวังได้อิงอ้อยเลียงหมอนเต้าว่าผิวแซมซอนข้าน้องอันภาคห้องมันดาใหญ่สูงมาแก่กาได้15-16ข้าตกตินออกมาอยู่นอกจุหวานหวังได้คู่แป่งปันเสื่อมซ้อนยามนั้นมีฝูงบ่าวตอนแป่งปันเขาเอาอาการมาลัดสุจดาหวังได้เข้าร่วมห้องเต้าว่าข้านัดน้องสุจันดาอันปิตามันดาพ่อแม่สอนไว้แต่ยังลามว่ากันนางงามขึ้นใหญ่
ใจอ้างฝ่ายหาผัวใครเมามัวเอาเป็นกู้เฮ้อต้านถ้อยสู่ถามกันยังดอกดวงบานห้าสิ่งอันหอมลดยิ่งควรโจมหอมถึงอินพรมจอยจอดหอมแต่ลอดจักรวาลหอมถึงเนรปานเวียงยอดภายได้เน็บสอดตือหูแก่นเป็นผู้แก่นเป็นผู้ขาวสูบุใจจาได้ลุ่มฟ้าบทเตรียมตันเจ้าไขปันบอกดาวแกนนางไทยสุจันดาข้านี้จักอยู่เตรียมเงาข้าถามเขาฝูงบ่าวบ่มีผู้แก้กล่าวไขปันข้าลวดบทข้าลวดบทใดผ่านเป็นกู้ข้าลวดบ่อยู่ยังอาจารย์ลวดละอาการกุมบ่าวบทตันถ้อยกล่าวกับภายอยู่แต่ไปในแห่งห้องบ่มีใจข้าน้องสวกยอตัวเหตุว่าหาผัวดูยากข้าน้อยจริงบ่ภาคในเรือนบ่ยกตีนเจินสู่นอกข้าบ่ออกสู่จานวันนั้นใดหน้ากุมารปีไทยว่ามีใจใครอันใดขอแฝงข้าขอสีคำแดงขายบอกยังสีดอกไม้5ปักปานยังบุปผาบานลดเล่าเอาใบเก้าแซมผมยังได้ยกมาโดมต่อหน้าขอไขบอกข้าชื่อสุจันดากันเจ้าแก้ปัญหาน้องได้ข้านาดไทยจักอยู่เฟือแฝงจักขอเป็นเมียแปลงแนบเนื้อมาอยู่อุ่นเนื้อเตรียมหัวจักเอาเป็นผัวร่วมซ้อนเป็นที่อึดอ่อนเลียงหมอนให้เป็นที่เปิงนอนร่วมห้องขอเจ้าบอกข้าน้องแม่สุจันดาว่าอันก็มีและนาทุติยานิทิตากิญาอันกล่าวจ๋าซ้อยปัญหาผูก2ก็สมเด็จเสด็จเนี่ยอันนี้นะเกี่ยวกับธรรมเนี่ยปันซ้อยปัญหาอันนี้เนี่ยมันกระถามกันเนี่ยเรื่องไอ้นี้แล้วโรคภัยไข้เจ็บเรื่องความเป็นอยู่ต่างๆอันนี้เรื่องเนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญนะที่คนเรานี่กว่าจะมาอยู่ด้วยกันเนี่ยมันจะต้องถามถึงพ่อถึงแม่ความเป็นอยู่อย่างต่างๆเนี่ย
แล้วกับจึงจะตกลงกันอันนี้เป็นเรื่องที่พระพุทธเจ้าของเราเมื่อสร้างบารมีจะมาอุบัติขึ้นนั่นนะอันนี้กับตะวานี่ก็ได้มีญาติโยมมาคือก็มีลูกหลานของปอขุนดีกับแม่คำปันมาตันเพื่อมาตันเพื่อฝันบอกให้ดีว่ามาตันแล้วก็มีนายสมชายแสงจันทร์นะนายสมชายจันงามนะอยู่เนี่ยอยู่ใกล้ๆวัดเนี่ยก็มาทำบุญเนี่ยจะเข้าไปกรุงเทพมาทำบุญคงจะไปยักกันที่กรุงเทพนะแล้วกันนี่ได้เอาเนี่ยเรื่องเนี่ยก็มานั้นถึงแล้วก็คือเขาทำงานสัตวแพทย์อยู่ใกล้ๆนี่แหละแต่ว่าบางทีมาหันเข้ามาในห้องเราบางทีเขาหันยุงไว้ยุงว่ายังมันนัดแต่ว่าเราก็ว่าเนี่ยมันยุงมันเนี่ยมันกับนั่นอยู่เราก็ต้องใจพัดลมแก่เรื่องเนี้ยเรื่องเกี่ยวกับยุงเนี่ยเราเนี่ยกับสอนตัวเนี่ยเอาถุงที่เขาใส่ปิ่นโตอย่างมามันมีตามันหางมาให้มันดีเนี่ยเราก็เอามาเนี่ยเรียกว่าเอามาใส่เอามาเป็นที่กักยุงนะพอยุงมันมาขบเราก็ต้องเอาแขนนี่สดเข้าไปแล้วก็มันอยู่ในหันเนี่ยกักมันไว้แล้วก็เอาไปปล่อยอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องสอนเรื่องเกี่ยวกับเรื่องศีลเนี่ยเรื่องศีลเนี่ยนะอย่างว่าบอกว่าอย่างข้อที่ว่าปานาติปาตาเวรมณีเนี่ยข้อหนึ่งเนี่ยการเรียกว่าเราจะต้องรู้อยู่ว่าปาโนเนี่ยว่าปาโนนะสัตว์มีชีวิตสองวัฏะกะจิตตังจิตคิดจะฆ่าสี่อุปกรรมโมทำความเพียรที่จะฆ่าห้าเตนะมรณังสัตว์ตายด้วยความเพียรนั้นอันนี้บอกว่าจะเป็นสัตว์อย่างเล็กๆน้อยๆก็ตามเนี่ยเรารู้อยู่ว่ามันมีชีวิตแล้ววัฏะกะจิตตังจิตคิดจะฆ่าสี่อุปกรรมโมทำความเพียรที่จะฆ่าห้าเตนะมรณังสัตว์ตายด้วยความเพียรนั้นอันนี้ก็เรียกว่าศีลก็ขาดแล้วแต่นั้นเรื่องการรักษาศีลเนี่ยอันนี้เราจะนั้นนะท่านกำลังรับฟังสถานีวิทยุสาธารณะจังหวัดเชียงใหม่คลื่นพัฒนาคุณภาพชีวิต FM 92.25 เมกะเฮิรตซ์บริหารและจัดการโดยวัดป่าแดงมหาวิหารส่งกระจายเสียงจากเลขที่71หมู่ที่14บ้านใหม่หลังมอตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่รหัสไปรษณีย์50200หมายเลขโทรศัพท์0818818815690520000636-7พุทธมามกะมีพระไว้ในดวงใจไม่มัวหลงไหล
สิ่งใดแม้มาล่อลวงไม่ไปพันผูกอบายมุขทั้งปวงก้าวได้ลุล่วงผ่านพ้นจากทนตั้งใจถือครอบครัวเป็นหลักครองรักคู่ครองคนเดียวมั่นคงแน่นเหนียวรักเดียวเพียงพออุ่นไอศีลห้ายึดโยมท่านผู้ฟังทั้งหลายอีกเช่นเคยก็เป็นประจำนะโยมนะทุกวันในเวลาเดียวกันนี้และก็ทางสถานีวิทยุแห่งนี้30 นาทีโดยประมาณวันนี้ก็เช่นเดียวกันก่อนอื่นก็ต้องขออนุโมทนาต่อคุณโยมเจ้าหน้าที่ทุกท่านทุกคนที่ได้มอบปันเวลาแก่อาตมาได้นำธรรมะออกมาเผยแพร่อนุโมทนาขอบใจต่อญาติต่อโยมทุกท่านทุกคนทุกสารทิศล้วนได้เป็นมิตรในทางธรรมที่ให้กำลังใจติดตามฟังรายการนี้มาด้วยดีตลอดขอบใจนักขอบใจหลายๆต่อไปเรามาปูชาพระรัตนตรัยนะแล้วก็สวดมนต์เพื่อเป็นมงคลต่อชีวิตเอาละตั้งอกตั้งใจนึกอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิกราบพระพุทธสวาคาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิกราบพระธรรมสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนัมมามิกราบพระสงฆ์นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติยันตุนิมิตังอวะมังคลัญจาโยจะมะนาปุสกุนัสสะสัทโธปะปะกะโหโตสุปินังอากันตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุ
สวากาโตภะคะวะตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอกิปัสสิโกโอปะนายิโกปัจจตังเวทิตาโพวินยูหิติยันตุนิมิตตังอะวะมังคลัญจาโยจะมานาโพสกุนัสสะสัทโธปะปะกะโหตุสุปินังอากันตังสังฆานุภาเวนะวินาศเมนตุสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามิจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติตังยัตตาริปุริสยุคานิอัตตาปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปะหุนายโยทักขินายโยอัญชลิกระนิโยอนุตตรังปุญญเกตังโลกัสสาติยันตุนิมิตตังอะวะมังคลัญจาโยจามะนาโปสกุนัสสะสัทโธปะปะคะโหตุสุปินังอากันตังสังฆานุภาเวนะวินาศเมนตุพระองค์สังอาสมะปินิมิตาสาบุทันตังกริเมอะลังอุทิตาโคลาสาเสนะมาลังทานาทิตัมมาปิธินาจิตวะมุนินโทตันเตชะสะภวะตุเตชะยะมังคลานิมาราติเลกัมมาปิโยจิตาสัพพะรัตรัตเตรัตตังโอลัมปันนารวะกัมมักขมาทัตถยักขังคันติสุทันตวิธินาจิตวะมุนินโตตันเตชะสาภวะตุเตชะยะมังคลานินาราคิริงคัจฉวะลังอัตติมัตตะโพธังทวักกิจักกัมมะสันนิวะสุทารุนันตังเมตตาภูเสกาปิตินาจิตวะมุนินโทตันเตชะสะภวะตุเตชะยะมังคลานิอุกิตาคะขมาติหัตถสุทารุนันตังทวันติโยชนะปะทังคุลิมาละวันตังอิติปิสังกัตตมโนชิตวะมุนินโทตันเตชะสะภวะตุเตชะยะมังคลานิกัตตัวนากัตถมุตลังอิวะคัพพินิยาจินจายาตุทวะจันนังชนะกายมัจเจสันเตนะโสมะวิตินาจิตวะมุนินโทตันเตชะสะภวะตุเตชะยะมังคลานิสัจจังปิอายะมัตติสัจจเกวัฏเกตุง
วัตตาปิโลปิตัมมะนังอติอันตะปูตังปัญญาปฏิปัจจาริโตจิตวามุนินโตตันเตชะสาภวตุเตชะยะมังคลานินันโตปันนันตปุชคังวิปุตังมาอิติงปุเตนะเตละปุชเคนะธรรมะปยันโตอิตุปฏิสวิธินาจิตวามุนินโตตันเตชะสะภวตุเตชะยะมังคลานิทุกขาอาติติปุชเคนะสุตัตตะอัตตังพระมังวิสุทธิจุติมิติภคาภิทานังญาณคเทนะวิทินาจิตวามุนินโตตันเตสะสะภวตุเตชะยะมังคลานิเอตปิพุทธชยะมังคลาอัฏฐคถาโยวัจโนตินะติเนสรเตมัตตันติอิตาวานะเนกวิวิตานิจุปัฏฐวานิโมขังสุขังอติขมยนะโรสปัญโยมหากัลลุนิโกนาโตอิตาญาสัพพปานินังปุเรตวะปะละมิสัพพปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะโอตุเตชะยะมังคลังชยันโตโพธิยาโมเลสักกายานังนันติวัตตโนเอวังตวังวิชโยโหอิชยัสสุชยะมังคเลอาปัลลาจิตะปังลังเกสีเสปัตถวิปุกันเลอภิเสเกสัพพพุทธันังอัคคปัตโตปโมดติสุนัขขตังสุมังคลังสุปปะตังสุอุติตังสุขันโนสุมุตอุตโตจะสุญิตังพระมัจจาลิสุปัฏฐกินังกัญญคัมมังวัจคัมมังปัฏฐกินังปัฏฐกินังมโนคัมมังปณิติเตปัฏฐกินาปัฏฐกินานิกัตตวานัลพันตติปัฏฐกิเนภวตุสัพพมังคัลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคัลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคัลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตโดยบทพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพบทสาธยายมนต์อันศักดิ์สิทธิ์โดยจิตอันตั้งมั่นอาตมาภาพขอบรรจุกันใจเพื่อแก่ทหารทุกคนที่รักษาแผ่นดินไทยตามชายแดนจงมีชัยชนะจงเกลี้ยกล่อมจากภัยอันตรายต่างๆนานาอย่ามาไกลอย่ามากายปลอดภัยและมีความสุขรักษาอธิปไตยของประเทศไว้ขอจำเริญพรแก่ญาติแก่โยมท่านผู้ฟังบ่ว่าหญิงบ่ว่าชายและตนข้าพเจ้าขอมีสุขภาพกายใจอันแข็งแรง
แม่นว่าตะลงโลกาเปียธิโรคภัยไข้เจ็บชนิดไหนชนิดใดจะเบาจะหนักก็ขอพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บุญญาบารมีต่างๆจงกำจัดโรคภัยไข้เจ็บเหล่านั้นวินาศสันตุอันตรธานหายไปตั้งแต่บัดนี้และที่จะเกิดมาไปหน้าเป็นมาไปหน้าจะได้มากำมากายก็อยู่ปราศจากซึ่งเคาะปีเคาะเดือนเคาะวันเคาะยามเคาะมาลับมาตื่นมายืนมาเตียวเลี้ยวซ้ายและขวาอย่าได้มาถูกต้องกายาแห่งตนตัวข้าพเจ้าและญาติโยมทุกท่านทุกคนนับแต่นี้ไปขอมีความสุขกายสบายใจประกอบด้วยโชคปีโชคเดือนโชควันโชคยามอายุปีอายุเดือนอายุวันอายุยามแม่นว่าเดินทางไปเหนือใต้ตกออกไกลและไกลขอเดินทางด้วยความปลอดภัยไปก็มีโชคมีใจกลับมามีใจมีโชคมีสติปัญญาบัดตั้งตัวตั้งตนอยู่ในความประมาทจำเริญไปด้วยกิจการงานและจำเริญด้วยหน้าที่ยิ่งขึ้นไปอายุวันโนสุขังพลังกรมอุตุได้ประกาศบอกตักเตือนมาแต่ละเนื้อลูกใหม่บล่มบึ้มเลยน้ำหลากน้ำท่วมหลายที่ละหลายจังหวัดตั้งเฮาก็นักที่เคยท่วมก็ท่วมละเพิ่นว่าจะนักนะเป็นบางที่เราจะปานกลางเป็นบางแห่งจะเบาบางเป็นที่เป็นแห่งแต่อย่างใดก็ตามเตรียมพร้อมต่อสถานการณ์อย่างนั้นถ้าเอาบ่เตรียมพร้อมสมาจะเป็นว่าก็ขี้ล้นหาคอนมันจังบัดตันอะไรอย่างนับตั้งแต่เมื่อตะวันวามาจนถึงปัจจุบันประเดี๋ยวนี้24 ชั่วโมงอาตมาและโยมทุกคนก็โชคดีผ่านอุปสรรคผ่านมาทุกสิ่งทุกอย่าง24 ชั่วโมงญาติโยมขอพวกเราอยู่ต่อไปมืนนานๆกับอาตมาภาพจะได้เผยแผ่พระธรรมจะได้ช่วยกันจนลงไปซึ่งพุทธศาสนาต่อไปแต่ว่านี้ญาติโยมกินของงายเจ้าแล้วทางวัดได้ทำพิธีถวายพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงจะมาได้นิมนต์พระสงฆ์สวดพุทธมนต์10 รูปสดับประกรณ์นิมนต์พระสงฆ์4 รูปสวดธรรมกถาและสดับประกรณ์เทศน์1 รูปก็สดับประกรณ์ก็คือถ้าเป็นธรรมดาก็ว่าบังสกุลนี่ต้องใช้คำว่าสดับประกรณ์ก็คือบังสกุลนั่นเองมีการถวายวัตถุไตรยธรรมคือแก่พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์แต่ว่านี้ก็มีพระสงฆ์องค์เจ้าพระสังฆาธิการไปร่วมมากพอสมควรภายนอกมีท่านนายอำเภอหางดงเป็นประธานปลัดโดยงานราชการทั้งโรงพยาบาลทั้งเทศบาลทั้งอบต.ถึงชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตลอดจนองค์กรต่างๆพร้อมกันที่มณฑลวัดหนองจองนอกนั้น
อดีตสสสุรพลเกตชัยกรก็มาร่วมญาติโยมมีทุกหน่วยงานมีตึงตำรวจทหารแต่วันนี้คนมากพอประมาณบ่แออัดแต่ก็นั่งได้เต็มหมดก็มีญาติโยมนำเข้าป่าอาหารไปเลี้ยงหลังจากที่เสร็จพิธีเรียบร้อยก็มีทั้งเทศบาลกันแก้วเทศบาลหนองตองนำอาหารและญาติโยมนำอาหารไปวัดบ้านควรก็นำเย็นตาโฟไปแต่ว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างนอกจากนั้นก็ได้เมาอาหารเลี้ยงพระเลี้ยงเน้นญาติโยมเมื่อเสร็จพิธีบนวิหารก็เลี้ยงเข้าปาอาหารแก่ญาติแก่โยมทุกคนตลอดจนพระสงฆ์องค์เด่นจุตนจุองค์หันแล้วเป็นที่สุขใจมีความสุขท่านทั้งหลายงานอะไรก็ตามทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะให้มันเต็ม100%มีในสังคมนี้มันจะต้องมีจุดบอดจุดอ่อนบางครั้งเป็นสิ่งที่เราคิดว่าถึงเกิดจากสถานที่เกิดจากตัวบุคคลทั้งงานแล้วมันก็จะมีคนโจทนากันว่าเป็นอย่างนั้นฉะนั้นอาตมาภาพผ่านสิ่งเหล่านี้มามากแต่มาก็อุเบกขาไม่ต้องไปใส่อารมณ์กับสิ่งเหล่านั้นปล่อยวางปล่อยวางเพราะธรรมชาติของสังคมมันเป็นเช่นนั้นแต่ทุกอย่างก็ดีและเรียบร้อยนะดีเรียบร้อยฉะนั้นญาติโยมงานการใดถ้าใจไม่รับเสียสละมันก็ทำไม่ได้แต่ว่านั้นหลังจากฉันเพลแล้วก็เปิดสอบธรรมสนามหลวงมีท่านเจ้าคุณวัดสังกัจจายกรุงเทพรองแม่กองธรรมสนามหลวงกับพระมาจากวัดธาตุทองมีพระติดตามมาเยี่ยมสนามสอบมาเปิดมหโอวาทก็นับว่าเป็นโชคดีของสนามสอบเพราะคณะกรรมการบอกว่าจังหวัดบอกว่าที่ในส่วนกลางมานะโยมมาเพื่อให้เป็นกำลังใจมาเพื่อให้ข้อคิดไม่ได้มาจับผิดจับถูกมาดูกำลังอกกำลังใจแก่พระสงฆ์องค์เด่นที่สอบแต่วันนี้สอบนักธรรมโทธรรมเอกจำนวน79 รูปแต่ขาดไป2 รูปที่ขาดนั้นพ้นลาสิกขาบทก็ลงสมัครสอบแล้วแต่ว่าดันไปลาสิกขาบทสิกออกไปเป็นพี่น้อยไปเลยเหลือ77นักธรรมโทนักธรรมเอกสอบเมื่อวานนี้เลิกสอบประมาณ 16 นาฬิกาหรือ 4 โมงแต่ว่านี่ปลอดภัยฝนไม่ตกแดดออกอยู่ตลอดเวลาญาติโยมจนว่าหมดเวลาสอบอาตมาแต่ว่าก็อยู่วัด
ค่ำมาก็ไปไหนพักผ่อนจนตราบจนถึงเวลาปัจจุบันประเดี๋ยวนี้เราจะหันได้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นโยมการทำงานอย่างใดก็ตามงานของหน่วยงานของราชการในหน่วยงานใดก็ตามบอกว่างานของพระบอกว่างานของโยมถ้าเราทุกคนมีความตั้งใจทำมีความฮักที่จะกระทำงานนั้นมันจะไม่มีปัญหาถ้ามันมีก็ดังที่กล่าวไว้บ่อยครั้งว่าปัญหานั้นมีไว้ให้แก้แต่ถ้าเราทำเราก็ต้องทำดีที่สุดพลาดน้อยที่สุดฉะนั้นการงานนี้มีอีกอย่างจะทำคนเดียวไม่ได้ต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งสังกันและกันคนเป็นหัวหน้าต้องฟังคนอื่นอย่าเอาทิฏฐิอย่าเอามานะอย่าเอาตัวเป็นใหญ่อย่าเอาความคิดของตัวเป็นใหญ่บางท่านบางคนบางตนคนนั้นเป็นบอกว่าเนี่ยอย่างอีดีก้าหลวงพ่อเนี่ยอีดีก้าครับจะเอาอย่างเงี้ยจะเอาอย่างเงี้ยเอาอย่างใจมันคิดฉะนั้นท่านทั้งหลายต้องฟังต้องดูความคิดของคนอื่นแล้วต้องเอามาเปรียบเทียบกับความคิดของตัวเองท่านทั้งหลายเมื่อเปรียบเทียบแล้วคิดแล้วต้องละทิฏฐิมานะคนละทิฏฐิมานะจะคิดว่าของเขาดีกว่าเราคิดเขาก็แก้ไขทำคือต้องใช้สติปัญญาอยู่ตลอดเวลาถ้าคิดแล้วมันก็พอกันก็บอกเอาเหมือนเดิม ถ้าหากว่าเขาแย่เขาก็ว่าขอบใจนะเอาเหมือนเดิมแต่ขอบใจที่มาบอกฉะนั้นงานทุกอย่างจะดำเนินไปด้วยความราบรื่นแต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะไปคล้องอย่างมีมันเราเดินทางถนนลาดยางเทคอนกรีตจัดดีวิ่งไปจะไกลยังไปเจอโมงอยู่ ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ฝากกับญาติกับโยมเวลาทำการทำงานอยู่กับส่วนรวมอยู่กับคนหมู่มากต้องทำใจนะต้องทำใจและต้องเห็นใจเขาแล้วเขาจะเห็นใจเราอันนี้เป็นคำฝากของพระเจ้าวัดหนองตองเอาละญาติโยมท่านผู้ฟังพอสมควรแก่เวลาอายุวันโนสุขังพลัง พุทธมามกะมีพระไว้ในดวงใจไม่มัวหลงไหลสิ่งใดแม้มาล่อลวงไม่ไปพันผูกอบายมุขทั้งปวงก้าวได้ลุล่วงผ่านพ้นจากคนตั้งใจถือครอบครัวเป็นหลักครองรักคู่ครองคนเดียวมั่นคงแน่นเหนียวรักเดียวเพียงพออุ่นไอศีลห้ายึดมั่นปัญหาเป็นอันหมดไปปุดพองสดใสไม่ไปเบียดเบียนผู้คนทำมาหากินทรัพย์สินประหยัดอดออมหวังวันที่พร้อมสร้างวันที่ไม่ขัดสนไม่หวังโชคช่วยเรื่องหวยจะรวยหรือจนสู้และอดทน
แบบประชาชนคนดี พุทธมามกะมีพระชี้นำทางเดิน อุปสรรคเผชิญสมาธิใจเกิดมีทำบุญตักบาตรไหว้พระจิตใจสุขีอิ่มเอมหรือดีเรานี้พุทธมามกะทำมาหากินทรัพย์สินประหยัดอดออมหวังวันที่พร้อมสร้างวันที่ไม่ขัดสนไม่หวังโชคช่วยเรื่องหวยจะรวยหรือจนสู้และอดทนแบบประชาชนคนดีพุทธมามกะมีพระชี้นำทางเดินอุปสรรคเผชิญสมาธิใจเกิดมีทำบุญตักบาตรไหว้พระจิตใจสุขีอิ่มเอมหรือดีเรานี้พุทธมามกะสารเพื่อการประชาสัมพันธ์โครงการปรับภูมิทัศน์และพัฒนาปรับพื้นที่รอบอุโบสถวัดป่าแดงมหาวิหารมติคณะกรรมการบริหารวัดป่าแดงมหาวิหารครั้งที่ 4/2567 ได้เห็นชอบและอนุมัติให้ดำเนินโครงการใช้เงินบริจาคและเงินสะสมของวัดเพื่อพัฒนาปรับพื้นที่ของวัดป่าแดงมหาวิหารจึงขอเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธาร่วมพัฒนาเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลถวายพระเจ้าสามฝั่งแกนและพระเทวีพระเจ้าติโลกราชพระเมืองแก้วและอดีตเจ้าอาวาสวัดป่าแดงมหาวิหารมีพระญาณคัมภีร์พระมหาสวามีโพธินันทะครูบาเจ้าศรีวิชัยพระอธิการอินแก้วอรินทโรครูบาอ่องขอเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธามีเจตนาร่วมในคราวครั้งนี้โอนเงินผ่านธนาคารกรุงไทยสาขาสุเทพชื่อบัญชีวัดป่าแดงมหาวิหารเลขที่บัญชี 521-064-7501 สอบถามรายละเอียดเพื่อร่วมทำบุญได้ที่ 0818815690 ก็เป็นโครงการปรับภูมิทัศน์และพัฒนาปรับพื้นที่รอบอุโบสถวัดป่าแดงมหาวิหารตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่โครงการนี้เริ่มดำเนินการท่านที่จะร่วมบุญร่วมกุศลร่วมอนุโมทนาได้บุญได้กุศลได้ความดีโดยทั่วหน้ากัน เนื่องด้วยศาสตราจารย์พิเศษท่านประเสริฐอยู่เจริญดีได้จัดสร้างสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชไว้ที่พุทธมณฑลอำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่ขนาดเท่าวงเวียนใหญ่กรุงเทพมหานครผู้ใดสนใจร่วมทำบุญตามกำลังศรัทธาได้ที่ธนาคารกรุงไทยสาขามีโชคพลาซ่าบัญชีเลขที่ 66197074745 ขอให้ผลบุญตามส่งให้บรรลุมรรคผลนิพพานในเวลาอันควรและหากยังไม่ถึงนิพพานเพียงใดขอคำว่าไม่มีอย่าได้บังเกิดขึ้นสาธุสาธุสาธุ
เนื่องด้วยศาสตราจารย์พิเศษท่านประเสริฐอยู่เจริญดีได้จัดตั้งสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีไว้ที่วัดรอมพระเจ้าตองอำเภอป่าตางจังหวัดลำพูนขนาดหน้าตักกว้าง16 นิ้วประดับด้วยเพชรพลอยผู้ใดสนใจร่วมทำบุญตามกำลังศรัทธาได้ที่ธนาคารกรุงไทยสาขามีโชคพาซ่าบัญชีเลขที่ 661-9-70747-5 ขอให้ผลบุญตามส่งให้บรรลุมรรคผลนิพพานในเวลาอันควรและหากยังไม่ถึงนิพพานเพียงใดขอคำว่าไม่มีอย่าได้บังเกิดสาธุสาธุสาธุขอเชิญพี่น้องชาวพุทธร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างห้องสุขาห้องอาบน้ำเพื่ออำนวยความสะดวกแก่คณะศรัทธาสาธุชนที่จะเข้าปฏิบัติธรรมกรรมฐานณวัดบ้านเราพระเจ้าตากเขียวพื้นที่126 ตารางเมตรจำนวน23ห้องประกอบด้วยห้องน้ำหญิง8ห้องห้องอาบน้ำ4ห้องห้องสำหรับผู้พิการ1ห้องห้องน้ำชายแบ่งเป็นห้องสุขา5ห้องโถปัสสาวะ3โถห้องอาบน้ำ4ห้องและห้องสำหรับผู้พิการอีก1ห้องท่านผู้ใจบุญใจกุศลร่วมสร้างห้องน้ำห้องขาตารางเมตรละ 10,000 บาทหรือตามกำลังเจตนาศรัทธาติดต่อร่วมทำบุญได้ที่ธนาคารกรุงไทยสาขาป่าซางเลขที่บัญชี79800274865ชื่อบัญชีวัดบ้านเราหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่พระครูภาวนาโสภิตผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์เจ้าวาดวัดบ้านเหล่าพระเจ้าตากเขียวตำบลบ้านเรือนอำเภอป่าตางจังหวัดลำพูนโทรศัพท์0969525159ได้ทุกวันขออนุโมทนากับเจ้าภาพทางใกล้ทางไกลและที่ร่วมทำบุญทั้งภาคปกติและออนไลน์ได้บุญได้กุศลได้ร่วมอนุโมทนาโดยทั่วหน้ากันสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพทางสายเอกดำเนินรายการโดยพระประชานาถมุนีเจ้าอาวาสวัดดอนจันทร์เจ้าคณะอำเภอกัลยาณิวัฒนาจังหวัดเชียงใหม่ท่านมีธรรมะเมตตากล่าวธรรมะดังนี้อยู่ในท้องแล้วร่างกายลูกไม่สมบูรณ์เป็นทุกข์กังวลใจเนี่ยว่าเกิดก็เป็นทุกข์พวกเราทั้งหลายแก่ก็เป็นทุกข์เจ็บก็เป็นทุกข์ตายก็เป็นทุกข์เกิดแต่คำว่ากังวลใจตลอดเวลาผู้ที่มีสติผู้ที่มีปัญญาจึงรู้ความจริงจะให้ตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยสัมผัสรู้สึกกับคำว่าเกิดกับคำว่าแก่กับคำว่าตายให้เข้าใจให้อยู่กับมันให้ได้สิ่งที่เราควรรู้ก็รู้เรื่องศีลสมาธิปัญญาพวกเราทั้งหลายกายของเราต้องอาศัยศีลจิตของเราต้องอาศัยสมาธิทั้งกายทั้งจิตต้องอาศัยปัญญาเป็นผู้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขให้จิตกับกายต้องอาศัยปัญญาเป็นผู้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขให้เกิดความดีงามให้เกิดความงอกงามยิ่งขึ้นไปนะพวกเราต้องพิจารณาว่าสติปัญญานั้นเป็นสิ่งสำคัญบุคคลที่มีสติบุคคลที่มีปัญญาเช่นพ่อและแม่ย่อมเข้าใจลูกแต่ละคนย่อมรู้อุปนิสัยสันดานพฤติกรรมของลูกแต่ละคนแม่จะรู้เมื่อแม่มีสติมีปัญญาแม่ก็อยู่เหนือสิ่งที่แม่รู้ยามที่ลูกโมโหหงุดหงิดเกิดอาการสำแดงอาการไม่พอใจพ่อกับแม่ก็จะอยู่เหนือสิ่งที่ลูกแสดงออกจึงเกิดคำว่ารู้อยู่เหนือรู้นั่นแหละพ่อแม่จะไม่โต้ตอบไม่ตอบสนองสิ่งที่พ่อแม่รู้ว่าลูกโมโหลูกหงุดหงิดลูกไม่พอใจเรานี่แหละพวกเราทั้งหลายสติปัญญาเนี่ยมันอยู่ที่ในร่างกายแม่
แม่จึงเท่าทานอารมณ์ของลูกแม่จึงสติปัญญาจึงเท่าทานอารมณ์ของลูกลูกโมโหลูกหงุดหงิดแม่ก็จะหยุดแม่จะไม่โต้ตอบไม่ตอบสนองอารมณ์ของลูกที่ลูกรู้สึกว่าไม่พอใจร้องไห้เสียใจต่างๆนานาในพวกเราทั้งหลายผู้ที่มีสติผู้ที่มีปัญญาจะนำพาชีวิตของเราไปสู่ความดีงามไปสู่ความงอกงามก็หมายถึงไปอยู่กับความสงบจะให้ชีวิตนั้นเกิดแต่ความสงบเราไม่ต้องให้หลุดพ้นหรอกขอให้มันสงบรู้ก็พอแล้วเกิดมาชาตินี้ขอให้คนทุกคนสัมผัสกับความสงบเป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุดเมื่อคนทุกคนสัมผัสกับความสงบแล้วทุกคนจะพากันนั่งสมาธิทุกคนจะพากันแสวงหาความสงบอัญมณีที่อยู่ในดินเพชรพลอยหาได้ง่ายแต่หาความสงบที่เกิดขึ้นในจิตใจนั้นหาได้ยากในพวกเราทั้งหลายที่มันยากเพราะเราขาดสติที่มันยากเพราะเราขาดความอดทนที่มันยากเพราะเราขาดวิริยะภาคเพียรที่มันยากเพราะเราขาดปัญญาแต่มันยากเพราะเราขาดปัญญาเราไม่เคยเห็นจิตตัวเองเราไม่เคยหาจิตตัวเองจิตของเรามันเป็นลักษณะแบบไหนเราก็ไม่เคยรู้ลักษณะของจิตนิสัยของจิตคือไม่สงบนิสัยของจิตลักษณะของจิตคิดตลอดเวลาคิดตลอดเวลาปรับปรุงเรียกว่าปรุงแต่งตลอดเวลารู้สึกตลอดเวลาปรุงแต่งตลอดเวลาไม่มีวันจบสิ้นดังคนอายุ80ก็คิดอีกอย่างคน60ก็คิดอีกอย่างคน40อายุ40ก็คิดอีกอย่างคนอายุ30 20ก็คิดอีกอย่างพวกเราทั้งหลายเพราะเราขาดสติขาดปัญญาจึงมีเหตุจึงมีผลเอาเหตุเอาผลนอกกายมาไว้ในกายทั้งที่เหตุผลมันเกิดขึ้นที่ในกายของเราก็คือผู้ไม่รู้เหตุก็คือเป็นผู้ไม่รู้จิตเราเป็นผู้ไม่รู้มันจึงทำให้เกิดคำว่าเศร้าโศกเสียใจจิตเราเป็นผู้ไม่รู้มันจึงเกิดอาการคำว่าสุขกับทุกข์ตลอดเวลาเราจะสังเกตได้ว่าทุกคนอยู่ภายใต้สุขกับทุกข์ทุกลมหายใจไม่สุขก็ทุกข์ไม่ทุกข์ก็สุขอยู่แค่สองคำนี่แหละจนเราตายเราออกจากสุขไม่ได้ออกจากทุกข์ไม่ได้เพราะเราขาดปัญญาเมื่อเราขาดปัญญาเราจึงเหมือนหนูติดกาวเมื่อเราขาดปัญญาเหมือนควายถูกขังไว้ในคอกเมื่อเราขาดปัญญาก็เหมือนถูกงัวควายเหมือนถูกงัวควายถูกผูกไว้กับคอกพวกเราทั้งหลายเหมือนช้างถูกล่ามโซ่เหมือนม้าถูกขังมัดคอไว้ในคอกในพวกเราทั้งหลายบรรทุกไหมเมื่อเรามีปัญญาเมื่อไหร่แล้วพวกเราทั้งหลายเมื่อเรามีปัญญาเมื่อเราเป็นเมื่อเรามีปัญญาเมื่อจิตเกิดปัญญาแล้วมันก็เหมือนควายและช้างม้าสัตว์นานาชนิดที่อยู่ในป่าเป็นอิสระปราศจากเครื่องพันธนาการปราศจากบุคคลที่กำกับกำหนดควบคุมนั่นแหละแต่ถ้าเราขาดปัญญาอารมณ์อวิชชาเป็นผู้กำกับกำหนดควบคุมเราเดี๋ยวให้เราสุขเดี๋ยวให้เราทุกข์เดี๋ยวให้เราร้องไห้เดี๋ยวให้เราเสียใจนี่แหละอวิชชามันครอบงำมันหลอกล่อมันหลอกเรามันหลอกล่อเราให้เราร้องไห้ให้เราเสียใจให้เราดีใจท้ายสุดมันก็ให้เราเสียใจอีกมันก็ผัดเปลี่ยนเป็นอย่างนี้แหละอวิชชามันหลอกเราตลอดมันหลอกเราเหมือนเด็กมันกระทุกอย่างเด็กสุขมันกระทุกมันก็สุขแบบเด็กหนุ่มสาวกระทุกแบบหนุ่มสาวสุขแบบหนุ่มสาวคนมีลูกก็ทุกข์แบบคนมีลูกสุขแบบคนมีลูกคนแก่ก็สุขแบบคนแก่ทุกข์แบบคนแก่นี่แหละพวกเราทั้งหลายเพราะเราขาด
เราขาดปัญญาแล้วมันจึงตกอยู่ใต้อำนาจความสุขความทุกข์ตลอดเวลาถ้าเรามีปัญญาความสุขไม่มีค่าความทุกข์ไม่มีค่าเพราะเรารู้ว่าสุขกับทุกข์มันเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงเป็นสิ่งที่ควบคุมไม่ได้เป็นสิ่งที่แปรสภาพตลอดเวลาผู้ที่มีปัญญาจึงเข้าใจสิ่งต่างๆที่มันปรากฏเกิดขึ้นที่จิตมันรู้สึกตามันรู้สึกหูมันรู้สึกจมูกมันรู้สึกจิตมันรู้สึกลิ้นมันรู้สึกกายมันรู้สึกเรียกว่าอายตนะเรารู้สึกเราจะอยู่เหนือความรู้สึกที่เรารู้สึกผู้มีสติผู้มีปัญญาจะไม่ใช้ความคิดผู้ที่มีปัญญาจะใช้สมาธิผู้ที่มีปัญญาจะอาศัยสมาธิเพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลายคนที่ขาดปัญญาอาศัยความคิดพึ่งพาความคิดพาให้เราหลงคิดว่ามีลูกแล้วจะสบายใจเห็นไหมทุกคนก็ได้คำตอบบอกว่าไม่ใช่คิดว่ามีบ้านอยู่แล้วจะสบายใจพอถึงมีแล้วมันก็ไม่ใช่คิดว่าลูกมันจบมหาวิทยาลัยแล้วเราจะสบายใจมันก็ไม่ใช่อีกลูกมีงานทำคิดว่ามันจะใช่มันก็ไม่ใช่เห็นไหมมันไม่มีคำว่าจบสิ้นมันหลอกเราตลอดเวลานี่แหละความคิดมันเจ้าเล่ห์เจ้าเหลี่ยมมันหลอกล่อหลงไหลมันหลอกล่อเราให้เราหลงไหลมันหลอกเราไม่มีวันจบสิ้นเพราะฉะนั้นผู้ที่มีปัญญาจึงละความคิดระงับความคิดกำจัดความคิดมาพึ่งพาอาศัยสมาธิเอาสมาธิมาเป็นผู้จัดการความคิดเอาสมาธิเป็นผู้จัดการทุกสิ่งทุกอย่างสมาธิก็เปรียบเสมือนเจ้าหน้าที่วัสดุนั่นแหละเจ้าหน้าที่วัสดุคลุภัณฑ์วันนี้จะใช้วัสดุคลุภัณฑ์อะไรบ้างเจ้าหน้าที่วัสดุคลุภัณฑ์ก็เตรียมวัสดุคลุภัณฑ์ให้เจ้าหน้าที่พนักงานเอาวัสดุคลุภัณฑ์ไปจัดการบริหารงานในวันนี้นั่นแหละคือสมาธิจัดการอารมณ์จัดการความคิดจัดการความรู้สึกในพวกเราทั้งหลายผู้ที่มีปัญญาจึงให้ความสำคัญกับสมาธิจึงให้ความสำคัญว่าสมาธิเป็นสิ่งที่งดงามเรียกว่าสมาธิเป็นอาหารของปัญญาสมาธิเป็นอาหารของปัญญามันจะพึ่งพาอาศัยสมาธิตลอดสมาธิกับปัญญาอยู่คู่กันจึงเกิดคำว่าสุขใจสุขกายจึงเกิดคำว่าเบิกบานผ่องใสเมื่อสติกับสมาธิอยู่ร่วมกันแล้วกายบุคคลผู้นั้นก็สงบใจบุคคลผู้นั้นก็เบิกบานผ่องใสในพวกเราทั้งหลายกายก็สงบจิตก็เบิกบานผ่องใสเหมือนต้นไม้ที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยปุ๋ยเวลาออกดอกออกผลออกลูกก็งดงามนั่นแหละสติและปัญญาก็เป็นเช่นนั้นในพวกเราทั้งหลายสมาธิและปัญญาเกิดคำว่าสมบูรณ์สมดุลดังต้นไม้อุดมสมบูรณ์ไปด้วยปุ๋ยด้วยน้ำพอเติบใหญ่ก็ออกดอกออกผลลูกโตลูกใหญ่รสชาติดีสวยงามนั่นแหละบุคคลที่มีสมาธิมีปัญญาแล้วก็มีสมาธิจะเกิดคำว่าความดีงามความงอกงามเกิดขึ้นกับชีวิตของเราผู้ที่มีปัญญาเป็นผู้ที่ไม่หวั่นไหวผู้ที่มีปัญญาเป็นผู้ที่ไม่หวั่นไหวตาเห็นรูปก็ไม่หวั่นไหวหูได้ยินเสียงก็ไม่หวั่นไหวจมูกสัมผัสกับกลิ่นก็ไม่หวั่นไหวในพวกเราทั้งหลายลิ้นสัมผัสกับอาหารรสชาติอาหารก็ไม่หวั่นไหวกายสัมผัสกับร้อนกับหนาวของแข็งของอ่อนมาทิ่มมากระทบก็ไม่สะเทือนไม่หวั่นไหวจิตของเราก็เป็นเช่นนั้นไม่สะเทือนไม่หวั่นไหวเพราะจิตเรามีปัญญาเข้าใจแต่มันไม่หวั่นไหวจิตนั้นจะมั่นคงเมื่อจิตนั้นรับรู้สิ่งต่างๆ
จิตนั้นจะมั่นคงตลอดเวลาเพราะจิตเจริญด้วยปัญญาจิตงอกงามด้วยปัญญาจิตนั้นไม่มีสิ่งใดจะมาหลอกจิตได้ไม่มีสิ่งใดที่จะมาหลอกล่อจิตให้หลงไหลไม่มีเพราะจิตเป็นจิตผู้รู้จิตผู้รู้จะอยู่เหนือสิ่งที่จิตรู้มันก็ไม่มีสิ่งใดที่จะมาหลอกจิตเราได้แต่ถ้าจิตเราเป็นผู้ไม่รู้เมื่อไหร่สิ่งไหนปรากฏจิตก็ไปยึดติดสิ่งไหนมาสำแดงจิตก็ออกอาการนั่นจิตเป็นผู้ไม่รู้ไปตอบสนองไปออกอาการไปต้อนรับทุกสิ่งทุกอย่างตั้งแต่ตาเห็นรูปตาก็ไปยึดติดในรูปมันเราก็จะเห็นได้เช่นนี้นั่นแหละคือจิตที่มันเป็นจิตผู้ไม่รู้หูของเราก็เช่นเดียวกันไปสัมผัสกับเสียงก็ไปยึดติดในเสียงไปหลงในเสียงนั่นแหละคือจิตเราไปหลงจิตของเราเป็นผู้ไม่รู้มันไปออกอาการต้อนรับหมดจมูกของเราสัมผัสรู้สึกจมูกเราก็ไปยึดติดในกลิ่นจะชอบใจก็ช่างไม่ชอบใจก็ช่างเป็นสิ่งที่เราไปยึดติดมันเป็นสิ่งที่เราหลงทั้งสิ้นในพวกเราทั้งหลายจมูกก็เป็นเช่นนั้นลิ้นก็เป็นเช่นนั้นกายก็เป็นเช่นนั้นใจเราก็เป็นเช่นนั้นให้เราเข้าใจว่าจมูกตาหูจมูกลิ้นกายใจของเราเนี่ยมันเป็นต้นเหตุมันเป็นต้นกำเนิดในพวกเราทั้งหลายต้นเหตุในต้นกำเนิดจะไปเป็นชั่วก็อยู่ที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจจะดีก็อยู่ที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจคนดีก็อยู่ที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจคนชั่วก็อยู่ที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจของเราในท่านทั้งหลายจะเป็นพระพุทธเจ้าได้ก็อยู่ที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจของเราจะเป็นโจรก็อยู่ที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจของเราจะเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีก็อยู่ที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจของเราจะเป็นยาจกอยู่ที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจของเราเป็นคนหมดเนื้อหมดตัวก็อยู่ที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจของเราเรียกว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจของเราเรียกว่าอายตนะเนี่ยมันเป็นประตูและเป็นหน้าต่างเปิดต้อนรับสิ่งที่ดีและสิ่งที่ไม่ดีบุคคลที่มีสติก็สามารถควบคุมตาหูจมูกลิ้นกายใจเปิดต้อนรับความดีงามพระธรรม 84,000 พระธรรมขันธ์มันจะปรากฏขึ้นที่ตาที่หูที่จมูกที่ลิ้นที่กายที่จิตของเราถ้าเราขาดสติสิ่งที่เป็นอธรรมสิ่งที่เป็นอกุศลได้แก่ความโลภความโกรธความหลงความอยากสารพัดความอยากความคิดสารพัดความคิดความรู้สึกสารพัดความรู้สึกมันก็ปรากฏที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจของเราไม่มีวันจบสิ้นดังคนจำนวนมากก็เป็นเช่นนี้ในพวกเราทั้งหลายผู้ที่มีสติกับผู้ที่ขาดสติก็ย่อมแตกต่างกันจิตของผู้รู้กับจิตของผู้ไม่รู้ก็ย่อมแตกต่างกันนะพวกเราทั้งหลายจิตของผู้รู้ก็จะอยู่เหนือสิ่งที่เรารู้จิตของผู้ไม่รู้ก็อยู่ใต้สิ่งที่เรารู้มันแตกต่างกันขอให้พวกเราได้มีสติในการดำเนินชีวิตแต่ละวันแต่ละวันต้องใช้ปัญญาเรียกว่าสติปัญญาใช้คำว่าสติใช้คำว่าปัญญาสมาธิปัญญาเมื่อเรามีปัญญาและมีสมาธิเนี่ยเราจะคิดสิ่งใดก็สำเร็จพูดสิ่งใดก็สำเร็จทำการใดๆก็สำเร็จในพวกเราทั้งหลายชีวิตของเราเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงคนที่ขาดปัญญาเหมือนคนมีเงินแสนอยู่ในกระเป๋าแล้วมันหนักต่างกันอย่างไรใช่ไหมต่างกันยังไงมีเงินเหมือนกันแต่ว่าคนหนึ่งมีบัตร ATM คนหนึ่งมีเงินแสนเป็นก้อนอยู่ในกระเป๋ารักษาก็ยากเห็นไหมเห็นนะมันรักษาก็ยากหนักก็หนักกังวลใจก็กังวลใจกลัวคนจะขโมยสตางค์ที่อยู่ในกระเป๋า100,000 บาทกับคนที่มีบัตร ATM มันแตกต่างกันยังไงคนที่มีปัญญาก็เหมือนคนที่มีบัตร ATM นั่นแหละที่เรามีบัตรรูดนั่นแหละมันง่ายมันสะดวกกันนั่นแหละคนที่ขาดปัญญาทำอะไรก็ยาก
กังวลใจตลอดเวลาดังมีเงินแสนอยู่ในกระเป๋านั่นแหละกังวลใจไปตลอดเวลากลัวเงินมันหายกลัวคนจะมาขโมยเงินนี่แหละพวกเราคนที่ขาดปัญญาจะกังวลใจตลอดเวลาในพวกเรามีทรัพย์มีสมบัติแล้วขาดปัญญามีทรัพย์มีสมบัติแล้วมีปัญญามันย่อมแตกต่างกันแต่พวกเราทั้งหลายมันก็มีปัญญาเบื้องต้นคือคนที่มีทรัพย์ก็คือคนที่มีปัญญาแต่สมัยก็บอกว่าปัญญามีหลายขั้นตอนมีหลายระดับนะมีหลายระดับคนที่มีปัญญามากก็เอาเงินไปฝากแบงก์เห็นไหมไม่ต้องกังวลใจมีคนรับผิดชอบคนที่ขาดปัญญากังวลใจแบงก์มันจะล้มบ้างคิดอีกนะสารพัดคิดไม่ยอมเอาเงินไปฝากแบงก์มีเหตุมีผลแล้วก็ทุกข์กับเหตุกับผลกังวลใจเพราะเหตุเพราะผลแต่ผู้ที่มีปัญญาไม่มีเหตุผลเอาเงินไปไว้ในแบงก์ก็ไปไว้ในแบงก์ไม่มีเหตุไม่มีผลอยู่กับความเป็นจริงแต่คนที่ขาดปัญญาอยู่กับความเป็นจริงไม่ได้พวกเราทั้งหลายมีเงินก็ทุกข์ใจคนส่วนมากมีทรัพย์มีสมบัติก็ยังทุกข์ใจแต่คนที่มีปัญญาจะมีเงินไม่มีเงินความว่าทุกข์ใจไม่มีค่าจะมีมากมีน้อยสำหรับคนที่มีปัญญาก็ไม่มีค่าเพราะรู้ว่ามีเงินมีทรัพย์มีสมบัติมันก็แก่มันก็เจ็บมันก็ตายโรคภัยไข้เจ็บไม่ได้บอกว่าคนมีเงินแล้วจะรักษาโรคแล้วมันหายเจ็บและจะอยู่อายุได้เป็นหมื่นปีมันก็ไม่ได้บอกคนที่มีปัญญาจึงเข้าใจความจริงอยู่กับความเป็นจริงเราจะมีสตางค์โรคภัยไข้เจ็บมันก็เกิดเราไม่มีสตางค์โรคภัยไข้เจ็บมันก็เกิดเราโรคภัยไข้เจ็บมันก็เกิดเป็นปกติของมันจะไปหาหมอไม่ไปหาหมอโรคภัยไข้เจ็บมันก็เกิดในพวกเราทั้งหลายจะไปหาหมอไม่ไปหาหมอเนี่ยมันก็แก่มันก็เจ็บมันก็ตายเพราะฉะนั้นคนที่มีปัญญาจะอยู่กับความเป็นจริงตลอดเวลามันจะไม่กังวลใจโดยเฉพาะคนอายุ60เนี่ยกังวลใจเรื่องความตายอันดับแรกเพราะความตายเริ่มแสดงอาการเป็นระยะแต่พอความตายแสดงอาการเนี่ยมันเกิดจิตมันก็สะเทือนจิตมันก็หวั่นไหวบางครั้งก็ทำให้เราได้อยู่ไม่เป็นสุขกินไม่เป็นสุขนอนไม่เป็นสุขนี่แหละเพราะเราไปอยู่ภายใต้อำนาจของความจริงเรารู้แล้วเราไม่ละความจริงรู้ความจริงต้องละความจริงเมื่อเราละความจริงแล้วเราก็กายก็สงบใจก็สงบเราต้องเข้าใจความจริงมันจะไม่เป็นโรคภัยไข้เจ็บมันก็ตายให้เราเข้าใจความจริงอย่างนี้จะเป็นโรคมันก็ตายไม่เป็นโรคมันก็ตายจะรักษามันก็ตายไม่รักษามันก็ตายจะรักษามันก็หายไม่รักษามันก็หายมันเป็นเช่นนี้ของมันให้เราเข้าใจไม่ควรหลงนะบางคนได้หลงมากหลงความเจ็บนะหลงความเจ็บหลงความตายกลัวพ่อแม่ตัวเองตายสมบัติที่พ่อแม่หามาได้เอาไปรักษาพ่อแม่หมดจนหมดเนื้อหมดตัวหอบ้านพักกี่หลังบ้านกี่หลังก็เอาไปจำนำเพื่อจะมารักษาแม่ท้ายสุดก็รักษาชีวิตแม่ไม่ได้ท้ายสุดแม่ก็จากเราไปพอแม่จากเราไปเกิดความทุกข์มากกว่าเก่ามีหนี้มีสินบ้านก็ไม่มีที่อยู่บ้านก็ถูกยึดเพราะหลงในความเจ็บความแก่ของพ่อของแม่เพราะเราขาดปัญญาเมื่อเราขาดปัญญาแล้วพวกเราทั้งหลายจะเบียดเบียนทรัพย์สมบัติที่เรามีอยู่ถ้าเรามีปัญญาแล้วใจมันจะเป็นกลางใจมันจะเป็นกลางดังที่บอกจะเป็นโรคไม่เป็นโรคมันก็ตายจะเป็นโรคไม่เป็นโรคจะรักษามันก็หายไม่รักษามันก็หายนี่คือผู้ที่มีปัญญาจะพิจารณาเช่นนี้จะไม่หลงจะไม่ติดพวกเราทั้งหลายจะไม่ยึดติดสิ่งที่ไม่เป็นความจริงจะอยู่กับความเป็นจริงตลอดเวลาพวกเราทั้งหลายที่เราต้องมีสติอยู่กับความเป็นจริงโดยเฉพาะคำว่าเกิดแก่เจ็บตายเนี่ย
มันเป็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุดแต่คนอายุ60มาแล้วต้องรู้เรื่องเกิดแก่เจ็บตายคนที่ต่ำกว่าอายุ60ต้องไปรู้เรื่องความโลภความโกรธความหลงจะได้ครอบงำจิตใจนะคนที่อายุต่ำกว่า60ลงมาถึง30เนี่ยเราจะต้องรู้เรื่องเราจะต้องละความโลภความโกรธความหลงไม่ให้ความโลภความโกรธความหลงครอบงำเมื่อความโลภความโกรธครอบงำจิตใจของเราแล้วจะทำให้เราหลงทางหลงผิดมีเมียแล้วก็ไปมีผู้หญิงคนอื่นต่ออย่างนี้ก็เรียกว่าความโลภความโกรธความหลงมันเกิดขึ้นไปยึดติดไปหลงไหลในอาชีพเช่นเราไปหลงไหลในสิ่งที่เขาพูดไปทำตามที่เขาพูดหลงในคำพูดที่เขาพูดเงินเมืองนอกจะมาแล้วเงินมาแล้ว500 ล้านเงินต่างประเทศอย่างนี้ในถูกเขาหลอกทั้งสิ้นเอาเงิน500 ล้าน600 ล้านมาหลอกเรา1,000 ล้านมาหลอกเงินนอกมาจากต่างประเทศจะเข้ามาสู่ประเทศไทยแล้วนี่มันเป็นไปได้ยากนะพวกเราทั้งหลายจะไปหลงนะคนอื่นไอ้คนที่มันฉลาดนะมันก็เอาเงินพันมาแลกแล้วว่าเงิน1,000 ล้านมาแลกเงิน1,000 บาทไอ้เราก็อยากเอาเงิน1,000 บาทมาแลกเงิน100 ล้านเห็นไหมนี่แหละมันหลงกันหมดมันโลภมันโกรธมันหลงมันก็หลงทางกันหมดแต่พวกเราทั้งหลายคนที่อายุต่ำกว่า60ต้องแก้ไขความโลภความโกรธความหลงไม่ให้เกิดขึ้นในชีวิตถึงแม้เกิดขึ้นต้องมีสติที่จะแก้ไขหากขาดสติไม่แก้ไขดังเราเห็นแม่ครอบครัวแตกแยกหย่าร้างกันเห็นได้ครอบครัวแตกแยกหย่าร้างกันทำให้ลูกอยู่ไม่มีความสุขทำให้ครอบครัวไม่มีความสุขพวกเราทั้งหลายเราต้องมีสติพิจารณาทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเกิดจากตัวเราทั้งนั้นเกิดจากตัวเราทั้งนั้นเราต้องฝึกจิตถึงบอกแล้วว่าลักษณะของจิตมันจะคิดไม่มีวันจบสิ้นมันมีความรู้สึกไม่มีวันจบสิ้นลักษณะของจิตนิสัยของจิตเอกลักษณ์ของจิตคือไม่สงบมันจะคิดตลอดเวลาคิดก็คือหลอกเรานะเหมือนมันจิตของเราก็เหมือนบุคคลเล่นละครหนึ่งเรื่องตั้งแต่เป็นพ่อแม่พระเอกตั้งแต่เป็นพ่อเป็นแม่พระเอกเป็นลูกพ่อแม่มีลูกเป็นพระเอกมีลูกพ่อแม่มีลูกพ่อแม่มีลูกเป็นโจรอย่างนี้เห็นไหมมาแสดงละครเป็นนายจ้างลูกจ้างเป็นเพื่อนที่ดีเป็นเพื่อนที่ไม่ดีนั่นแหละคือจิตมันก็เหมือนละครหนึ่งเรื่องมันเป็นไปหมดทุกอย่างเป็นลูกจ้างก็ได้นั่นก็คือจิตเป็นนายจ้างก็คือจิตเป็นนายกรัฐมนตรีก็คือจิตเป็นรัฐมนตรีก็คือจิตเป็นปลัดกระทรวงก็คือจิตทั้งสิ้นนะพวกเราทั้งหลายจิตมันแปรสภาพไปตลอดเวลาเมื่อไม่ได้เป็นนายกก็เป็นนิสัยอีกอย่างหนึ่งพอเป็นนายกแล้วนิสัยก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนี่แหละจิตมันเปลี่ยนแปลงและแปรสภาพจิตนั้นไม่สามารถอยู่กับความเป็นจริงได้จิตมันจะแปรสภาพตลอดเวลาตอนไม่เป็นนายกพูดได้สารพัดพูดคิดว่าเป็นความจริงคิดว่ามีความสามารถจะแก้ปัญหาเขมรได้เป็นอย่างดีพอเป็นนายกแล้วไม่สามารถแก้ปัญหาเขมรที่ลุกลานประเทศไทยเราได้ตอนมันไม่เป็นนายกเราก็คิดว่ามันเป็นนายกแล้วมันจะสามารถแก้ปัญหาของการลุกลามประเทศเราได้พอเป็นนายกแล้วก็ไม่สามารถแก้ปัญหาการลุกลามดินแดนเราได้นี่แหละมันจึงเกิดคำว่าตอนมันไม่จริงคิดว่ามันจริงพอเป็นจริงมันก็ไม่จริงแต่พวกเราทั้งหลายนี่คือจิตมันหลอกเราตลอดเวลาจิตมันหลงให้เราหลงพวกเราทั้งหลายถึงบอกเราว่าจิตมันแปรสภาพจิตมันไม่อยู่กับความไม่เป็นจริงจิตมันแปรสภาพอยู่ตลอดเวลานะเหมือนเพื่อนอยู่ด้วยกัน2 คนถึงเวลากินข้าวมันก็ออกไปซื้อข้าวให้เพื่อนมันกินแต่เพื่อนที่ออกไปซื้อข้าวไปเจอเพื่อนที่เราไปซื้ออาหารอีกไปต่ออีกเห็นไหมทิ้งเพื่อนที่อยู่ข้างหลังไม่ได้กินข้าว
อ้เพื่อนอีกคนก็ไปกับเพื่อนอีกข้างหน้านี่แหละจิตมันเปลี่ยนแปลงและแปรสภาพตลอดเวลามันก็เหมือนชายผู้หญิงที่มีครอบครัวแล้วก็ไปหลงผู้ชายคนอื่นต่อผู้ชายมีครอบครัวแล้วก็ไปหลงผู้หญิงคนอื่นต่อนี่แหละจิตมันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาแปรสภาพตลอดเวลาว่าจิตเป็นผู้ไม่รู้มันก็จะอยู่กับความไม่เป็นจริงถ้าจิตเป็นผู้รู้จิตนั้นจะมั่นคงต่อสิ่งที่จิตรู้จิตเป็นผู้รู้จิตจะไม่สะเทือนไม่หวั่นไหวเมื่อจิตรู้เมื่อจิตเป็นผู้รู้จิตนั้นจะสงบตลอดกาลเวลานะท่านทั้งหลายถ้าจิตเป็นผู้รู้จิตนั้นจะสงบรู้ตลอดเวลาก็อยากฝากให้ท่านทั้งหลายได้อยู่กับความเป็นจริงอยู่กับความเป็นจริงกายวาจาใจเราสงบพวกเราทั้งหลายสิ่งที่เราควรรักษาก็คือจิตของเราสิ่งที่เราควรดูแลก็คือจิตของเราสิ่งที่เราควรนำมากำกับจิตก็คือสติกับปัญญาเมื่อจิตมีสติมีปัญญาจิตกับจิตมีสติมีปัญญาจิตก็เบิกบานผ่องใสจิตก็เบิกบานผ่องใสเรียกว่ากายก็สงบใจก็เบิกบานผ่องใสตลอดกาลเวลาก็ขอความสุขสวัสดีจงเกิดแก่ท่านทั้งหลายขอให้ท่านทั้งหลายมีสติปัญญาอยู่กับความเป็นจริงรู้ความจริงอยู่กับความเป็นจริงชีวิตเราก็จะปกติตลอดกาลขอเจริญพรที่ท่านได้รับฟังจบลงไปแล้วนั้นเป็นรายการทางสายเอกดำเนินรายการโดยพระประชานาถมุนีเจ้าคณะอำเภอกัลยาณิวัฒนาเจ้าอาวาสวัดดอนจันทร์ตำบลทัตตารามอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่เชิญท่านติดตามศึกษาธรรมะการปฏิบัติธรรมได้ในคราวครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับพาหุงสหัสสมพินิมมิตาสาวุทันตังคลีเมฆลังอุทิตาโคราสเสนามารังธานาทิธรรมวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชะยมังคลานิมาราติเรกามพิยุชิตาสาภราติงโครัมปนาลาวกามาคมาทาทายาขังขันติสุทันตวิธินาชิตาวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชะยมังคลานินาลาคิริงคชวรังอาติมาตตภูตังทาวาขิจากามาสานีวสุธารุนันตังเมตัมพุเสกวิธินาชิตาวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชะยมังคลานิอุคิตาคาตขมาติหาทาสุธารุนันตังภาวันติโยชนะปะทังคุลิมาลวันตังอิทิพิสังคตามโนชิตาวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชะยมังคลานิกาตวานากาตมุทารังอิวาคาพินิยาจินจายทุทวัจนังชนกายมาเชสันเตนะโสมวิธินาชิตาวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชะยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทะเกตุงวาทาพิโรปิตามนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปัจจลิโตชิตาวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชะยมังคลานินันโทปนันทพุชคังวิภูทังมหิทธิ
ถิงปุเตนะเถระพุชเคนัทมาปะยันโตอิทุปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวัตตุเตชยมังคลานิทุกขานาทิทิพุชเคนะสุทัตถหัตถังปรัมมังวิสุทธิชุติมิทิภกาพิธานังญาณาคเทนะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลาอัตถคาทาโยวาจโนทินาทิเนสรเตมตันทีหิตวานาเนกวิวิธานิจุปัฏฐวานิโมขังสุขังอธิกาเมยยานโรสปัญโยมหากาลุนิโกนาโทอิตายะสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสัพพะปัตตัวสัมโพธิมุตตมังเหเตนะสัจวัจเจนะโหตุเตชยมังคลังชยันตัวโพธิยามุเรสัพยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปะโตปโมตติสุนาคาตังสุมังคลังสุปาปาตังสุโหติตังสุขโนสุมุโหตัวจะสุยิทังพระมจาริสุปทาขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาขินังปทาขินังมโนกรรมังปณิทิเตปทาขินาปทาขินานิกตวานรพันตาเทปทาขิเนมารบกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติจนวันนี้กินเวลาเท่าไหร่แล้วได้เหรียญกล้าหาญไปเลยครับตอนนี้ก็ประมาณสัก2 สัปดาห์แล้วนะครับ2 สัปดาห์อะไรที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้ต้องลุกขึ้นมาพี่เรียกว่ารบเลยนะนี่คือรบอะไรเป็นต้นเหตุที่ทำให้ออกมารบกับสตช.คืออย่างนี้ความจริงแล้วเนี่ยผมก็ไม่นึกว่าเหตุการณ์จะบานปลายไปขนาดนี้นะครับคือจริงแล้วเนี่ยผมก็ไม่ได้ตั้งเป้าว่าจะต้องมามาออกรายการทุกวันเลยนะฮะแต่ว่าเส้นทางมันพามาคือเริ่มตั้งแต่เรื่องการปราบปรามสแกมเมอร์พอมีการปราบปรามสแกมเมอร์เนี่ยนักข่าวเนี่ยก็เชิญผมไปสัมภาษณ์เยอะเพราะว่าเห็นว่าผมเคยทำงานเรื่องนี้เมื่อหลายปีที่ผ่านมานะครับผมก็ไปแค่อธิบายเฉยว่าเนี่ยปัญหาทุกวันนี้มันลุกลามจนถึงขยายไปถึงนักการเมืองท้องถิ่นแล้วก็คือเขาก็ถามว่านักการเมืองอะไรผมก็หลุดปากไปว่านักการเมืองชื่อย่อแล้วกันเอาชอช้างพอผมหลุดปากไปชอช้างเท่านั้นแหละแผ่นดินไหวเลยทีนี้พอหลุดปากไปชอช้างปั๊บนักข่าวก็พยายามถามผมว่าชอช้างใครบอกได้ไหมผมก็บอกว่าบอกไปก็โดนฟ้องก็ดิถูกไหมบอกว่าถัดมาจากนั้นไม่กี่วันคุณอัจฉริยะไปเปิดเลยเต็มที่ใช่ไหมพอคุณอัจฉริยะเปิดปั้งปั๊บคุณอัจฉริยะก็ขยายต่อไปอีกว่ามันมีการกลับคำให้การของตำรวจชุดPCT4 นะครับพอขยายความไปอย่างนั้นนักข่าวก็ย้อนมาถามผมอีกว่าผมเนี่ยทราบไหมว่าเป็นคนนี้ตรงกันไหมผมก็บอกว่าก็ตรงกันก็ตามที่คุณอัจฉริยะพูดเพราะว่าผมเป็นรองผบ.ตร.ที่รับผิดชอบงานความมั่นคงแต่ว่าผมไปทำอะไรไม่ได้เพราะว่าผบ.ตร.ต่อศักดิ์ก็ห้ามผมไปยุ่งเรื่องการจับกุมสืบสวนนะครับแต่ว่าเนื่องจากสงขลาเป็นบ้านเกิดผมเนี่ยผมก็ทราบอยู่แล้วนะครับว่าเพราะว่าคนในท้องถิ่นเนี่ยคนบ้านนอกนะครับเขาก็พูดกันหมดนะว่ารู้กันทั้งเมืองว่าเกิดอะไรขึ้นนะเขาแล้วก็คนในย่านนั้นเขาก็บอกเล่าผมฟังว่าเรื่องนี้มีการจ่ายไป100 โลนะครับทีนี้จ่ายใครก็ไม่รู้ถูกไหมครับแต่นี่ผมก็ไม่อยากยุ่งผมก็รอว่าไม่เป็นไรผบ.ต่อศักดิ์เขาเป็นปีเดียวปีหน้าผมอาวุโส1ผมก็ต่อเขาผมค่อยกวาดล้างแล้วกันใช่ไหมครับผมก็ตั้งใจว่าผมต้องกวาดให้เรียบเพราะสงขลามันบ้านเกิดผมนะครับวันนี้ผมขออนุญาตไล่ไปนิดนึงฮะถ้าไปไล่ดูนะครับวันนี้
นายกอบจจังหวัดสงขลาผมนะฮะไม่ได้ว่าท่านนะครับแต่นายกอบจจังหวัดสงขลา3 คนอดีตนะครับตอนนี้อยู่เรือนจำสงขลาหมดนะเห็นไหมครับทีนี้ผมก็ต้องการให้บ้านผมดีถูกไหมครับถ้าเกิดมีสสแบบนี้มันเสียชื่อถูกไหมครับทีนี้ถามว่าคุณกฤษเนี่ยรู้จักกันไหมก็รู้จักกันหมดแหละนะแต่ว่าวันหนึ่งที่นักข่าวก็ถามผมว่าผมมีการสืบสวนเรื่องนี้ไหมผมก็บอกว่าผมมีการสืบสวนสมัยก่อนก็ไปพบว่ามีการไปเช่าตึกที่ปอยเปต3 ชั้นแล้วก็ไปทำเว็บพนันแล้วก็ไปทำสแกมนะครับผมก็ไล่ไปจนกระทั่งมีการจับกลุ่มแล้วผมก็ประสานกับพี่ห้วนนี่แหละเพราะว่าพี่ห้วนที่ต่อสายให้ยุ้งอิงคุยกับนายกพี่ห้วนเพราะว่าอะไรครับผมไม่ได้ไปเกี่ยวเรื่องการเมืองแต่ว่าถ้าจะทำงานในกัมพูชาต้องบอกพี่ห้วนเพราะพี่ห้วนเนี่ยใหญ่กว่าผมตลออีกนะฮะทีนี้ผมก็ต้องผมหวังผลสำเร็จของงานนะสื่อก็ถามผมงี้ผมก็บอกว่าผมก็กำลังอยู่ระหว่างการขยายผลต่อมาก็มีคำสั่งว่าให้ผมหยุดนะแล้วผมก็โดนออกจากราชการมาก็ไม่ได้ทำต่อนะครับทีนี้ยุคผบ.ต่อศักดิ์ก็เปลี่ยนหน้างานผมว่าห้ามผมไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องการจับกุมทั้งสิ้นวันนี้ยังมีชาวบ้านหลายคนไม่เข้าใจนะฮะว่าอ้าวก็คุณเป็นรองผบ.ตรเนี่ยทำไมคุณไม่มีอำนาจเลยในการไปจับกุมอันนี้ผมก็ต้องกราบเรียนประชาชนนะครับว่าระบบราชการนะครับนะการไปรองเนี่ยถ้าผบ.ตรไม่มอบอำนาจให้เนี่ยคุณไปทำอะไรไม่ได้เลยนะคือรู้ว่าตำรวจเนี่ยมีอำนาจจับกุมด้วยตัวเองทั่วราชอาณาจักรแต่ถามว่าเราจะไปจับกุมขบวนการใหญ่แบบนี้เราไม่ใช่ว่าเดินไปจับคนเดียวได้เราต้องตั้งเป็นคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนแล้วไปประสานหน่วยนั้นหน่วยนี้เขาถ้าเราให้ข้อมูลได้ไหมเราให้ข้อมูลได้เราให้ข้อมูลได้แต่พี่เนี่ยว่าคำว่าให้ข้อมูลเนี่ยมันไม่เป็นมรรคเป็นผลเพราะว่าอะไรครับมันไปแล้วไม่มีใครทำไม่มีใครทำเห็นไหมครับเหมือนผมยกตัวอย่างว่าเหมือนวันนี้นะครับสุดท้ายนะครับพอผมพูดเยอะๆก็เห็นแก๊งผู้เฒ่าก็ออกมาเมื่อวานใช่ไหมครับชอบชื่อแก๊งผู้เฒ่าก็ออกมาใช่ไหมครับที่นายออกมาด่าผมเช่นเลยนะว่าเผาบ้านผมนี่เผาบ้านตัวเองผมนี่ทำลายบ้านตัวเองเอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่นผมก็เรียนตรงๆว่าผมก็เคารพพี่วินัยนะครับแล้วผมถามว่าพี่วินัยเนี่ยแม้จะเกลียดผมไงก็ตามนะแต่ว่าจะเกลียดผมโกรธผมพี่เอกอะไรต่างๆนะแต่ว่าเรื่องหนึ่งเรื่องที่ต้องเห็นตรงกันคือเรื่องปราบปรามตำรวจทุจริตเรื่องปราบปรามตำรวจรับเงินเว็บพนันวันนี้ผมไม่ได้บอกว่าตำรวจทั้ง200,000 กว่าเลวครับคำว่าแก๊งอาชญากรรมของผมหมายว่าตำรวจในไซเบอร์ส่วนเดียวนะไม่ใช่ทั้งหมดนะส่วนเดียวที่รับผลประโยชน์จากเว็บพนันเดือนละ300-400 ล้านนะเพราะว่าข้อมูลคุณอัจฉริยะซึ่งใครก็มีข้อมูลเว็บพนันในแผ่นดินไทยมีประมาณ 50,000 กว่าเว็บนะครับมีการเก็บเงินเว็บละ 30,000 ถึง 50,000 ต่อ1เว็บต่อ1เว็บต่อ1เดือนต่อ1เดือนเดือนนึงประมาณ400 ล้านคูณเข้าไป4,800 ล้านต้องถามว่าผมพูดอย่างนี้ผมบอกว่าเราตั้งกองบัญชาการไซเบอร์เมื่อก่อนผมไม่เคยมีกองบัญชาการไซเบอร์ผมเป็นคนตั้งศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเป็นคนแรกปี 60แล้วผมก็จับปราบจนกระทั่งผมไปจับนอกประเทศได้ 9-10 ประเทศแล้วอาชญากรรมมันลดลงจริงนะครับเห็นผลได้ชัดไม่ใช่มาชมตัวเองแต่ว่าพอผมโดนเด้งไปสำนักนายกมันก็ไม่มีใครทำไอ้พวกนี้จีนดำจีนเทาคนผิวสีกลับมาใหม่ผมเปรียบเทียบเหมือนรัฐมนตรีขิงเห็นไหมครับถ้าเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมท่านก็ปราบโรงงานเหล็กจีนดำจีนเทาเห็นไหมครับพอท่านไม่อยู่ผมไม่ได้บอกว่ารัฐมนตรีอุตสาหกรรมคนใหม่ไม่ทำแต่ว่ากลับมาใหม่นะเห็นไหมครับมันเหมือนกันเพราะฉะนั้นพวกนี้ผมไล่ยึดทรัพย์ยกตัวอย่างเช่นเคสตู้ห่าวเนี่ยผมกล้าท้านะครับว่าผมไม่ได้บอกผมเก่งแต่ตำรวจที่ยึดทรัพย์เงินผู้ต้องหามากที่สุดในแผ่นดินน่าจะเป็นผมเฉพาะตู้ห่าวผมยึดไป 6,000 กว่าล้านนะเฉพาะทัวร์ศูนย์เหรียญยึดไป 20,000 กว่าล้านนะครับนะแต่แน่นอนผลคดีตู้ห่าวยกนะซึ่งผมก็ได้ถูกผบ.ตร.ดำรงศักดิ์สั่งห้ามว่าผมห้ามไปยุ่งคดีนี้นะครับแต่ผมก็อธิบายท่านไปแล้วว่าผมเนี่ยไปคุยกับอธิบดีศาลท่านหนึ่งตอนนี้ท่านเกษียณแล้วครับคือบังเอิญว่าไปเจอท่านบดีท่านก็ถามผมเลยว่าคดีตู้ห่าวเนี่ยโจ๊กเป็นคนทำหรือเปล่าผมก็บอกว่าท่านผมไม่ได้ทำนะท่านก็บอกว่าสำนวนมันแย่มาก
นะจะให้ศาลมาฟอกขาวให้หรือไงผมก็เลยไปบอกผบ.ตำรวจศักดิ์ว่าแต่เวลาผมไปบอกผบ.ตำรวจศักดิ์ผมไม่ได้บอกว่าท่านบอกผมนะผมบอกที่เรื่องนี้ศาลจะยกนะมีโอกาสนะพี่ท่านก็ไม่ได้ฟังผมนะแต่ท่านสั่งห้ามผมยุ่งคดีนี้นะเดิมทีผมเป็นคนออกหมายจับตู้ห่าวจับกลุ่มตู้ห่าวและผมทำควบคุมกับสำนวนสอบสวนตอนหลังผมถูกบอกห้ามทำนะก็ไปให้ผู้จัดการตำรวจนครบาลทำนะก็สุดท้ายยกจริงตามที่ผมว่านะแต่ว่าเงินของตู้ห่าว 6,000 กว่าล้านยังถูกยึดอยู่โดยผมร่วมยึดกับปปส.นะทีนี้เงินส่วนนี้ผมต้องเรียกว่าถ้านายกอนุทินนะเป็นมวยรู้งานนะครับไม่ต้องอะไรมากไอ้เงิน 6,000 กว่าล้านของตู้ห่าวเนี่ยครับใครยกก็ยกไปนะครับแต่เงิน 6,000 กว่าล้านของตู้ห่าวผมสืบเส้นเงินจนรู้เลยว่ามีเส้นเงินส่วนหนึ่งไปเชื่อมโยงกับคอลเซ็นเตอร์หรือสแกมสืบไว้แล้วเพราะนั้นสมัยก่อนผมคุยกับเลขาธิการปปส.นะครับว่าพี่ไอ้เงิน 6,000 กว่าล้านเนี่ยเราจะเอาตกเป็นของแผ่นดินได้ไหมเราเอาเงินเนี่ยมาเฉลี่ยทรัพย์คือประชาชนเพราะที่เขาเดือดร้อนเลขาธิการปปส.ก็เห็นด้วยกับผมตอนนี้ท่านก็เกษียณไปแล้วนะสุดท้ายพอผมถูกออกก็สูญสนิทไม่มีใครทำเห็นไหมครับเพราะอะไรครับเพราะการเอามาเฉลี่ยทรัพย์มันทำยากในแง่ไหนมันต้องไล่ความเชื่อมโยงเส้นเงินซึ่งผมไล่ไว้หมดแล้วนะครับแล้วมันต้องไปประสานอัยการเพื่อให้ศาลมีคำสั่งแล้วเอาไปเฉลี่ยทรัพย์คือประชาชนเนี่ยถ้านายกอนุทินทำแบบนี้นะครับเนี่ยได้ใจประชาชนอย่างน้อยก็ส่วนหนึ่งนะครับแต่วันนี้เห็นไหมครับกลับกลายเป็นว่าวันนี้ผมเห็นนะครับนายกอนุทินเรียกประชุมทุกหน่วยงานเลยทำอะไรครับเซ็น MOU มันหมดเวลาทำ MOU แล้วใช่ที่ไม่งงเลยไปเซ็น MOU ทำไมผมก็ต้องบอกว่าเอางี้สมัยก่อนเรียนพี่นะฮะผมเนี่ยข้ามไปจับนอกประเทศแบบนะที่เป็นหัวหน้าแก๊งเพราะคือพวกนี้ต้องเข้าใจว่าพอหัวหน้าแก๊งเบอร์ 1ถูกจับไอ้เบอร์ 2เบอร์ 3ขึ้นมาแทนอีกนะทีนี้ถามว่าอาชญากรรมคอลเซ็นเตอร์หรือสแกมเมอร์เนี่ยเราไม่สามารถทำให้หมดไปจากโลกได้หรอกแต่เราทำได้คือทำไม่ให้หลอกลวงคนไทยในดินแดนไทยได้โดยการหลอกลวงคนในประเทศไหนต้องเอาคนประเทศนั้นมาหลอกเพราะพูดภาษาได้ในแผ่นดินไทยมีสแกมเมอร์ไหมในแผ่นดินไทยวันนี้หนักกว่ามีสแกมเมอร์แผ่นดินไทยเป็นศูนย์ฟอกเงินเลยเป็นศูนย์ฟอกเงินทีนี้ผมต้องกลับเรียนว่าวันนี้พี่หนูเนี่ยไปประชุมที่ต่างประเทศผมเคารพท่านนะฮะแล้วก็รู้จักกับท่านนะเคารพท่านด้วยแต่ผมเนี่ยงงมากว่าพี่หนูไปประชุมที่ล่าสุดไปเกาหลีไหมครับใช่แทนที่พี่หนูจะเสนอว่าให้รัฐไทยเนี่ยเป็นรัฐที่เป็นผู้นำในการปราบสแกมเมอร์กับการเสนอว่าให้รัฐไทยเนี่ยเป็นผู้เป็นเจ้าภาพในการประชุมคือผมเนี่ยโอ้โหคือเอางี้สมัยก่อนผมทำเรื่องทิปรีพอร์ตครับผมเนี่ยทั้งช่วยคนไทยกลับมาจากเล้าก่ายทั้งช่วยคนไทยกลับมาจากเมียนมานะครับแล้วผมทำงานกับหลิวจงอี้นะครับจนกระทั่งช่วยคนไทยกลับมาได้เยอะแยะแล้วผมก็ไปแถลงผลการปฏิบัติงานที่อเมริกากับวุฒิสมาชิกของ US Congress นะเชื่อไหมครับว่าผมทำทิปรีพอร์ตจากเทียร์ 3ขยับมาเทียร์ 2.5 และเป็นเทียร์ 2จนปัจจุบันด้วยไม่ใช่ผมเก่งคนเดียวนะด้วยการทำงานที่ผมเป็นผอ.ศูนย์นะครับทีนี้ผมก็ต้องเรียนว่าวันนี้การปราบปรามสแกมเมอร์พี่หนูมีแต่การประชุม MOU นะครับทีนี้ถามว่า MOU วันนี้พี่หนูไม่ต้องเรียกมาประชุมที่ทำเนียบเพราะว่าการประชุม MOU สมัยก่อนเนี่ยผมนั่งหัวโต๊ะเองแล้วเอาพาร์ทเนอร์มาทำงานร่วมเช่นอะไรครับเครือข่ายโอเปอร์ DAS DTAC True Move นะ NT นะ2กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงมนุษย์กระทรวงแรงงานนะแล้วก็แบงค์ทุกแบงค์นะแบงค์ไทยพาณิชย์ทุกแบงค์เลยนะครับแล้วก็อะไรครับกสทช.นะวิธีการนะครับไม่ยากวันนี้นะครับผมทำแบบนี้แล้วผมนั่งหัวโต๊ะนะครับแบงค์ทุกแบงค์เชื่อไหมครับว่าเขารู้หมดแหละว่าอันไหนเป็นบัญชีม้าอันไหนเป็นบัญชีผิดปกติแต่เขาไม่กล้าอายัดเพราะอะไรแบงค์กลัวถูกฟ้องทีนี้สมัยก่อนผมบอกว่าเอาทำยังไงจะอายัดเร็วได้เขาบอกเอางี้ก็ให้พี่โจ๊กเซ็นหนังสือมาเลยนะว่าบัญชีนี้สืบสวนแล้วให้อายัดเพราะเวลาฟ้องจะไปฟ้องพี่โจ๊กผมไม่กลัวนะผมเซ็นเองเลยแล้วผมส่งแฟกซ์สมัยก่อนผมทำ60มีแค่แฟกซ์ส่งแฟกซ์ปั้ง
แบงค์เลยมันก็จะเหลือเงินคืนประชาชนได้ทันทีเห็นไหมครับเพราะว่าการหลอกเนี่ยมันหลอกต้องภายใน24 ชั่วโมงนะต้องอายัดเงินให้ทันอันนี้คือเบื้องต้นทีนี้ต่อไปนะครับวันนี้ถามว่าพี่หนูเรียกประชุม MOU มันเกิดอะไรเพราะว่าพี่หนูยังไม่เข้าใจเลยแล้วผบตรก็ไม่เคยผ่านงานด้านนี้ต้องพูดตรงกันนะแล้วนั่งงงๆกันอยู่ใช่ไม่ได้ผบตรบอกว่าทั้งหมดเราต้องใช้ฮิริโอตปะทีนี้ผมถามต่อนะเอางี้วันนี้นะครับผมทำงานกับกสทช.จนมันอยู่ในหัวหมดแล้วคือวิธีการง่ายๆการหลอกเห็นไหมครับวิธีการหลอกมันจะโทรผ่าน VoIP คือระบบการโทรศัพท์ผ่านอินเทอร์เน็ตนะเพราะว่า VoIP เนี่ยคือระบบโทรศัพท์ทางไกลผ่านอินเทอร์เน็ตเลข10 กว่าตัวเลยซึ่งราคาถูกคนไทยคนต่างประเทศใช้เพราะมันคนไปเรียนเมืองนอกไปอยู่ต่างประเทศใช้อันนี้มันถูกเขาเรียกว่าโทรผ่านระบบอินเทอร์เน็ตแต่ในเดียวกันเมื่อเทคโนโลยีมันก้าวหน้าอาชญากรมันก็ใช้เทคโนโลยีคู่ขนานกันไปอาชญากรก็ไปใช้อันเนี้ยนะแล้วแปลงสัญญาณอินเทอร์เน็ตเป็นหมายเลขโทรศัพท์นี่ฟังชัดเจนนะฮะเรามาดูแล้วว่าผมเนี่ยทำงานร่วมกับโอเปอร์5โอเปอร์6โอเปอร์เนี่ยนะกับสสช.เรามาการดูแล้วว่าผมรวบรวมข้อมูลมาได้ไอ้เคิร์ฟที่มันโทรเนี่ยมันมี02อยู่พ่วงหนึ่งผมก็คุยกับโอเปอร์กับกสช.ว่าเอางี้กสช.กับโอเปอร์โอเปอเรเตอร์ก็คือ AS22 Gtag ES นะเอางี้ไอ้เคิร์ฟระหว่างนี้ที่มันหลอกประชาชน 90% เนี่ยทำให้โชว์เบอร์ให้หมดมันก็จะโชว์เป็นเบอร์ทางไกลเลยถูกไหมครับมันไม่ใช่เบอร์02ใช่เพราะอย่างนี้ชาวบ้านก็จะไม่รับแล้วถูกไหมครับเบอร์มันแปลกถูกไหมครับเห็นไหมครับมันทำได้วันนี้นะครับคอลเซ็นเตอร์ผมทำเมื่อ60เนี่ยนะครับผมดีใจที่วันนี้ประชาชนสังคมเห็นผมทำ60เนี่ยชาวบ้านไม่รู้เลยว่านายไม่รู้เลยว่าไอคอนเซ็นเตอร์คืออะไรแต่ผมนี่จับที่แหลกลานหมดแล้วนะครับประเด็นก็คือว่าตอนที่บิ๊กโจ๊กเนี่ยตะลุยจับได้ยินว่าทั้งหมดเลยเนี่ยใครถูกห้ามอยู่2 ครั้งคือ1คุณดำรงศักดิ์ห้ามครั้งหนึ่งคุณเศรษฐาห้ามครั้งหนึ่งใช่ อะไรเป็นสาเหตุที่เกิดการห้ามอย่างนี้นะครับคือที่ผบ.ตร.ดำรงศักดิ์เนี่ยนะคือท่านก็ตำหนิผมอยู่2-3 เรื่องนะก็ขออนุญาตด้วยแล้วกันคืออย่างนี้วันนี้ท่านเกษียณไปแล้วก็ต้องพูดเรื่องจริงกันคือเรื่องตู้ห่าวก่อนผับจิ้นหลิงพอผมเข้าไปจับกลุ่มนะครับตอนนั้นยังไม่ได้จับตู้ห่าวนะก็ไล่ไปก่อนก็พบว่ามีการปล่อยรถของกลางไปรับเงินจากคนจีนไปนะ6 ล้าน 7 ล้านนะผมก็ดำเนินคดีใครรับตำรวจรับผู้กับสน.ยานนาวาผู้กำกับสน.ยานนาวาผู้การนะที่มารักษาการผู้กับสน.ยานนาวานะมีหลักฐานชัดก็ดำเนินคดีแล้วก็ผู้จัดการนครบาลมีคำสั่งให้ออกราชการแต่วันนี้ก็กลับมาแล้วนะกลับมาแล้วผมงงมากเลยทีนี้ต่อมาก็มีรองผู้กำกับจราจรท่านหนึ่งช่วยคนจีนหลบหนีนะช่วยคนจีนเพราะคนจีนเนี่ยเอาไปฝากขังที่ศาลไอ้รองผู้กำกับจราจรคนนี้ไม่ได้อยู่สน.ยานนาวาข้ามมาจากอีกสน.หนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์พาคนจีนหนีเลยจากศาลฝากขังศาลไม่สมควรจะเป็นอาชญากรรมศูนย์กลางแห่งอาชญากรรมเลยนะทีนี้ขี่มอเตอร์ไซค์มาเอาหนุนจีนพร้อมมากทีนี้อย่างนี้ผมก็เอาหมดผมก็ดำเนินคดีกับตำรวจด้วยทีนี้บังเอิญว่าตำรวจคนนั้นเนี่ยเคยเป็นหน้าห้องของผบ.ดำรงศักดิ์สมัยท่านเป็นรองผบ.ตร.ท่านก็คุยกับผมแล้วก็ส่งคนมาคุยกับผมก็เรียนว่าพี่มันละเว้นไม่ได้เลยพี่มันชัดถ้าผมละเว้นสักคนนะมันจะย้อนกลับมาหาผมก็ไม่เป็นไรท่านก็ไม่ได้โกรธผมแต่ในใจผมไม่รู้แต่ก็บอกว่าให้หยุดเดิมท่านก็ถามผมว่ามันเกี่ยวข้องไหมไม่ความหมายคือท่านส่งคนมาคุยกับผมว่าไม่จับได้ไหมเว้นสักคนได้ไหมตู้ห่าวเนี่ยนะคดีไอ้ร้องกับจราจรที่พาคดีตู้ห่าวเนี่ยแต่ผมคือเว้นตำรวจคนนี้สักคนได้ไหมแต่ว่ามันพาตู้ห่าวหนีนะใช่มันไม่ได้พาตู้ห่าวมันพาคนจีนอีกคนเอายาเสพติดมาขายในผับจี้หลิงเข้าใจไหมฮะอันนี้ก็ผิดนะผิดอยู่แล้วแล้วคุณดำรงศักดิ์ก็ยังให้เราไม่ได้ดำรงศักดิ์ก็มาคุยกับผมแต่เขาคือพี่เด่นเนี่ยเขาก็โทรกับผมแบบอ้อแอมแต่ว่าเพื่อนเขาเนี่ยที่เป็นรองผู้จัดการเนี่ยมาคุยกับผมว่าโจ๊กมึงเว้นสักคนได้ไหมอย่าไปเว้นผมบอกว่ามันเว้นโอ้โหพี่ผมตายเลยแล้วสุดท้ายคือตู้ห่าวก็หลุดตู้ห่าวเนี่ย
ผมเป็นคนจับเองนะครับตู้ห่าวเนี่ยถามว่าเอางี้กับเรียนพี่นะครับผมกับตู้ห่าวกินข้าวกันประจำถามว่าทำไมกินข้าวประจำเพราะว่าตู้ห่าวเป็นญาติกับท่านเฉลิมเกียรติศรีวรขานรองผบตรครับแต่ไม่ได้หมายว่าพี่เฉลิมเกียรติจะทำผิดด้วยนะครับแต่พี่เฉลิมเกียรติเนี่ยเขาก็แนะนำให้ผมรู้จักนะเพราะฉะนั้นผมอยู่หน่วยปราบใช่ไหมผมก็ไปจับกลุ่มทัวร์ศูนย์เหรียญก็ไปค้นผมก็ไปค้นบริษัทตู้ห่าวด้วยใช่ไหมทีนี้แต่เขาไม่ได้มีอะไรถามว่าผิดไหมผิดแต่เขาไม่ได้ผิดเยอะแยะนะทีนี้ผมก็กินข้าวกับเขาเวลากินข้าวก็จะมีท่านรองเฉลิมเกียรติอยู่นะฮะก็เราก็ไม่เป็นไรแต่หลักการของผมคือถึงแม้ว่ากินข้าวโต๊ะเดียวกันแต่ถ้าทำผิดก็ต้องขออนุญาตจับแล้วห้ามโกรธกัน และตอนนี้ตู้ห่าวอยู่ไหนตอนนี้ตู้ห่าวก็คดีจบก็อยู่ข้างนอกแล้วฮะคดีจบไปแล้วคดีจบไปแล้วแต่เป็นแต่ว่าไอ้เงินที่ผมยึดไว้เนี่ยเงินนั้นยังอยู่ถูกไหมครับเงินเนี่ยตู้ห่าวเขาชี้แจงไม่ได้เงินต้องถูกยึดครับคือการชี้แจงเรื่องเงินมันชี้แจงยากอยู่แล้วแต่ตู้ห่าวไม่มีความผิดอะไรเลยไม่มีเลยก็เหมือนที่ทิพดีศาลก็บอกผมว่าโจ๊กสำนวนมันอ่อนโจ๊กทำหรือเปล่าให้ศาลให้สำนวนมันอ่อนผมก็ต้องออกตัวไว้ก่อนว่าผมไม่ได้ทำถูกไหมครับแต่ทีนี้ผมจะไปว่าใครก็คงจะไม่ได้เพราะว่าใครทำอะไรก็ต้องในวงการตำรวจเนี่ยตำรวจทั้งหมดเนี่ยมี 200,000ครับพี่โจ๊กวันดีคืนนี้พี่โจ๊กก็บอกว่าเนี่ยมองเข้าไปในสตชเนี่ยนี่คือศูนย์กลางของอาชญากรรมซึ่งวันนี้ตำรวจทุกคนเนี่ยคุณบิ๊กต่ายบอกว่าตำรวจทุกคนเจ็บปวดมากเสียใจมากที่บิ๊กโจ๊กเนี่ยเผาบ้านครับคืออย่างนี้คือวันนี้ผมเข้าใจนะครับว่าผมก็ถึงฝากบอกแก๊งผู้เฒ่านะครับเมื่อวานฝากบอกผบตรว่าผมเนี่ยไม่ได้เป็นตำรวจแล้วไม่ต้องไปยุ่งตำรวจมันเกลียดผมคือไม่มีผลนะแต่ว่าอย่าลืมนะครับว่าตำรวจ200,000 กว่าเนี่ยผมไม่เคยไปว่าตำรวจ200,000 กว่านั้นเป็นโจรแต่ผมบอกว่าไอ้ตำรวจเว็บพนันไอ้ตำรวจปราบปรามเว็บพนันเนี่ยที่มันรับเงินเว็บพนันอยู่เนี่ยเว็บพนันเต็มบ้านเต็มเมืองเนี่ยมันมีไม่ถึง 1% มีแค่ 1-2%เพราะฉะนั้นตำรวจเหล่านี้แหละนะเป็นตำรวจที่น่ารังเกียจแล้วถือว่าเป็นแก๊งอาชญากรรมเพราะอะไรครับผมต้องเรียนนะส่วนตำรวจอื่นเนี่ยเขาไม่รู้อิโนอิเนผู้กับโกลกผู้กับเชียงใหม่ผู้กับไอ้พวกนี้เขาไม่รู้เรื่องตำรวจพวกนี้คือตำรวจที่รับเงินจากธุรกิจสีเทาถูกแต่ตำรวจอื่นๆอีกเป็นหลายอีกเป็นแสนเขาไม่รู้เรื่องแต่เขาต้องมาเสียชื่อกับพวกนี้ด้วยเข้าใจไหมครับวันนี้ถามว่าองค์กรตำรวจมันตกต่ำผมก็พูดเพื่อจะเป็นการกระตุ้นนะว่าองค์กรตำรวจมันตกต่ำเนี่ยตกต่ำเพราะอะไรเพราะตำรวจไปเป็นโจรเพราะโจรกับตำรวจแยกกันไม่ออกและผู้บังคับบัญชาเนี่ยอ่อนแอเพราะผู้บัญชาอ่อนแอเพราะอะไรเพราะว่าไอ้สิ่งเหล่านี้เพราะผู้บังคับบัญชาไปรับด้วยมันไปบำรุงความสุขเป็นสวัสดิการของผู้บัญชาถูกไหมครับแต่ว่าผู้บังคับบัญชาเลยใช่หมายถึงว่าบอนซ่องค้ามนุษย์สแกมเมอร์พนันออนไลน์พวกนี้เป็นสวัสดิการของผู้บังคับบัญชาเลยเหรอคืออย่างนี้ต้องเรียนพี่ตรงว่าเอางี้ผมก็ไม่ได้บอกว่าผมขาวสะอาดนะพี่คือผมเป็นผู้กับโรงพักผมผ่านมาผมก็เจออะไรมาเยอะบ่อนวัดบ่อนงานวัดบ่อนผ้าถุงบ่อนพวกนี้ผับบาร์เปิดเกินเวลาบางทีเขาก็ขอบคุณเก็บสวยเป็นรายเดือนนะแต่ถามว่ามันไม่ได้หนักขนาดทุกวันนี้วันนี้คือสแกมเมอร์การพนันออนไลน์คาสิโนเก็บเดือนหนึ่ง300-400เดือนหนึ่งต่อรายเหรอตายไหมครับถามว่า300-400 ล้านเนี่ยเหมือนคุณอัจฉริยะพูดนะครับมันตายถูกไหมครับปัจจุบันมีเว็บพนันออนไลน์ในประเทศไทยประมาณเท่าไหร่มี 50,000 กว่าเว็บ50,000 กว่าเว็บครับแล้วเราเก็บเดือนเท่าไหร่ให้ตำรวจเดือนเท่าไหร่ข้อมูลคุณอัจฉริยะเก็บเดือนหนึ่ง30,000 ถึง 50,000 ต่อประเทศเดือนหนึ่งเนี่ย50,000 กว่าเว็บเนี่ยก็ประมาณ 4-500 ล้านก็เป็นสวัสดิการของตำรวจของผู้บัญชาของผู้บังคับบัญชาไอ้ลูกน้องไอ้ตำรวจ100,000 กว่าเนี่ยทุกวันนี้อยู่อย่างลำบากยากเย็นแต่ผู้บังคับบัญชาเนี่ยร่ำรวยอู้ฟู่เพราะฉะนั้นการบอกว่าที่สตชเนี่ยมันคือศูนย์กลางของอาชญากรรมเนี่ยก็คือว่าผู้บังคับบัญชาเป็นผู้บัญชาคนไหนที่รับเรื่องพวกนี้นะก็คือคนนั้นแหละแล้วรับกันมากี่สิบปีแล้วก็ถามว่าเว็บพนันเนี่ยนะมันเพิ่งรับกันเมื่อไม่กี่ปีเพราะว่าอะไรครับสมัยก่อนเนี่ยมันไม่มีอย่างนี้ถูกไหมครับเว็บพนันต้องเรียนตรงว่าสมัยก่อนอะไรครับมันก็แค่อาบอบนวดผับบาร์ซึ่งมันไม่มีอะไรมากบ่อนการพนันถูกไหมครับบ่อนการพนันบ่อนงานวัดบ่อนบ้านกระจอกมากแต่เดี๋ยวนี้มันคือแต่เดี๋ยวนี้โอ้โหพี่บ่อนออนไลน์คือบ่อนผ้าถุงบ่อนงานวัดตายหมด
ถูกไหมครับเพราะเว็บพนันมันเข้ามา และถามว่าเราเป็นหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายถ้าเราไปรับซื้อเองเนี่ยนะครับมันคืออะไรครับเงินที่เขาหลอกประชาชนมาแล้ววันนี้มันลามไปถึงผู้ที่เป็นสสเป็นรัฐมนตรีผมยังบอกลูกน้องตลอดเวลาว่าวันหนึ่งที่มึงไม่ปราบเนี่ยนะไอ้พวกเนี้ยนะมันจะขึ้นมาเป็นผู้บัญชามึงนะมันจะขึ้นมาเป็นนโยบายตำรวจสสรัฐมนตรีมาจับมือกันถูกวันนี้ถ้ามึงไม่ปราบนะต่อไปเนี่ยนะไอ้พวกนี้มันจะขึ้นมาเป็นเจ้านายมึงเป็นนายกเป็นรองนายกเป็นรัฐมนตรีแล้วมันจะเหยียบหัวเราทีนี้วันหนึ่งเนี่ยที่นายกเศรษฐาสั่งให้หยุดเนี่ยทำไมนายกเศรษฐาสั่งให้หยุดคือนายกเศรษฐาท่านไม่ได้สั่งให้ผมหยุดแต่ว่าอย่างนี้ฮะคืออย่างนี้นายกเศรษฐาท่านมีประเด็นกับผมนิดนึงตรงที่ว่าสมัยก่อนเนี่ยคุณชูวิทย์ร้องว่านายกเศรษฐาเนี่ยไม่จ่ายภาษีอะไรต่างๆสมัยนั้นนะก็พบตรเขามอบผมตรวจสอบผมก็ตรวจสอบไปเรื่อยนะฮะก็สอบไปเยอะแล้วแหละนะจนกระทั่งก็มีโทรศัพท์จากทางไกลจากผู้หญิงคุณยิ่งรักแหละโทรมาหาผมบอกให้ผมหยุดนะผมก็เรียนว่าไม่มีปัญหาผมหยุดได้เลยท่านแต่ท่านสั่งผบ.แล้วกันว่าให้ผบ.เนี่ยถอนเรื่องจากผมไปแล้วคุณยิ่งรักก็โทรหาผบ.ก็ผมก็หลุดมือจากผมไปถูกไหมผมไม่ได้ทำอะไรก็อาจจะเป็นประเด็นเหล่านี้ที่ทำให้เป็นประเด็นที่ผมเข้าใจไปเองนะว่าในเรื่องนี้ท่านอาจจะไม่ค่อยพอใจผมเมื่อท่านเป็นนายกแต่ประเด็นต่อมาคือว่าสิ่งที่ผมกับผู้จัดการตม.ค้านท่านก็คือว่าท่านเนี่ยเปิดฟรีวีซ่าผมก็บอกว่าคือผมก็ไม่เห็นด้วยกับผู้จัดการตม.ว่าเปิดฟรีวีซ่าเนี่ยมันคือการเอาโจรเข้าประเทศมันไม่ใช่เอานักท่องเที่ยวเข้าประเทศท่านก็ไม่ค่อยพอใจนะก็ตำหนิผ่านผบ.ไปถึงฝากจูบไปถึงผู้จัดการตม.แล้วก็ผมนะสุดท้ายท่านก็เปิดโดยที่ผมเป็นอดีตผู้จัดการตม.เก่าผมก็สู้เรื่องการทุจริตไบโอเมตริกระบบไบโอเมตริกทุกวันนี้มันใช้ไม่ได้เพราะมันมีการทุจริตนะครับตอนนี้ก็มีการแจ้งข้อกล่าวหาต่างๆในปปชนะครับเมื่อระบบการคัดกรองมันใช้ไม่ได้นะครับคนร้ายเดินเข้ามาประเทศไทยมันเดินเข้าออกสบายนะครับคือถามว่าญี่ปุ่นเนี่ยเขาเปิดฟรีวีซ่าได้สิงคโปร์เปิดได้เพราะเขามีAI ไบโอเมตริกเขาตรวจสอบได้เขาเก็บข้อมูลภาพใบหน้าเขาเรียกว่าข้อมูลชีวภาพใบหน้าม่านตาต่างเขาเก็บได้เพราะฉะนั้นเขามีระบบคัดกรองที่ดีเราเนี่ยศูนย์ไม่มีอะไรเลยถ้าเกิดว่าวันนี้คนร้ายถึงมาอยู่ในประเทศเต็มไปหมดรัฐบาลสหรัฐถึงบอกว่าไทยเราเนี่ยเป็นศูนย์กลางการฟ้องเงินเพราะว่าคนร้ายเต็มไปหมดเห็นไหมครับทีนี้บอกว่านอกจากนั้นแล้วเนี่ยเรายังมีระบบการเคลียร์ได้โดยอดีตนายกรัฐมนตรีเนี่ยตั้งคนให้ไปตั้งสำนักงานที่เมืองนอกแล้วถ้าเกิดใครมีอะไรให้ไปเคลียร์กันวันนั้นอัจฉริยะพูดบอกว่าไม่ใช่ทักษิณเป็นอดีตนายกเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วอีกวันหนึ่งบิ๊กโจ๊กมาบอกว่าก็ไม่ใช่บิ๊กตู่เพราะบิ๊กตู่เป็นคนสั่งให้ผมเนี่ยเป็นคนปราบปรามสุดท้ายมันก็เหลือเศรษฐากับอุ้งอิงอย่างนี้คือปัดหมดเดี๋ยวนี้อย่างนี้คือเอางี้ถ้าเรื่องปราบปรามพวกนี้นะฮะผมก็ยังศรัทธาชื่นชมในตัวนายกประยุทธ์และในตัวของพี่ป้อมเพราะว่าท่านเป็นทหารอาชีพพวกนี้ไม่เอาแน่นอนนะครับนะเพราะนั้นแต่ว่าคนที่รับเรื่องประเภทนี้เนี่ยและไปตั้งฐานราชการอยู่ต่างประเทศเนี่ยผมก็ไม่ได้บอกว่าเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายแต่ไม่ใช่ผู้ชายยิ่งรักแหละไม่รู้เหมือนกันยิ่งรักแหละไม่รู้เหมือนกันไม่ยิ่งรักโทรทั้งวันแหละไม่รู้เหมือนกันนะทีนี้ผมก็ไม่ได้เอ่ยชื่อนะแต่ว่าผมพูดให้ฟังแบบนี้นะครับทีนี้ถามว่าก็ข้อมูลก็ตรงกับคุณอัจฉริยะแหละนะครับแต่ว่าเดี๋ยวคุณอัจฉริยะก็คงจะเปิดนะเปิดชื่อมาอัจฉริยะบอก 3-4 ปียิ่งรักไปตั้งหลายปีแล้วเขาพูดผิดครับคือจริงๆข้อมูลคุณอัจฉริยะคือข้อมูลพี่โจ๊กก็ไม่เราข้อมูลกัน แล้วทำไมเดี๋ยวนี้ออกคู่กันน่ะคืออย่างนี้ผมก็ต้องเรียนว่าผมเนี่ยไม่ได้ไปออกแบบอย่างนี้ผมไม่ได้ไปสมคบร่วมคิดกับคุณอัจฉริยะนะไม่ได้สมคบกันแต่เพียงแต่ว่าสื่อก็เลยเอาเรียกมาทั้งคู่เลยถูกไหมเพื่อเอามาเช็คมารายการแรกก็มารายการของอะไรของคุณเมย์ใช่ไหมมาเช็คว่าข้อมูลตรงกันไหมก็เรียกมาทั้งคู่อะไรเงี้ยนะฮะก็คือข้อมูลตรงกันเพราะว่าตำรวจเนี่ยตำรวจบ้านเราเนี่ยหากินกับสิ่งสกปรกใช่ผู้บังคับบัญชาหากินสิ่งสกปรกทีนี้พอเราพุ่งไป
พุ่งเป้าที่ผู้บังคับบัญชาหากินกับสิ่งสกปรก ครับ อันนี้เป็นเรื่องใหญ่มากนะ เรื่องใหญ่ใช่ เพราะว่าคุณเป็นผู้บังคับบัญชา ครับ แต่วันนี้บิ๊กต่ายเนี่ยกลับนั่งนิ่งแล้วก็แกก็พูดถึงเรื่องธรรมะชาวพุทธนะธรรมะชาวพุทธเราต้องให้อภัยฮิริโอตปะฉันก็งงเหมือนกัน ถ้าบิ๊กต่ายมาแนวนี้แล้วเนี่ยบิ๊กโจ๊กจะไปแนวไหนอ่ะก็มาแนวชาวพุทธแล้วนะคือเจ้าวาดมาเองแล้วคืออย่างเงี้ยฮะคือวันนี้ผมต้องเรียนนิดนึงว่าคือผมกับบิ๊กต่ายอาจจะไม่ถูกกันอะไรต่างๆนะครับนี่ไปถูกเขาด้วยเหรอก็เขาเป็นคนไล่ผมออกไงแล้วผมก็ฟ้องเขาอยู่รับบิ๊กต่อกันด้วยนะนี่ไม่ถูกกับใครไม่เนี่ยบิ๊กต่ายไม่ถูกบิ๊กต่อบิ๊กต่อด้วยดำรงศักดิ์ด้วยคืออย่างนี้ผมก็อธิบายนิดหนึ่งว่าสาเหตุที่ผมโดนให้ออกราชการเนี่ยมีการเป็นคดีผมเนี่ยเพราะผมไปทำคดีอยู่2คดีก็คือคดีเรื่องเป้รักผู้การเท่าไหร่จ่าย140 ล้านแล้วก็เรื่องคดีเรื่องกำนันนกนะพอไล่เส้นเงินไปก็ปรากฏว่าเส้นเงินเนี่ยมันไปเข้าภรรยาของบิ๊กต่อเต่าและพี่สาวบิ๊กต่อเต่าบิ๊กภรรยาบิ๊กต่อเต่ากับพี่ชายพี่ชายของพี่สาวบิ๊กต่อเต่าพี่ชายบิ๊กต่อเต่าและพี่สาวบิ๊กต่อเต่าทั้งคู่ทั้งพี่ชายและพี่สาวแล้วก็เส้นเงินมันก็ไปเข้าสู่ลูกน้องรอบตัวบิ๊กต่อเต่าในเวรบิ๊กต่อเต่านะทีนี้ช่วงนั้นบิ๊กต่อเนี่ยเป็นรองผบ.ตร.ผมก็เป็นรองผบ.ตร.นะผมกำลังไล่เพื่อจะดำเนินคดีให้ครบบิ๊กต่อเลยเรียกผมไปพบที่ห้องไปคุยกันว่าที่โรงแรมเพรสิดเนนต์นะป่ะไม่คุณตะคอนไม่ไปตอนแรกเรียกไปคุยที่ห้องงานท่านก่อนที่สตชว่าทำนองว่าให้ผมหยุดตรงนี้ได้ไหมเพราะมันกระทบลูกน้องท่านผมก็บอกว่าเดี๋ยวผมไปดูแล้วกันนะฮะเสร็จแล้วต่อมาผมเป็นคนสงขลาก็มารู้คือคดีของสส.กฤษเนี่ยนะเพราะพี่ธรรมนัสเอากฤษเนี่ยมาอยู่กับพี่ป้อมที่พรรคพลังประชารัฐต่อมาผบ.วงศักดิ์เขาก็สั่งพลตรีไตรรงค์ขนาดนั้นลงไปจับเลยนะครับจับสส.กฤษออกข่าวใหญ่นะนะครับเสร็จแล้วก็พอออกข่าวใหญ่ตัวปั๊บสส.กฤษก็มาวิ่งพี่ธรรมนัสก็พาไปขอพี่ป้อมก็โทรถามผมว่าโจ๊กมึงไปดูตรงนี้สินะพี่ป้อมแกก็เมตตาใครมาขอแกผมก็บอกพี่ป้อมว่านายห้ามไปยุ่งนะเรื่องนี้อันนี้มันเรื่องจริงนะก็หยุดพี่ป้อมก็ไม่ยุ่งนะพอไม่ยุ่งก็ไปทำมีท่าไหนไม่รู้จนกระทั่งอัยการสั่งไม่ฟ้องยกหมดนะครับยกหมดก็ผมก็รู้แล้วว่าทำอะไรกันสำนวนอ่อนเพราะผมอยู่สงขลานี่นะผมก็รู้แล้วว่าโอ้โหมันทำกันได้ยังไงขนาดนี้วะถูกไหมฮะแต่ว่าผมก็รู้เรื่องนี้นะครับพอรู้เรื่องนี้พอรู้3เรื่องผบ.ต่อก็เลยคุยกับคนใกล้ชิดว่าไอ้โจ๊กเนี่ยปีหน้ามันต้องเป็นผบ.ตร.ต่อกูไม่ได้ถ้ามันเป็นต่อกูเนี่ยเดี๋ยวตายหมดเดี๋ยวไอ้สงขลาใครรับเว็บพนันใครสั่งไม่ฟ้องใครกลับคำให้การไอ้โจ๊กใครขายน้ำมันเถื่อนใครไอ้กำนันนกไอ้เป้นะใครยิงตำรวจอยู่ในนั้นไอ้โจ๊กเอาตายหมดนะเพราะฉะนั้นหลักการคือไอ้โจ๊กต้องเป็นผบ.ตร.ไม่ได้นะครับสุดท้ายก็พลโทไตรรงค์นะก็มาเป็นหัวหน้าชุดเลยในการให้คนไปขอหมายจับผมให้คนทั้งที่การขอหมายจับผมเนี่ยผมก็ทำงานอยู่ทุกวันนะอยู่ๆไปขอหมายจับผมศาลก็ไม่ให้ศาลก็ถามว่าเฮ้ยเขาทำงานทุกวันคุณไปขอหมายจับเขาได้ยังไงเขาเป็นผู้ชาคุณก็เรียกเขาไปสิหรือคุณออกหมายเรียกเขาก่อนแล้วเขาก็เลยไปบุกที่บ้านเขาก็เลยไปออกหมายเรียกผมต่อมาก่อนจะบุกบ้านก็ไปออกหมายจับลูกน้องผมนะลูกน้องผมยศผู้กำกับรองผู้กำกับสารวัตรผู้การกล่าวหาว่าเกี่ยวพันกับเว็บมินนี่ใช่แต่ไอเกี่ยวพันก็ว่าไปก่อนแต่สำคัญกว่านั้นก็คือไปอะไรครับไปโกหกศาลว่าขอมั่นออกหมายจับนายกอาชีพรับจ้างนายขออาชีพรับจ้างแทนที่จะระบุยศพันตำรวจเอกอาชีพตำรวจถามว่าทำไมต้องมีเขียนแบบนี้เพราะว่าถ้าเขียนว่าพันตำรวจเอกอาชีพตำรวจศาลจะไม่ออกหมายจับให้เพราะว่าเขายังทำงานอยู่รับราชการอยู่ก็เลยไปเขียนว่านายกอาชีพรับจ้างนายขออาชีพค้าขายไม่มีหลักแหล่งศาลก็ออกหมายจับสิพอศาลออกหมายจับก็ทำเป็นข่าวใหญ่โตว่าออกหมายจับลูกน้องบิ๊กโจ๊กเข้าค้นบ้านบิ๊กโจ๊กพอเข้าค้นบ้านผมนะก็ไปบอกศาลว่าตรวจสอบแล้วเป็นบ้านของนายกหลักการของศาลเนี่ย
เขาต้องแสดงว่าผู้พักอาศัยในบ้านผู้ครอบครองบ้านคือใครแต่ก็รู้แล้วว่าผมอยู่เพราะถ้าบอกชื่อผมไปศาลก็ไม่อนุมัติหมายค้นถูกไหมครับก็ไปบอกว่าเป็นชื่อญาติผมนะก็ไม่เป็นไรก็ค้นก็ไม่เจอพยานหลักฐานอะไรนะแล้วก็สุดท้ายพลตำรวจตรีธินกรรังมาศนะครับก็เป็นคนไปขอหมายจับผมศาลไม่อนุมัติก็ไปออกหมายเรียกจนกระทั่งศาลอนุมัติทำเรื่องบิ๊กต่อหน่อยก่อนที่จะไปทะเลาะกันถึงขนาดผีไม่เผาเงาไม่เหยียบกับบิ๊กต่อครับตอนนี้บิ๊กต่อก็เงียบไปเนาะทราบว่าตอนนี้ปปชก็คืออย่างนี้ผมเนี่ยเคยขึ้นไปคุยกับพี่ต่อเขาเพราะว่านายกทักษิณเรียกผมไปพบแล้วบอกผมว่าไอ้โจ๊กมึงไปคุยกับต่อศักดิ์ตอนที่อยู่ชั้น14ใช่ไหมใช่มึงไปคุยกับต่อดินะว่าหยุดรังแกหยุดกันแก้มึงได้แล้วเพราะว่านายกเศรษฐาเขาปวดหัวนะผมก็บอกนายบอกเองเลยนะมึงไปบอกมึงอ้างคำสั่งกูเนี่ยนะผมก็ไปบอกผมก็ไปบอกพี่ต่อว่าพี่ต่อนายกทักษิณให้มาบอกแบบนี้แล้วผมก็ดีพี่ต่อว่าพี่ต่ออย่าแกล้งผมเลยเพราะว่าคนรับเว็บพนันมันไม่ใช่ผมพี่ต่อรู้อยู่แล้วว่าใครรับเว็บพนันนะถ้าพี่ต่อแกล้งผมนะเรื่องมันจะย้อนไปหาพี่ต่อยเนี่ยผมพูดแบบนี้ก็หายไป2 วันหยุดตอนหลังไปฟังน้องยุอีกนะกลับมาใหม่นายกทักษิณจนทั้งนายกทักษิณทนไม่ไหวก็โทรศัพท์บอกผมว่าโจ๊กไปเรียกต่อมาคุยก็เลยนัดกันที่โรงแรมรามาการ์เด้นนะโจ๊กไปเรียกต่อมาคุยถ้าคุยไม่จบไปทั้งคู่ผมก็บอกว่านายแล้วผมจะไปเกี่ยวอะไรก็ผมไม่มีอำนาจก็เขามาแกล้งผมไม่รู้ว่าโจ๊กไปคุยแล้วกันนะผมก็นัดพี่ต่อเขามาคุยโรงแรมรามาการ์เด้น2บอกพี่ต่อท่านบอกแล้วนะว่าถ้าคุยไม่จบไปทั้งคู่นะพี่ต่อรู้เลยว่ากลัวมากนะกลัวออกอาการนะก็พอคุยจบคืนนั้นบอกโอเคจบรุ่งขึ้นผมก็โทรบอกนายกทักษิณเปลี่ยนใหม่อีกแล้วนายกทักษิณบอกว่าเฮ้ยไม่เอาโจ๊กพี่ตัดสินใจแล้วไอ้ต่อมันชอบอ้างเจ้าไอ้ต่อมันชอบอ้างต้องสั่งสอนมันนะเดี๋ยวให้ไปก่อนแล้วนายแล้วผมเกี่ยวอะไรก็โจ๊กก็ไปกับมันนั่นแหละนะไปพบนายกเศรษฐาท่านบอกให้ไปพบตอนเที่ยงผมก็ไปพบตอนเที่ยงพอนั่งจากนายกเศรษฐามีพี่วิจิตรชื่นบานนั่งนายกเศรษฐาก็รับออเดอร์มาแล้วก็ด่าต่อศักดิ์อยู่คนเดียวเลยไม่ด่าผมสักคำคุณเนี่ยรับปากผมแล้วว่าเรื่องนี้จะต้องจบนะภายใน1 เดือนและไม่จบอีกแล้วผมจะตอบคำถามประชาชนได้ยังไงนะแล้วคุณเนี่ยหาเรื่องเดือดร้อนมาให้ผมไม่พอนะผมก็ช่วยคุณแล้วตั้งคุณเป็นผบ.ข้างอาวุโสผมถูกท่านเสรีดำเนินคดีอยู่ที่ปปชนะผมยอมเจ็บตัวให้คุณนะด่าเอางี้ผมจะเอาคุณทั้งคู่มาช่วยสำนักนายกท่านต่อศักดิ์ก็บอกท่านเมื่อคืนผมคุยกันจบหมดแล้วกลัวมากเนี่ยเดี๋ยวผมกับโจ๊กจะกลับไปแถลงข่าวที่ตร.เลยท่านต่อศักดิ์ก็ไม่อยากมาช่วยเพราะเหลือไม่กี่เดือนจะเกษียณกลัวมากเลยนะเสร็จแล้วพอเดินออกมาทั้งคู่นะเดินมาท่านนายกก็เดินตามมาอีกบอกว่าไปคุยดีๆนะอย่าให้มีปัญหาแล้วอย่าให้ออกโซเชียลมีเดียนะอะไรอย่างนี้นะแล้วก็หมายว่าอย่าให้ออกทางลบนะแล้วเดี๋ยวผมจะออกคำสั่งแล้วผมบอกพี่ชายคุณแล้วนะท่านสถิตพงศ์ผมบอกพี่ชายคุณแล้วท่านต่อศักดิ์เนี่ยก็ยังนึกว่าคงไม่กล้าก็กลับมาแถลงข่าวคู่กับผมพอแถลงข่าวจบคำสั่งออกเลยก็ไปทั้งคู่ไปทั้งคู่ไม่เป็นไรพอไปทั้งคู่ก็เกิดกระบวนการลูกน้องยุพี่เหลือ6 เดือนเกษียณนะพี่เดี๋ยวเอาผมว่าตายขึ้นเลยถ้าไอ้โจ๊กมันขึ้นต่อพี่นะเพราะมันอาวุโส1พวกผมตายหมดแน่นอนนะเพราะนั้นแล้วทีนี้พรบ.ตำรวจฉบับใหม่มันเขียนไว้เลยว่าจะต้องขึ้นจากอาวุโส1เท่านั้นผมอาวุโส1เพราะนั้นหลักการคือทำยังไงให้ผมตายเป็นหลังเดียวมันเป็นอื่นไม่ได้ต้องเอาไอ้โจ๊กมันออกจากราชการว่าต้องหาคดีให้มันคดีผมมาเริ่มจากอะไรครั้งแรกผมเนี่ยจากที่บอกนะผมเนี่ยเริ่มจากเมฆรามาผมเนี่ยรู้จักกับตุลาการศาลปกครองท่านหนึ่งนะดีกันเขาบอกโจ๊กพี่เนี่ยเป็นพ่อบุญธรรมของเมฆรามาโจ๊กเป็นประธานงานแต่งให้ลูกบุญธรรมพี่หน่อยผมไม่รู้จักเมฆรามานะสาบานจริงผมก็บอกโอเคพี่ผมง่ายอยู่แล้ว
พี่ว่าเลยเดี๋ยวผมเป็นประธานให้ไอ้เมฆรามาก็พิมพ์การ์ดเลยลูกน้องท่านต่อศักดิ์กำลังหาความผิดผมพอดีต้องเอานี่เลยไปคือมันรู้อยู่แล้วว่าไอ้เมฆรามาทำเว็บพนันรายใหญ่นะก็ค้นบ้านเมฆรามานะแต่สิ่งสำคัญเนี่ยไม่ใช่เป้าหมายเมฆรามาโทรศัพท์ก็ยึดโทรศัพท์แล้วซักไอ้เมฆรามาว่ามึงเนี่ยจ่ายเงินในโจ๊กจ่ายเงินบิ๊กโจ๊กใช่ไหมมึงเคลียร์บิ๊กโจ๊กเดือนเท่าไหร่เอาโทรศัพท์มาดูดปั๊บไอ้เมฆรามาบอกไม่เคยรู้จักเลยแล้วไม่เคยโทรคุยก็จบรอดไปนะรอดไปอันแรกมาที่สองไอ้มินนี่ไอ้มินนี่เนี่ยผมน็อกไอ้มินนี่ครับเพราะอะไรลูกน้องผมเป็นผู้กับเมืองของแก่นโดนย้ายไปอยู่ผู้กับเมืองเลยมินนี่เขาเป็นคนเมืองเลยผู้กับลูกน้องผมก็เลยไปเป็นกิ๊กกับมินนี่นะแล้วผมไปทำงานที่ลาวครั้งแรกเลยเจอมินนี่ลูกน้องผมเนี่ยพามินนี่มานั่งกินข้าวผมที่ลาวแล้วบอกว่าทำธุรกิจหนึ่งนะแล้วไอ้มินนี่มันก็เล่าระบายนะระบายว่าเนี่ยรั้วบ้านที่บ่าวช่องทุกรั้วเลยตั้งแต่รอบบ้านเลยนะกี่สิบล้านไม่รู้หนูนี่เป็นคนทำให้เขาเองโทรศัพท์ของคุณจะไม่มีพื้นที่เก็บข้อมูลทำความสะอาดตอนนี้พื้นที่เอกสารอะไรไปให้นะหนูนี่เอาปาเต้ไปให้เขาเป็นถาดเลยหนูต้องบินไปให้ที่สิงคโปร์นัดเจอที่สิงคโปร์เขาจะส่งลูกน้องเขามารับชื่อนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามึงทำอะไรนะก็ฟังไปสุดท้ายผมคุณพ่อผมเสียก็ไปเจอกันผมก็จบงานศพพ่อก็เลี้ยงขอบคุณลูกน้องคู่กับลูกน้องผมก็พามินนี่ไปในงานเลี้ยงก็ยืนร้องเพลงคู่กับผมเท่านั้นแหละอาศัยลูกก็เลยไปค้นไอ้มินนี่จับไอ้มินนี่นะแล้วก็ซักเลยมึงต้องให้การนะว่าจ่ายสวยให้บิ๊กโจ๊กมินนี่เขาก็บอกว่าเขาไม่เคยจ่ายเขาไม่รู้จักเขารู้จักแค่2 ครั้งเจอแค่2 ครั้งนะครับอันนี้นะฮะเพราะนั้นด้วยเหตุนี้ก็เลยอาศัยมาออกคำสั่งไล่ผมออกด้วยข้อหาว่าพาดพิงมาถึงผมแล้วมินนี่ไม่บอกเลยว่ามินนี่จ่ายให้ใครปาเต้ให้ใครทำรั้วล้อมบ้านให้ใครผมเล่าด้วยตัวให้พี่ปองฟังมินนี่มันไม่ได้บอกตรงนี้นะแต่สำคัญคือจับมินนี่รอบแรกเห็นไหมรอบหลังมีจับอีกเห็นไหมจับมินนี่รอบหลังนะทิ้งช่วงมา 4-5 เดือนนะใช่แล้วจับอีกยึดโทรศัพท์ไล่เส้นเงินเพราะอะไรนึกว่าจะมีหลักฐานมาถึงไอ้โจ๊กนึกว่าเป็นช่วงที่ผมถูกออกผมไม่มีตังค์ใช้จะไปใช้ตายมินนี่ก็ไปไล่ปุ๊บก็ไม่เจออะไรก็ไม่ให้ประกันตัวไอ้มินนี่นะขังอยู่เรือนจำครับไม่ให้ประกันตัวแล้วไปบอกมินนี่บอกว่าถ้าเมื่อไหร่ให้การยืนยันว่าไอ้โจ๊กรับเงินจะให้ประกันแต่ต้องชมนะว่าเด็กคนนี้เจ๋งบอกว่าหนูไม่ให้เพราะหนูไม่ได้เคยให้ตังค์เขานะสุดท้ายทำไงก็มีรัฐมนตรีท่านหนึ่งนะไม่ต้องเอ่ยชื่อแล้วกันเข้าไปคุยกับมินนี่ในเรือนจำสมศักดิ์ไม่ใช่สมศักดิ์ไม่ใช่สมศักดิ์ไม่ใช่สมศักดิ์นะบอกว่าเดี๋ยวจะช่วยเคลียร์ให้นะเอางี้หน่วยที่จับคือกองบัญชาการไซเบอร์นะแล้วจะช่วยเคลียร์ให้นะเสร็จแล้ววันนี้มินนี่ได้ออกจากเรือนจำมาแล้วแล้วก็หนีไปอยู่ต่างประเทศแล้วไม่ใช่ได้โดยการประกันตัวนะโดยพนักงานสอบสวนไซเบอร์ทำสำนวนไม่ทันเป็นเหตุให้ขาดฝากขังเป็นเหตุให้ศาลปล่อยตัวเข้าใจยังพี่ถ้าไม่อ่อนก็คือไม่ทันเข้าใจยังมันมีอะไรที่มีน้ำหนักทำให้อ่อนเข้าใจยังทำให้อ่อนได้ก็ต้องอ่อนทำให้ช้าได้ก็ต้องช้าไอ้มินนี่ลงหลุดแล้วมินนี่ก็เลยเป็นเหตุว่าศาลต้องปล่อยตัวเพราะว่าสอบสวนไม่ทันเป็นเหตุให้ต้องศาลต้องปล่อยตัวไอ้มินนี่เลยย้ายไปอยู่เมืองนอกแล้วไอ้มินนี่เพ่นแนบแล้วไปแล้วกูไปละเพราะว่าอะไรแต่ตอนเอาโทรศัพท์ไปเนี่ยมินนี่ไปก็ไม่เห็นเส้นทางของต่อเต่าเหรอไม่เห็นเหรอ
เส้นทางของต่อเต่า มีถึงต่อเต่าเห็นแต่ก็ไม่มีอะไรออกมาเส้นทางเส้นเงินพี่โจ๊กไม่มีก็ต่อเต่าเห็นเส้นเงินต่อเต่ามันเห็นทุกอันอยู่แล้วแต่ก็จะเล่นไอ้โจ๊กคนเดียวไงก็ไม่เล่นต่อเต่าไงต่อเต่ามีเว็บพนันมียาเสพติดใช่แต่ถามว่าสแกมเมอร์มีค้ามนุษย์ต่อเต่าน็อกเพราะใครน็อกเพราะทนายตั้มถูกไหมฮะเพราะทนายตั้มเป็นคนไปยื่นร้องที่กรตรแต่ว่าอย่าไปเข้าใจผิดว่าทนายตั้มทำเพราะโจ๊กสั่งไม่ใช่คืออย่างนี้ช่วงหลังก็ต้องเรียนตรงว่าผมไม่ยุ่งเกี่ยวกับทนายตั้มแล้วเพราะว่าผมรู้ว่าเป็นอะไรอ่ะนะทีนี้เมื่อก่อนผมเอ็นดูเขาเหมือนเขาเป็นเด็กที่ดีอ่ะสร้างเนื้อสร้างตัวแต่ตอนหลังพอเขาเดินสไตล์เขาผมก็ไม่อยากยุ่งนะครับทีนี้ถามว่าตั้มไปทำเพราะอะไรเพราะตั้มอยากกู้เสียงคืนมาตั้มอยากได้แสงคืนมาก็เลยตั้มเดินแหลกเลยนะก็เลยไปยื่นคณะกรรมการร้องทุกข์ที่มีพี่เรวัตเนี่ยอยู่กรรมการร้องทุกข์ก็สอบดึงกันไปเรื่อยนะอันนี้ต้องใช้ว่าดึงจริงนะดึงเสร็จแล้วผมก็ไลฟ์สดทีนี้นิดเดียวคดีผมกับคดีต่อศักดิ์ก็เข้าไปที่ปปชทั้งคู่อนุปปชเนี่ยมีมติ 12-0 ผมพูดผิดว่า 90 12-0 ยุติเรื่องผมว่าผมนี่ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับเว็บพนันมีมูลต่อศักดิ์เกี่ยวข้องกับเว็บพนันนะความจริงแล้วเรื่องนี้มันจบตั้งแต่ปลายปีที่แล้วผู้ใหญ่ในปปชกรรมการปปชบางท่านก็บอกว่าโจ๊กเรื่องโจ๊กเนี่ยมันยังจบไม่ได้นะถึงแม้ว่าไม่มีพยานหลักฐานเพราะว่าต่อศักดิ์เขาเส้นใหญ่ถ้าโจ๊กจบต่อศักดิ์ไม่จบนะตายเลยผมก็บอกว่าเอาพี่ถ้าอย่างนี้ผมถูกเนี่ยจะเอาผมไปรอจะเอาคนถูกไปรอคนผิดมันยุติธรรมตรงไหนอ่ะแล้วผมจะได้กลับรับราชการเมื่อไหร่ถูกไหมกรรมการเขาบอกว่าไม่ได้โจ๊กเดี๋ยวต้องหาวิธีช่วยต่อศักดิ์ให้จบก่อนนะก็ไปหาวิธีการไปสั่งให้เจ้าที่ให้ไปสอบให้กลับคำให้การต่างๆอันนี้ที่ผมรู้ข้อมูลนะจากคนในไอ้เจ้าที่ก็ไม่กล้านะไม่กล้ากลัวก็ดึงกันไปเรื่อยนะดึงไปเรื่อยจนกระทั่งอะไรครับผมก็ไลฟ์สดนะผมบอกว่าผมก็เอาเส้นเงินขึ้นเลยนะเนี่ยเดี๋ยวนี้ทุกคนเป็นนักข่าวได้หมดนะพี่ปอผมก็บอกว่าถ้ากรตรยังไม่ทำผมก็จะดำเนินคดีกับกรตรทุกคน157สักพักไม่เท่าไหร่ประมาณ2 อาทิตย์ก็มีมตินะเอกฉันท์ว่าชี้มูลผบ.ต่อศักดิ์และตำรวจอีก200 กว่านายแต่อะไรครับไม่เหมือนอย่างของผมไงปกติถ้ากรตรชี้มูลเนี่ยจะต้องตั้งกรรมการวินัยร้ายแรงและให้ออกแต่ว่าไม่มีผบ.ตายกูไม่ทำแต่ที่ของไอ้โจ๊กนะทำทันทีเลยขนาดไม่มีพยานหลักฐานเส้นเงินนะทำตั้งกรรมการให้ออกเลยนะแต่ของผบ.ศักดิ์ชี้มูลแล้วก็ให้ชี้แจงอีก3ตอนนี้คุณต่อศักดิ์ยังอยู่ในเมืองไทยไหมทราบว่าอยู่ต่างประเทศรวมทั้งพี่กูไก่ด้วยทราบว่าอย่างนั้นทั้งครอบครัวอยู่ต่างประเทศทราบว่าอยู่อังกฤษมึงแนวโน้มไม่กลับก็คงจะไม่กลับแล้วดูข่าวแล้วเพราะว่าผมพูดหมดแล้วตอนนี้ถูกไหมทีนี้เนี่ยก็คือเป็นสาเหตุแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งหมดทั้งมวลนะครับผมก็ต้องเรียนว่ามันก็ย้อนมาที่องค์กรสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะวันนี้มันเสียหายมากแล้วก็เสียหายรุนแรงอย่างหนักนะครับนะวันนี้ผู้กำกับต่างๆไม่ว่าจะเป็นแก๊งผู้เฒ่าหรือว่าผบ.ตรเนี่ยจะต้องทำความโปร่งใสเรื่องแรกคือเรื่องคดีสงขลาไม่ยากก็ไปเอาสำนวนมาดูลูกน้องมันกลับคำให้การจริงไหมถ้ากลับจริงก็ต้องดำเนินคดีไล่ออกปลดออกนะครับดำเนินคดีอาญาติดคุกติดตารางไปแต่ถ้าไม่กลับคำก็ต้องแถลงข่าวให้ประชาชนข้อหาสงสัยนะเหมือนกันกองบัญชาการไซเบอร์คุณรับเงินจริงไหมจากเว็บพนันนะถ้ารับจริงนะก็ต้องดำเนินคดีแต่ถ้าไม่รับจริงผบ.ตรต้องตั้งโต๊ะแถลงเลยไม่มีหรอกแต่วันนี้ไม่มีใครมาพูดอะไรนะครับมีแต่มาด่าผมอย่างเดียวนะว่าผมทำลายองค์กรบ้างผมทำลายตำรวจ200,000เผาบ้านคือถามว่าวันนี้พี่ปองผมเนี่ยรักองค์กรนี้วันนี้เห็นไหมตำรวจมันเสื่อมศรัทธาประชาชนเสื่อมศรัทธาจนกระทั่งสภามีมติอนุมัติเป็นเอกฉันท์ว่าให้ตำรวจเราเนี่ยโอนไปอยู่กับผู้ว่าเห็นไหมอย่างทำหน่วยงานต่างๆตม.ไปอยู่กระทรวงมหาดไทยอะไรไซเบอร์ไปอยู่กับกระทรวงดีตำรวจโรงพักไปขึ้นกับผู้ว่าผมก็ถามโรงว่านะเมื่อกี้ว่าท่านโรงแล้วผบ.ตรจะไปทำหน้าที่อะไรอยู่ตรงไหนก็ได้เขาบอกก็เปลี่ยนเป็นเลขา
ผมถามว่าผมรักองค์กรนี้แต่ผมอยากให้องค์กรนี้อยู่ยั้งยืนยงเพื่อผมเหลือ5 ปีเกษียณรุ่นน้องๆจบจากโรงเรียนล้อมตำรวจมันจะได้มีที่ยืนแต่ถามว่าคุณทำแบบนี้มันจะเหลืออะไรไม่ให้รุ่นหลังล่ะมันก็เหลือแค่ซากปรักหักพังถูกไหมครับเวลาผมพูดเนี่ยโอ้ไปเอาตำรวจ200,000มาเกลียดผมคือตำรวจ200,000มาเกลียดผมเฉยๆเพราะผมไม่ได้เป็นตำรวจแล้วแต่ว่าผมพูดเนี่ยอยากจะให้องค์กรมันดีแต่ว่าวันนี้เห็นไหมพี่ปองพรบอุ้มหายอยู่ๆออกมาได้ยังไงไม่รู้เห็นไหมครับออกมาได้เพราะอะไรเพราะประชาชนไม่เชื่อมั่นการทำงานของตำรวจมันถึงออกพรบอุ้มหายมาโดยเป็นมติเอกฉันท์วันนี้ก็อีกไม่เกิน2 ปีเดี๋ยวก็เรียบร้อยหมดนะตำรวจไปอยู่ผู้ว่านะแล้วผบ.ตรไม่มีการเป็นเลขามันจะเหลืออะไรให้คนรักตำรวจผมถามว่าตำรวจที่เกษียณไปแล้วเนี่ยเขาก็เสียดายแล้ววันนี้แก๊งผู้เฒ่าเนี่ยทำไมไม่คิดแบบผมคือวันนี้แก๊งผู้เฒ่าจะเกลียดผมไม่ว่าแต่ว่าเรื่องอย่างนี้ต้องเห็นตรงกับผมบ้างนะครับนี่ผมเป็นข้อจริงพี่บองค่ะเอาล่ะเดี๋ยวบิ๊กโจ๊กต้องไปอีกที่หนึ่งนะคะวันนี้ขอบคุณมากนะคะที่มาเป็นแขกของเรานะคะค่ะเดี๋ยวเราไปส่งเดี๋ยวพี่ไปส่งครับสอพระราชประวัติพระเจ้าติโลกราชพระมหากษัตริย์ลำดับที่9ในราชวงศ์พญามังรายสนับสนุนการบันทึกบทซอโดยพระครูโคสิทธิ์ปริยัตยาภรณ์ด็อกเตอร์เจ้าวาดวัดป่าแดงมหาวิหารเจ้าคณะตำบลสุเตศเขต1อำเภอเมืองเชียงใหม่ประธานกองทุนพระเจ้าติโลกราชประพันธ์บทซอโดยพระครูประดิษฐ์เป่งเรือนซอโดย40,000เมืองยองและปุยฝ้ายมะลิวันเชิญรับฟังได้แล้วครับฟังยังก่อนท่านนายหมู่เฮาจักบรรยายไขเล่าจะจักตั้งตายแถวเก้าเรื่องประวัติศาสตร์ล้านนาขอยกมือ10 นิ้วขึ้นวางกลางคิ้วกายเก้าเกศาขอสักการะบูชาพระเจ้าติโลกราชพระองค์ท่านเก่งกาจในราชวงศ์มาเป็นกษัตริย์องค์ที่9หน่อเชื่อเจ้าที่มีเชื้อสายเป็นราชบุตรองค์ใจเจ้าตามฝั่งแกนตนพ่อประสูติในปีพ.ศ. 1952นั้นล้อรถที่6ของพ่อในแม่เจ้ามหาเทวีเริ่มราชการวังหินเมืองเป้าตนต่อเต้ายังสมศักดิ์ศรีตัดพ.ศ. นั้นก็ดีปี1985ของราชบ่ฮือไผโจทย์สั่งกาส่งไปปกครองอาณายวมไต้ปุ้นกาแม่กะเลียงของพี่ประมาณในปีรากาพ.ศ. 1984เสนาติดตามน้ำนี้ว่า3เด็กน้อย
นั้นนะจ้อยตุ้มตัวของตั้งเต้าหือได้ปกครองรัฐาเป็นองค์หนอพระราชาแต้มพระราชบิดาตนปองตามเด็กย้อยได้รับกระทาพนาเป็นเด่นขันมาติดต่อกระโทรยศพัดพ่อดื้อต่อเจ้าครองนครฮอนถึงเจ้าอ่าวหมื่นลกผู้ป้องปกลำปางเขตก่อนชื่อว่าหมื่นลกนครมาช่วยปกป้องอำนาจจงได้ขยายอาณาพระเจ้าติโลกราชท่านทรงขยายอำนาจไปถึงอายุทยาที่เมืองแพร่เมืองนั้นลบก็เคยการบ่มีปัญหาหากเมืองปากยมนั่นนาหรือว่าพิจิตรเมืองใหญ่ชนะลายเสียเมืองเฉลียงพานไฟกดโคราชยิ่งใหญ่แล้วผ่านเข้าซอยลำบางทรงขยายเรื่องอำนาจทรงเรื่องปราดกว้างขวางออกจากพระเมืองลำปางไปพบเมืองเทิงเกียงไฮ้เมืองทอดเมืองทิพย์กองปัญหาเจียงรุงคุณกาจุกยอดไปแถวเมืองจีนสุดยอดถึงเมืองรัชชานนานาอยู่ในประเทศพม่าต้นสีเมืองไทยรัฐาเมืองหลวงพระบางคุณนาแล้วปิ๊กก็คืนมาช่วยเมืองนานเห็นเวียดนามจากกับพัดเลยท่านน้องคิดอ่านมาตีต่อเมืองน่านตั้นปากใดเร็วทันรวบหัวเมืองใหญ่น้อยได้เกตล้านนาทุกสันตั้นมือวางสัมพันธ์พุทธศาสนายิ่งใหญ่ในนิกายที่ชื่อว่าลังกาใหม่พ่อสอนั้นก็นับได้1989ยามแล้งทรงโปรดมือใดสร้างวัดมืองามเด่นชัดจัดแจงได้ทรงสร้างวัดป่าแดงที่แพะป่าตึงตีนดอยสุเล็กสวยงามมหาโพธารามพิเศษเจดีย์งามสังเกตชื่อวัดเจ็ดยอดเนินในพศ1995นับว่าเมินมาเหลือลายปี1999เนินนายบูรณะวัดเจดีย์หลวงเชียงใหม่ไตรปิฎกยกมาสังคายนายิ่งใหญ่เป็นครั้งที่8จำไว้ของโลกใบใหญ่กำใจไว้ที่อาราม7ยอดพระสงฆ์สืบทอดหลากหลายความหูแตกฉานแผ่ภายศาสตร์รุ่งเรืองยิ่งใหญ่ พ
ลุกที่รถกันมากรุงศรีอยุธยากับเชียงใหม่เปลี่ยนกันรุ่งเปลี่ยนกันไล่ทำศึกกันยาวนานสงบศึกเป็นทานทำมิตรสมานไมตรีสืบสานจับมือผูกมิตรยืนบานสุขสรานถวยราช78 พรรษาพอดี46 ปีครองราชข้าเจ้าติโรกราชสวรรคตพอดีปีพศ2030นับเพิ่มมาแถม1 ปีกรุงศรีอยุธยาก็มีเรื่องพระบรมไตรโลกนาถสวรรคตต้องไป57 พรรษาก้อยมาหมดอายุไข40 ปีเนินนายพระองค์ท่านได้ครองราชย์เรื่องราวที่ได้เล่ามาเกิดจากตำราประวัติศาสตร์ที่มีผู้รู้นักปราชญ์ได้ค้นคว้ารวบมาจงเป็นกุศลมูลละความหูสะปะที่ได้ศึกษาเพื่อให้ลูกหลานล้านนาก็ได้ลาสาพระมาบอกขาดเรื่องพระเจ้าติโลกราชพอจบเต้าดีฟังน้องถ้าให้หูนักกว่านี้ศึกษาได้ตามประสงค์จึงพอจบวางลงอย่างย่อมือฟังเอาวันพระมาลัยพบพระศรีอานขณะนั้นปรากฏร่างเทพบุตรอีกองค์หนึ่งทรงเครื่องสัพพอาภรณ์อันวิจิตรมีนางฟ้าแวดล้อมจำนวนมากเหลือขนานับเหาะมาทางอากาศทรงรัศมีสว่างไสวเจิดจ้าไม่ต่างอะไรกับพระจันทร์หมื่นดวงตรงมายังพระจุฬามณีเจดีย์สถานแห่งนั้นฝ่ายพระเถระครั้นเหลือบเห็นก็นึกได้ทันทีว่าองค์นี้คงจะเป็นพระศรีอานแน่แต่เพื่อความแน่ใจจึงหันมาถามพระอินทร์เทพบุตรองค์นี้ใช่ไหมคือพระศรีอานมหาบพิตรพระอินทร์พยักหน้าพลางตอบว่าถูกแล้วพระคุณเจ้าแม้นางฟ้าบริวารของพระองค์มากเหลือเกินพระมาลัยกล่าวชมพวกนางฟ้าที่เหาะมาข้างหน้าพระศรีอานนั้นนุ่งผ้าอาภรณ์ขาวสะอาดและนำซ้ำรัศมีที่พวยพุ่งออกมายังเป็นสีขาวเสียด้วยมหาบพิตรทราบไหมว่าเมื่อก่อนนางพวกนี้ทำบุญอะไรไว้นางพวกนี้เมื่อชาติก่อนถึงวันอุโบสถนุ่งผ้าขาวห่มผ้าขาวสมาทานศีล8และทำบุญด้วยข้าวของสะอาดอีกทั้งจิตใจยังใสสะอาดด้วยขอรับแล้วพวกนางฟ้าที่เหาะมาทางขวามีรัศมีและเครื่องประดับสีเหลืองก็คงจะทำบุญด้วยของสีเหลืองละสิมหาบพิตรถูกแล้วพระคุณเจ้า
พวกนี้ส่วนมากมักจะถวายผ้าสบงจีวรหรือข้าวของสีเหลืองอื่นๆส่วนพวกที่มีรัศมีและเครื่องประดับสีแดงสีม่วงสีอื่นๆอีกก็ดุจเดียวกันล้วนแต่เป็นผู้รักษาศีลและถวายของที่มีสีนั้นๆทั้งนั้นครั้นตายก็มาบังเกิดเป็นบริวารของพระศรีอานณสวรรค์ชั้นดุสิตขอรับขณะที่พระมาลัยจะไต่ถามพระอินทร์ต่อไปนั่นเองพระศรีอานพร้อมด้วยนางฟ้าบริวารก็เสด็จมาถึงที่ลานพระเจดีย์และเมื่อจัดแจงกระทำการสักการะบูชากราบไหว้ถวายเครื่องของหอมเสร็จแล้วพอดีเหลือบมาเห็นพระมาลัยเถระจึงเข้ามานมัสการแล้วตรัสถามว่าข้าแด่พระคุณเจ้าพระคุณเจ้ามาจากที่ไหนขอรับอาตมาจากชมพูทวีปพระมาลัยตอบเมื่อทราบว่าพระเถระมาจากชมพูทวีปดังนั้นพระศรีอานก็ดีพระทัยรับสั่งถามข่าวคราวของมวลมนุษย์ต่อไปว่าข้าแต่พระคุณเจ้าชมพูทวีปขณะนี้พวกมนุษย์พากันทำมาหากินอย่างไรบ้างขอรับบางพวกก็ค้าขายตามความรู้ความสามารถของตนบางพวกก็ออกเงินให้กู้กินดอกเบี้ยบางพวกก็เข็นใจไร้ทรัพย์บางพวกก็สุขสบายบางพวกก็เดือดร้อนทุกข์ยากปากแห้งขนาดหนักมหาบอพิษแล้วส่วนมากพวกเขาทำบุญกันบ้างหรือเปล่าพระคุณเจ้าหรือว่าทำแต่บาปหยาบช้าพวกที่ทำบุญนั้นรู้สึกจะน้อยมากมหาบอพิษส่วนคนทำบาปหยาบช้านั้นนับไม่ถ้วนเลยคนที่เขาทำบุญเขาทำกันอย่างไรพระคุณเจ้าบางพวกก็ให้ทานรักษาศีลบางพวกก็จัดให้มีพระธรรมเทศนาพร้อมทั้งเป่าร้องประกาศให้เพื่อนๆบ้านใกล้เรือนเคียงมาร่วมด้วยบางพวกสร้างวัดวาอารามพระพุทธรูปพระสถูปเจดีย์ถวายจีวรบิณฑบาตเสนาสนะยารักษาโรคแก่พระภิกษุสงฆ์บางพวกก็เลี้ยงพ่อแม่บางพวกก็สร้างพระไตรปิฎกทั้งนี้สุดแล้วแต่กำลังทรัพย์กำลังปัญญาของพวกเขามหาบอพิษแล้วพวกเขาปรารถนาสิ่งใดบ้างพระคุณเจ้ามนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติหรือว่านิพพานสมบัติเห็นจะไม่ตรงความจริงนักมหาบอพิษเพราะส่วนมากเมื่อทำบุญแล้วล้วนแต่ตั้งความปรารถนาว่าขอให้เกิดทันศาสนาของพระองค์ทั้งนั้นพระศรีอานทรงสดับเช่นนั้นก็ทรงพระสวนพลางรับสั่งต่อไปถ้าพวกเขาอยากเกิดทันศาสนาของข้าพเจ้าก็จงอุตส่าห์ฟังธรรมมหาเวสสันดรชาดกให้จบในวันเดียวแล้วบูชาด้วยธูปเทียนดอกไม้อย่างละพันฉัตรดอกบัวหลวงบัวเขียวบัวขาวดอกสามหาวอย่างละพันถ้าทำได้ดังนี้ก็จะพบศาสนาของข้าพเจ้าและเมื่อข้าพเจ้าตรัสรู้ผู้นั้นก็จะได้บรรลุพระอรหันต์พร้อมด้วยปฏิสัมภิทาส่วนคนที่ทำบาปหนักเช่นฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าพระอรหันต์ทำร้ายพระพุทธเจ้าพระภิกษุสงฆ์ทำลายหมู่คณะให้แตกแยกกันทำลายเจดีย์สถานและคนที่ตระหนี่ทีเหนียวไม่รู้จักทำบุญให้ทานไม่รู้จักบาปบุญคุณโทษเป็นคนโง่มีความประมาทอยู่เสมอคนพวกนี้จะไม่มีโอกาสได้พบศาสนาของข้าพเจ้าแล้วพระองค์จะลงไปตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าเมื่อไหร่เล่ามหาบอพิษอีกไม่นานหรอกพระคุณเจ้าเมื่อครบถ้วน 5,000 ปีสิ้นศาสนาของพระพุทธโคดมแล้วตอนนั้นพวกสัตว์ทั้งหลายจะมืดมัวไม่รู้จักทำบุญกุศลสุจริต
มีแต่จะกระทำกรรมอันบาปหนาหยาบช้าไม่รู้จักละอายต่อบาปแม่กับลูกจะอยู่กินด้วยกันเป็นสามีภรรยาพี่สาวกับน้องชายพี่ชายกับน้องสาวทั้งพี่ป้าน้าอาลุงหลานก็จะสมสู่อยู่กินกันเป็นสามีภรรยากันทั้งความโลภความโกรธความหลงก็จะหนาขึ้นมากอายุของสัตว์ก็จะน้อยลงตราบจนเหลือ10 ปีเด็กเกิดได้5 ปีก็จะแต่งงานกันแล้วและตอนนั้นมนุษย์ทั้งหลายเห็นกันเข้าก็จะเข้าใจว่าเป็นเนื้อเป็นปลาจับอะไรได้เป็นต้นว่าท่อนไม้ผุก็จะกลับกลายเป็นอาวุธหอกดาบไปแล้วจะไล่ทิ่มแทงกันล้มตายลงเป็นอันมากพ้นที่จะประมาณได้ฝ่ายพวกคนที่มีสติปัญญานั้นรู้ว่าถึงวันนั้นคืนนั้นจะเกิดมิคสัญญีฆ่าฟันกันและวุ่นวายหนักหนาคนที่ดีมีวิชาก็จะไปซ่อนเร้นอยู่ตามซอกห้วยซอกเขาครั้นมนุษย์พวกบ้าดีเดือดทั้งหลายฆ่าฟันกันตายหมดแล้วคนพวกนั้นก็จะพากันออกจากที่ซ่อนครั้นมาพบปะกันเข้าก็จะพากันสวมกอดซึ่งกันและกันต่างหันหน้าเข้าปรึกษากันว่าความฉิบหายที่เกิดแก่พวกเราในครั้งนี้ก็เพราะผู้คนประมาทก่อแต่บาปกรรมหยาบช้าแต่นี้ไปเบื้องหน้าเราจงอุตส่าห์กระทำความดีเว้นเสียจากฆ่าสัตว์ประหัตประหารกันและกันลักขโมยของกันผิดผัวผิดเมียกันพูดเท็จและดื่มสุราเมรัยงดเว้นเสียจากการพูดคำหยาบพูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้อเว้นจากความโลภความโกรธความเห็นผิดจากทำนองคลองธรรมเมื่อคนมีสติปัญญาปรึกษากันดังนั้นแล้วก็ตั้งหน้าบำเพ็ญกุศลมีให้ทานรักษาศีลเป็นต้นคนพวกนั้นครั้นมีลูกก็มีอายุได้3 ปีต่อมามีหลานก็จะมีอายุมากขึ้นไป5 ปีและเจริญขึ้นโดยลำดับตราบเท่าอายุของมนุษย์เจริญขึ้นได้อสงไขยหนึ่งแล้วความแก่และความตายก็มิได้บังเกิดมีคราวนั้นคนทั้งหลายก็กลับประมาทอีกเมื่อเกิดความประมาทขึ้นอายุของพวกเขาก็เสื่อมถอยลงมาเหลือเพียง 80,000 ปีตอนนั้นฝนจะตกทุกๆ15 วันและส่วนมากมักจะตกตอนใกล้รุ่งทำให้มวลมนุษย์มีความชุ่มชื่นเจริญใจและพื้นดินอุดมสมบูรณ์แม่น้ำลำคลองมีกระแสน้ำไหลขึ้นข้างหนึ่งไหลลงข้างหนึ่งเต็มเปี่ยมเพียบฝั่งไม่พร่องไม่ล้นอยู่อย่างนั้นเสมอดอกไม้ต่างชนิดผลิดอกบานสะพรั่งตลอดกาลบ้านเรือนจะปลูกอยู่ใกล้ๆกันพอไก่บินถึงปราศจากโจรผู้ร้ายบริบูรณ์ด้วยน้ำและข้าวปลาอาหารผัวเมียจะไม่รู้จักทะเลาะวิวาทกันผู้ชายไม่ต้องทำไร่นาค้าขายผู้หญิงก็ไม่ต้องทอหูกปั่นฝ้ายผ้าที่จะนุ่งห่มก็ล้วนแต่เป็นของทิพย์อำมาตย์ข้าราชการจะตั้งอยู่ในสุจริตธรรมไม่เบียดเบียนอาณาประชาราษฎรให้เดือดร้อนพระมหากษัตริย์ก็จะไม่มีความกริ้วโกรธถือโทษลงพระราชอาญามีพระทัยรักใคร่กรุณาแก่ประชาชนพวกสัตว์ที่เป็นศัตรูกันทั้งหลายเช่นกากับนกเขาแมวกับหนูงูกับพังพรหมีกับไม้สาค้อก็จะแผ่เผื่อเมตตาจิตต่อกันเลิกเป็นคู่เวรคู่กรรมกันต่อไปเครื่องใช้สอยมีสมบูรณ์ทุกอย่างแผ่นดินก็จะราบเรียบเป็นหน้ากลองไม่มีหลักตอเสี้ยนหนามคนทั้งหลายมีรูปร่างสวยงามเหมือนกันหมด
ไม่มีคนใบ้คนบ้าหูหนวกตาบอดง่อยเปลี้ยเสียขาเลยทุกคนปราศจากโรคภัยเบียดเบียนเห็นกันเข้าก็มีไมตรีรักใคร่กันในครั้งนั้นชายจะมีภรรยารักคนเดียวสตรีก็จะมีสามีคนเดียวไม่มีการล่วงประเวณีกันและคนในยุคนั้นจะมีความผาสุกสมบูรณ์มากไม่ต้องทำมาหากินใช้สอยแต่เครื่องทิพย์มีกิจอยู่แต่จะนั่งนอนฟังเสียงอันเป็นทิพย์ไพเราะยิ่งหนักหนาทุกคนล้วนมีสมบัติเหมือนกันหมดไม่มีคนกำพร้าอนาถาไม่มีคนเข็นใจไร้ทรัพย์จะได้วิวาทแก่งแย่งชิงเอาบ้านเอาเรือนไร่นาของกันและกันนั้นไม่มีเลยและยุคนั้นพืชข้าวกล้าเพียงเม็ดเดียวถ้าตกลงเหนือแผ่นดินแล้วก็งอกขึ้นเป็นต้นเป็นลำเป็นปล้องเป็นหน่อและเป็นกอใหญ่ๆออกไปได้100 เท่าพันทวีทั้งหมดที่เป็นดังนี้ก็เพราะข้าพเจ้าได้สั่งสมบารมีไว้มากในศาสนาของข้าพเจ้าไม่มีคนบ้าใบ้เพราะข้าพเจ้าไม่เคยพูดเท็จล่อลวงคนอื่นไม่มีคนตาบอดเพราะข้าพเจ้ามองสมณะผู้มีศีลและยาจกทั้งหลายด้วยในตาที่เต็มไปด้วยความรักใคร่สงสารไม่มีคนง่อยเปลี้ยเพราะในเวลาทำบุญให้ทานข้าพเจ้าจะยืดตัวตรงเสมอไม่มีคนเจ็บไข้ได้ป่วยเพราะข้าพเจ้าเคยถวายยาเป็นทานไม่มีมารผจญเพราะข้าพเจ้าไม่เคยทำให้สัตว์ตกใจในศาสนาของข้าพเจ้ามีแต่คนรูปร่างงดงามเพราะข้าพเจ้าให้สิ่งของที่รักเป็นทานแก่สมณะพราหมณ์และยาจกวณิพกเสมอคนในศาสนาของข้าพเจ้าได้ไปสวรรค์ทุกคนเพราะข้าพเจ้าเคยให้ช้างม้าราชรถยวดยานพาหนะเป็นทานในศาสนาของข้าพเจ้าแผ่นดินราบเรียบเสมอกันหมดเพราะข้าพเจ้าแผ่เมตตาจิตไปยังสัตว์ทั้งหลายเสมอคนในศาสนาของข้าพเจ้ามั่นคงสมบูรณ์ด้วยความสุขเพราะข้าพเจ้าให้ทานแก่ยากจนขอทานด้วยทรัพย์สิ่งของเงินทองตามที่เขาปรารถนาโดยทั่วถึงข้าแต่พระคุณเจ้าข้าพเจ้าบำเพ็ญบารมีมาช้านานถึง16 อสงไขยแสนกับบารมี10 ทัศนั้นข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาอย่างพร้อมมูลแล้วข้าพเจ้าจะลงไปเกิดในโลกมนุษย์ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าเพื่อโปรดสัตว์ทั้งหลายโดยจะเกิดในตระกูลพราหมณ์มหาศาลบริบูรณ์ด้วยสมบัติพระบิดานั้นทรงพระนามว่าสุพรหมพราหมณ์เป็นปุโรหิตของพระเจ้าสังฆจักรภัตราธิราชพระชนนีนามว่านางปมวดีพราหมณีอัครสาวกของข้าพเจ้าเบื้องขวานามว่าพระอโศกเถระเบื้องซ้ายนามว่าพระสุพรหมเถระอัครสาวิกาเบื้องขวานามว่าปทุมาเถรีเบื้องซ้ายนามว่าสุมนาเถรีอุบาสกพุทธอุปถากนามว่าสุทัตตคหบดีคนหนึ่งนามว่าสังคหบดีคนหนึ่งอุบาสิกาพุทธอุปถากนามว่ายะสปะวดีอุบาสิกาคนหนึ่งนามว่าสังฆอุบาสิกาคนหนึ่งไม้กากระทิงจะเป็นไม้ที่ตรัสรู้ขนาดลำต้นจากพื้นขึ้นไปถึงคาคบ120 ศอกจากคาคบขึ้นไปถึงยอด120 ศอกมีกิ่งใหญ่4 กิ่งทอดออกไปในทิศทั้ง4ยาวได้กิ่งละ120 ศอก
รวม480ศอกมีดอกเท่ากงจักรรถแต่ละดอกนั้นมีเกสรได้ทนานหนึ่งมีกลิ่นหอมฟุ้งกระจรไปไกลถึง500โยชน์ตอนที่ข้าพเจ้าตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้านั้นมีพระกายสูงได้88ศอกจากพื้นพระบาทถึงพระชานุ22ศอกจากพระชานุถึงพระนาภี22ศอกจากพระนาภีถึงรากขวัญ22ศอกจากพระรากขวัญถึงพระอุณหิต22ศอกพระชนมายุได้ 80,000 ปีศาสนาของข้าพเจ้ายืนยาวถึง 8,000 ปีฝ่ายพระมาลัยเมื่อได้ฟังพระศรีอานบรรยายอย่างยืดยาวเช่นนั้นก็ถามต่อไปอีกว่ามหาบพิตรเท่าที่พระองค์ทรงเล่ามาอาตมายังกำหนดไม่ได้เลยว่าพระองค์จะลงไปโปรดมนุษย์เมื่อใดก็ตอนที่ข้าวสาลีเมล็ดเดียวบังเกิดเป็นข้าวสาร170เมล็ดจุเต็ม2 เล่มเกวียนกับ16สัตว์ใหญ่ๆเท่า2 กระบุงเมื่อใดนั่นแหละพระคุณเจ้าข้าพเจ้าจะลงไปเกิดในโลกมนุษย์โดยครั้งแรกจะเป็นมนุษย์ธรรมดาก่อนกระทำสัตตะสะตะกะมหาทานบริจาคลูกเมียเหมือนพระเวสสันดรแล้วจะกลับขึ้นมาเกิดบนสวรรค์ชั้นดุสิตอีกระยะหนึ่งจนถึงตอนที่สัตว์ทั้งหลายมีอายุน้อยลงจากอสงไขยมาเป็น 80,000 ปีชมพูทวีปบริบูรณ์มีเมล็ดข้าวสาลีเพียงเมล็ดเดียวแต่ให้ผลมากมายดังก่อนตอนนี้แหละข้าพเจ้าจะได้ไปจุติไปบังเกิดในโลกมนุษย์อีกครั้งหนึ่งเพื่อตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าขอรับขอถวายพระพรมหาบพิตรจะเสด็จไปเองหรือว่ามีผู้มาเชิญเสด็จไปเข้าใจว่าคงจะมีผู้มาเชิญขอรับและผู้ที่จะเชิญก็คือเทวดาในหมื่นจักรวาลมีเท้ามหาพรหมเป็นประธานสำหรับข้าพเจ้าเมื่อได้ฟังคำเชิญของเทวดาทั้งหลายก็จะแลเห็นโลกด้วยเหตุ5ประการคือการประเทศทวีปตระกูลมารดาและสัตว์ทั้งหลายตามเยี่ยงอย่างพระบรมโพธิสัตว์แต่ก่อนมาพิจารณาดูการอายุสัตว์ครั้งนั้นไม่มากกว่า100,000 ปีขึ้นไปไม่น้อยกว่า100 ปีลงมาเพราะถ้าสัตว์มีอายุมากกว่า100,000 ปีความแก่ความตายไม่ค่อยจะบังเกิดปรากฏให้เห็นบรรดาสรรพสัตว์ฟังธรรมเทศนาแล้วไม่เห็นสังขารเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาก็จะไม่เชื่อถือพระธรรมมรรคผลก็จะไม่บังเกิดขึ้นและพระธรรมเทศนาก็จะไร้ประโยชน์อีกประการหนึ่งถ้าอายุสัตว์น้อยกว่า100 ปีลงมาก็หาเป็นการสมควรที่พระพุทธเจ้าจะลงไปตรัสรู้ไม่เพราะสรรพสัตว์พวกนี้จะมีกิเลสหนากล้านักจะรับโอวาทหรือเชื่อถือแต่เพียงต่อหน้าเท่านั้นพอรับหลังก็ลืมโอวาทสั่งสอนเสียรับศีลไปประเดี๋ยวเดียวก็ทิ้งเสียไม่ผิดอะไรกับรอยขีดในน้ำดังนั้นเวลาที่เหมาะสำหรับการลงไปตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าก็คือในระหว่าง100,000 ปีลงมาและตั้งแต่100 ปีขึ้นไปประการที่2ก็คือพิจารณาดูทวีปใหญ่ทั้ง4มีทวีปน้อย 2,000 เป็นบริวารโดยลงความเห็นว่าพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ผู้บังเกิดในชมพูทวีปแห่งเดียวครั้งนี้สมควรที่จะลงไปเกิดในชมพูทวีปอันเป็นมัชฉิมประเทศที่พระพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าพระอสีติมหาสาวกพระเจ้าจักรพรรดิและชนผู้มีบุญญาธิการมากมักบังเกิดเป็นส่วนมาก
ประการที่สามพิจารณาประเทศครั้งนั้นกรุงพาราณสีมีชื่อว่ามันทารนครกว้างใหญ่12 โยชน์พวกมนุษย์ถอนอายุลงมาจากอสงไขยด้วยความประมาทมีอายุ 80,000 ปีเป็นอายุไขกรุงมันทารนครนั้นเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นเกตุมบดีนครบริบูรณ์ด้วยวัตถุสิ่งของทั้งปวงสมควรที่จะบังเกิดในกรุงเกตุมบดีนครนี้ประการที่สี่พิจารณาถึงตระกูลอันสมควรว่าประเพณีสมเด็จพระพุทธเจ้าทั้งหลายย่อมบังเกิดในตระกูลซึ่งโลกนับถือคือตระกูลกษัตริย์ตระกูลพราหมณ์ตอนนั้นโลกนับถือตระกูลพราหมณ์ว่าประเสริฐสมควรที่จะลงไปบังเกิดในตระกูลพราหมณ์ซึ่งเป็นปุโรหิตผู้ใหญ่ของพระเจ้าสังฆจักรและประการสุดท้ายพิจารณาดูว่าสุพรหมพราหมณ์สมควรจะเป็นบิดานางพรามณีชื่อว่าดีภรรยาแห่งสุพรหมพราหมณ์นั้นสมควรจะเป็นมารดารวมเป็น5 ประการด้วยกันขอรับพระคุณเจ้าแล้วนางผู้เป็นคู่บารมีของมหาบพิตรล่ะชื่ออะไรและพระกุมารองค์ไหนจะได้เป็นพระโอรสของพระองค์ข้าแต่พระคุณเจ้านางอนุลาเทวีเป็นคู่สร้างบารมีของข้าพเจ้าซึ่งจะได้เป็นอัครมเหสีนามว่านางจันทมุขีเจ้าสาลีราชโอรสของพระเจ้าอภัยทุตคามินีจะได้เป็นโอรสมีนามว่าพรหมวดีกุมารขอรับตอนที่พระองค์จะเสด็จออกผนวดพระองค์เห็นบุพนิมิตประการใดหรือไม่และกระทำบำเพ็ญเพียรมากน้อยเท่าใดมหาบพิตรข้าพเจ้าจะเห็นบุพนิมิต4 ประการคือคนแก่คนเจ็บคนตายและนักบวชขอรับพระคุณเจ้าและวันนั้นปราสาทที่อยู่ของข้าพเจ้าจะลอยไปกลางอากาศเมื่อข้าพเจ้าผนวดแล้วจะบำเพ็ญเพียรประมาณ7 วันตกเย็นวันที่7จะไปนั่งที่ควงไม้กากระทิงแล้วได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อพระศรีอานบรมโพธิสัตว์ได้ตรัสกับพระมาลัยมามากมายถึงตอนนี้แล้วก่อนจะจากลาจึงสั่งพระเถระว่าข้าแต่พระคุณเจ้าพระคุณเจ้ากลับไปโลกมนุษย์แล้วจงบอกแก่ชาวชมพูทวีปด้วยว่าอย่าได้สร้างเวรทั้ง5คือฆ่าสัตว์ตัดชีวิตลักขโมยข้าวของเงินทองผู้อื่นล่วงละเมิดลูกเมียผู้อื่นเจรจาโกหกหลอกลวงและเสพสุราเมรัยให้สมาทานอุโบสถศีลและเว้นจากอนันตริยกรรมทั้ง5 ประการมีฆ่าพ่อฆ่าแม่เป็นต้นแล้วก็จะได้พบศาสนาของข้าพเจ้าดังประสงค์ขอพระคุณเจ้าจงบอกเล่าให้พวกเขาทราบตามที่ข้าพเจ้าสั่งนี้ด้วยเถิดขอรับครั้นสั่งเสร็จพระศรีอานก็ถวายนมัสการลาพระเถระลุกขึ้นกระทำอภิวาทประทักษิณพระจุฬามณีเจดีย์แล้วเสด็จกลับพร้อมด้วยบริวารเหาะลอยขึ้นสู่นภาอากาศตรงไปยังดุสิตพิภพอันเป็นที่อยู่ของพระองค์โดยไม่รอช้าฝ่ายพระมาลัยมองตามพระศรีอานไปด้วยความชื่นชมในบุญบารมีจนลับตาแล้วก็หันมาถวายพระพรลาพระอินทร์แล้วถวายอภิวาทนมัสการพระจุฬามณีเจดีย์3 ครั้งจึงกลับลงสู่โลกมนุษย์ดังเดิมครั้นวันรุ่งขึ้นพระเถระได้เข้าไปบิณฑบาตในหมู่บ้านกัมโพชคามพร้อมทั้งบอกชาวบ้านทั้งมวลว่าพระศรีอานสั่งมาว่าดังนี้หากท่านปรารถนาจะพบศาสนาพระศรีอาน
จงตั้งใจทำบุญกุศลเพิ่มพูนบารมีให้มากๆเข้าเถิดแล้วจะได้ไปเกิดในศาสนาของพระองค์สมประสงค์ฝ่ายมหาชนชาวบ้านครั้นได้ฟังคำบอกเล่า90ของพระเถระแล้วต่างก็มีกำลังใจมุ่งมั่นในการทำบุญกุศลมากขึ้นเป็นเท่าทวีคูณและครั้นสิ้นชีพแล้วก็ไปบังเกิดบนสวรรค์โดยทั่วกันสิ่งที่พวกเขาหวังกันมากที่สุดคือการได้พบศาสนาพระศรีอานนั้นคงจะอยู่ใกล้เขาเพียงแค่เอื้อมเท่านั้นเองยังไงพวกเขาก็ต้องได้พบแน่ขณะนี้เพียงแต่เสวยสุขบนสวรรค์รอการมาตรัสรู้ของพระองค์เท่านั้นเองสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพการแบ่งปันความคิดดีๆวันนี้ผมกาเศรษฐ์เพชรสำริดวิทยากรก็จะได้นำเรื่องราวที่เกี่ยวข้องในการที่นำเรื่องราวพระมหากษัตริย์กับการนับถือพระพุทธศาสนาในวันนี้มีเรื่องที่ต้องกล่าวขอบคุณคุณยายปุ๋ยที่ได้มอบเอกสารหนังสือเกี่ยวกับเรื่องที่ควรจะได้นำเสนอให้ท่านผู้ฟังได้รับรู้รับทราบกันก็เรื่องตามรอยพ่อสอนบุญแค่ไหนได้เกิดบนแผ่นดินนี้ลมหายใจที่เหลือจะทำดีโดยไม่ท้อบอกรักพ่อด้วยเติมเต็มและประสานต่อไม่รั้งรอก็อุทิศตนทดแทนคุณนะครับก็เป็นส่วนที่ได้รับหนังสือที่เป็นสาระเป็นประโยชน์ก็นำมาแบ่งปันให้ท่านได้รับรู้รับทราบกันก็ในปีพุทธศักราช 2532 พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเคยพระราชทานสัมภาษณ์เมื่อมีนักข่าวถามถึงประเด็นการถูกจดจำในประวัติศาสตร์พระองค์ตรัสตอบโดยมีเนื้อหาส่วนหนึ่งว่าช่วงเช้าวันที่ 14 ตุลาคม พุทธศักราช 2559 ค่ำคืนที่เป็นจุดเริ่มต้นแห่งความโศกเศร้าของปวงชนชาวไทยไปในไม่กี่ชั่วโมงทีมงานนิตยสารก็นัดประชุมกันโดยด่วนถึงสิ่งที่เราพอจะทำได้ในสถานการณ์เช่นนี้เราสรุปกันว่าจะเลื่อนการทำนิตยสารที่107ที่ควรวางแผงในเดือนพฤศจิกายนออกไปก่อนจริงๆก็ได้จัดทำเนื้อหาฉบับนี้ไปจนเกือบเสร็จสมบูรณ์แล้วเราตัดสินใจใช้แรงบันดาลใจจากพระราชดำรัสที่พระองค์พระราชทานไว้ในบทสัมภาษณ์ชิ้นนั้นมาเป็นแนวทางในการทำหนังสือเล่มนี้เราจะทำหนังสือที่เล่าเรื่องงานอันเป็นคุณประโยชน์ที่พระองค์ทรงทำเพื่อคนไทยมาตลอด70 ปีโดยหมายรวมทั้งพระราชกรณียกิจโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริสิ่งของที่พระองค์พระราชทานแก่ประชาชนไปจนถึงพระราชจริยวัตรที่ทรงทำเป็นแบบอย่างและเหตุการณ์ต่างๆที่พระองค์ทรงมีส่วนร่วมในบ้านเมืองของเราอีกประเด็นหนึ่งที่เราให้ความสำคัญก็คือหนังสือจะมุ่งเน้นไปที่กลุ่มผู้อ่านผู้สนใจคนรุ่นใหม่ส่วนหนึ่งเป็นกลุ่มเป้าหมายหลักๆที่ติดตามในนิตยสารอยู่แล้วและอีกเหตุผลหนึ่งก็คือดูเหมือนว่ากลุ่มคนรุ่นหลังๆจะค่อนข้างห่างเหินกับเรื่องของพระองค์อยู่บ้างเมื่อเทียบกับคนรุ่นก่อนที่เคยสัมผัสกับเรื่องราวโดยตรงหรือเคยติดตามข่าวในพระราชสำนักในห่วงเวลาตลอดหลาย10 ปีที่พระองค์เสด็จพระราชดำเนินไปทั่วทุกภูมิภาคของเมืองไทยก็ได้น
หนังสือที่เหมาะสมนี้จะนำไปส่งต่อกับคนรุ่นต่อๆไปก็ทางกองบรรณาธิการก็ได้ทำการค้นคว้ารวบรวมเรื่องราว70เรื่องเท่ากับจำนวนปีที่พระองค์ครองราชย์ซึ่งตัวแทนงานของพระองค์ที่เราคิดว่าควรบันทึกไว้ให้คนไทยได้อ่านกันแล้วขอให้ศิลปินร่วมสมัย70คนนำเรื่องราวเหล่านี้ไปเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์งานศิลปะขึ้นมาบางชิ้นอาจจะเป็นงานที่ศิลปินเคยทำไว้แล้วหรือกำลังสร้างอยู่พอดีแต่ส่วนใหญ่เป็นงานที่สร้างขึ้นใหม่เพื่อการนี้โดยเฉพาะแล้วนำทั้งหมดมาร้อยเรียงจนกลายเป็นหนังสือที่มีสาระให้กับผู้อ่านผู้สนใจได้มีความรู้สึกเหมือนเดินชมแกลเลอรี่ที่เต็มไปด้วยงานศิลปะพร้อมกับคำบรรยายอย่างเป็นการเป็นงานซึ่งงานศิลปะทุกชิ้นได้แจ้งบันดาลใจจากสิ่งอันเป็นประโยชน์ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9ทรงมอบไว้ให้กับชาวไทยครับก็เป็นบทนำที่มีสาระที่นำมากล่าวถึงก็ถือว่าเป็นการส่งแรงบันดาลใจจากพระองค์โดยกลุ่มคนซึ่งมีหน้าที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับสังคมก็คือศิลปินพร้อมใจกันทำด้วยหัวใจถวายแด่พระองค์ผู้ทรงงานอย่างหนักเพื่อชาวไทยตลอดมานี่คือเหตุผลที่ได้ตั้งชื่อหนังสือที่เป็นสาระที่นำมาแบ่งปันให้ท่านได้คิดได้พิจารณากันในส่วนทีมงานนั้นตั้งใจว่าอยากจะให้ท่านที่ได้ติดตามผลงานต่างๆการงานของพระองค์เช่นเราก็อยากจะมอบในส่วนที่ก่อเกิดที่เป็นประโยชน์ให้กับมูลนิธิพระดาบทด้วยระหว่างการค้นข้อมูลก็ค้นพบว่าสิ่งที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงทำเพื่อเราพระสงฆ์นิกรนั้นมีมากมายเกินกว่าที่เราจะบอกเล่าได้ด้วยการแบ่งออกเพียง70บทเรื่องราวเกี่ยวกับพระองค์อีกมากมายที่เรายังไม่เคยรู้แม้ว่าเราเคยคิดว่าเรารู้เรื่องของพระองค์มาไม่น้อยแล้วก็ตามหลายสิ่งที่ท่านทรงทำก็ลึกซึ้งแล้วก็มีความบูรณาการจนยากยิ่งที่จะเล่าด้วยการแบ่งเป็นบทบอกเล่าในพื้นที่อันจำกัดดังนั้นการที่บรรณาธิการจำต้องออกตัวว่าการนำเรื่องราวต่างๆที่นำเสนอนั้นเป็นวิธีของเราแน่นอนว่าจะไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุดแต่ก็ทำและก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะทำให้ผู้ที่ศึกษาค้นคว้าได้เกิดแรงบันดาลใจรวมไปถึงท่านที่ศึกษาค้นคว้าด้วยการอ่านและก็การศึกษาในช่องทางต่างๆได้เป็นอย่างดีก็ถือว่าเป็นแรงบันดาลใจที่จะไปสัมผัสลองไปเห็นอันเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ที่พระองค์ทรงสร้างไว้ด้วยสายตาของตัวเองและอาจถึงขั้นลงมือบอกเล่ากระทั่งสานต่อสิ่งนั้นด้วยตัวเองไม่มากก็น้อยการประสานงานการค้นพบน้ำใจอันมากมายจากมวลมิตรและจากคนที่เราไม่เคยรู้จักช่วยกันสนับสนุนในการที่ศิลปินหลายท่านตอบตกลงและทำงานศิลปะช่วยกันยินดีก็ที่จะมอบแรงสมทบทุนให้กับมูลนิธิชัยพัฒนามิตรหลายคนส่งต่อข่าวว่าเรากำลังที่จะสร้างผลงานชิ้นนี้หลายองค์กรช่วยกันสนับสนุนในการที่จะผลิตนำสื่อสิ่งพิมพ์นี้ด้วยความเต็มอกเต็มใจเป็นสายทานแห่งน้ำใจเรารับรู้ได้ถึงพลังอันยิ่งใหญ่ที่ซ่อนอยู่ในหัวใจของทุกๆคนที่มีส่วนร่วมกับงานชิ้นนี้ก็ทุกคนรับรู้ว่ากำลังทำเพื่อน้อมรำลึกถึงพระราชาที่ทรงประทับอยู่ในหัวใจของพวกเราจนกว่าชีวิตจะหาไม่และอย่างไม่มีข้อสงสัยเราได้เต็มหัวใจว่าทุก
คนอยากสื่อสารและลงมือทำเรื่องที่ดีงามแล้วก็เป็นประโยชน์ก็เป็นการก้าวตามรอยพระบาทที่พระองค์เสด็จนำทางแก่พวกเรามา70 ปีเรากำลังจะตามรอยนั้นไปด้วยกันด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาที่คุณอย่างหาที่สุดมิได้ครับก็โดยคุณวิภะบุรพาเตชะและทีมงานนะครับก็ได้กล่าวเป็นบทนำไว้ในเรื่องนี้ก้าวตามรอยพ่อนะครับจะมีสาระต่างๆที่ปรากฏอยู่เราก็มีเริ่มต้นจากเพลงพระราชนิพนธ์หากนี่ไม่ใช่เรื่องราวของพระมหากษัตริย์ผู้กลายเป็นศูนย์รวมจิตใจของปวงชนทั้งประเทศแล้วบางทีนี่อาจจะเป็นเรื่องราวของนักดนตรีและนักแต่งเพลงที่ยอดเยี่ยมที่สุดคนหนึ่งเท่าที่ประเทศเราเคยมีก็ในส่วนอย่างนี้ก็มีเบนนีกูดแมนนักดนตรีแจ๊สชื่อดังชาวอเมริกันเคยกล่าวถึงพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชว่าผมมั่นใจว่าหากพระองค์ไม่ได้ทรงดำรงตำแหน่งกษัตริย์อย่างที่เป็นอยู่พระองค์จะต้องประสบความสำเร็จในฐานะหัวหน้าวงดนตรีแจ๊สและก็สวิงอย่างแน่นอนแต่นี่ไม่ใช่เรื่องของนักดนตรีชื่อก้องโลกหากแต่เป็นเรื่องราวของพระมหากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่เพียงแต่เรื่องนี้เริ่มต้นด้วยเสียงดนตรีเท่านั้นเองนะครับท่านผู้ฟังพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชสนพระราชหฤทัยในดนตรีตั้งแต่ทรงพระเยาว์เครื่องดนตรีชิ้นแรกที่หัดเล่นก็คือแอคคอร์เดียนพอพระชนมพรรษาได้14 พรรษาก็ได้ทรงใช้เงินออมส่วนพระองค์รวมกับเงินของสมเด็จพระบรมราชชนนีอีกครึ่งหนึ่งเพื่อซื้อแซกโซโฟนมือสองมาหัดเล่นพอพระชนมพรรษาได้18 พรรษาพระองค์พระราชนิพนธ์บทเพลงแสงเทียนเป็นเพลงพระราชนิพนธ์อันดับแรกแต่เนื่องด้วยพระราชประสงค์ที่จะทรงแก้ไขทำนองกับคอร์ดบางตอนในบทเพลงจึงยังไม่โปรดเกล้าพระราชทานให้นำออกมาเพลงยามเย็นกับสายฝนจึงเป็นบทเพลงพระราชนิพนธ์2 เพลงแรกที่ประสบนิกรได้รับฟังก่อนที่พระองค์จะพระราชทานแสงเทียนออกมาเป็นเพลงลำดับที่3โดยบรรเลงในงานลีลาศที่สวนอัมพรโดยมีวงดนตรีของกรมโฆษณาการกรมประชาสัมพันธ์ขณะนั้นและมีเอื้อสุนทรสนานหัวหน้าวงดนตรีสุนทราภรณ์เป็นผู้ควบคุมวงต่อมาพระองค์ทรงพระราชนิพนธ์เพลงออกมาอย่างต่อเนื่องสิริรวมได้ถึง49 บทเพลงโดยมีบทเพลงสำคัญอย่างพรปีใหม่ที่พระองค์ทรงพระราชนิพนธ์ขึ้นในเดือนธันวาคมพุทธศักราช 2494 และกลายเป็นบทเพลงประจำช่วงเทศกาลปีใหม่ของประเทศไทยเรื่อยมาเพลงสำหรับใช้เป็นเพลงประจำองค์กรและมหาวิทยาลัยเช่นเพลงมหาจุฬาลงกรณ์ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเพลงยุงทองของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เพลงเกษตรศาสตร์ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เป็นต้นจนกระทั่งถึงเพลงลำดับสุดท้ายเมนูไข่พระองค์ทรงพระราชนิพนธ์เพลงนี้ขึ้นจากโครงสี่ของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเพื่อพระราชทานเป็นของขวัญวันคล้ายวันประสูติครบ72 พรรษาให้แก่สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเมื่อปี 2538 ก็ไม่แปลกใจที่เบนนีกูดแมนผู้เคยมีโอกาสเล่นดนตรีกับพระองค์จะกล่าวเช่นนั้นแต่ถ้าว่าพระองค์ก็ทรงเลือกแล้วที่จะเป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงงานเพื่อปวงชนชาวไทยอีกทั้งยังเป็นกษัตริย์ที่ทรงดนตรีและมีผลงานเป็นที่ประจักษ์แล้วระดับโลกไปพร้อมกันดังพระราชดำรัสของพระองค์ที่พระราชทานแก่คณะกรรมการสมาคมดนตรีแห่งประเทศไทย
เมื่อพุทธศักราช 2524 ไว้ดังนี้ การดนตรีจึงมีความหมายสำคัญสำหรับประเทศชาติสำหรับสังคมถ้าทำดีๆก็ทำให้คนเขามีกำลังใจจะปฏิบัติงานการมีกำลังใจขึ้นมาได้คือเร้าใจได้คนกำลังไปทางหนึ่งทางที่ไม่ถูกต้องก็อาจจะดึงกลับมาในทางที่ถูกต้องได้ฉะนั้นดนตรีก็มีความสำคัญอย่างหนึ่งจึงพูดได้กับท่านทั้งหลายที่เกี่ยวข้องกับการดนตรีในรูปการต่างๆว่ามีความสำคัญและต้องทำให้ถูกต้องทำให้ดีครับก็เป็นส่วนที่เกี่ยวข้องกับเพลงพระราชนิพนธ์ส่วนเรื่องที่สองสถานีวิทยุอส.พระราชวังดุสิตงานสำคัญหลายอย่างเริ่มต้นด้วยการสื่อสารในปีพุทธศักราช 2495 พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งสถานีวิทยุกระจายเสียงอัมพรสถานอส.ขึ้นภายในพระราชวังดุสิตเพื่อเป็นสื่อกลางและให้สาระและความบันเทิงแก่ประชาชนสถานีวิทยุอส.ในยุคแรกเป็นเพียงสถานีเล็กๆมีเครื่องส่ง2เครื่องกำลังส่ง100วัตต์เป็นเครื่องที่กรมประชาสัมพันธ์ทูลเกล้าถวายและติดตั้งให้เมื่อเริ่มออกอากาศใหม่ๆพระองค์ทรงปรับเครื่องส่งวิทยุเองทรงจัดรายการและเปิดแผ่นเสียงเองทรงบันทึกเสียงวงดนตรีของนักเรียนโรงเรียนสอนคนตาบอดวงดนตรีไทยวงข้าราชบริพารมาออกอากาศด้วยพระองค์เองพอผ่านไประยะหนึ่งก็มีจดหมายรายงานผลการรับฟังเข้ามาจากหลายประเทศเช่นนิวซีแลนด์สหรัฐอเมริกาญี่ปุ่นเยอรมนีจึงโปรดเกล้าให้ขยายกำลังส่งมากขึ้นเรื่อยๆจนในปีพุทธศักราช 2525 ก็เริ่มการส่งกระจายเสียงในระบบ FM ขึ้นอีกระบบสถานีวิทยุอส.กลายเป็นช่องทางให้ประสบนิกรติดต่อกับพระองค์ได้อย่างไม่ยากเย็นโดยไม่ต้องผ่านขั้นตอนพิธีการมากมายเหมือนสมัยโบราณรายการของสถานีวิทยุแห่งนี้มีทั้งรายการเพลงมีวงดนตรีของพระองค์บรรเลงเพลงให้ประชาชนฟังสดๆผ่านทางสถานีในทุกวันศุกร์มีการเผยแพร่ความรู้ต่างๆที่เป็นประโยชน์และยังมีการแจ้งข่าวเหตุการณ์สำคัญอย่างเช่นการเกิดโรคโปลิโอระบาดในพุทธศักราช 2495 อหิวาตกโรคระบาดในปีพ.ศ. 2501 และเมื่อเกิดวาตภัยที่แหลมตะลุมพุกในปีพ.ศ. 2505 พระองค์มีพระราชดำริให้ใช้สถานีวิทยุอส.เป็นสื่อกลางในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยจนเป็นต้นกำเนิดของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ในเวลาต่อมานอกจากนี้เมื่อมีการเสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมเยียนประชาชนภูมิภาคทั่วประเทศสถานีวิทยุอส.ก็ร่วมกับสถานีวิทยุจส.กรมการทหารสื่อสารถ่ายทอดการเสด็จทุกครั้งทำให้ประชาชนได้ยินพระสุรเสียงและได้ฟังพระราชดำรัสที่พระราชทานแก่ประชาชนในพื้นที่นั้นๆด้วยเรื่องที่น่าประทับใจนะครับท่านผู้ฟังอีกประการหนึ่งก็คือสถานีวิทยุแห่งนี้คือนโยบายในการบริหารงานที่พระองค์พระราชทานไว้การเปิดโอกาสให้คนที่มีความรู้ความสามารถไม่ว่าจะจากหน่วยราชการหรือเอกชนได้เข้ามาสนองพระมหากรุณาธิคุณให้มากที่สุดดังนั้นทีมงานของสถานีแห่งนี้จึงเป็นอาสาสมัครทั้งสิ้นทรงรับภาระต่างๆด้านสถานีด้วยพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์เป็นการใช้นโยบายประหยัดใช้ประโยชน์ให้คุ้มค่าที่สุดนั่นเองอาจกล่าวได้ว่าสถานีวิทยุแห่งนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ประชาชนได้สัมผัสกับพระมหากษัตริย์ผู้
ผู้ทรงเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวไทยทั้งชาติในเวลาต่อมานะครับก็อันนี้ก็เป็นเรื่องของสถานีวิทยุอส.พระราชวังดุสิตส่วนตอนที่3ก็เป็นเรื่องของวงดนตรีของพ่อเมื่อครั้งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9ประทับอยู่ที่พระที่นั่งอัมพรสถานในช่วงปรับปรุงพระราชตำหนักจิตรลดาโลโหฐานพระองค์ทรงนำดนตรีดิกซี่แจ๊สซึ่งพระองค์โปรดเป็นพิเศษมาใช้เป็นแนวทางในการก่อตั้งวงดนตรีส่วนพระองค์ชื่อวงรายครามที่สมาชิกวงประกอบไปด้วยพระประยุรญาติบางองค์และคนสนิทต่อมาเมื่อพระองค์จัดตั้งสถานีวิทยุอส.ขึ้นในปีพุทธศักราช 2495 และได้มีการปรับปรุงวงรายคำให้นักดนตรีเข้ามาถวายงานได้วงดนตรีวงนี้ก็กลายเป็นวงอส.วันศุกร์ซึ่งคอยบรรเลงออกอากาศทางสถานีวิทยุอส.ทุกวันศุกร์โดยมีพระองค์ทรงร่วมบรรเลงด้วยนอกจากจะออกอากาศทางสถานีวิทยุแล้วต่อมาในปีพุทธศักราช 2501 พระองค์ได้พระราชทานพระมหากรุณาธิคุณนำวงรายครามไปแสดงดนตรีที่หอประชุมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยบรรยากาศของงานคล้ายกับการแสดงดนตรีที่สวนอัมพรนับจากนั้นทางจุฬาจึงกราบบังคมทูลเชิญพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินทรงดนตรีที่หอประชุมจุฬาเป็นประจำทุกปีเว้นปีที่มีพระราชภารกิจมากกลายเป็นธรรมเนียมที่เรียกว่าวันทรงดนตรีซึ่งเป็นวันที่พระองค์จะเสด็จไปบรรเลงดนตรีร่วมกับวงดนตรีตามคำเชิญของมหาวิทยาลัยต่างๆนอกจากการบรรเลงดนตรีแล้วพระองค์ยังทรงเป็นครูสอนดนตรีที่ดีทรงสอนดนตรีให้กับพระราชโอรสพระราชธิดาและข้าราชบริพารครั้งหนึ่งยังทรงสอนดนตรีให้กับคนตาบอดอีกด้วยหลายครั้งพระองค์ก็ทรงใช้การดนตรีเป็นการสอนเป็นเครื่องมือสร้างความสามัคคีเช่นในปีพุทธศักราช 2529 ทรงตั้งวงแตรวงสหายพัฒนาขึ้นเพื่อกระชับความสัมพันธ์ข้าราชบริพารจากโครงการต่างๆโดยพระองค์พระราชทานการสอนให้ด้วยตัวพระองค์เองและมีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเป็นองค์หัวหน้าวงจากที่สมาชิกส่วนใหญ่ที่เล่นดนตรีไม่เป็นพอผ่านการฝึกซ้อมเรียนรู้ก็สามารถบรรเลงร่วมกันในโอกาสต่างๆได้การที่ทรงจัดตั้งวงดนตรีสอนดนตรีให้ข้าราชบริพารแท้จริงไม่ใช่หน้าที่ที่กษัตริย์จำเป็นต้องกระทำแต่เพราะพระองค์ทรงเล็งเห็นถึงความสำคัญและประโยชน์นอกเหนือจากความบันเทิงของดนตรีอันมีต่อประเทศชาติบ้านเมืองดังพระราชดำรัสภายหลังที่มหาวิทยาลัยการดนตรีและศิลปะการแสดงแห่งกรุงเวียนนาทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายประกาศนียบัตรเกียรติคุณชั้นสูงให้ทรงดำรงตำแหน่งสมาชิกกิตติมศักดิ์หมายเลข 23พร้อมกับสลักพระปรมาภิไธยภูมิพลอดุลยเดชลงบนแผ่นหินของสถาบันดังนี้ดนตรีทุกชนิดเป็นศิลปะที่สำคัญอย่างหนึ่งมนุษย์เกือบทั้งหมดชอบและรู้จักดนตรีตั้งแต่เยาว์วัยคนเริ่มรู้จักดนตรีบ้างแล้วความรอบรู้ทางดนตรีอย่างกว้างขวางย่อมขึ้นกับชาวและสามารถในการแสดงของแต่ละคนอาศัยเหตุนี้จึงกล่าวได้ว่าในระหว่างศิลปะนานาชนิดดนตรีเป็นศิลปะที่แพร่หลายกว่าศิลปะอื่นๆและมีความสำคัญในการศึกษาของประชาชนทุกประเทศด้วยครับก็เป็นส่วน
เรื่องราวที่เกี่ยวกับวงดนตรีของพ่อมาถึงตอนที่3จบลงนะครับ ก็เป็นส่วนที่วันนี้ผมเกษตรเพชรสำริดหลังจากได้รับหนังสือที่คุณยายปุ๋ยผู้มีใจปรารถนาจะให้นำสาระในหนังสือเอกสารเล่มนี้สู่ท่านผู้ฟังผ่านจากตัวหนังสือเป็นเสียงเรื่องราวต่างๆผมเกษตรเพชรสำริดก็ยินดีบิดาที่จะได้ยกย่องสถาบันชาติศาสนาและสถาบันพระมหากษัตริย์มาถึงแต่ละตอนก็เป็นการนำเล่าก็ขอบคุณเจ้าของและบรรณาธิการสื่อที่ได้นำเสนอก็คงจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ก่อเกิดประโยชน์ในวันนี้แล้วก็จะได้นำเรื่องราวในตอนต่างๆนำเสนอจนกว่าจะจบก็ขอบคุณท่านผู้ฟังซึ่งติดตามรับฟังก็เป็นส่วนหนึ่งได้นำตัวหนังสือมาเป็นเสียงถ่ายทอดผ่านท่านผู้ฟังในช่องทางแบ่งปันความคิดดีๆขอทุกคนทุกท่านได้ยอมรับในสิ่งที่ดีงามเข้าสู่จิตใจทุกรูปทุกนามสวัสดีครับมารบกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติจนวันนี้กินเวลาเท่าไหร่แล้วได้เหรียญกล้าหาญไปเลยครับตอนนี้ก็ประมาณสัก2 สัปดาห์แล้วนะครับ2 สัปดาห์อะไรที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้ต้องลุกขึ้นมาพี่เรียกว่ารบเลยนะนี่คือรบอะไรเป็นต้นเหตุที่ทำให้ออกมารบกับสตช.คืออย่างนี้ความจริงแล้วเนี่ยผมก็ไม่นึกว่าเหตุการณ์จะบานปลายไปขนาดนี้นะครับคือจริงแล้วเนี่ยผมก็ไม่ได้ตั้งเป้าว่าจะต้องมามาออกรายการทุกวันเลยนะฮะแต่ว่าเส้นทางมันพามาคือเริ่มตั้งแต่เรื่องการปราบปรามสแกมเมอร์พอมีการปราบปรามสแกมเมอร์เนี่ยนักข่าวเนี่ยก็เชิญผมไปสัมภาษณ์เยอะเพราะว่าอย่างว่าผมเคยทำงานเรื่องนี้เมื่อหลายปีที่ผ่านมานะครับผมก็ไปแค่อธิบายเฉยว่าเนี่ยปัญหาทุกวันนี้มันลุกลามจนถึงขยายไปถึงนักการเมืองท้องถิ่นแล้วก็คือเขาก็ถามว่านักการเมืองอะไรผมก็หลุดปากไปว่านักการเมืองชื่อย่อแล้วกันเอาชอช้างนะพอผมหลุดปากไปชอช้างเท่านั้นแหละแผ่นดินไหวเลยทีนี้พอหลุดปากไปชอช้างปั๊บนักข่าวก็พยายามถามผมว่าชอช้างใครบอกได้ไหมผมก็บอกว่าบอกไปก็โดนฟ้องก็ดิถูกไหมบอกว่าถัดมาจากนั้นไม่กี่วันคุณอัจฉริยะไปเปิดเลยเต็มที่ใช่ไหมพอคุณอัจฉริยะเปิดปั้งปั๊บคุณอัจฉริยะก็ขยายต่อไปอีกว่ามันมีการกลับคำให้การของตำรวจชุดPCT4 นะครับพอขยายความไปอย่างนั้นนักข่าวก็ย้อนมาถามผมอีกว่าผมเนี่ยทราบไหมว่าเป็นคนนี้ตรงกันไหมผมก็บอกว่าก็ตรงกันก็ตามที่คุณอัจฉริยะพูดเพราะว่าผมเป็นรองผบตรที่รับผิดชอบงานความมั่นคงแต่ว่าผมไปทำอะไรไม่ได้เพราะว่าผบตรต่อศักดิ์ข้อห้ามผมไปยุ่งเรื่องการจับกุมสืบสวนนะครับแต่ว่าเนื่องจากสงขลาเป็นบ้านเกิดผมเนี่ยผมก็ทราบอยู่แล้วนะครับว่าเพราะว่าคนในท้องถิ่นเนี่ยคนบ้านนอกนะครับเขาก็พูดกันหมดนะว่ารู้กันทั้งเมืองว่าเกิดอะไรขึ้นนะเขาแล้วก็คนในย่านนั้นเขาก็บอกเล่าผมฟังว่าเรื่องนี้มีการจ่ายไป100 โลนะครับทีนี้จ่ายใครก็ไม่รู้ถูกไหมครับแต่นี่ผมก็ไม่อยากยุ่งผมก็รอว่าไม่เป็นไรผบ.ต่อศักดิ์เขาเป็นปีเดียวปีหน้าผมอาวุโส1ผมก็ต่อเขาผมค่อยกวาดล้างแล้วกันใช่ไหมครับผมก็ตั้งใจว่าผมต้องกวาดให้เรียบเพราะสงขลามันบ้านเกิดผมนะครับวันนี้ผมขออนุญาตไล่ไปนิดนึงฮะถ้าไปไล่ดูนะครับวันนี้นายกอบจ.จังหวัดสงขลาผมนะฮะไม่ได้ว่าท่านนะแต่นายกอบจ.จังหวัดสงขลา3 คนอดีตนะครับตอนนี้อยู่เรือนจำสงขลาหมดนะเห็นไหมครับทีนี้ผมก็ต้องการให้บ้านผมดีถูกไหมครับถ้าเกิดมีสสแบบนี้มันเสียชื่อถูกไหมครับทีนี้ถามว่าคุณกฤษเนี่ยรู้จักกันไหมก็รู้จักกันหมดแหละนะแต่ว่าวันหนึ่งที่นักข่าวก็ถามผมว่าผมมีการสืบสวนเรื่องนี้ไหมผมก็บอกว่าผมมีการสืบสวนสมัยก่อนก็ไปพบว่ามีการไปเช่าตึกที่ปอยเปต3 ชั้นแล้วก็ไปทำเว็บพนันแล้วก็ไปทำสแกมนะครับผมก็ไล่ไปจนกระทั่งมีการจับกุมแล้วผมก็ประสานกับพี่ห้วนนี่แหละเพราะว่าพี่ห้วนที่ต่อสายให้ยุ้งอิงคุยกับนายกพี่ห้วนเพราะว่าอะไรครับผมไม่ได้ไปเกี่ยวเรื่องการเมืองแต่ว่าถ้าจะทำงานในกัมพูชาต้องบอกพี่ห้วนเพราะพี่ห้วนเนี่ยใหญ่กว่าผบ.ตร.อีกนะฮะทีนี้ผมก็ต้องผมหวังผลสำเร็จของงานนะสื่อก็ถามผมงี้ผมก็บอกว่าผมก็กำลังอยู่ระหว่างการขยายผลต่อมาก็มีคำสั่งว่าให้ผมหยุดนะแล้วผมก็โดนออกจากราชการมา
ก็ไม่ได้ทำต่อนะครับทีนี้ยุคผบ.ศักดิ์ก็เปลี่ยนหน้างานผมว่าห้ามผมไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องการจับกุมทั้งสิ้นวันนี้ยังมีชาวบ้านหลายคนไม่เข้าใจนะฮะว่าอ้าวก็คุณเป็นรองผบ.ตรเนี่ยทำไมคุณไม่มีอำนาจเลยในการไปจับกุมอันนี้ผมก็ต้องกราบเรียนประชาชนนะครับว่าระบบราชการนะครับนะการไปรองเนี่ยถ้าผบ.ตรไม่มอบอำนาจให้เนี่ยคุณไปทำอะไรไม่ได้เลยนะคือรู้ว่าตำรวจเนี่ยมีอำนาจจับกุมด้วยตัวเองทั่วราชอาณาจักรแต่ถามว่าเราจะไปจับกุมขบวนการใหญ่แบบนี้เราไม่ใช่ว่าเดินไปจับคนเดียวได้เราต้องตั้งเป็นคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนแล้วไปประสานหน่วยนั้นหน่วยนี้เขาถ้าเราให้ข้อมูลได้ไหมเราให้ข้อมูลได้เราให้ข้อมูลได้แต่พี่เนี่ยว่าคำว่าให้ข้อมูลเนี่ยมันไม่เป็นมรรคเป็นผลเพราะว่าอะไรครับมันไปแล้วไม่มีใครทำไม่มีใครทำเห็นไหมครับเหมือนผมยกตัวอย่างว่าเหมือนวันนี้นะครับสุดท้ายนะครับพอผมพูดเยอะๆก็เห็นแก๊งผู้เฒ่าก็ออกมาเมื่อวานใช่ไหมใช่ไหมครับชอบชื่อแก๊งผู้เฒ่าก็ออกมาใช่ไหมครับที่นายออกมาด่าผมเช่นเลยนะว่าเผาบ้านผมนี่เผาบ้านตัวเองผมนี่ทำลายบ้านตัวเองเอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่นผมก็เรียนตรงๆว่าผมก็เคารพพี่วินัยนะครับแล้วผมถามว่าพี่วินัยเนี่ยแม้จะเกลียดผมไงก็ตามนะแต่ว่าจะเกลียดผมโกรธผมพี่เอกอะไรต่างๆนะแต่ว่าเรื่องหนึ่งเรื่องที่ต้องเห็นตรงกันคือเรื่องปราบปรามตำรวจทุจริตเรื่องปราบปรามตำรวจรับเงินเว็บพนันวันนี้ผมไม่ได้บอกว่าตำรวจทั้ง 200,000 กว่าเลวครับคำว่าแก๊งอาชญากรรมของผมหมายว่าตำรวจในไซเบอร์ส่วนเดียวนะไม่ใช่ทั้งหมดนะส่วนเดียวที่รับผลประโยชน์จากเว็บพนันเดือนละ300-400 ล้านนะเพราะว่าข้อมูลคุณอัจฉริยะซึ่งใครก็มีข้อมูลเว็บพนันในแผ่นดินไทยมีประมาณ 50,000 กว่าเว็บนะครับมีการเก็บเงินเว็บละ 30,000 ถึง 50,000 ต่อ1เว็บต่อ1เว็บต่อ1เดือนต่อ1เดือนเดือนนึงประมาณ400 ล้านคุณก็ไป4,800 ล้านต้องถามว่าผมพูดอย่างนี้ผมบอกว่าเราตั้งกองบัญชาการไซเบอร์เมื่อก่อนผมไม่เคยมีกองบัญชาการไซเบอร์ผมเป็นคนตั้งศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเป็นคนแรกปี 60แล้วผมก็จับปราบจนกระทั่งผมไปจับนอกประเทศได้ 9-10 ประเทศแล้วอาชญากรรมมันลดลงจริงนะครับเห็นผลได้ชัดไม่ใช่มาชมตัวเองแต่ว่าพอผมโดนเด้งไปสำนักนายกมันก็ไม่มีใครทำไอ้พวกนี้จีนดำจีนเทาคนผิวสีกลับมาใหม่ผมเปรียบเทียบเหมือนรัฐมนตรีขิงเห็นไหมครับถ้าเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมท่านก็ปราบโรงงานเหล็กจริงจังจีนดำจีนเทาเห็นไหมครับพอท่านไม่อยู่ผมไม่ได้บอกว่ารัฐมนตรีอุตสาหกรรมคนใหม่ไม่ทำแต่ว่ากลับมาใหม่นะเห็นไหมครับมันเหมือนกันเพราะนั้นพวกนี้ผมไล่ยึดทรัพย์ยกตัวอย่างเช่นเคสตู้ห่าวเนี่ยผมกล้าท้านะครับว่าผมไม่ได้บอกผมเก่งแต่ตำรวจที่ยึดทรัพย์เงินผู้ต้องหามากที่สุดในแผ่นดินน่าจะเป็นผมเฉพาะตู้ห่าวผมยึดไป 6,000 กว่าล้านนะเฉพาะทัวร์ศูนย์เหรียญยึดไป 20,000 กว่าล้านนะครับนะแต่แน่นอนผลคดีตู้ห่าวยกนะซึ่งผมก็ได้ถูกผบ.ตร.จำนวนศักดิ์สั่งห้ามว่าผมห้ามไปยุ่งคดีนี้นะครับแต่ผมก็อธิบายท่านไปแล้วว่าผมเนี่ยไปคุยกับอธิบดีศาลท่านหนึ่งตอนนี้ท่านเกษียณแล้วครับคือบังเอิญว่าไปเจอท่านบดีท่านก็ถามผมเลยว่าคดีตู้ห่าวเนี่ยโจ๊กเป็นคนทำหรือเปล่าผมก็บอกว่าท่านผมไม่ได้ทำนะท่านก็บอกว่าสำนวนมันแย่มากนะจะให้ศาลมาฟอกขาวให้หรือไงผมก็เลยไปบอกผบ.จำนวนศักดิ์ว่าแต่เวลาผมไปบอกผบ.จำนวนศักดิ์ผมไม่ได้บอกว่าท่านบอกผมนะผมบอกที่เรื่องนี้ศาลจะยกนะมีโอกาสนะพี่ท่านก็ไม่ได้ฟังผมนะแต่ท่านสั่งห้ามผมยุ่งคดีนี้นะเดิมทีผมเป็นคนออกหมายจับตู้ห่าวจับกลุ่มตู้ห่าวและผมทำควบคุมกับสำนวนสอบสวนตอนหลังผมถูกบอกห้ามทำนะก็ไปให้ผู้จัดการตำรวจนครบาลทำนะก็สุดท้ายยกจริงอันนี้ผมว่านะแต่ว่าเงินของตู้ห่าว 6,000 กว่าล้านยังถูกยึดอยู่โดยผมร่วมยึดกับปปส.ทีนี้เงินส่วนนี้ผมต้องเรียนว่าถ้านายกอนุทินนะเป็นมวยรู้งานนะครับไม่ต้องอะไรมากไอ้เงิน 6,000 กว่าล้านของตู้ห่าวเนี่ยครับคดียกก็ยกไปนะครับแต่เงิน 6,000 กว่าล้านของตู้ห่าวผมสืบเส้นเงินจนรู้เลยว่ามีเส้นเงินส่วนหนึ่งไปเชื่อมโยงกับคอลเซ็นเตอร์หรือสแกมสืบไว้แล้วเพราะนั้นสมัยก่อนผมคุยกับเลขาธิการปปส.นะครับว่าที่ไอ้เงิน 6,000 กว่าล้านเนี่ยเราจะเอาตกเป็นของแผ่นดินได้ไหมเราเอาเงินเนี่ยมาเฉลี่ยทรัพย์คือประชาชนเพราะที่เขาเดือดร้อน
เลขาธิการปปสก็เห็นด้วยกับผมตอนนี้ท่านก็เกษียณไปแล้วนะสุดท้ายพอผมถูกออกก็สูญสนิทไม่มีใครทำเห็นไหมครับเพราะอะไรครับเพราะการเอามาเฉลี่ยทรัพย์มันทำยากในแง่ไหนมันต้องไล่ความเชื่อมโยงเส้นเงินซึ่งผมไล่ไว้หมดแล้วนะครับแล้วมันต้องไปประสานอัยการเพื่อให้ศาลมีคำสั่งแล้วเอาไปเฉลี่ยทรัพย์คือประชาชนเนี่ยถ้านายกอนุทินทำแบบนี้นะครับเนี่ยได้ใจประชาชนอย่างน้อยก็ส่วนหนึ่งนะครับแต่วันนี้เห็นไหมครับกลับกลายเป็นว่าวันนี้ผมเห็นนะครับนายกอนุทินเรียกประชุมทุกหน่วยงานเลยทำอะไรครับเซ็น MOU มันหมดเวลาทำ MOU แล้วใช่ที่ยังงงเลยไปเซ็น MOU ทำไมผมก็ต้องบอกว่าเอางี้สมัยก่อนเรียนพี่นะฮะผมเนี่ยข้ามไปจับนอกประเทศแบบนะที่เป็นหัวหน้าแก๊งเพราะคือพวกนี้ต้องเข้าใจว่าพอหัวหน้าแก๊งเบอร์1ถูกจับไอ้เบอร์2เบอร์3ขึ้นมาแทนอีกนะทีนี้ถามว่าอาชญากรรมคอลเซ็นเตอร์หรือสแกมเมอร์เนี่ยเราไม่สามารถทำให้หมดไปจากโลกได้หรอกแต่เราทำได้คือทำไม่ให้หลอกลวงคนไทยในดินแดนไทยได้โดยการหลอกลวงคนในประเทศไหนต้องเอาคนประเทศนั้นมาหลอกเพราะพูดภาษาได้ในแผ่นดินไทยมีสแกมเมอร์ไหมในแผ่นดินไทยวันนี้หนักกว่ามีสแกมเมอร์แผ่นดินไทยเป็นศูนย์ฟอกเงินเลยเป็นศูนย์ฟอกเงินทีนี้ผมต้องกลับเรียนว่าวันนี้พี่หนูเนี่ยไปประชุมที่ต่างประเทศผมเคารพท่านนะฮะแล้วก็รู้จักกับท่านนะเคารพท่านด้วยแต่ผมเนี่ยงงมากว่าพี่หนูไปประชุมที่ล่าสุดไปเกาหลีไหมครับใช่แทนที่พี่หนูจะเสนอว่าให้รัฐไทยเนี่ยเป็นรัฐที่เป็นผู้นำในการปราบสแกมเมอร์กับการเสนอว่าให้รัฐไทยเนี่ยเป็นผู้เป็นเจ้าภาพในการประชุมคือผมเนี่ยโอ้โหคือเอางี้สมัยก่อนผมทำเรื่องทิปรีพอร์ตครับผมเนี่ยทั้งช่วยคนไทยกลับมาจากเล้าก่ายทั้งช่วยคนไทยกลับมาจากเมียนมานะครับแล้วผมทำงานกับหลิวจงอี้นะครับจนกระทั่งช่วยคนไทยกลับมาได้เยอะแยะแล้วผมก็ไปแถลงผลการปฏิบัติงานที่อเมริกากับวุฒิสมาชิกของ US Congress นะเชื่อไหมครับว่าผมทำทิปรีพอร์ตจากเทียร์3ขยับมาเทียร์ 2.5 และเป็นเทียร์ 2จนปัจจุบันด้วยไม่ใช่ผมเก่งคนเดียวนะด้วยการทำงานที่ผมเป็นผอ.ศูนย์นะครับทีนี้ผมก็ต้องเรียนว่าวันนี้การปราบปรามสแกมเมอร์พี่หนูมีแต่การประชุม MOU นะครับทีนี้ถามว่า MOU วันนี้พี่หนูไม่ต้องเรียกมาประชุมที่ทำเนียบเพราะว่าการประชุม MOU สมัยก่อนเนี่ยผมนั่งหัวโต๊ะเองแล้วเอาพาร์ทเนอร์มาทำงานร่วมเช่นอะไรครับเครือข่ายโอเปอร์ DAS DTAC True Move นะ NT นะ2กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงมนุษย์กระทรวงแรงงานนะแล้วก็แบงค์ทุกแบงค์นะแบงค์ไทยพาณิชย์ทุกแบงค์เลยนะครับแล้วก็อะไรครับกสทช.นะวิธีการนะครับไม่ยากวันนี้นะครับผมทำแบบนี้แล้วผมนั่งหัวโต๊ะนะครับแบงค์ทุกแบงค์เชื่อไหมครับว่าเขารู้หมดแหละว่าอันไหนเป็นบัญชีม้าอันไหนเป็นบัญชีผิดปกติแต่เขาไม่กล้าอายัดเพราะอะไรแบงค์กลัวถูกฟ้องทีนี้สมัยก่อนผมบอกว่าเอาทำยังไงจะอายัดเร็วได้เขาบอกเอางี้ก็ให้พี่โจ๊กเซ็นหนังสือมาเลยนะว่าบัญชีนี้สืบสวนแล้วให้อายัดเพราะเวลาฟ้องจะไปฟ้องพี่โจ๊กผมไม่กลัวนะผมเซ็นเองเลยแล้วผมส่งแฟกซ์สมัยก่อนผมทำ60มีแค่แฟกซ์ส่งแฟกซ์ปั้งแบงค์เลยมันก็จะเหลือเงินคืนประชาชนได้ทันทีเห็นไหมครับเพราะว่าการหลอกเนี่ยมันหลอกต้องภายใน24 ชั่วโมงนะต้องอายัดเงินให้ทันอันนี้คือเบื้องต้นทีนี้ต่อไปนะครับวันนี้ถามว่าพี่หนูเรียกประชุม MOU มันเกิดอะไรเพราะว่าพี่หนูยังไม่เข้าใจเลยแล้วผบ.ตร.ก็ไม่เคยผ่านงานด้านนี้ต้องพูดตรงกันนะแล้วนั่งงงๆกันอยู่ใช่ไม่ได้ผบ.ตร.บอกว่าทั้งหมดเราต้องใช้ฮิริโอตปะทีนี้ผมถามต่อนะเอางี้วันนี้นะครับผมทำงานกับกสทช.จนมันอยู่ในหัวหมดแล้วคือวิธีการง่ายๆการหลอกเห็นไหมครับวิธีการหลอกมันจะโทรผ่าน VoIP คือระบบการโทรศัพท์ผ่านอินเทอร์เน็ตนะเพราะว่า VoIP เนี่ยคือระบบโทรศัพท์ทางไกลผ่านอินเทอร์เน็ตเลข10 กว่าตัวเลยซึ่งราคาถูกคนไทยคนต่างประเทศใช้เพราะมันคนไปเรียนเมืองนอกไปอยู่ต่างประเทศใช้อันนี้มันถูกเขาเรียกว่าโทรผ่านระบบอินเทอร์เน็ตแต่ในเดียวกันเมื่อเทคโนโลยีมันก้าวหน้าอาชญากรมันก็ใช้เทคโนโลยีคู่ขนานกันไปอาชญากรก็ไปใช้อันเนี้ยนะแล้วแปลงสัญญาณอินเทอร์เน็ตเป็น
หมายเลขโทรศัพท์ หมายเลขโทรศัพท์นี่ฟังชัดเจนนะฮะเรามาดูแล้วว่าผมเนี่ยทำงานร่วมกับโอเปอร์5โอเปอร์6โอเปอร์เนี่ยนะกับสสชเรามากางดูแล้วว่าผมรวบรวมข้อมูลมาได้ไอ้เคิร์ฟที่มันโทรเนี่ยมันมี02อยู่พ่วงหนึ่งผมก็คุยกับโอเปอร์กับกสชว่าเอางี้กสชกับโอเปอร์โอเปอเรเตอร์ก็คือ AS2 DTAC ES นะเอางี้ไอ้เครื่องระหว่างนี้ที่มันหลอกประชาชน 90% เนี่ยทำให้โชว์เบอร์ให้หมดมันก็จะโชว์เป็นเบอร์ทางไกลเลยถูกไหมครับมันไม่ใช่เบอร์02ใช่เพราะอย่างนี้ชาวบ้านก็จะไม่รับแล้วถูกไหมครับเบอร์มันแปลกถูกไหมครับเห็นไหมครับมันทำได้วันนี้นะครับ call center ผมทำเมื่อ60เนี่ยนะครับผมดีใจที่วันนี้ประชาชนสังคมเห็นผมทำ60เนี่ยชาวบ้านไม่รู้เลยว่านายไม่รู้เลยว่าไอคอนเซนเตอร์คืออะไรแต่ผมนี่จับที่แหลกลานหมดแล้วนะครับประเด็นก็คือว่าตอนที่บิ๊กโจ๊กเนี่ยตะลุยจับได้ยินว่าทั้งหมดเลยเนี่ยใครถูกห้ามอยู่2 ครั้งคือ1คุณดำรงศักดิ์ห้ามครั้งหนึ่งคุณเศรษฐาห้ามครั้งหนึ่งใช่ อะไรเป็นสาเหตุที่เกิดการห้ามอย่างนี้นะครับคือที่ผบ.ตร.ดำรงศักดิ์เนี่ยนะคือท่านก็ตำหนิผมอยู่2-3เรื่องนะก็ขออนุญาตด้วยแล้วกันคืออย่างนี้วันนี้ท่านเกษียณไปแล้วก็ต้องพูดเรื่องจริงกันคือเรื่องตู้ห่าวก่อนผับจิ้นหลิงพอผมเข้าไปจับกลุ่มนะครับตอนนั้นยังไม่ได้จับตู้ห่าวนะก็ไล่ไปก่อนก็พบว่ามีการปล่อยรถของกลางไปรับเงินจากคนจีนไปนะ6 ล้าน 7 ล้านนะผมก็ดำเนินคดี ใครรับตำรวจรับผู้กับสน.ยานนาวาผู้กำกับสน.ยานนาวาผู้การนะที่มารักษาการผู้กับสน.ยานนาวานะมีหลักฐานชัดก็ดำเนินคดีแล้วก็ผู้จัดการนครบาลมีคำสั่งให้ออกราชการแต่วันนี้ก็กลับมาแล้วนะกลับมาแล้วผมงงมากเลยทีนี้ต่อมาก็มีรองผู้กับจราจรท่านหนึ่งช่วยคนจีนหลบหนีนะช่วยคนจีนเพราะคนจีนเนี่ยเอาไปฝากขังที่ศาลไอ้รองผู้กับจราจรคนนี้ไม่ได้อยู่สน.ยานนาวาข้ามมาจากอีกสน.หนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์พาคนจีนหนีเลยจากศาลฝากขังศาลไม่สมควรจะเป็นอาชญากรรมศูนย์กลางแห่งอาชญากรรมจริงนะทีนี้ขี่มอเตอร์ไซค์มาเอาหนุนจีนพร้อมมากทีนี้อย่างนี้ผมก็เอาหมดผมก็ดำเนินคดีกับตำรวจด้วยทีนี้บังเอิญว่าตำรวจคนนั้นเนี่ยเคยเป็นหน้าห้องของผบ.ดำรงศักดิ์สมัยท่านเป็นรองผบ.ตร.ท่านก็คุยกับผมแล้วก็ส่งคนมาคุยกับผมก็เรียนว่าพี่มันละเว้นไม่ได้เลยพี่มันชัดถ้าผมละเว้นสักคนนะมันจะย้อนกลับมาหาผมก็ไม่เป็นไรท่านก็ไม่ได้โกรธผมแต่ในใจผมไม่รู้แต่ก็บอกว่าให้หยุดเดิมท่านก็ถามผมว่ามันเกี่ยวข้องไหมไม่ความหมายคือท่านส่งคนมาคุยกับผมว่าไม่จับได้ไหมเว้นสักคนได้ไหมตู้ห่าวเนี่ยนะคดีไอ้ร้องกับจราจรที่พาคดีตู้ห่าวเนี่ยแต่ผมคือเว้นตำรวจคนนี้สักคนได้ไหมแต่ว่ามันพาตู้ห่าวหนีนะใช่มันไม่ได้พาตู้ห่าวมันพาคนจีนอีกคนเอายาเสพติดมาขายในผับจี้หลิงเข้าใจไหมฮะอันนี้ก็ผิดนะผิดอยู่แล้วแล้วคุณดำรงศักดิ์ก็ยังให้เราไม่ได้ดำรงศักดิ์ก็มาคุยกับผมแต่เขาคือพี่เด่นเนี่ยเขาก็โทรกับผมแบบแอมแต่ว่าเพื่อนเขาเนี่ยที่เป็นรองผู้จัดการเนี่ยมาคุยกับผมว่าโจ๊กมึงเว้นสักคนได้ไหมอย่าไปเว้นผมบอกว่ามันเว้นโอ้โหพี่ผมตายเลยแล้วสุดท้ายคือตู้ห่าวก็หลุดตู้ห่าวเนี่ยผมเป็นคนจับเองนะครับตู้ห่าวเนี่ยถามว่าเอางี้กับเรียนพี่นะครับผมกับตู้ห่าวกินข้าวกันประจำถามว่าทำไมกินข้าวประจำเพราะว่าตู้ห่าวเป็นญาติกับท่านเฉลิมเกียรติศรีวรขานรองผบ.ตร.แต่ไม่ได้หมายว่าพี่เฉลิมเกียรติจะทำผิดด้วยนะแต่พี่เฉลิมเกียรติเนี่ยเขาก็แนะนำให้ผมรู้จักนะเพราะฉะนั้นผมอยู่หน่วยปราบใช่ไหมผมก็ไปจับกลุ่มทัวร์ศูนย์เหรียญก็ไปค้นผมก็ไปค้นบริษัทตู้ห่าวด้วยใช่ไหมทีนี้แต่เขาไม่ได้มีอะไรถามว่าผิดไหมผิดแต่เขาไม่ได้ผิดเยอะแยะนะทีนี้ผมก็กินข้าวกับเขาเวลากินข้าวก็จะมีท่านรองเฉลิมเกียรติอยู่นะฮะก็เราก็ไม่เป็นไรแต่หลักการของผมคือถึงแม้ว่ากินข้าวโต๊ะเดียวกันแต่ถ้าทำผิดก็ต้องขออนุญาตจับแล้วห้ามโกรธกันแล้วตอนนี้ตู้ห่าวอยู่ไหนตอนนี้ตู้ห่าวก็คดีจบก็อยู่ข้างนอกแล้วฮะคดีจบไปแล้วคดีจบไปแล้วแต่เป็นแต่ว่าเงินที่ผมยึดไว้เนี่ยเงินนั้นยังอยู่ถูกไหมครับเงินเนี่ยตู้ห่าวเขาชี้แจงไม่ได้เงินต้องถูกยึดคือการชี้แจงเรื่องเงินมันชี้แจงยากอยู่แล้วแต่ตู้ห่าวไม่มีความผิดอะไรเลยไม่มีเลยก็เหมือนที่ทิพดี
ศาลก็บอกผมอะว่าโจ๊ก สำนวนมันอ่อน เรื่องนี้โจ๊กทำหรือเปล่ามาให้ศาลไม่ได้ สำนวนมันอ่อน ผมก็ต้องออกตัวไว้ก่อนว่าผมไม่ได้ทำถูกไหมครับแต่ทีนี้ผมจะไปว่าใครก็คงจะไม่ได้เพราะว่าใครทำอะไรก็ต้องในวงการตำรวจเนี่ยตำรวจทั้งหมดเนี่ยมี 200,000 ครับพี่โจ๊กวันดีคืนนี้พี่โจ๊กก็บอกว่าเนี่ยมองเข้าไปในสตชเนี่ยนี่คือศูนย์กลางของอาชญากรรม ซึ่งวันนี้ตำรวจทุกคนเนี่ยคุณบิ๊กต่ายบอกว่าตำรวจทุกคนเจ็บปวดมาก เสียใจมากที่บิ๊กโจ๊กเนี่ยเผาบ้านอ่ะครับคืออย่างนี้คือวันนี้ผมเข้าใจนะครับว่าผมก็ถึงฝากบอกแก๊งผู้เฒ่านะครับเมื่อวานฝากบอกผบ.ตร.ว่าผมเนี่ยไม่ได้เป็นตำรวจแล้วไม่ต้องไปยุ่งตำรวจมันเกลียดผมคือไม่มีผลนะแต่ว่าอย่าลืมนะครับว่าตำรวจ 200,000 กว่าเนี่ยผมไม่เคยไปว่าตำรวจ 200,000 กว่านั้นเป็นโจรแต่ผมบอกว่าไอ้ตำรวจเว็บพนันไอ้ตำรวจปราบปรามเว็บพนันเนี่ยที่มันรับเงินเว็บพนันอยู่เนี่ยเว็บพนันเต็มบ้านเต็มเมืองเนี่ยมันมีไม่ถึง 1% มีแค่ 1-2%เพราะฉะนั้นตำรวจเหล่านี้แหละนะเป็นตำรวจที่น่ารังเกียจแล้วถือว่าเป็นแก๊งอาชญากรรมเพราะอะไรครับผมต้องเรียนนะส่วนตำรวจอื่นเนี่ยเขาไม่รู้อินโนเนผู้กับโกลกผู้กับเชียงใหม่ผู้กับไอ้พวกนี้เขาไม่รู้เรื่องตำรวจพวกนี้คือตำรวจที่รับเงินจากธุรกิจสีเทาถูกแต่ตำรวจอื่นๆอีกเป็นหลายอีกเป็นแสนเขาไม่รู้เรื่องแต่เขาต้องมาเสียชื่อกับพวกนี้ด้วยเข้าใจไหมครับวันนี้ถามว่าองค์กรตำรวจมันตกต่ำผมก็พูดเพื่อจะเป็นการกระตุ้นนะว่าองค์กรตำรวจมันตกต่ำเนี่ยตกต่ำเพราะอะไรเพราะตำรวจเป็นโจรเพราะโจรกับตำรวจแยกกันไม่ออกและผู้บังคับบัญชาเนี่ยอ่อนแอเพราะผู้บัญชาอ่อนแอเพราะอะไรเพราะว่าไอ้สิ่งเหล่านี้เพราะผู้บังคับบัญชาไปรับด้วยมันไปบำรุงความสุขเป็นสวัสดิการของผู้บัญชาถูกไหมครับสวัสดิการของผู้บังคับบัญชาเลยใช่หมายถึงว่าบอนซ่องค้ามนุษย์สแกมเมอร์พนันออนไลน์พวกนี้เป็นสวัสดิการของผู้บังคับบัญชาเลยเหรอคืออย่างนี้ต้องเรียนพี่ตรงว่าเอางี้ผมก็ไม่ได้บอกว่าผมขาวสะอาดนะพี่คือผมเป็นผู้กับโรงพักผมผ่านมาผมก็เจออะไรมาเยอะบ่อนวัดบ่อนงานวัดบ่อนผ้าถุงบ่อนพวกนี้ผับบาร์เปิดเกินเวลาบางทีเขาก็ขอบคุณเก็บสวยเป็นรายเดือนแต่ถามว่ามันไม่ได้หนักขนาดทุกวันนี้ทุกวันนี้คือสแกมเมอร์การพนันออนไลน์คาสิโนเก็บเดือนหนึ่ง300-400เดือนหนึ่งต่อรายเหรอตายไหมครับถามว่า300-400 ล้านเนี่ยเหมือนคุณอัจฉริยะพูดนะครับมันตายถูกไหมครับปัจจุบันมีเว็บพนันออนไลน์ในประเทศไทยประมาณเท่าไหร่มี 50,000 กว่าเว็บ50,000 กว่าเว็บครับแล้วเราเก็บเดือนเท่าไหร่ให้ตำรวจเดือนเท่าไหร่ข้อมูลคุณอัจฉริยะเก็บเดือนหนึ่ง30,000 ถึง 50,000ต่อประเทศเดือนหนึ่งเนี่ย50,000 กว่าเว็บเนี่ยก็ประมาณ 4-500 ล้านก็เป็นสวัสดิการของตำรวจของผู้บัญชาของผู้บังคับบัญชาไอ้ลูกน้องไอ้ตำรวจ100,000 กว่าเนี่ยทุกวันนี้อยู่อย่างลำบากยากเย็นแต่ผู้บังคับบัญชาเนี่ยร่ำรวยอู้ฟู่เพราะฉะนั้นการบอกว่าที่สตชเนี่ยมันคือศูนย์กลางของอาชญากรรมเนี่ยก็คือว่าผู้บังคับบัญชาเป็นผู้บัญชาคนไหนที่รับเรื่องพวกนี้นะก็คือคนนั้นแหละแล้วรับกันมากี่สิบปีแล้วก็ถามว่าเว็บพนันเนี่ยนะมันเพิ่งรับกันเมื่อไม่กี่ปีเพราะว่าอะไรครับสมัยก่อนเนี่ยมันไม่มีอย่างนี้ถูกไหมครับเว็บพนันต้องเรียนตรงว่าสมัยก่อนอะไรครับมันก็แค่อาบอบนวดผับบาร์ซึ่งมันไม่มีอะไรมากบ่อนการพนันถูกไหมครับบ่อนการพนันบ่อนงานวัดบ่อนบ้านกระจอกมากแต่เดี๋ยวนี้มันคือแต่เดี๋ยวนี้โอ้โหพี่บ่อนออนไลน์คือบ่อนผ้าถุงบ่อนงานวัดตายหมดถูกไหมครับเพราะเว็บพนันมันเข้ามาและถามว่าเราเป็นหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายถ้าเราไปรับซื้อเองเนี่ยนะครับมันคืออะไรครับเงินที่เขาหลอกประชาชนมาแล้ววันนี้มันลามไปถึงผู้ที่เป็นสสเป็นรัฐมนตรีผมยังบอกลูกน้องตลอดเวลาว่าวันหนึ่งที่มึงไม่ปราบเนี่ยนะไอ้พวกเนี้ยนะมันจะขึ้นมาเป็นผู้บัญชามึงนะมันจะขึ้นมาเป็นนโยบายตำรวจสสรัฐมนตรีมันจับมือกันถูกวันนี้ถ้ามึงไม่ปราบนะต่อไปเนี่ยนะไอ้พวกนี้มันจะขึ้นมาเป็นเจ้านายมึงเป็นนายกเป็นรองนายกเป็นรัฐมนตรีแล้วมันจะเหยียบหัวเราทีนี้วันหนึ่งเนี่ยที่นายกเศรษฐาสั่งให้หยุดเนี่ยทำไมนายกเศรษฐาสั่งให้หยุดคือนายกเศรษฐาท่านไม่ได้สั่งให้ผมหยุดแต่ว่าอย่างนี้ฮะคืออย่างนี้นายกเศรษฐาท่านมีประเด็นกับผมนิดนึงตรงที่ว่าสมัยก่อนเนี่ยคุณชูวิทย์ร้องว่านายกเศรษฐาเนี่ยไม่จ่ายภาษีอะไรต่างๆสมัยนั้นนะก็ผบ.ตร.เขามอบผมตรวจสอบผมก็ตรวจสอบไปเรื่อยนะฮะก็สอบไปเยอะแล้วแหละนะ
จนกระทั่งก็มีโทรศัพท์จากทางไกลจากผู้หญิงคุณยิ่งรักแหละโทรมาหาผมบอกให้ผมหยุดนะผมก็เรียนท่านว่าไม่มีปัญหาผมหยุดได้เลยท่านแต่ท่านสั่งผบ.แล้วกันว่าให้ผบ.เนี่ยถอนเรื่องจากผมไปแล้วคุณยิ่งรักก็โทรหาผบ.ก็ผมก็หลุดมือจากผมไปถูกไหมผมไม่ได้ทำอะไรก็อาจจะเป็นประเด็นเหล่านี้ที่ทำให้เป็นประเด็นที่ผมเข้าใจไปเองนะว่าในเรื่องนี้ท่านอาจจะไม่ค่อยพอใจผมเมื่อท่านเป็นนายกแต่ประเด็นต่อมาคือว่าสิ่งที่ผมกับผู้จัดการตม.ค้านท่านก็คือว่าท่านเนี่ยเปิดฟรีวีซ่าผมก็บอกว่าคือผมก็ไม่เห็นด้วยกับผู้จัดการตม.ว่าเปิดฟรีวีซ่าเนี่ยมันคือการเอาโจรเข้าประเทศมันไม่ใช่เอานักท่องเที่ยวเข้าประเทศท่านก็ไม่ค่อยพอใจนะก็ตำหนิผ่านผบ.ไปถึงฝากจูบไปถึงผู้จัดการตม.แล้วก็ผมนะสุดท้ายท่านก็เปิดโดยที่ผมเป็นอดีตผู้จัดการตม.เก่าผมก็สู้เรื่องการทุจริตไบโอเมตริกระบบไบโอเมตริกทุกวันนี้มันใช้ไม่ได้เพราะมันมีการทุจริตนะครับตอนนี้ก็มีการแจ้งข้อกล่าวหาต่างๆในปปช.นะครับเมื่อระบบการคัดกรองมันใช้ไม่ได้นะครับคนร้ายเดินเข้ามาประเทศไทยมันเดินเข้าออกสบายนะครับคือถามว่าญี่ปุ่นเนี่ยเขาเปิดฟรีวีซ่าได้สิงคโปร์เปิดได้เพราะเขามีAI ไบโอเมตริกเขาตรวจสอบได้เขาเก็บข้อมูลภาพใบหน้าเขาเรียกว่าข้อมูลชีวภาพใบหน้าม่านตาต่างเขาเก็บได้เพราะฉะนั้นเขามีระบบคัดกรองที่ดีเราเนี่ยศูนย์ไม่มีอะไรเลยถ้าเกิดว่าวันนี้คนร้ายถึงมาอยู่ในประเทศเต็มไปหมดรัฐบาลสหรัฐถึงบอกว่าไทยเราเนี่ยเป็นศูนย์กลางการฟ้องเงินเพราะว่าคนร้ายเต็มไปหมดเห็นไหมครับทีนี้บอกว่านอกจากนั้นแล้วเนี่ยเรายังมีระบบการเคลียร์ได้โดยอดีตนายกรัฐมนตรีเนี่ยตั้งคนให้ไปตั้งสำนักงานที่เมืองนอกแล้วถ้าเกิดใครมีอะไรให้ไปเคลียร์กันวันนั้นอัจฉริยะพูดบอกว่าไม่ใช่ทักษิณเป็นอดีตนายกเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วอีกวันหนึ่งบิ๊กโจ๊กมาบอกว่าก็ไม่ใช่บิ๊กตู่เพราะบิ๊กตู่เป็นคนสั่งให้ผมเนี่ยเป็นคนปราบปรามสุดท้ายมันก็เหลือเศรษฐากับอุ้งอิงอย่างนี้คือปัดหมดเดี๋ยวนี้อย่างนี้คือเอางี้ถ้าเรื่องปราบปรามพวกนี้นะฮะผมก็ยังศรัทธาชื่นชมในตัวนายกประยุทธ์และในตัวของพี่ป้อมเพราะว่าท่านเป็นทหารอาชีพพวกนี้ไม่เอาแน่นอนนะครับนะเพราะนั้นแต่ว่าคนที่รับเรื่องประเภทนี้เนี่ยและไปตั้งฐานราชการอยู่ต่างประเทศเนี่ยผมก็ไม่ได้บอกว่าเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายแต่ไม่ใช่ผู้ชายยิ่งรักแหละไม่รู้เหมือนกันยิ่งรักแหละไม่รู้เหมือนกันเพราะยิ่งรักโทรทั้งวันแหละไม่รู้เหมือนกันนะทีนี้ผมก็ไม่ได้เอ่ยชื่อนะแต่ว่าผมพูดให้ฟังแบบนี้นะครับทีนี้ถามว่าก็ข้อมูลก็ตรงกับคุณอัจฉริยะแหละนะครับนะแต่ว่าเดี๋ยวคุณอัจฉริยะก็คงจะเปิดนะเปิดชื่อมาอัจฉริยะบอก 3-4 ปียิ่งรักไปตั้งหลายปีแล้วเขาพูดผิดครับคือจริงๆข้อมูลคุณอัจฉริยะคือข้อมูลพี่โจ๊กก็ไม่เราข้อมูลกัน แล้วทำไมเดี๋ยวนี้ออกคู่กันน่ะคืออย่างนี้ผมก็ต้องเรียนว่าผมเนี่ยไม่ได้ไปออกแบบอย่างนี้ผมไม่ได้ไปสมคบร่วมคิดกับคุณอัจฉริยะนะไม่ได้สมคบกันแต่เพียงแต่ว่าสื่อก็เลยเอาเรียกมาทั้งคู่เลยถูกไหมเพื่อเอามาเช็คมารายการแรกก็มารายการของอะไรของคุณเมย์ใช่ไหมมาเช็คว่าข้อมูลตรงกันไหมก็เรียกมาทั้งคู่อะไรเงี้ยนะฮะก็คือข้อมูลตรงกันเพราะว่าตำรวจเนี่ยตำรวจบ้านเราเนี่ยหากินกับสิ่งสกปรกใช่ผู้บังคับบัญชาหากินสิ่งสกปรกทีนี้พอเราพุ่งเป้าที่ผู้บังคับบัญชาหากินกับสิ่งสกปรกอันนี้เป็นเรื่องใหญ่มากนะเรื่องใหญ่ใช่เพราะว่าคุณเป็นผู้บังคับบัญชาแต่วันนี้บิ๊กต่ายเนี่ยกับนั่งนิ่งแล้วก็แกก็พูดถึงเรื่องธรรมะชาวพุทธนะธรรมะชาวพุทธเราต้องให้อภัยฮิริโอตปะฉันก็งงเหมือนกันถ้าบิ๊กต่ายมาแนวนี้แล้วเนี่ยบิ๊กโจ๊กจะไปแนวไหนอ่ะก็มาแนวชาวพุทธแล้วนะคือเจ้าวาดมาเองแล้วคืออย่างเงี้ยฮะคือวันนี้ผมต้องเรียนนิดนึงว่าคือผมกับบิ๊กต่ายอาจจะไม่ถูกกันอะไรต่างๆนะครับนี่ไปถูกเขาด้วยเหรอก็เขาเป็นคนไล่ผมออกไงแล้วผมก็ฟ้องเขาอยู่แล้วบิ๊กต่อกันด้วยนะนี่ไม่ถูกกับใครไม่เนี่ยบิ๊กต่ายไม่ถูกบิ๊กต่อด้วยดำรงศักดิ์ด้วยคืออย่างนี้ผมก็อธิบายนิดนึงว่าสาเหตุที่ผมโดนให้ออกราชการเนี่ยมีการเป็นคดีผมเนี่ยเพราะผมไปทำคดีอยู่2คดีก็คือคดีเรื่องเป้รักผู้การเท่าไหร่จ่าย140 ล้านแล้วก็เรื่องคดีเรื่องกำนันนกนะพอไล่เส้นเงินไปก็ปรากฏว่าเส้นเงินเนี่ยมันไปเข้าภรรยาของบิ๊กต่อเต่าและพี่สาวบิ๊กต่อเต่า
บิ๊กภรรยาบิ๊กต่อเต่ากับพี่ชาย ตอนนั้นพี่ชายของพี่สาวบิ๊กต่อเต่าพี่ชายบิ๊กต่อเต่าและพี่สาวบิ๊กต่อเต่าทั้งคู่ทั้งพี่ชายและพี่สาวแล้วก็เส้นเงินมันก็ไปเข้าสู่ลูกน้องรอบตัวบิ๊กต่อเต่าในเวรบิ๊กต่อเต่านะทีนี้ช่วงนั้นบิ๊กต่อเนี่ยเป็นรองผบ.ตร.ผมก็เป็นรองผบ.ตร.นะผมกำลังไล่เพื่อจะดำเนินคดีให้ครบบิ๊กต่อเลยเรียกผมไปพบที่ห้องไปคุยกันว่าที่โรงแรมเพรสิดเนต์นะป่ะไม่อินเตอร์คอนไม่ไปตอนแรกเรียกไปคุยที่ห้องงานท่านก่อนที่สตชว่าทำนองว่าให้ผมหยุดตรงนี้ได้ไหมเพราะมันกระทบลูกน้องท่านผมก็บอกว่าเดี๋ยวผมไปดูแล้วกันนะฮะเสร็จแล้วต่อมาผมเป็นคนสงขลาก็มารู้คือคดีของสส.กฤษเนี่ยนะเพราะพี่ธรรมนัสเอากฤษเนี่ยมาอยู่กับพี่ป้อมที่พรรคพลังประชารัฐต่อมาผบ.วงศักดิ์เขาก็สั่งพลตรีไตรรงค์ขนาดนั้นลงไปจับเลยนะครับจับสส.กฤษออกข่าวใหญ่นะนะครับเสร็จแล้วก็พอออกข่าวใหญ่โตปั๊บสส.กฤษก็มาวิ่งพี่ธรรมนัสก็พาไปขอพี่ป้อมก็โทรถามผมว่าโจ๊กมึงไปดูตรงนี้สินะพี่ป้อมแกก็เมตตาใครมาขอแกผมก็บอกพี่ป้อมว่านายห้ามไปยุ่งนะเรื่องนี้อันนี้มันเรื่องจริงนะก็หยุดพี่ป้อมก็ไม่ยุ่งนะพอไม่ยุ่งก็ไปทำมีท่าไหนไม่รู้จนกระทั่งอัยการสั่งไม่ฟ้องยกหมดนะครับยกหมดก็ผมก็รู้แล้วว่าทำอะไรกันสำนวนอ่อนเพราะผมอยู่สงขลานี่นะผมก็รู้แล้วว่าโอ้โหมันทำกันได้ยังไงขนาดนี้วะถูกไหมฮะแต่ว่าผมก็รู้เรื่องนี้นะครับพอรู้เรื่องนี้พอรู้3เรื่องผบ.ต่อก็เลยคุยกับคนใกล้ชิดว่าไอ้โจ๊กเนี่ยปีหน้ามันต้องเป็นผบ.ตร.ต่อกูไม่ได้ถ้ามันเป็นต่อกูเนี่ยเดี๋ยวตายหมดเดี๋ยวไอ้สงขลาใครรับเว็บพนันใครสั่งไม่ฟ้องใครกลับคำให้การไอ้โจ๊กใครขายน้ำมันเถื่อนใครไอ้กำนันนกไอ้เป้นะใครยิงตำรวจอยู่ในนั้นไอ้โจ๊กเอาตายหมดนะเพราะฉะนั้นหลักการคือไอ้โจ๊กต้องเป็นผบ.ตร.ไม่ได้นะครับสุดท้ายก็พลโทไตรรงค์นะก็มาเป็นหัวหน้าชุดเลยในการให้คนไปขอหมายจับผมให้คนทั้งที่การขอหมายจับผมเนี่ยผมก็ทำงานอยู่ทุกวันนะอยู่ๆไปขอหมายจับผมศาลก็ไม่ให้ศาลก็ถามว่าเฮ้ยเขาทำงานทุกวันคุณไปขอหมายจับเขาได้ยังไงเขาเป็นผู้ชาคุณก็เรียกเขาไปสิหรือคุณออกหมายเรียกเขาก่อนแล้วเขาก็เลยไปบุกที่บ้านเขาก็เลยไปออกหมายเรียกผมต่อมาก่อนจะบุกบ้านก็ไปออกหมายจับลูกน้องผมนะลูกน้องผมยศผู้กำกับรองผู้กำกับสารวัตรผู้การกล่าวหาว่าเกี่ยวพันกับเว็บมินนี่ใช่แต่ไอเกี่ยวพันก็ว่าไปก่อนแต่สำคัญกว่านั้นก็คือไปอะไรครับไปโกหกศาลว่าขอมั่นออกหมายจับนายกอาชีพรับจ้างนายขออาชีพรับจ้างแทนที่จะระบุยศพันตำรวจเอกอาชีพตำรวจถามว่าทำไมต้องไปเขียนแบบนี้เพราะว่าถ้าเขียนว่าพันตำรวจเอกอาชีพตำรวจศาลจะไม่ออกหมายจับให้เพราะว่าเขายังทำงานอยู่รับราชการอยู่ก็เลยไปเขียนว่านายกอาชีพรับจ้างนายขออาชีพค้าขายไม่มีหลักแหล่งศาลก็ออกหมายจับสิพอศาลออกหมายจับก็ทำเป็นข่าวใหญ่โตว่าออกหมายจับลูกน้องบิ๊กโจ๊กเข้าค้นบ้านบิ๊กโจ๊กพอเข้าค้นบ้านผมนะก็ไปบอกศาลว่าตรวจสอบแล้วเป็นบ้านของนายกหลักการของศาลเนี่ยเขาต้องแสดงว่าผู้พักอาศัยในบ้านผู้ครอบครองบ้านคือใครแต่ก็รู้แล้วว่าผมอยู่พอถ้าบอกชื่อผมไปศาลก็ไม่อนุมัติหมายค้นถูกไหมครับก็ไปบอกว่าเป็นชื่อญาติผมนะก็ไม่เป็นไรก็ค้นก็ไม่เจอพยานหลักฐานอะไรนะแล้วก็สุดท้ายพลตำรวจตรีธินกรรังมาศนะครับก็เป็นคนไปขอหมายจับผมศาลไม่อนุมัติก็ไปออกหมายเรียกจนกระทั่งศาลอนุมัติทำเรื่องบิ๊กต่อหน่อยก่อนที่จะไปทะเลาะกันถึงขนาดผีไม่เผาเงาไม่เหยียบกับบิ๊กต่อครับตอนนี้บิ๊กต่อก็เงียบไปเนาะทราบว่าตอนนี้ปปชก็คืออย่างนี้ผมเนี่ยเคยขึ้นไปคุยกับพี่ต่อเขาเพราะว่านายกทักษิณเรียกผมไปพบแล้วบอกผมว่าไอ้โจ๊กมึงไปคุยกับต่อศักดิ์ตอนที่อยู่ชั้น14ใช่ไหมใช่มึงไปคุยกับต่อดินะว่าหยุดรังแกหยุดกันแก้มึงได้แล้วเพราะว่านายกเศรษฐาเขาปวดหัวนะผมก็บอกนายบอกเองเลยนะมึงไปบอกมึงอ้างคำสั่งกูเนี่ยนะผมก็ไปบอกผมก็ไปบอกพี่ต่อว่าพี่ต่อ
นายกทักษิณให้มาบอกแบบนี้แล้วผมก็ดีพี่ต่อว่าพี่ต่ออย่าแกล้งผมเลยเพราะว่าคนรับเว็บพนันมันไม่ใช่ผมพี่ต่อรู้อยู่แล้วว่าใครรับเว็บพนันนะถ้าพี่ต่อแกล้งผมนะเรื่องมันจะย้อนไปหาพี่ต่อยเนี่ยผมพูดแบบนี้ก็หายไป2 วันหยุดตอนหลังไปฟังคุณน้องยุอีกนะกลับมาใหม่นายกทักษิณจนทั้งนายกทักษิณทนไม่ไหวก็โทรศัพท์บอกผมว่าโจ๊กไปเรียกต่อมาคุยก็เลยนัดกันที่โรงแรมรามาการ์เด้นนะโจ๊กไปเรียกต่อมาคุยถ้าคุยไม่จบไปทั้งคู่ผมก็บอกว่านายแล้วผมจะไปเกี่ยวอะไรก็ผมไม่มีอำนาจก็เขามาแกล้งผมไม่รู้ว่าโจ๊กไปคุยแล้วกันนะผมก็นัดพี่ต่อเขามาคุยโรงแรมรามาการ์เด้น2บอกพี่ต่อท่านบอกแล้วนะว่าถ้าคุยไม่จบไปทั้งคู่นะพี่ต่อรู้เลยว่ากลัวมากนะกลัวออกอาการนะก็พอคุยจบคืนนั้นบอกโอเคจบรุ่งขึ้นผมก็โทรบอกนายกทักษิณเปลี่ยนใหม่อีกแล้วนายกทักษิณบอกว่าเฮ้ยไม่เอาโจ๊กพี่ตัดสินใจแล้วไอ้ต่อมันชอบอ้างเจ้าไอ้ต่อมันชอบอ้างต้องสั่งสอนมันนะเดี๋ยวให้ไปก่อนแล้วนายแล้วผมเกี่ยวอะไรก็โจ๊กก็ไปกับมันนั่นแหละนะไปพบนายกเศรษฐาท่านบอกให้ไปพบตอนเที่ยงผมก็ไปพบตอนเที่ยงพอนั่งจากนายกเศรษฐามีพี่วิจิตรชื่นบานนั่งนายกเศรษฐาก็รับออเดอร์มาแล้วก็ด่าต่อศักดิ์อยู่คนเดียวเลยไม่ด่าผมสักคำคุณเนี่ยรับปากผมแล้วว่าเรื่องนี้จะต้องจบนะภายใน1 เดือนและไม่จบอีกแล้วผมจะตอบคำถามประชาชนได้ยังไงนะแล้วคุณเนี่ยหาเรื่องเดือดร้อนมาให้ผมไม่พอนะผมก็ช่วยคุณแล้วตั้งคุณเป็นผบ.ข้างอาวุโสผมถูกท่านเสรีดำเนินคดีอยู่ที่ปปช.นะผมยอมเจ็บตัวให้คุณนะด่าเอางี้ผมจะเอาคุณทั้งคู่มาช่วยสำนักนายกท่านต่อศักดิ์ก็บอกท่านเมื่อคืนผมคุยกันจบหมดแล้วกลัวมากเนี่ยเดี๋ยวผมกับโจ๊กจะกลับไปแถลงข่าวที่ตร.เลยท่านต่อศักดิ์ก็ไม่อยากมาช่วยเพราะเหลือไม่กี่เดือนจะเกษียณกลัวมากเลยนะแต่แล้วพอเดินออกมาทั้งคู่นะเดินมาท่านนายกก็เดินตามมาอีกบอกว่าไปคุยดีๆนะอย่าให้มีปัญหาแล้วอย่าให้ออกโซเชียลมีเดียนะอะไรอย่างนี้นะแล้วก็หมายว่าอย่าให้ออกทางลบนะแล้วเดี๋ยวผมจะออกคำสั่งแล้วผมบอกพี่ชายคุณแล้วนะท่านสถิตพงศ์ผมบอกพี่ชายคุณแล้วท่านต่อศักดิ์เนี่ยก็ยังนึกว่าคงไม่กล้าก็กลับมาแถลงข่าวคู่กับผมพอแถลงข่าวจบคำสั่งออกเลยก็ไปทั้งคู่ไปทั้งคู่ไม่เป็นไรพอไปทั้งคู่ก็เกิดกระบวนการลูกน้องยุพี่เหลือ6 เดือนเกษียณนะพี่เดี๋ยวเอาผมว่าตายขึ้นเลยถ้าไอ้โจ๊กมันขึ้นต่อพี่นะเพราะมันอาวุโส1พวกผมตายหมดแน่นอนนะเพราะนั้นแล้วทีนี้พรบ.ตำรวจฉบับใหม่มันเขียนไว้เลยว่าจะต้องขึ้นจากอาวุโส1เท่านั้นผมอาวุโส1เพราะนั้นหลักการคือทำยังไงให้ผมพอตายเป็นหลังเดียวมันเป็นอื่นไม่ได้ต้องเอาไอ้โจ๊กมันออกจากราชการว่าต้องหาคดีให้มันคดีผมมาเริ่มจากอะไรครั้งแรกผมเนี่ยกรณีที่บอกนะผมเนี่ยเริ่มจากเมฆรามาผมเนี่ยรู้จักกับตุลาการศาลปกครองท่านหนึ่งนะดีกันเขาบอกโจ๊กพี่เนี่ยเป็นพ่อบุญธรรมของเมฆรามาโจ๊กเป็นประธานงานแต่งให้ลูกบุญธรรมพี่หน่อยผมไม่รู้จักเมฆรามานะสาบานจริงผมก็บอกโอเคพี่ผมง่ายอยู่แล้วพี่ว่าเลยเดี๋ยวผมเป็นประธานให้ไอ้เมฆรามาก็พิมพ์การ์ดเลยลูกน้องท่านต่อศักดิ์กำลังหาความผิดผมพอดีต้องเอานี่เลยไปคือมันรู้อยู่แล้วว่าไอ้เมฆรามาทำเว็บพนันรายใหญ่นะก็ค้นบ้านเมฆรามานะแต่สิ่งสำคัญเนี่ยไม่ใช่เป้าหมายเมฆรามาโทรศัพท์ก็ยึดโทรศัพท์แล้วซักไอ้เมฆรามาว่ามึงเนี่ยจ่ายเงินในโจ๊กจ่ายเงินบิ๊กโจ๊กใช่ไหมมึงเคลียร์บิ๊กโจ๊กเดือนเท่าไหร่เอาโทรศัพท์มาดูดปั๊บไอ้เมฆรามาบอกไม่เคยรู้จักเลยแล้วไม่เคยโทรคุยก็จบรอดไปนะรอดไปอันแรกมาที่2ไอ้มินนี่ไอ้มินนี่เนี่ยผมน็อกไอ้มินนี่ครับเพราะอะไรลูกน้องผมเป็นผู้กับเมืองของแก่นโดนย้ายไปอยู่ผู้กับเมืองเลยมินนี่เขาเป็นคนเมืองเลยผู้กับลูกน้องผมก็เลยไปเป็นกิ๊กกับมินนี่นะแล้วผมไปทำงานที่ลาวครั้งแรกเลยเจอมินนี่ลูกน้องผมเนี่ยพามินนี่มานั่งกินข้าวผมที่ลาวแล้วบอกว่าทำธุรกิจหนึ่งนะ
แล้วไอ้มินนี่มันก็เล่าระบายนะระบายว่าเนี่ยรั้วบ้านที่ปากช่องอ่ะทุกรั้วเลยตั้งแต่รอบบ้านเลยนะกี่สิบล้านไม่รู้หนูนี่เป็นคนทำให้เขาเองโทรศัพท์ของคุณจะไม่มีพื้นที่เก็บข้อมูลทำความสะอาดตอนนี้พื้นที่เอกสารอะไรไปให้นะหนูนี่เอาปาเต้ไปให้เขาเป็นถาดเลยหนูต้องบินไปให้ที่สิงคโปร์นัดเจอที่สิงคโปร์เขาจะส่งลูกน้องเขามารับชื่อนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามึงทำอะไรนะก็ฟังไปสุดท้ายผมงานคุณพ่อผมเสียก็ไปเจอกันผมก็จบงานศพพ่อก็เลี้ยงขอบคุณลูกน้องคู่กับลูกน้องผมก็พามินนี่ไปในงานเลี้ยงก็ยืนร้องเพลงคู่กับผมเท่านั้นแหละอาศัยลูกก็เลยไปค้นไอ้มินนี่จับไอ้มินนี่นะแล้วก็ซักเลยมึงต้องให้การนะว่าจ่ายสวยให้บิ๊กโจ๊กมินนี่เขาก็บอกว่าเขาไม่เคยจ่ายเขาไม่รู้จักเขารู้จักแค่2 ครั้งเจอแค่2 ครั้งนะครับอันนี้นะฮะเพราะนั้นด้วยเหตุนี้ก็เลยอาศัยมาออกคำสั่งไล่ผมออกด้วยข้อหาว่าพาดพิงมาถึงผมแล้วมินนี่ไม่บอกเลยว่ามินนี่จ่ายให้ใครปาเต้ให้ใครทำรั้วล้อมบ้านให้ใครผมเล่าด้วยตัวให้พี่ปองฟังมินนี่มันไม่ได้บอกตรงนี้นะแต่สำคัญคือจับมินนี่รอบแรกเห็นไหมรอบหลังมีจับอีกเห็นไหมจับมินนี่รอบหลังนะทิ้งช่วงมา 4-5 เดือนนะใช่แล้วจับอีกยึดโทรศัพท์ไล่เส้นเงินเพราะอะไรนึกว่าจะมีหลักฐานมาถึงไอ้โจ๊กนึกว่าเป็นช่วงที่ผมถูกออกผมไม่มีตังค์ใช้จะไปใช้ตายมินนี่ก็ไปไล่ปุ๊บก็ไม่เจออะไรก็ไม่ให้ประกันตัวไอ้มินนี่นะขังอยู่เรือนจำครับไม่ให้ประกันตัวแล้วไปบอกมินนี่บอกว่าถ้าเมื่อไหร่ให้การยืนยันว่าไอ้โจ๊กรับเงินจะให้ประกันแต่ต้องชมนะว่าเด็กคนนี้เจ๋งบอกว่าหนูไม่ให้เพราะหนูไม่ได้เคยให้ตังค์เขานะสุดท้ายทำไงก็มีรัฐมนตรีท่านหนึ่งนะไม่ต้องเอ่ยชื่อแล้วกันเข้าไปคุยกับมินนี่ในเรือนจำสมศักดิ์ไม่ใช่สมศักดิ์ไม่ใช่สมศักดิ์ไม่ใช่สมศักดิ์นะบอกว่าเดี๋ยวจะช่วยเคลียร์ให้นะเอางี้หน่วยที่จับคือกองบัญชาการไซเบอร์นะแล้วจะช่วยเคลียร์ให้เสร็จแล้ววันนี้มินนี่ได้ออกจากเรือนจำมาแล้วแล้วก็หนีไปอยู่ต่างประเทศแล้วไม่ใช่ได้โดยการประกันตัวนะโดยพนักงานสอบสวนไซเบอร์ทำสำนวนไม่ทันเป็นเหตุให้ขาดฝากขังเป็นเหตุให้ศาลปล่อยตัวเข้าใจยังพี่ถ้าไม่อ่อนก็คือไม่ทันเข้าใจยังมันมีอะไรที่มีน้ำหนักทำให้อ่อนเข้าใจยังทำให้อ่อนได้ก็ต้องอ่อนทำให้ช้าได้ก็ต้องช้าไอ้มินนี่ลงหลุดแล้วมินนี่ก็เลยเป็นเหตุว่าศาลต้องปล่อยตัวเพราะว่าสอบสวนไม่ทันเป็นเหตุให้ต้องศาลต้องปล่อยตัวไอ้มินนี่เลยย้ายไปอยู่เมืองนอกแล้วไอ้มินนี่เพ่นแนบแล้วไปแล้วกูไปละเพราะว่าอะไรแต่ตอนเอาโทรศัพท์ไปเนี่ยมินนี่ไปก็ไม่เห็นเส้นทางของต่อเต่าเหรอไม่เห็นเหรอเส้นทางของต่อเต่าเห็นต่อเต่าเห็นแต่ก็ไม่มีอะไรออกมาเส้นเงินพี่โจ๊กไม่มีก็ต่อเต่าเห็นเส้นเงินต่อเต่ามันเห็นทุกอันอยู่แล้วแต่ก็จะเล่นไอ้โจ๊กคนเดียวไงก็ไม่เล่นต่อเต่าไงต่อเต่ามีเว็บพนันมียาเสพติดใช่แต่ถามว่าสแกมเมอร์มีค้ามนุษย์ต่อเต่าน็อกเพราะใครน็อกเพราะทนายตั้มถูกไหมฮะเพราะทนายตั้มเป็นคนไปยื่นร้องที่กรตรแต่ว่าอย่าไปเข้าใจผิดว่าทนายตั้มทำเพราะโจ๊กสั่งไม่ใช่คืออย่างนี้ช่วงหลังก็ต้องเรียนตรงว่าผมไม่ยุ่งเกี่ยวกับทนายตั้มแล้วเพราะว่าผมรู้ว่าเป็นอะไรนะทีนี้เมื่อก่อนผมเอ็นดูเขาเหมือนเขาเป็นเด็กที่ดีสร้างเนื้อสร้างตัวแต่ตอนหลังพอเขาเดินสไตล์เขาผมก็ไม่อยากยุ่งนะครับทีนี้ถามว่าตั้มไปทำเพราะอะไรเพราะตั้มอยากกู้เสียงคืนมาตั้มอยากได้แสงคืนมาก็เลยตั้มเดินแหลกเลยนะก็เลยไปยื่นคณะกรรมการร้องทุกข์ที่มีพี่เรวัตเนี่ยอยู่คณะกรรมการร้องทุกข์ก็สอบดึงกันไปเรื่อยนะอันนี้ต้องใช้ว่าดึงจริงนะดึงเส
เสร็จแล้วผมก็ไลฟ์สดทีนี้นิดเดียวคดีผมกับคดีต่อศักดิ์ก็เข้าไปที่ปปชทั้งคู่อนุปปชเนี่ยมีมติ 12-0 ผมพูดผิดว่า 90 12-0 ยุติเรื่องผมว่าผมนี่ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับเว็บพนันมีมูลต่อศักดิ์เกี่ยวข้องกับเว็บพนันนะความจริงแล้วเรื่องนี้มันจบตั้งแต่ปลายปีที่แล้วผู้ใหญ่ในปปชกรรมการปปชบางท่านก็บอกว่าโจ๊กเรื่องโจ๊กเนี่ยมันยังจบไม่ได้นะถึงแม้ว่าไม่มีพยานหลักฐานเพราะว่าต่อศักดิ์เขาเส้นใหญ่ถ้าโจ๊กจบต่อศักดิ์ไม่จบนะตายเลยผมก็บอกว่าเอาพี่แล้วอย่างนี้ผมถูกเนี่ยจะเอาผมไปรอจะเอาคนถูกไปรอคนผิดมันยุติธรรมตรงไหนอ่ะแล้วผมจะได้กลับรับราชการเมื่อไหร่ถูกไหมกรรมการเขาบอกว่าไม่ได้โจ๊กเดี๋ยวต้องหาวิธีช่วยต่อศักดิ์ให้จบก่อนนะก็ไปหาวิธีการไปสั่งให้เจ้าที่ให้ไปสอบให้กลับคำให้การต่างๆอันนี้ที่ผมรู้ข้อมูลนะจากคนในไอ้เจ้าที่ก็ไม่กล้านะไม่กล้ากลัวก็ดึงกันไปเรื่อยนะดึงไปเรื่อยจนกระทั่งอะไรครับผมก็ไลฟ์สดนะผมบอกว่าผมก็เอาเส้นเงินขึ้นเลยนะเนี่ยเดี๋ยวนี้ทุกคนเป็นนักข่าวได้หมดนะพี่ปอผมก็บอกว่าถ้ากรตรยังไม่ทำผมก็จะดำเนินคดีกับกรตรทุกคน157สักพักไม่เท่าไหร่ประมาณ2 อาทิตย์ก็มีมตินะเอกฉันท์ว่าชี้มูลผบ.ต่อศักดิ์และตำรวจอีก200 กว่านายแต่อะไรครับไม่เหมือนอย่างของผมไงปกติถ้ากรตรชี้มูลเนี่ยจะต้องตั้งกรรมการวินัยร้ายแรงและให้ออกแต่ว่าไม่มีผบ.ตายกูไม่ทำแต่ที่ของไอ้โจ๊กนะทำทันทีเลยขนาดไม่มีพยานหลักฐานเส้นเงินนะทำตั้งกรรมการให้ออกเลยนะแต่ของผบ.ศักดิ์ชี้มูลแล้วก็ให้ชี้แจงอีก3ตอนนี้คุณต่อศักดิ์ยังอยู่ในเมืองไทยไหมทราบว่าอยู่ต่างประเทศรวมทั้งพี่กูไก่ด้วยทราบว่าอย่างนั้นทั้งครอบครัวอยู่ต่างประเทศทราบว่าอยู่อังกฤษมึงแนวโน้มไม่กลับก็คงจะไม่กลับแล้วดูกลับแล้วเพราะว่าผมวุ่นหมดแล้วตอนนี้ถูกไหมทีนี้เนี่ยก็คือเป็นสาเหตุแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งหมดทั้งมวลนะครับผมก็ต้องเรียนว่ามันก็ย้อนมาที่องค์กรสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะวันนี้มันเสียหายมากแล้วก็เสียหายรุนแรงอย่างหนักนะครับนะวันนี้ผู้กำกับต่างๆไม่ว่าจะเป็นแก๊งผู้เฒ่าหรือว่าผบ.ตรเนี่ยจะต้องทำความโปร่งใสเรื่องแรกคือเรื่องคดีสงขลาไม่ยากก็ไปเอาสำนวนมาดูลูกน้องมันกลับคำให้การจริงไหมถ้ากลับจริงก็ต้องดำเนินคดีไล่ออกปลดออกนะครับดำเนินคดีอาญาติดคุกติดตารางไปแต่ถ้าไม่กลับคำก็ต้องแถลงข่าวให้ประชาชนข้อหาสงสัยนะเหมือนกันกองบัญชาการไซเบอร์คุณรับเงินจริงไหมจากเว็บพนันนะถ้ารับจริงนะก็ต้องดำเนินคดีแต่ถ้าไม่รับจริงผบ.ตรต้องตั้งโต๊ะแถลงเลยไม่มีหรอกแต่วันนี้ไม่มีใครมาพูดอะไรนะครับมีแต่มาด่าผมอย่างเดียวนะว่าผมทำลายองค์กรบ้างผมทำลายจำนวน200,000 เผาบ้านคือถามว่าวันนี้พี่ปองผมเนี่ยรักองค์กรนี้วันนี้เห็นไหมตำรวจมันเสื่อมศรัทธาประชาชนเสื่อมศรัทธาจนกระทั่งสภามีมติอนุมัติเป็นเอกฉันท์ว่าให้ตำรวจเราเนี่ยโอนไปอยู่กับผู้ว่าเห็นไหมเห็นอย่างทำหน่วยงานต่างๆตม.ไปอยู่กระทรวงมหาดไทยอะไรไซเบอร์ไปอยู่กับกระทรวงตำรวจโรงพักไปขึ้นกับผู้ว่าผมก็ถามโรงว่านะเมื่อกี้ว่าท่านโรงแล้วผบ.ตรจะไปทำหน้าที่อะไรอยู่ตรงไหนก็ได้เขาบอกก็เปลี่ยนเป็นเลขาผมถามว่าผมรักองค์กรนี้แต่ผมอยากให้องค์กรนี้อยู่ยั้งยืนยงเพื่อไอ้ผมเหลือ5 ปีเกษียณรุ่นน้องๆจบจากโรงเรียนล้อมตำรวจมันจะได้มีที่ยืนแต่ถามว่าคุณทำแบบนี้มันจะเหลืออะไรไม่ให้รุ่นหลังล่ะมันก็เหลือแค่ซากปรักหักพังถูกไหมครับเวลาผมพูดเนี่ยโอ้ไปเอาตำรวจ200,000มาเกลียดผมคือตำรวจ200,000มาเกลียดผมเฉยๆเพราะผมไม่ได้เป็นตำรวจแล้วแต่ว่าผมพูดเนี่ยอยากจะให้องค์กรมันดีแต่ว่าวันนี้เห็นไหมพี่ปองพรบ.อุ้มหายอยู่ๆออกมาได้ยังไงไม่รู้เห็นไหมครับออกมาได้เพราะอะไรเพราะประชาชนไม่เชื่อมั่นการทำงานของตำรวจมันถึงออกพรบ.อุ้มหายมาโดยเป็นมติเอกฉันท์วันนี้ก็อีกไม่เกิน2 ปีเดี๋ยวก็เรียบร้อยหมดนะตำรวจไปอยู่ผู้ว่านะแล้วผบ.ตรไม่มีการเป็นเลขามันจะเหลืออะไรให้คนรักตำรวจผมถามว่าตำรวจที่เกษียณไปแล้วเนี่ยเขาก็เสียดายแล้ววันนี้แก๊งผู้เฒ่าเนี่ยทำไมไม่คิดแบบผมคือวันนี้แก๊งผู้เฒ่าจะเกลียดผมไม่ว่าแต่ว่าเรื่องอย่างนี้ต้องเห็นตรงกับผมบ้างนะครับนี่ผมเป็นข้อเท็จจริงพี่บอง
เอาล่ะเดี๋ยวบิ๊กโจ๊กต้องไปอีกที่หนึ่งนะคะ ครับ วันนี้ขอบคุณมากนะคะที่มาเป็นแขกของเรานะคะ ครับ ค่ะ เดี๋ยวเราไปส่งเดี๋ยวพี่ไปส่ง สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพธรรมสาระวันนี้แบ่งปันชวนให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมได้รับทราบรับชมรับฟังเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับศีลธรรมไม่กลับมาก็จะมีเรื่องราวต่างๆที่เป็นภัยเป็นอันตราย ผมเกษตรเพชรสำเร็จวิทยากรนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งเป็นเสี้ยวหนึ่งของท่านผู้ฟังซึ่งมีสติปัญญาบารมีดีอยู่แล้วก็ร่วมด้วยช่วยกันคิดช่วยกันทำช่วยกันพิจารณานำเสนอแนวทางสิ่งดีๆช่วยกันนะครับเพราะว่าพี่รู้สองน้องรู้หนึ่งวันนี้ถ้าเราหันหน้าเข้าหากันที่จะมาช่วยกันคิดพิจารณาสิ่งดีๆงามๆโลกนี้ก็จะเป็นโลกที่น่าอยู่น่าชมเชยไม่ต้องมาตึงเครียดกับสถานการณ์โรคภัยไข้เจ็บที่เกิดแก่เจ็บตายก็เป็นธรรมชาติอยู่แล้วแม้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในยุคที่พระองค์ก่อนจะตรัสรู้ก็แสวงหาโมฆะธรรมเป็นสิทธัตถราชกุมารเป็นเจ้าชายสิทธัตถะที่กรุงกบิลพัสพระเจ้าสุโธทนะและพระมารดารวมไปถึงพระญาติวงศ์ทั้งหลายก็มุ่งหวังจะให้พระองค์เป็นพระเจ้าจักรพรรดิครองบ้านครองเมืองเป็นพระเจ้าจักรพรรดิแต่ในบุญญาบารมีของพระองค์ได้ปรารถนาโพธิญาณที่จะขนสัตว์หรือสัตว์ออกจากสังสารวัฏเกิดแก่เจ็บตายไปในวัฏสงสารน้อยใหญ่มายาวนาน20ประสงค์ไขแสนมหากัปทั้งที่นึกอยู่ในใจประกาศออกมาและได้รับการพยากรณ์จากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอดีตก็คือพระทีปังกรสัมมาสัมพุทธเจ้าก็รอการเวลาสร้างบารมี30ทัศจนเต็มเปี่ยมสมบูรณ์บริบูรณ์นะครับท่านผู้ฟังก็เป็นส่วนหนึ่งที่การสร้างบารมีในส่วนของปัญญาธิกะสัมมาสัมโพธิญาณแล้วก็ยังมีส่วนที่สองก็คือศรัทธาธิกะผู้ยิ่งด้วยศรัทธา40ประสงค์ไขแสนมหากัปนึกอยู่ในใจประกาศออกมาและได้รับการพยากรณ์จากพระพุทธเจ้าในอดีตและสุดท้ายก็คือวิริยาธิกะสัมมาสัมโพธิญาณสร้างบารมี80ประสงค์ไขแสนมหากัปนึกอยู่ในใจประกาศออกมาและได้รับการพยากรณ์จากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอดีตบุคคลที่สร้างพุทธบารมีเหล่านี้นะครับท่านผู้ฟังจะต้องท่องเที่ยวเวียนเกิดแก่เจ็บตายเรียกว่าเวียนเกิดเวียนตายเวียนตายเวียนเกิดหมุนเวียนอยู่ไม่จบไม่สิ้นจะเป็นใน31ภพ31ภูมิมีสัตว์นรกเปรตอสุรกายแต่เดรัจฉานในอบายภูมิทั้ง4มาเป็นมนุษย์เป็นเทวดา6ชั้นชั้นจาตุมมหาราชิกาชั้นดาวดึงส์ชั้นยามาชั้นดุสิตชั้นนิมมานรดีชั้นปรนิมมิตวสวดีสวรรค์6ชั้นแล้วก็รูปภพ16ชั้นอรูปภพอีก4ชั้นก็หมุนเวียนกันอยู่อย่างนี้เรียกว่าเกิดแล้วก็ตายคือบางภพบางภูมินั้นที่เกิดโดยโอปปาติกะไม่มีแก่ไม่มีเจ็บนะครับมีแต่ตายเกิดตายอย่างเช่นสวรรค์เนี่ยเกิดก็เป็นทิพย์ตายก็เป็นทิพย์ฌานที่เป็นรูปพรหมก็หมดฌานเสื่อมก็ตายจุติคือตายปฏิสนธิคือเกิดตามศัพท์ภาษาของชาวอินเดียคือภาษามคธแต่มนุษย์เราชายหญิงบนโลกใบนี้เกิดแก่เจ็บตายให้เห็นอยู่ในเวลานี้เราเห็นคนเกิดก็คือเด็กหญิงเด็กชายที่มารดาตั้งครรภ์แล้วก็สูตินรีแพทย์ทำคลอดก็เกิดส่วนคนแก่ก็เห็นผมงอกฟันหักหนังเหี่ยวที่มีอยู่ปรากฏที่มีอายุวัยมากขึ้นจะเป็นหญิงเป็นชายก็แก่คนเจ็บก็เจ็บป่วยกันมาในยุคอดีตไม่ว่าจะเป็นโรคตั้งแต่ศีรษะลงมาจนถึงปลายเท้าภายในร่างกายเราไม่สบายเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายก็ได้การเยียวยาในยุคอดีตก็เป็นหมอแพทย์แผนโบราณต้นตำรับในอินเดียก็คือหมอชีวกโกมารพัฒน์เป็นแพทย์ประจำสำนักแพทย์สำนักพระพุทธเจ้าดูแลรักษาเยียวยา
มีพระพุทธเจ้าเป็นต้นเราอริยสงสาวกในยุคอดีต 2,500 กว่าปีก็มีหมอชีวโกมารพัฒน์ถือว่าจบสูตรแพทย์แผนโบราณหมอชีวโกมารพัฒน์จึงเป็นต้นแบบของหมอทั้งในอดีตและก็ปัจจุบันที่เยียวยารักษาคนเจ็บป่วยไข้ไม่สบายไม้ในป่าทุกชนิดเป็นยาทั้งหมดที่จบหลักสูตรแพทย์แผนโบราณของหมอชีวโกมารพัฒน์ส่วนคนตายนั้นก็ตายให้เราเห็นตายช้าตายเร็วเรียกว่ามรณะความตายมาถึงมาเยือนกันทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นคนจนคนรวยเป็นพระราชามหากษัตริย์เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเป็นคนฐานะปานกลางยากจนยาจกวันนี้พกขอทานก็ตายไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้าก็เป็นสิ่งที่เป็นวงจรชีวิตที่เหมือนการเดินทางของคนนั้นไม่มีอะไรเที่ยงแท้แน่นอนคำว่าวงจรชีวิตก็คือการเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏฏะตัวนี้ก็คือเวียนวนเวียนไปเวียนมาเดี๋ยวเกิดเป็นคนเดี๋ยวเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเดี๋ยวเกิดเป็นสัตว์อบายเปรตอสุรกายเกิดเป็นเทวดาเป็นมนุษย์เป็นพรหมก็แล้วแต่หมุนเวียนกันอยู่อย่างนี้เรียกว่าสังสารวัฏที่เป็นวงจรชีวิตก็เหมือนคนเรานั้นเกิดมาก็เป็นคนรวยก็ได้รวยแล้วก็จนได้คนจนก็รวยได้ดังนี้เป็นต้นเป็นตัวอย่างไม่มีอะไรเที่ยงแท้แน่นอนเรียกว่าวงจรชีวิตก็เหมือนคนเราที่เห็นพระอาทิตย์ขึ้นและพระอาทิตย์นั้นก็เดินทางไปสู่คำว่าอัสดงก็คือตกไปแต่ความจริงนั้นก็ตกไปซีกโลกหนึ่งแล้วก็เป็นแสงสว่างอีกมุมหนึ่งของโลกก็เรียกว่าเป็นวงจรของพระอาทิตย์เป็นกลางวัน12ชั่วโมงเป็นกลางคืน12ชั่วโมงพระอาทิตย์ไม่ได้ดับแต่ว่าอยู่คนละมุมโลกก็เป็นกลางคืนเป็นอยู่คนละมุมโลกเป็นกลางวันอย่างนี้ไม่ใช่ว่าดวงอาทิตย์ที่เราคิดว่าตกดินแต่ความจริงไม่ใช่ดวงอาทิตย์ตกดินก็ไม่ใช่ว่าดวงอาทิตย์มีวินาทีที่หายไปจากสายตาเรานั่นเองที่เราเรียกว่ากลางคืนไปอีกมุมหนึ่งฝากหนึ่งของมุมโลกก็กลายเป็นกลางวันอีกมุมหนึ่งมุมที่อยู่ตรงข้ามก็เป็นกลางคืนมุมที่มีเจอแสงสว่างก็เป็นกลางวันมุมที่อยู่ตรงข้ามก็เป็นกลางคืนอย่างนี้เป็นต้นสิ่งเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นมิติหนึ่งของการเวียนว่ายตายเกิดชีวิตเราก็เช่นนี้แหละธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟขันธ์ทั้งห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณแยกกันไปตามธรรมชาติเราจะร้องเสียอกเสียใจเมื่อความตายมาถึงก็ดินน้ำลมไฟแตกแยกไม่ว่าเป็นคนเป็นสัตว์ตายลงก็ดินไปทางน้ำไปทางลมไปทางไฟไปทางก็เรียกว่าเป็นมิติของคนตายคนเราที่กำลังหัวเราะดีใจในการต้อนรับชีวิตใหม่ก็คือเด็กที่เกิดขึ้นว่าเราดีใจเราได้ลูกชายลูกสาวที่เกิดก็เหมือนคนเรานี่กำลังเกิดขึ้นเทียบกับเปรียบกับพระอาทิตย์หรือพระจันทร์ที่กำลังพระอาทิตย์กำลังขึ้นก็จะมีแสงอุทัยแสงเงินแสงทองขึ้นมาก็ถือว่าเป็นความจริงที่เป็นระบบของสุริยะจักรวาลและระบบของชีวิตก็คือเด็กที่เกิดใหม่หญิงชายที่เกิดใหม่พ่อแม่ก็ประคบประหงมสูตินรีแพทย์พยาบาลก็ดูแลเยียวยาเมื่อคลอดจากครรภ์ของแม่จากท้องของแม่จะโรงพยาบาลหรือทำคลอดที่สถานที่ใดก็แล้วแต่ดังนั้นชีวิตใหม่ของเด็กที่เกิดขึ้นก็เหมือนพระอาทิตย์ที่ขึ้นมาจากทางด้านตะวันออกก็เป็นแสงเงินแสงทองที่เป็นแสงอาทิตย์ที่สว่างไสวเหมือนชีวิตของเด็กๆทั้งหลายที่เกิดขึ้นมาโดยเฉพาะคลอดจากท้องของแม่ก็เราเห็นความเปลี่ยนแปลงอย่างนี้ดังนั้นชีวิตความเป็นใหญ่ที่เกิดขึ้นความเป็นอิสระที่เกิดขึ้นเป็นคำสอนในทางพระพุทธศาสนาก็คือที่สุด
จุดหมายปลายทางที่จะไปสู่จุดจบก็คือการไม่เกิดเมื่อไม่เกิดก็ไม่แก่เมื่อไม่แก่ก็ไม่เจ็บเมื่อไม่เจ็บไม่ตายก็ไม่ต้องเกิดต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายนี่แหละที่ทางที่จะไปสู่พระนิพพานโลกุตระหลุดพ้นไปเป็นคำสอนที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่บังเกิดขึ้นในโลกทุกๆพระองค์ที่ล่วงมาแล้วกำลังเกิดขึ้นและจะตรัสรู้ในการภายภาคหน้าก็คงสอนเรื่องของวิมุตติความหลุดพ้นจากการเกิดแก่เจ็บตายแท้จริงแล้วอิสรภาพที่สำคัญก็คือการพ้นจากบ่วงแห่งมารก็คือกิเลสตัณหาที่พาให้เราเกิดเราตายไม่ว่าจะอวิชชาความไม่รู้แล้วก็ตัณหาความทยานอยากเหล่านี้นะทำให้เป็นบ่วงให้เราไม่มีอิสระอะไรก็เป็นบ่วงคล้องคอเป็นบ่วงคล้องชีวิตของเราต้องเกิดแก่เจ็บตายมีเป็นสามีเป็นมีภรรยามีลูกมีหลานมีลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองก็มนุษย์เราเมื่อเกิดมาสู่โลกนี้ก็นึกว่าเป็นที่อยู่ของเราเป็นเจ้าของความจริงก็ไม่ใช่มาอาศัยอยู่ชั่วครั้งชั่วคราวอายุขัยเท่าไหร่ก็อยู่เท่านั้นก็เมื่อเกิดมาบนโลกใบนี้ก็อาจจะมีการแข่งแย่งแบ่งกันกินแบ่งกันใช้แย่งกันทำมาหากินยึดครองยึดมั่นครอบครองที่ดินทรัพย์สมบัติเคลื่อนที่ได้เคลื่อนที่ไม่ได้ว่าเป็นของตนความจริงตายแล้วก็เอาไปไม่ได้ทั้งทรัพย์สมบัติเหล่านั้นก็ตกทอดไปยังลูกหลานญาติมิตรและผู้ที่เป็นทายาทโดยธรรมที่รับมรดกก็เรียกว่ามนุษย์เราก็ยึดติดกันกับโลกทรัพย์สมบัติที่มีอยู่ก็เอาไปไม่ได้นอกจากความดีคือบุญกุศลคุณงามความดีที่เป็นศีลสมาธิปัญญาที่จะติดตัวตามตนเป็นนิสัยที่ดีต่อไปในภพหน้าชาติหน้าถ้ายังไม่ถึงที่สุดแห่งโลกุตระที่เรียกว่าพระนิพพานดับทุกข์พ้นทุกข์วันนี้เกิดมาเราจะบอกว่าสมหวังนั้นก็ไม่เคยนะครับไม่เคยสมหวังในสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นได้สิ่งนี้ก็ไม่สมหวังผิดหวังอีกสิ่งหนึ่งได้สิ่งหนึ่งไม่ได้เดี๋ยวได้เดี๋ยวดีเดี๋ยวหายเดี๋ยวเป็นเรียกว่าไม่สมหวังเพราะสิ่งเหล่านั้นไม่พึงปรารถนาสิ่งที่เรามีอยู่ก็ไม่สมหวังถูกโกงถูกธรรมชาติดินน้ำลมไฟพายุทำลายก็มีจากเหตุเพศภัยต่างๆความสมหวังกับผิดหวังนั้นจึงเป็นของคู่กันเมื่อมีอยู่ก็เราก็กำไว้แน่นเมื่อหลุดจากมือเราไปก็ถือว่าปล่อยไปตามวิถีแห่งชีวิตดังนั้นเมื่อได้กำไรก็ดีใจขาดทุนก็เสียใจอย่างนี้เป็นต้นสำหรับนักธุรกิจนักการเมืองก็เรียกว่าไขว่คว้ากันจะทะเยอทะยานเป็นใหญ่เป็นโตอย่างไรซึ่งวงการนักการเมืองจึงพูดที่ขาดสัจธรรมว่าไม่มีมิตรแท้และศัตรูที่ถาวรสำหรับเป็นนักการเมืองก็เพราะว่าความกระร่อนป้อนปิ้นเอาดีเข้าตัวเอาชั่วให้คนอื่นเรียกว่าอะไรที่ได้ก็ไขว่คว้ามาทั้งจะเป็นเรื่องที่ถูกต้องตามกฎหมายหรือศีลธรรมหรือตามทำนองครองธรรมหรือไม่ดังนั้นก็เลยมองนักการเมืองเป็นคนที่ไม่สะอาดคนที่สกปรกแม้จะพูดถึงประชาธิปไตยก็เป็นประชาธิปไตยของประชาชนคนยังมีกิเลสอยู่จะทำให้เราสงบสุขก็ไม่ได้จะหาความร่มเย็นก็ไม่ได้แผ่นดินร้อนทั้งแผ่นดินเพราะความทุกข์ยากลำบากของประชาชนในการทำมาหากินค่าครองชีพยิ่งในช่วงที่ผ่านมาจนถึงวันนี้ก็มีเรื่องของโรคโควิด -19 ระบาดทั่วโลกก็ทำให้เราสะเทือนใจเรื่องของการกินอยู่หลับนอนสะท้อนดวงใจไม่พอกินไม่พอใช้คนที่เหลือกินเหลือใช้เป็นเศรษฐีก็ยากจนได้เพราะว่าประชาชนไม่มีทรัพย์สินเงินทองจะไปอุดหนุนนายทุนก็รู้สำนึกเสียบ้างว่านายทุนนะถ้าไม่มีคนรากหญ้าที่เป็นประชาชนคนยากจนไปอุดหนุนจับจ่ายซื้อสินค้าทั้งสินค้าที่เป็นของกินของใช้ท่านก็อยู่ไม่ได้
วันที่ท่านร่ำรวยท่านอาจจะลืมตัวลืมตนไม่ได้ลงไปเหลียวแลคนยากจนที่เคยค้ำชูค้ำจุนท่านเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีไม่ว่าจะอยู่ในวรรณะใดอย่างในอินเดียวรรณะกษัตริย์พราหมณ์แพทย์สูตรสมมุติกันเป็นว่าเป็นวรรณะสูงวรรณะต่ำความจริงแล้วก็เกิดแก่เจ็บตายเหมือนกันพระสงฆ์นิกรที่ยกย่องสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างต่างประเทศที่เคยมีในยุคอินเดีย 2,500 กว่าปีจนถึงปัจจุบันหรือในต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยหรือประเทศไหนก็ตามก็ยกย่องกันเป็นสถาบันพระราชามหากษัตริย์เป็นที่เชิดชูสิ่งที่ถูกยกย่องเชิดชูนั้นก็เป็นความจริงที่เขายอมรับก็เป็นระดับของประชาชนนั่นแหละยกย่องขึ้นถ้าเป็นที่ยอมรับเป็นที่เคารพเป็นที่นับถือแต่ถ้ามีความประพฤติไม่อยู่ในทศพิธราชธรรมสำหรับพระราชามหากษัตริย์ประชาชนก็ขาดใจที่จะยกย่องขาดใจที่จะนับถือขาดใจที่จะเทิดทูนวันนี้เราอย่าลืมว่าเราอยู่ได้เพราะใครเราสถาบันครอบครัวพ่อแม่ลูกหลานญาติมิตรเนี่ยมีส่วนบางครั้งเราอย่าลืมว่าบุญคุณของชาวนาก็คือการทำนามีการทำเกษตรกรรมได้ข้าวมาเป็นการทำหุงหากินทำมาหากินปลูกผักสวนครัวทำเกษตรกรรมพาณิชยกรรมการค้าขายก็เช่นเดียวกันวันนี้พ่อค้าแม่ค้าจะเป็นรายใหญ่รายย่อยลืมนึกถึงคนที่จะอุดหนุนก็คือผู้ที่เป็นมาอุดหนุนก็คือมาอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าการค้าขายก็สะดุดไปทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์โควิดมาหรือไม่มาวันนี้เราลืมข้าวแดงแกงร้อนของใครเหมือนพระคุณเจ้าพระเถระครูบาอาจารย์ที่โคจรไปรับอาหารบิณฑบาตที่เป็นพระภิกษุสามเณรเป็นปฏิฆาหกเดินไปรับอาหารบิณฑบาตทุกวันหรือรับนิมนต์ไปในที่นิมนต์หรือเขามาทำบุญที่วัดวารามก็ตามวันนี้กาสาวพัฒธงชัยของพระอรหันต์ภาคกาสาวพัฒเราก็ยกย่องเชิดชูพระภิกษุสามเณรผู้ทรงศีลทรงธรรมมีศีลมีธรรมมีผ้ากาสาวพัฒพันกายแล้วก็อย่าลืมข้าวแดงแกงร้อนของศรัทธาประชาชนที่อุปถัมภ์อุปการะในส่วนของการทำบุญใส่บาตรปัจจัยสี่ในเสนาสนะที่อยู่อาศัยจีวรรวมไปถึงเภสัชยารักษาโรคได้รับการอุปถัมภ์อุปการะจากทายกทายิกาก็อย่าลืมข้าวแดงแกงร้อนของศรัทธาประชาชนที่เป็นพี่น้องชาวพุทธหรือศาสนิกในต่างศาสนาก็อย่าลืมในผู้นำที่เป็นศาสนาของตนที่ตนยอมรับนับถือไม่ว่าจะเป็นศาสนิกในศาสนาใดๆแม้พี่น้องชาวพุทธเราก็มีการเทิดทูนในการแสดงตนเป็นพุทธมามกะมีพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งที่ระลึกมีพระธรรมเจ้าเป็นที่พึ่งที่ระลึกมีพระสังฆเจ้าเป็นที่พึ่งที่ระลึกแม้แต่ลูกศิษย์ลูกหาศรัทธาที่เป็นนิสิตนักศึกษาก็อย่าลืมครูบาอาจารย์ที่สถาบันการศึกษาผู้ประสิทธิ์ประสาทวิทยาการต่างๆวันนี้ประชาชนก็ไม่ลืมบุญคุณของสถาบันพระมหากษัตริย์ที่เคยลงมามองลงมาเหลียวแลประสบนิกรที่มีความเดือดร้อนทุกข์ยากลำบากอย่างไรก็มาช่วยแก้ไขในช่องทางต่างๆจากทุกข์คลายทุกข์หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยก็ช่วยเหลือกันไปดังนั้นที่พึ่งที่เราเห็นกันอยู่ยังมีชีวิตอยู่เราก็อย่าไปมองข้ามนะครับสิ่งเล็กน้อยที่เราเคยพูดถึงกันอยู่พระราชาทรงพเยาว์ในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชก็มีอำนาจสิทธิ์ขาดที่จะสั่งเป็นสั่งตายสั่งมีโทษประหารได้มีสั่งอะไรต่างๆในสมัยที่พระมหาราชาพระมหากษัตริย์ในยุคอดีตที่ปกครองโดยอำนาจติดขาดจากพระราชาก็อย่าไปมองว่าพระราชาเป็นผู้ทรงพเยาว์ไฟเล็กน้อยก็เช่นเดียวกันนะครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังก็สามารถเมื่อรวมตัวไฟเชื้อเล็กน้อยก็ก่อเหตุเป็นเพลิงไหม้ลุกไหม้ลุกรามทำให้อาคารสถานที่อยู่อาศัยหรือ
ป่าไม้ต่างๆถูกไฟไหม้ก็เรียกว่าลุกลามไปเสียหายไปมากทีเดียวแม้ไฟเพียงหัวไม่ขีดที่ติดไฟเพียงหัวเดียวก็ทำลายสิ่งที่เกิดความเสียหายมากมายดังนั้นงูพิษก็เช่นเดียวกันตัวเล็กๆงูเขียวหางไหม้หรืองูตัวเล็กๆที่มีพิษกัดคนและสัตว์ก็ตายเช่นเดียวกันดังนั้นรวมไปถึงพระภิกษุหนุ่มสามเณรน้อยที่ทรงศีลทรงธรรมเราต้องแสดงความเคารพนับถือบูชาไปกล่าวร้ายว่าร้ายพระคุณเจ้าที่ทรงศีลทรงธรรมก็จะเป็นโทษกับทายกทายิกาคฤหัสถ์ชายหญิงเราเพราะมองข้ามเป็นตัวน้อยมองข้ามภิกษุหนุ่มยังอายุพรรษาไม่มากเราแสดงความเคารพในความเป็นผู้ทรงศีลของท่านดังนั้นจะเป็นพระภิกษุหนุ่มสามเณรน้อยก็ตามวันนี้ก็เป็นผู้ทรงศีลทรงธรรมสิ่งเล็กๆน้อยๆทั้งหลายเหล่านี้ที่เรากล่าวถึงเป็นคำสอนในทางพระพุทธศาสนาพระราชาทรงพเยาว์ไฟเล็กน้อยงูพิษแล้วก็รวมไปถึงผู้ทรงศีลทรงธรรมเหล่านี้เราจะต้องแสดงความเคารพอย่ามองข้ามเราเห็นสามเณรตัวน้อยที่ถือศีลเป็นสามเณรเดินออกไปโคจรออกไปรับอาหารและบิณฑบาตตามถนนหนทางต่างๆเราอย่าไปล้อไปเรียนไปหยอกล้อกระเท้าเย้าแย่เหมือนลูกเนนข่าวลูกข่าวหลานแต่ท่านมีศีลมีธรรมในยุคสมัยพุทธกาลสามเณร7 ขวบก็บรรลุพระอรหันต์หมดสิ้นจากอาสวะกิเลสได้ดังนั้นพระคุณเจ้าที่เป็นพระภิกษุหนุ่มก็เช่นเดียวกันรวมไปถึงพระเถระมัชชิมะหรือเป็นพระมหาเถระก็ตามนุ่งห่มผ้ากาสาวพัสเราก็แสดงความเคารพนับถือก็คงไม่ต้องไปพูดถึงผู้ที่อาศัยผ้าเหลืองหากินเป็นอรัชชีเป็นโจรผ้าเหลืองเราก็คงไม่พูดถึงไม่วิพากษ์วิจารณ์เพราะใครทำใครได้ก็เป็นเรื่องราวที่เป็นเรื่องเศร้าหมองในแวดวงศาสนาที่มีเรื่องมนทินเกิดขึ้นมาเป็นข่าวที่เป็นปัจจัยให้เราต้องเศร้าหมองขาดความเคารพขาดความนับถือก็อย่านำมาวิพากษ์วิจารณ์ก็ไม่ก่อเกิดประโยชน์พระที่ทุศีลสามเณรที่ทุศีลหรือคนที่ทำดีทำชั่วไปเรายกย่องคนดีก็คนที่ทำผิดในกฎหมายและศีลธรรมบ้านเมืองก็มีกบินบ้านกับบินเมืองมีศาลสถิตยุติธรรมมีสิ่งที่จะต้องลงโทษผู้กระทำความผิดเหล่านี้เป็นต้นเป็นตัวอย่างก็เรามารับความจริงว่าเราเกิดแก่เจ็บตายเป็นของเที่ยงแท้แน่นอนวันนี้เราเห็นภาพที่คนเจ็บป่วยติดเชื้อโควิดก็ดีหรือเจ็บป่วยไข้ไม่สบายอยู่ตามโรงพยาบาลของรัฐโรงพยาบาลของเอกชนสถานพยาบาลคลินิกหมอต่างๆไปรอเยียวยาหมอก็ตายพยาบาลก็ตายเจ้าหน้าที่สาธารณสุขก็ตายเจ้าหน้าที่ของบ้านเมืองก็ตายญาติพี่น้องเราก็ล้มหายตายจากให้เราเห็นไม่มีใครอยู่คำฟ้าความจริงเหล่านี้ก็ไม่มีอะไรเที่ยงแท้แน่นอนเรายอมรับความจริงว่าเราเจ็บป่วยวันนี้จะเล็กๆน้อยๆแต่เราตั้งอยู่ในความไม่ประมาทรักษาศีลปฏิบัติตามธรรมเราก็จะได้สิ่งที่สุขกายสุขใจอย่ามุ่งหวังว่าจะหอบหิ้วจะแบกหามจะกอดจะกำเหนี่ยวรั้งทรัพย์สมบัตินั้นไม่สามารถที่จะติดตัวตามตนเราไปได้เราเปลี่ยนแปลงจากทรัพย์ภายนอกให้เป็นทรัพย์ภายในวันนี้ท่านก็จะสุขกายสุขใจทำชีวิตให้เบาอย่าได้แบกภาระจากการมีทรัพย์สินเงินทองทรัพย์สมบัติมีความรู้ปริญญาตรีโทเอกก็เดี๋ยวก็ตายก็เป็นใบกระดาษที่ถูกเผาไหม้ไปไม่มีอะไรทุกชีวิตนั้นเป็นอย่างนี้เมื่อเรายอมรับความจริงในการเกิดแก่เจ็บตายก็มีเรื่องราวที่เราเข้าใจความจริงแล้วเราก็จะได้เบาใจว่าเราเกิดมาก็เป็นทุกข์จริงเราแก่ก็เป็นทุกข์จริงๆเราเจ็บป่วยไข้ไม่สบายก็เป็นทุกข์จริงๆตายไปก็ทุกข์จริงๆเพราะเรายังไม่พ้นจากวัฏสงสารเราก็ยังไม่ทราบว่าเราจะไปเกิดกี่ภพกี่ชาติจะไปเกิดในสุคติภูมิที่ดีหรือไปเกิดในทุกขติภูมิที่มีความทุกข์ทรมาน
ที่เป็นอบายภูมิสัตว์นรกเปรตอสุรกายแต่เดรัจฉานเราเห็นสัตว์นรกเมืองคนก็คือแต่เดรัจฉานหมูหมากาไก่ที่เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานอยู่นี่ไม่ใช่เป็นสัตว์ที่เป็นสัตว์อบายหาความเจริญไม่ได้บรรลุมรรคผลนิพพานไม่ได้แม้สัตว์เหล่านั้นจะรู้ภาษาจะแสดงออกเข้าใจแต่ไม่สามารถจะบรรลุมรรคผลนิพพานเจริญกรรมฐานคือฟังธรรมเราจะเห็นได้ว่าหมาแมวหรือสัตว์เดรัจฉานบางชนิดเข้าไปในบริเวณวัดเข้าไปในศาลาเข้าไปในวิหารไปฟังเทศน์ฟังธรรมเขาฟังธรรมด้วยจิตใจที่เป็นกุศลก็ได้คุณงามความดีเหมือนค้างคาว500ตัวฟังพระสาธยายสวดอภิธรรม7คัมภีร์ในถ้ำตกมาตายก็ไปดังแดนสวรรค์ได้เพราะจิตใจที่อยู่ในคุณงามความดีเราอย่าไปมองข้ามคนก็ดีสัตว์เดรัจฉานก็ดีก็ได้ฟังเทศน์ฟังธรรมดังนั้นวันนี้วิทยุกระจายเสียงทีวีและสื่อออนไลน์มีมากมายทั้งคนและสัตว์เดรัจฉานได้ยินได้เห็นสิ่งที่เป็นมิ่งมงคลก็จะได้สิ่งที่เป็นมิ่งมงคลที่ดีการเกิดแก่เจ็บตายเราไหนเราก็เกิดแก่เจ็บตายเราจะได้ทรัพย์ภายในแปลทรัพย์ภายนอกเป็นทรัพย์ภายในที่เป็นศีลเป็นคุณงามความดีของเราอย่างไรวันนี้ผมเกษตรเพชรสมิทธวิทยากรแบ่งปันความคิดดีๆให้ท่านได้สร้างสมคุณงามความดีอย่ามัวเมาประมาทในการเกิดแก่เจ็บตายก็เป็นธรรมชาติธรรมดาที่ทุกคนจะต้องเกิดแก่เจ็บตายทุกรูปทุกนามสวัสดีครับรบกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติจนวันนี้กินเวลาเท่าไหร่แล้วได้เหรียญกล้าหาญเหรียญกล้าหาญกี่เหรียญแล้วตอนนี้ก็ประมาณสัก2 สัปดาห์แล้วนะครับ2 สัปดาห์อะไรที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้ต้องลุกขึ้นมาพี่เรียกว่ารบเลยนะนี่คือรบอะไรเป็นต้นเหตุที่ทำให้ออกมารบกับสตช.คืออย่างนี้ความจริงแล้วเนี่ยผมก็ไม่นึกว่าเหตุการณ์จะบานปลายเป็นขนาดนี้นะครับคือจริงแล้วเนี่ยผมก็ไม่ได้ตั้งเป้าว่าจะต้องมามาออกรายการทุกวันเลยนะฮะแต่ว่าเส้นทางมันพามาคือเริ่มตั้งแต่เรื่องการปราบปรามสแกมเมอร์พอมีการปราบปรามสแกมเมอร์เนี่ยนักข่าวเนี่ยก็เชิญผมไปสัมภาษณ์เยอะเพราะว่าเห็นว่าผมเคยทำงานเรื่องนี้เมื่อหลายๆปีที่ผ่านมานะครับผมก็ไปแค่อธิบายเฉยว่าเนี่ยปัญหาทุกวันนี้มันลุกลามจนถึงขยายไปถึงนักการเมืองท้องถิ่นแล้วก็คือเขาก็ถามว่านักการเมืองอะไรผมก็หลุดปากไปว่านักการเมืองชื่อย่อแล้วกันเอาชอช้างนะพอผมหลุดปากไปชอช้างเท่านั้นแหละแผ่นดินไหวเลยทีนี้พอหลุดปากไปชอช้างปั๊บนักข่าวก็พยายามถามผมว่าชอช้างใครบอกได้ไหมผมก็บอกว่าบอกไปก็โดนฟ้องก็ดิถูกไหมบอกว่าถัดมาจากนั้นไม่กี่วันคุณอัจฉริยะไปเปิดเลยเต็มที่ใช่ไหมพอคุณอัจฉริยะเปิดปั้งปั๊บคุณอัจฉริยะก็ขยายต่อไปอีกว่ามันมีการกลับคำให้การของตำรวจชุดPCT4 นะครับพอขยายความไปอย่างนั้นนักข่าวก็ย้อนมาถามผมอีกว่าผมเนี่ยทราบไหมว่าเป็นคนนี้ตรงกันไหมผมก็บอกว่าก็ตรงกันก็ตามที่คุณอัจฉริยะพูดเพราะว่าผมเป็นรองผบ.ตร.ที่รับผิดชอบงานความมั่นคงแต่ว่าผมไปทำอะไรไม่ได้เพราะว่าผบ.ตร.ต่อศักดิ์เขาห้ามผมไปยุ่งเรื่องการจับกุมสืบสวนนะครับแต่ว่าเนื่องจากสงขลาเป็นบ้านเกิดผมเนี่ยผมก็ทราบอยู่แล้วนะครับว่าเพราะว่าคนในท้องถิ่นเนี่ยคนบ้านนอกนะครับเขาก็พูดกันหมดนะว่ารู้กันทั้งเมืองว่าเกิดอะไรขึ้นนะเขาแล้วก็คนในย่านนั้นเขาก็บอกเล่าผมฟังว่าเรื่องนี้มีการจ่ายไป100 โลนะครับทีนี้จ่ายใครก็ไม่รู้ถูกไหมครับแต่นี่ผมก็ไม่อยากยุ่งผมก็รอว่าไม่เป็นไรผบ.ต่อศักดิ์เขาเป็นปีเดียวปีหน้าผมอาวุโส1ผมก็ต่อเขาผมค่อยกวาดล้างแล้วกันใช่ไหมครับผมก็ตั้งใจว่าผมต้องกวาดให้เรียบเพราะสงขลามันบ้านเกิดผมนะครับวันนี้ผมขออนุญาตไล่ไปนิดนึงฮะถ้าไปไล่ดูนะครับวันนี้นายกอบจ.จังหวัดสงขลาผมนะฮะไม่ได้ว่าท่านนะแต่นายกอบจ.จังหวัดสงขลา3 คนอดีตนะครับตอนนี้อยู่เรือนจำสงขลาหมดนะเห็นไหมครับทีนี้ผมก็ต้องการให้บ้านผมดีถูกไหมครับถ้าเกิดมีสสแบบนี้มันเสียชื่อถูกไหมครับทีนี้ถามว่าคุณกฤษเนี่ยรู้จักกันไหมก็รู้จักกันหมดแต่แหละนะแต่ว่าวันหนึ่งที่นักข่าวก็ถามผมว่าผมมีการสืบสวนเรื่องนี้ไหมผมก็บอกว่าผมมีการสืบสวนนะสมัยก่อนก็ไปพบว่ามีการไปเช่าตึกที่ปอยเปต3 ชั้นแล้วก็ไปทำเว็บพนันแล้วก็ไปทำสแกมนะครับผมก็ไล่ไปจนกระทั่งมีการจับกุมแล้วผมก็ประสานกับพี่อ้วนนั่นแหละเพราะว่า
พี่ฮวดที่ต่อสายให้ยุอิงคุยกับนายก ค่ะ พี่ฮวดเพราะว่าอะไรครับผมไม่ได้ไปเกี่ยวเรื่องการเมืองแต่ว่าถ้าจะทำงานในกัมพูชาต้องบอกพี่ฮวดเพราะพี่ฮวดเนี่ยใหญ่กว่าผบตรอีกนะฮะทีนี้ผมก็ต้องผมหวังผลสำเร็จของงานนะสื่อก็ถามผมอย่างนี้ผมก็บอกว่าผมก็กำลังอยู่ระหว่างการขยายผลต่อมาก็มีคำสั่งว่าให้ผมหยุดนะแล้วผมก็โดนออกจากราชการมาก็ไม่ได้ทำต่อนะครับทีนี้ยุคผบ.ศักดิ์ก็เปลี่ยนหน้างานผมว่าห้ามผมไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องการจับกลุ่มทั้งสิ้นวันนี้ยังมีชาวบ้านหลายคนไม่เข้าใจนะฮะว่าอ้าวก็คุณเป็นรองผบ.ตรเนี่ยทำไมคุณไม่มีอำนาจเลยในการไปจับกลุ่มอันนี้ผมก็ต้องกราบเรียนประชาชนนะครับว่าระบบราชการนะครับนะการไปรองเนี่ยถ้าผบ.ตรไม่มอบอำนาจให้เนี่ยคุณไปทำอะไรไม่ได้เลยนะคือรู้ว่าตำรวจเนี่ยมีอำนาจจับกลุ่มด้วยตัวเองทั่วราชอาณาจักรแต่ถามว่าเราจะไปจับกลุ่มขบวนการใหญ่แบบนี้เราไม่ใช่ว่าเดินไปจับคนเดียวได้เราต้องตั้งเป็นคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนแล้วไปประสานหน่วยนั้นหน่วยนี้เขาถ้าเราให้ข้อมูลได้ไหมเราให้ข้อมูลได้ ให้ข้อมูลได้เราให้ข้อมูลได้แต่พี่เนี่ยว่าคำว่าให้ข้อมูลเนี่ยมันไม่เป็นมรรคเป็นผลเพราะว่าอะไรครับมันไปแล้วไม่มีใครทำไม่มีใครทำเห็นไหมครับเหมือนผมยกตัวอย่างว่าเหมือนวันนี้นะครับสุดท้ายนะครับพอผมพูดเยอะๆก็เห็นแก๊งผู้เฒ่าก็ออกมาเมื่อวานใช่ไหมครับชอบชื่อแก๊งผู้เฒ่าก็ออกมาใช่ไหมครับที่นายออกมาด่าผมเช่นเลยนะว่าเผาบ้านผมนี่เผาบ้านตัวเองผมนี่ทำลายบ้านตัวเองเอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่นผมก็เรียนตรงๆว่าผมก็เคารพพี่วินัยนะครับแล้วผมถามว่าพี่วินัยเนี่ยแม้จะเกลียดผมไงก็ตามนะแต่ว่าจะเกลียดผมโกรธผมพี่เอกอะไรต่างๆนะแต่ว่าเรื่องหนึ่งเรื่องที่ต้องเห็นตรงกันคือเรื่องปราบปรามตำรวจทุจริตเรื่องปราบปรามตำรวจรับเงินเว็บพนันวันนี้ผมไม่ได้บอกว่าตำรวจทั้ง200,000 กว่าเลวครับคำว่าแก๊งอาชญากรรมของผมหมายว่าตำรวจในไซเบอร์ส่วนเดียวนะไม่ใช่ทั้งหมดนะส่วนเดียวที่รับผลประโยชน์จากเว็บพนันเดือนละ300-400 ล้านนะเพราะว่าข้อมูลคุณอัจฉริยะซึ่งใครก็มีข้อมูลเว็บพนันในแผ่นดินไทยมีประมาณ 50,000 กว่าเว็บนะครับมีการเก็บเงินเว็บละ 30,000 ถึง 50,000 ต่อ1เว็บต่อ1เว็บต่อ1เดือนต่อ1เดือนเดือนนึงประมาณ400 ล้านคูณเข้าไป4,800 ล้านต้องถามว่าผมพูดอย่างนี้ผมบอกว่าเราตั้งกองบัญชาการไซเบอร์เมื่อก่อนผมไม่เคยมีกองบัญชาการไซเบอร์ผมเป็นคนตั้งศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเป็นคนแรกปี 60แล้วผมก็จับปราบจนกระทั่งผมไปจับนอกประเทศได้ 9-10 ประเทศแล้วอาชญากรรมมาลดลงจริงนะครับเห็นผลได้ชัดไม่ใช่มาชมตัวเองแต่ว่าพอผมโดนเด้งไปสำนักนายกมันก็ไม่มีใครทำไอ้พวกนี้จีนดำจีนเทาคนผิวสีกลับมาใหม่ผมเปรียบเทียบเหมือนรัฐมนตรีขิงเห็นไหมครับท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมท่านก็ปราบโรงงานเหล็กจีนดำจีนเทาเห็นไหมครับพอท่านไม่อยู่ผมไม่ได้บอกว่ารัฐมนตรีอุตสาหกรรมคนใหม่ไม่ทำแต่ว่ากลับมาใหม่นะเห็นไหมครับมันเหมือนกันเพราะฉะนั้นพวกนี้ผมไล่ยึดทรัพย์ยกตัวอย่างเช่นเคสตู้ห่าวเนี่ยผมกล้าท้านะครับว่าผมไม่ได้บอกผมเก่งแต่ตำรวจที่ยึดทรัพย์เงินผู้ต้องหามากที่สุดในแผ่นดินน่าจะเป็นผมเฉพาะตู้ห่าวผมยึดไป 6,000 กว่าล้านนะเฉพาะทัวร์ศูนย์เหรียญยึดไป 20,000 กว่าล้านนะครับนะแต่แน่นอนผลคดีตู้ห่าวยกนะซึ่งผมก็ได้ถูกผบ.ตร.จำนวนศักดิ์สั่งห้ามว่าผมห้ามไปยุ่งคดีนี้นะครับแต่ผมก็อธิบายท่านไปแล้วว่าผมเนี่ยไปคุยกับอธิบดีศาลท่านหนึ่งตอนนี้ท่านเกษียณแล้วครับคือบังเอิญว่าไปเจอท่านพอดีท่านก็ถามผมเลยว่าคดีตู้ห่าวเนี่ยโจ๊กเป็นคนทำหรือเปล่าผมก็บอกว่าท่านผมไม่ได้ทำนะท่านก็บอกว่าสำนวนมันแย่มากนะจะให้ศาลมาฟอกขาวให้หรือไงผมก็เลยไปบอกผบ.จำนวนศักดิ์ว่าแต่เวลาผมไปบอกผบ.จำนวนศักดิ์ผมไม่ได้บอกว่าท่านบอกผมนะผมบอกที่เรื่องนี้ศาลจะยกนะมีโอกาสนะพี่ท่านก็ไม่ได้ฟังผมนะแต่ท่านสั่งห้ามผมยุ่งคดีนี้นะเดิมทีผมเป็นคนออกหมายจับตู้ห่าวจับกลุ่มตู้ห่าวและผมทำควบคุมกับตำรวจสอบสวนตอนหลังผมถูก